ถ้าการหนุ่มถ้ากาเท่าเจ้าข้าปาปีเฮาเขากูก็กูก้อนกูยิ่งกูใจกูนายกูปู่กูก็กูก้อนเตรียมเรียกเตรียมใหญ่มาเก่าทำปานเช็ดแช่นเพลก้อนเหล่าลูกเหล่าล้านเอาเจ้าวานจีนาซาถาตราสีเดียเทศธรรมะเศร้าวันนาตราสักกามโดยตาเสียงภายนอกไปแล้วเฉียเจ้ากูก็อย่ามากูตูนกูป้ากูกันกูจ้องจานห้ำในต้องกระหุ่มต้องจานต้องกระหัวต้องเป็นจ้องสามมวนในมือในอ่ำกาโกนไกวปารังผีผีทอดผีเมียเดียวผีอันเปิ้ลผีว่าผีอันเปิ้ลศาสนาง้าถ่วงกอบอันหูกว่างใส่เรียงนั่นอ่อนจันมาถ่วงมาเย็นตราต่อพระเปลี่ยนเจ้าตั้งสิ่งตั้งหลายเอาตราหมุนจ้างเตี่ยมเจ้าว่าตราหมุนจ้างเจ้าเตี่ยมเจ้าเปลี่ยนตราพระเปลี่ยนเจ้าเยาอันที่โตแต่ใครในปันขุนันนางต้องสิจ้องสอมมวนเนี่ยตลาชอดโกนว่าตลาชอดโกนพวกคนถ่วงก็ดีผีถ่วงก็ป้อมยาเดียวดิจัดอาร้องจัดอาร้องต่อพระเปลี่ยนเจ้าก็ป้อมโมเอาเข้าใจก็มันทีมันเฉาป้อมโมเข้าใจก็มันเปลี่ยนตลาดีถ่วงตลาเนี่ยมันมีสองป้าแหละตลาดีถ่วงตลาถ่วงดีพวกเขาถ่วงจ้อมตลาต่อพระเปลี่ยนเจ้าดัดไว้ถ้าเขาจังดีพวกเขาเอาจ้างกำจ้องก็เป็นตลาดีถ่วงเป็นตลาดีถ่วงเนี่ยตลาถ่วงดีตลาดีถ่วงเนี่ยมันกวาดกันเข้าปึกเข้าชานเขาหวานได้หวานหนังกันเขาหวานหัวร้อนๆเขาเนี่ยจังว่าเจ้าหัวปันตะกาเขาอยู่แล้วป้อมโมเอาก็เป็นตลาดถ่อมดีว่ะป้อมไปโมเอาก็เป็นตลาดดีถ่อมไหนกอบในเดตะกาเขากูก็กูก้อนกูขุนกูน้ำพี่หุ่นจ้างเขากูเจ้าเขาก็เอาเข้าใจเขาคอตราฮ้อนวันในตลาดฮ้อตลาดเปียวว่ะป้อหยุ่มก็เป็นตลาดฮ้อยป้อมหยุ่มก็เป็นจักราเปียววันนั้นเจ้าเขาก็เอาเฉพาะกว่างเจ้าชื่อเผยมันเสียกรรมเลยจ้าว่ะกลางทุ่งเปื่อนว่าก้นผ่านใครอาเชือกก้นเตือกใครอาปุ่มอ่ะก้อยกาป้อมใครอาปุ่มมันก็ตะกาเขาก้นหนุ่มก้นเท่าก็ซ้ำไปหู้ป้อมใครคือวัตถุมันก็ก้นหนุ่มเจ้าหู้มันจังเขาอันก้นเท่ายำนอนจ้องได้ตีจ้องก็จ้องอยู่หนังเก่าก็เปื่อนไหนเดียจงว่าจัดหนุ่มจัดเจตีจังมันหลัดมาเฉพาะตราหับปังซึ่งเลี้ยงเสือเผื่อมันกูก็เนี้ยตาหน้าสีล้านได้อันดูโชอันวันก็ตะเกาเขาจ้ำเยาเขาอันยำเขาจ้องก็ดีจ้องดีมาใกล้จ้องใกล้มาดมุนเจ้าเขาป้าแล้วก็ใกล้ลาดตะเกาเขาก็มาต้อยเนื้อเสือเผื่อมันก็มีไว้กูก็อยู่เนี่ยก็กากำสินในอันทับว่ากำนำหนาว่ะเพราะว่าเขาเป็นอะไรนำก็กำเอา1 เซนก็ป้อมกำเรียนได้มันง่ายว่ะก็กาเขาอย่าไปกำผ้ากำปล่อยนะคือได้กำไว้มันปันไว้แก่นเหมือนหนังเขาปันไว้ลักไม่ล้วนเห็นได้พังเขาลิ้นลึกนั่นอยู่ยาวเขาได้อิงไว้เห็นของลอยเสาเมืองอยู่ยาวเพราะว่าเขาได้กำมันปันแก่นเอาจริงน้ำไหลน้ำอยากเขาไหลไฟอยากเขาไม่อันนั้นเขาได้หันถือสีกำเลยตาว่าแต่เขานี่ป่านได้จ้างกว่านี่ป่านพาที่เต็งสุยปีเวียงเสียงเวียงคำได้แต่มันถ้าบาดเจ็บหือ มันหลู่เอาตัวเอาสาวเฮาเลยเนี่ยข้าเจอโจ้จ้าอยู่ยาวก็เพื่อนไหนเนี่ยตาหน้าปารามีสิป้าเนี่ยเปลี่ยนสีดามันเป็นขันทีปารามีเนี่ยเป็นลักมันสาวมันอยู่ยาวลองจ้างตั้งกำตั้งเสียงได้ปีสร้างงาป้าได้ตั้งเอาเต็มปานาที่ป้าอตินาการมีสุมุกสาสุรามิริยาหาป้านั่นเป็นปีปืนอีกมันเสียงอยู่ยาว ก็เพื่อนไหนเนี่ยป้อมนี้ขันทีปืนหนึ่งป้อมนี้สินล่างงาป้าปืนหนึ่งนี่ป่านนั้นเขาอ่ำฮอดไรอันวันนั้นก็เผยก็ป่องใจกูก็กวนอยู่เนี่ยตะกาปอมมีเอาเขาน้องปีเขาตะกาเท่าตะกายิงใจเอาเขาเผยก็เอาตั้งตราที่ไหนกว่าวยผ่านนะโมโหเจอเผยมันสีกรรมเลยจ้าตลาเนี่ยพอมันหักเขาก็พอเขาหักมันก่อนมันหักเขาหน้าพอเขาจังมันก่อนมันจังเอาหน้าก็เปิดไหนเด้กวนเอานาโลกาไหนมันอยู่ด้วยมันอยู่ด้วยซึกด้วยเสือมันอยู่ด้วยจีอยู่ด้วยหลานด้วยส่วนเนี่ยอ่ำเจ้าว่าชื่อเฉียวเลยเฉพาะเบียกกองป้ากลางมาค่อยๆก่อนเจอหน้าสาวเขาเนี่ยก็เป็นชุกเป็นเฉียวอยู่วันกูนะกูวันอยู่ยาวซัมปอเป็นหลานเป็นจวนอยู่กูวันอยู่ยาวจวนนั้นวันจวนอีสังศีลาเขาก็จังมีจวนตาหน้าเขาก็จะมีจวนยาวภาวนาเขาก็จะมีจวนยาวเจ้าจ้าตัวดีๆอย่าไปว่าตราพิตราผลนะตราแจกตราหมานพอมีตั้งไหวผ่านแต่อันจวนตาหน้าเขาใกล้เป็นอีสังเพราะวันในเชิงเขาตีเฮียนดูเดียวเขาตึกจู้ตึกขึงตึกกวางอยู่เพราะในเชิงสามีก้นสีก็อาสักที่อาสักใหญ่อาสักมันก็ได้มา63 เช้าเป็นตีปืนเขาตันก็ได้สังเงินดังตึกสีอยู่หม้อไปป้อดีดูไปป้อดีต้านปีได้ไปเด้ปีมาคือปีหน้าปีมากชูจองดูเด้ปีหน้าปีเดือนชูจองดูเด้ก็อันดับนั้นเป็นจวนตันหน้าเขาอยู่ยาวเลยเสียแหนมกาเมื่อเขาตึกแขนดูแขนตานั่นเห็นเนี่ยเขาซ้ำวินไว้เขากะลูกะต้านมาเย้าก็ปีนวินไว้ไปปอกคืนมาปอมมาหันคืนเขาก็มือหนึ่งคืนเขาก็พวกสีอันแล้วก็หวานที่เขาคงแบบกระจ้างว่างเหผ้าเขาก็จ้างหายกลุ่มเป็นขี้เป็นอยู่ตั้งหลายเจ้าเนี่ยก็ขั้นเตียวขั้นป้าแหมคัดเจอเนี่ยไม่จีน่ะดีๆก็เอาตั้งแต่ลำต้อ3 โม 5เขาเลยเป็นตั้งป้องตั้งหลายสิเดน่ะเป็นวิตนาก็จ้างเป็นจวนตันหน้าเขาอยู่ยาว
ส่วนศีลาก็ตัวเป็นนั้นหนังเก่าเขากันจ้างกำเป็นจ้างงาป้าว่าปานาที่ปั่นเอาสังตายกามีสู้มาความมีเปิ้นกวนหลายก็เขากับเต็มอุปีเก้าอ่ะมุกสาวตาคอกำเปียแดนเมาก็เขาเต็มลาดว่าคอมิยมญาติสุรามิริยาเขาเต็มกินว่าอาตินาตานาโปเลพิชินลองตั้งนั้นลองตั้งหลักปืนเขาเต็มเฮ็ดยาววันไหนเขาว่าเขาจ้างกำดีไหนยาวใกล้มีส่วนศีลาตะกาเขาว่าศีลาเขาในใกล้เป็นอีสังหลามาจวนมันพวกไหนเต้จึงมาก็อ่ำเจ้าว่าหมุนจ้างหันปืนเฮ็ดจะเขาว่าใครกินไข่เตี้ยหลวนสัมนี้เขาหลักต้นกินก็เป็นจวนศีลาเชียนหนึ่งอยู่ยาวจวนในมันอ่ำเจ้าว่าเปิ้นมาจวนเฮาอ่ำเจ้าจะเฮาขึ้นจวนจะเฮาตั้งกินเฮาขึ้นจวนเฮาตาว่าตาเฮาขึ้นจวนเฮาก็เปิ้นไหนได้จวนศีลาก็มันจังมียาวจวนตาหน้าก็มันจังมีเปิ้นกะเจ้งไหนได้ตะกะเฮาเขาเอาเจอตะลาเฉลี่ยหวยผ่านเฮาเพราะมันเจีก็ชอบเตะกำสินนอนจ้องเฮาเขาในเป็นตะลาสั่งสอนสูงมาเรียกอย่างเมื่อเก่ายาวชวนภาวนาเขาก็ตึกมีเมื่อเขาตึกภาวนาอันนี้จะตุข้านาตาก็ได้สังตึกเขากรรมาท่านที่การอยู่เล่นนั่งสัมป้อมตุ้งอ่ำหนึ่งก็ได้สังกำนันยุ่งหนึ่งมายุ่งสัมบาคบกำนันสัมไข่ตัวสัมไข่แหมจะเอานั้นเอาปืนเอาหึ่งเอาเครื่องปฏิตีน้อยก็ได้เป็นชวนภาวนากรรมท่านเขาอยู่ยาวก็ปืนในแรกป้อมไว้ใจดีๆเจิงหนูได้เจนจ้าสีดีงามๆเลยจ้าก้นเอาเฮ็ดลองตั้งดีเหมือนเดิมดีก็ห้ามว่าค่อยการลองจ้างตั้งกรรมปรมีเขาก่อนนำปรมีก็ตึกนู่เดียสองว่าป้อได้กันนอนจ้องป้อมในป้าพากลางนั่นห่างตีอ่ำยื่นไรเด้อพอเปิดยุ่งมาตีใครตัวปยุ่งครบตีใครมังหนังเขากองตีวางหน่าเด้อพอเปิดเจ้าไหนยาวหนังเขาก็วางปรมีเขาก็วางจบป้อมป้าพากลางนั่นเต็มยื่นไรอยู่ล่าเด้อสองวันในป้าอยู่ชื่อพระชื่อมายาวป้อปรมีเขาป้อปรมีเขาก็เกี่ยสังขีเขาก็เกี่ยที่ถึงพระเป็นเจ้าไก่อยู่ในหิมะวันตาต้อดังนั่นก็ได้สังยาเชียหันเขาเจ้านั่นภาคกลางเขาเจ้าอ่ำป้าก็กระชูเป็นพระก็เป็นมายาวอันเป็นชูได้รีบป่านพอเป็นพวกไรกว่ายาวหมุกจันเพยาวคือเท่าว่าเสียตะกาคำเลยตนากี้ดีสาลุงในก้อยเด้อว่าปือว่าปรมีเขาในนั้นเจนะอันนั้นก็ปรมีเขาในอัมมันนำเจเด้มันจังรู้จังคืนจังรู้ติ๊กเลยนะล้อก้าสังขารพระตะกาเขาเจนเจ้าเอาดีๆเสียกรรมเลยจ้าอันนางพระเป็นเจ้าจุนละเองก้าไปดีจากก้านั้นจุนจ้าไรยาวเขาหาเสียตะกาในไปจุนจ้าไรเอ็ดหนึ่งจึงอย่างก้าไปดีจากก้านื้อเดือดเขาก็ตัดเด็ดจุนอินจุนยุ่งก็ว่ามังยิ่งมังใจมังนายมังผูก็อัมดูเลยตั้นไรก็ยังมีรู้ก่อนความในแน่เมื่อนี้ป่านนั้นเขาตีเห็นอยู่ได้กาอันวันนั้นตะกาเขาวยผ่านเอากลางเสียกรรมเลยจ้าความในได้พระเป็นเจ้าสั่งสอนสูงมาเฮาป้อตู่เฮาในอ่ำทุกข้าก็อ่ำหันตามทุกข้าหน้าป้อตู่เฮาในอ่ำอ่ำขึ้นอ่ำร้องช่างก็อ่ำหันตั้งอันนี้จ้าน่ะตัวเฮาในป้อมหมอโบริผ่านได้อ่ำหันตั้งอันนั้นจ้าน่ะกอบในได้ป้อมทุกข้านั่นวันดำวันไหนก็ป้อไหนมาเขาพักติมาหน้าหวานเหวันดำวันไหนเขาพักติมาหน้าอูเบวันดำวันไหนเจียบกาติมามีการมีเฮวินได้ไปดินเสียปอกให้ป้อในจึงพระราก็ใครลืมเยาหน้าตะลาก็ใครลืมเยาหน้าสังขาก็ใครลืมเยาหน้าลองหลู่ลองต้านเอาใจจีเรนนาให้ได้ตูเจ้าเก่าไก่ยากู้สู่วจีกู้สู่มานอกู้สู่เอาเป็นปุกกูเต้าหลู่ต้านต้านคัดเสียชูใจเฮ็ดแหนมชูมีเยาหน้าชูวามือจี้ชุบจี้มือเหนือก็เยาหน้าก็เปิดในเดียตั้งหลู่กอจีเลือกมาเยาตั้งมือกอจีมือมาเยาก็เปิดไหนตะกาเขาเจนจ้าดีก้อยกากก้นเขาในป้อมหูจ้างตั้งทุกข้าในมีปั่นพัดที่เป็นสู่วิงเสียงเวียนคำนั้นอ่ำนับตัวถึงในเดียเพราะหูจ้างทุกข้าหูจ้างอนัตตาหูจ้างอนิจจามันเมในสามป้าในนี่ปั่นมันจ่องจำมาที่เปิดในเดียในเป็นการสั่งสอนชุ่มมากก้นเท่าก้นเกี่ยวเขาตั้งสิ่งตั้งหลายเขาเลยหมายจะต้องไว้มันจะกำหมุนจ้างเจ้าหน้ามันเป็นกำพระเป็นเจ้าหลัดไว้นายในเจ้าจึงเจ้าบ่เตะหัวไหนตั้งขึ้นก็คุณหลายนางหลายเขาก็อยู่ว่าขยินปุ่มลองต่อพระเป็นเจ้าลองพระเป็นเจ้าวันนั้นจ้ำเดี๋ยวในปัญสักสี่สารก้ามันดูก่อนอ่ำเจ้าว่าลายดีว่าอะไรมันเปลี่ยนมาอ่ำเจ้าพระเป็นเจ้าราชสีย่ำก้าปีเนี่ยชี้ชุขมิเขาเตรียมไว้เนื้อจีอันนั้นก็เตรียมไว้เนื้อเหมือฐานก้ามหวานตั้งยุนควรเปลี่ยนความใจเหมือนเต้นไฟเนี่ยปันขุนนั้นนั่งต้องจ้านอนจ้องชอบเจีอยู่ยาวเขาป้อมขัดจำเตรียมหนุ่มเตรียมเท่าตั้งเสียงตั้งหลายแด่พอใกล้ถอนตะลาก็จะเงียบพอใกล้เวตะลาก็จะเรื่องงานวันนั้นบอกจะอยู่กูกลัวอยู่ตะกะเขาไว้กายยิงใจเอาเขาเปิดถอมเอาดีๆตากำทุ่งเปืนกำพองซ้ำว่าถอมที่จัดในจังมีอาโจฉังถอมอาปุ่มนั่นจังมีอาโจฉังถอมจัดหนุ่มในเฮือตาหนาเพตื่นมาก็ที่รัวผ้าเขาอย่าต้อซาเขาอย่าก็ในก็ทำอันมีมาอันว่ามากก็จังมีอยู่ยาวไว้กากำทุ่งเปืนว่าป้ออ่ำหนุ่มก็อ่ำจ้างเจีป้อมเจีก็อ่ำจ้างตั้งหน้าตะกะเขาว่ามันหนุ่มเลี้ยวจ่องเจีเพราะมันเจีไม้เอาก็จ่องจ้างเป็นพระเขาก็จ่องจ้างได้นี่ป่านอยู่เฮ็ดเอาเฮ็ดพันนาหาวางทักทางหมูจะเท่าร้อยตะกะเขาที่มันนี่เอาลาบเฉพาะตะละอันร้องเป็นเจ้าเฮ็ดจัดก่อนอ่อนเผามาไถหน้าดูก่อนหน้าพ
พระเป็นเจ้าวาดเต้จึงกวนเอาในบ่ได้จ้างได้กำเต้อันใดก็ดีสีเปื้อนยาวชินสีด่างงาปลาลาล่ามกำไรตั้งเชียงกูมันเชียงหน้าสีก็กำเอาหนึ่งเชียงก้อยก่อมเปลี่ยนช้างว่าก้อยกับพระเป็นเจ้ามือติจ้ามันเจ้าแก่มือมันเจ้าเป็นอาดวงนั่นกำเอาชินกำมีชูก้อยก็ป้อเป็นชัดเชชูจ่อยอยู่ยาวเป้จัดเดปันเดป้อในจึงลักทักปันเดป้อในจึงตีเนปันหลาซักเดปันศักดิ์ศรีแล้วก็พระเป็นเจ้าอยู่จ้องเลยในหัวตราหูในตัวในป้อในจึงพระเป็นเจ้าอยู่จ้องน้ำมึงหลาจะอยู่ในจ้องมึงหลาจักจูปีตึงมึงข้ามอยู่ยาวตากาต่อมุญญาคนอข้ามเป็นตากาต่อมุญญาคนอข้ามนั่นมันเป็นผาป้อในจึงอันเป็นตากาต่อเจ้าพระนั่นมันเป็นปิงว่าสารมามังคีอยู่ยาวความในแด่พระเป็นเจ้าฮอตยาอยู่จึงปิงว่าสารมามังคีสัมพยัญชนะพอตรากุญจางก้นกำเลยเขาป้อมีไว้ศักดิ์ศรีชิ้นหนีไว้นั่นเด่สองในปังพระเป็นเจ้าฮอในรองเลยสีราหงาปากำป้าเดียวกอมเมียดอันวันนั้นปังพระเป็นเจ้าลัดในผีสางสัตว์ก้นอยู่ยาวพระเป็นเจ้าก็ดียาเพราะว่าตากาต่อขาเมศักดิ์ศรีสองเราปั่นจ้าพระเป็นเจ้าติโต้แต่แค่ซาเป็นลัดในจัดก่อนอ่อนเผาปันเก่าหึงหนักกำผาซาเตต้าปันก่อนยังมีเก่าพระเป็นเจ้าตีนี่นะถึงเติมมึงคำปราณากีรูปราณาสีปีกีรูก่อนว่ากำไนนาท้ออันว่าเป็นเปิ้ลถอนว่าวาสนาพระเป็นเจ้าจีวาสนาดอนดอว่าขุยตัวน้ำดีนอกเป็นชายวะนะเตียนหัวปันผีก้นอีกตาลายถ่อมแจงเลยก็ไม่นะปุกท้อเนี่ยเป็นชื่อพระเป็นเจ้าปุกท่าเป็นชื่อพระเป็นเจ้ายาว่าพินซามาเดตีที่ก็ว่าเป็นอันใดก็เป็นชื่อพระเป็นเจ้ายาว่าก็มีอาชินพิวัตรอนว่างกว่าปืนลองได้ดังลองไปวันนี้ที่กว่าไม่รู้ก่อนเอาที่แกบมันมือมันจะเฮ็ดปิ้วมาปรามีที่แกบมันรู้ก่อนว่าที่แกบมันเมื่อละจึงมันเนี่ยเราสิงเตือเมืองคำปราณาสียาวก้อยการเราสิงเตือเมืองคำปราณาสีในวันก็เฮืองเมืองก็เฉยเผยก็มุนก้นก็จ้ากล้าถางกล้าขายทางข้างขายแต่ที่ว่าเอาของหลายกันเอาของหลายมาเอาของหลายเก่าตื้อน่ะมีพระก็ให้แค่เป็นสัตว์เทจีด้วนเคลื่อนซ้อนกันซับป้อเป็นทับมันอับจ่อฉางวันมันอับจ่อสว่างวันก็ป่าเมืองก็เปียงเวียงก็มูลก้นก็แก่ก้นก็จ่ออันเลยสิก็มันเปียกกูลองกูจ้างแหละเมื่ออันไก่ดักหางนางหลักซีนป้อมดินปีนย่ำมีมือมันคัดลองหนาวว่าไก่ดำต่อ5 ปีนตีอีก้อยก็ปืนในแด่ในเมืองปราณาสีในจ่อสีปืนตั้งจริงตั้งหลายเอาต่อว่าปราณาสีเปียเติมเมียวเมืองเนี่ยง่ายก้นเก่าป้อมย้อนไปสีมือนั่นว่าเล่นปราณาสีในเจ้านะว่ากำได้ก้อยกายยังมีสองก็ผมมีว่าเฮ้ยขามีวันต่างห่วงว่ะก้อยกายสองขาในซ้ำใกล้นี้แฉกปีแฉกน่วงวันตันใหญ่ๆแฉกขาในก็ใกล้มือแฉกขาอยู่กูมือกูวันว่ะมาปอกมีสองก็มาปอกมี1ก็ว่ะก้อยกายตอนตัดสิริกี้อันวันในตีเอาสังเฮ็ดนอว่ะเนื้อเฮือนเฮามีโคเฮือนว่ะก็เพิ่นอะไรเนื้อตู่เฮามีโคสินโคธรรมว่ะก็เอาในเต้นเฮือนโคน้ำมีน้ำตันแล้วก็ไปตันโคสินโคธรรมว่ะโคสินโคธรรมน้ำตันแล้วเป็นอาโจนัดปีว่ะสิริเมืองก้นดูโคนโคเย่แด่ไว้ทาแขกกู้กวนครับผมมีก็นี่ยังตึงปางกันอยู่ยาวเฮือนเย่ก็หลวมีโคยาวก้นเอาก็หลวมีโคอยู่ยาวอ่ะโคอันเฮาหนึ่งจ้าเนี่ยการเป็นชิ้นเป็นชื่อเป็นกวนว่ะโคอันนึงได้แล้ววันเนื้อสวนเจ้าก็เป็นแผ่นเป็นปีกว่ะโคอันมีในจิตในใจเขาเนี่ยเป็นโคสีด่างงาป้าว่ะก็เปิ้นไหนแด่ขาผมมีจ่อนกันเจียนจ้าได้อบกันอยู่ยาวผู้มันว่าว่ะเฮือนนาเนี่ยใกล้มีแขกแก้มาไหนมาแขกก็มาดิบมาหลายมาก็ยายเปื่อยได้แก้มาก็เลยมาก็เลยนอนเข้าสารพัดนอนกัดเข้าสารมันเนื้อพุ่งนอนขันหิ้งตัวยั่วดิอันหนาเปื่อยได้แก้มาผ้าห่มก็ห้ามปีพอไปก็ตัดที่ปันปีน้องก็ห้ามมีแขกก็ซ้ำเด็กขึ้นมาเฮ็ดแขกก้อยเนี่ยตีเหือชูว่าผ้าตัดที่ห่มเปื่อยป้อนมีสีปอกสีเผาเลยสีแขกเก่าแขกมาแขกยาวแขกเรียกที่ขึ้นมาเยวันก็ซ้ำปี2ก็หมาวันก็มี1ก็หมาวงก็มี1ก็แขกตัดที่มายืนหาในซ้ำป้อนมีขึ้นก้นก็ก้นขึ้นจังเฮ็ดหือชูว่าตีบ่มีผ้าเฮ็ดผืนชูว่าในคำไหนมีมันก็ว่าใจคิงลอยว่าในกว่าถ้าป้อมจางว่าชูไข่โหหาจูกันก็2เปียกแล้วกามันเดี๋ยวได้พาไว้3เพตองการเจอพวกเปียก็มันไหลชูไข่โหเปิ้นขายกันป้อยเขียฉีพี่น้องช้างถ้อยเขาเจ้าลงมาพอไว้จ้าหน่อชูว่าเปิ้นขายผืนเปียว่าพอไว้3เพเริ่มยังว่าชูไข่โหนะก็หนาวน่ะหาจูกันเจ้าว่าไงผัวมันก็เสีย2เปียกมีมันก็เสีย2เปียกได้ต้องเปลี่ยนมาเปีย1มันจะเปีย5เปียกเส้นมือเดียวได้เรียกกำในจองกาซื้อมาพาไว้ไล่กูจ่องโดงผืนหนึ่งนาก็มันดีนาก็มันนาดีนาเข้มก็มันเข้มดีนาเพชักที่มันก็กว้างนาก็ดีเอากาหุ่มปันพี่น้องเขียดได้ซับก็รวมเป็น3-4ก็ยาวซับก็หนาตึกๆแล้วพาไว้เตี้ยพาไว้ว่า3มือเดียวเตี้ยกามันย้อม4-5ปากว่ากูปอกเตี้ยเปิ้นไข่มัน1เตี้ยก็ซับว่าเป็นพาไว้อยู่ยาวไว้กากำในอันเป็นนายนั่นต้องได้จับต้องปลาตัวมาอยู่ยาวว่าจับตกปลาตัวมาได้เอาเป็นมีหญิงมานอันอยู่ดีปีซ่านได้หน้าตั้ง10 เดือนอยู่ยาวว่าได้มา10 เดือนสียาวกำใน
อันเป็นนายเท่านั้นก็จงได้มีมาลูกใจอ่อนป้อหนึ่งก้อยกากำในเตต่างว่าลูกใจเชือสองขานั้นว่าหือหลาเพราะว่าในจึงก็เปิดผัวมานั่นจิ้วจ้องอ่ำต่างจิ้วสางอ่ำนี้ตั้งจ้องเลยตั้งผัวมานั่นไกลกันหนามต้นกาจ้องเลยปอกอ่ำต้นเสียงดิสวนได้เปิดเป็นกุญใจมันเป็นกุญใจมันอ่ำหมอดิกหมอไล่อ่ำหมอเจดุวันไปอย่าหู้เด้ไม่ก็เปิดไหนได้อ่ำต่างต่างจิ้วลูกมันว่าหืออยู่ยาวมันเกิดมากก็ถือว่าไอเกิดก็เกิดเย้าในก็ที่ว่าไอวันหนึ่งไอสองวันไอสามวันกูจะตามมันหายไอสี่วันไอห้าวันไอหกวันนับกะจับกะขับกะให้ในติ๊กๆเลยสัมปออะไรเดือนหนึ่งก็ว่าไอเดือนไปวันไอเดือนไปสองวันไอเดือนไปสามวันไอเดือนไปสี่วันไอเดือนไปห้าวันว่ากับป้อสองเดือนก็ไอสองเดือนไปวันไอสองเดือนไปสองวันไอสองเดือนไปสามวันไอสองเดือนไปสี่วันไอสองเดือนไปห้าวันป้ออะไรขบก็ไอขบหนึ่งไปเดือนไอขบหนึ่งไปสองเดือนไอขบไปสามเดือนว่าในติ๊กๆสีเย้าเนี่ยถึงมาลูกใจเงามันในสัมปออะไรมา5 ปีอยู่ยาวป้ออะไรมา5 ปีเย้าป้อไหนจึงกำไนนายเท่าไนจองในจับต้องป้าตัวเทียงแรกก็อันมาเกิดเทียงในมันเปลี่ยนเผยป้อไหนจึงจากที่สันติปรมีสุโตก็ร้องพระเป็นเจ้าลูกเฉียงเมืองผีตุกสีตาล่วงมาเป็นลูกค้าอยู่อามานยาวไว้การล่วงมาเป็นลูกค้าสีก็เปือว่าร้องเพียเป็นเจ้ามือสามรองตั้งหีเปียวมอนที่หุ่นมองตัวเชียงไฟนาลีตีจับอำหยับอยู่เมืองทุกสีตาปีป้อมันหึงหนาเด้ได้เป็น9,600,000 ปีเมืองเด้จงว่าอูหัวเงาเฮืองก็ซ้ำป้องเงาปลายเสาก็ป้อนลำเด้ซ้ำตายปานผีตีนีปานก้นจ่องมาเตะนะผู้มนนายเท่านั้นอยู่ยาวกำในอันเป็นนายเท่านั้นก็จ่องได้จับต้องป้าตัวมาเตะเฮ็ดหนังมันมาก็อันตางนั่นหนูเด้ไว้กายอยู่กาจินกับป้าชีพเดินยองเด้อันเปลี่ยนนายก็จอมมีมาลูกคำจอมมีมาลูกเลยแก่ใจอ่อนกำในมีมาลูกใจแข็งก็หนึ่งเตนางว่าเมาย้อนนายก็ยังฮักใจคอใจนะเข่าชอนายเท่าก็มีตั้งลูกขวัญฮักก่อมุงเหลือหล่อนสองแปงเย้าไอ้น้องวันหนึ่งไอ้น้อง2 วันไอ้น้อง3 วันไอ้น้อง4 วันไอ้น้อง5 วันไอ้น้อง6 วันไอ้น้อง4 วันต่างปันจื้อมันนิดในก้อยอยู่วันเดียวเหมือนหนังจื้อปีมันยาวช่วงกำได้อาจจะเป็นมากาตาป้อมากาตาแม่เตียเทปาลูกใจคำไม้ก็ลูกตาฮักเด้อแห้งช่องหนอปอก็ลัดถึงมีก็ลัดถึงปอเจนาว่าเฮ้ยพอทานจักกามายอกำได้ตันตัดเจเป็นปีที่อายะตอนตัดเจเป็นปูนตัดเป็นปูนเป็นพรเนี่ยตอนตัดเจเป็นปูนเป็นพรลวงตั้งเฮอลูกขาชัมโปเตได้ตันจ้าขำจ้ากะเมื่อน่ะขาข้าวปลายเพราะว่าขาตายลูกใจขาเพราะเป็นเงินจึกเงินปัวเพราะว่าขาหมอเด้งหมอลุ่มลาเพราะว่าขาอย่างมาเต้ๆเพราะไหนก็คือขาเพราะมีอุกษาไว้อันนั้นตาโผตาเมปเมลาเทศตรงในเจนจ้าปั่นลูกรองหนึ่งอยู่ยาวผัวมันว่าหางมีมันว่ากำไรลูกค้าก็มีเป็น2 ก้อนนั่นเองกำในเจ๊หยาบยาวมาเพราะมีปีซี่สังไว้มือหน้าขาข้าวปลายเพราะว่าตายในเจ๊เขาเป็นก้นหลายก้นเป่าจะให้เหรอไปกะฮะชื่อไว้อุกจ่าปีจี้เมียงขาพี่น้องก็อีกก้นหน่วยละนายชื่อแดตัวเมียก็หลูเอาตัวปอก็หลูชื่อชัวก็ได้กะชื่อตัวปอก่อนจังเพก็ได้กะชื่อตัวเมียก็ก้อยก่อนมันโผล่ชูได้กินแห้งมันมันหยาบถือตัวเมียหลูชื่อเจ้านี่ก็ชัวตัวปอหลูชื่อก็ชัวนายเจ้สู่ก็หู้เหยิงดัดปันเฮาเนี่ยตัวปอมันหลูชื่อเมียวฉางตัวเมียมันหลูชื่อเมียวฉางอันเก่าเต้เก่าหุติกะจังวาละตัวปอหลูชื่อกายลูกใจฮะหลูไถนาลูสู่ว่าตัวเมียหลูชื่อวัวมันต่อเป็นไอ้เจ้าเลยเอาน้ำนวลมันกวาดกำเดียวลูกจังหยาบช้างเพราะมันเกิดมากก็เพราะมันเคก็น้ำนวลวัวเมียก็เตะไรลูกอันมันก็เตะไรไปไหนเจ้พอมีควายงานก็เตะกินจังไถนาไถให้เปิ้นในก็เตะได้กินเฮี้ยงมันไม่จะถ้าหลูชื่อปานขา2 มิ้วในชัวขิงหลอยควายได้เปิ้นขายกะมากินเปิ้นว่าเต้ขายอยู่หมู่นึงว่าสูขายหมู่นึงว่าก้านปอเด็กปอใหญ่ก้ายน้อง2 น้องให้เปิ้นขายหมู่นึงว่าวัวลูกวัวเนี่ยเปิ้นขายเปี้ยไปตุ่มพอเป็นวัวหนุ่มพอตัวเล็กตัวใหญ่เจ้สูใครฮู้พอเป็นวัวฉวนเจ้ไปพอมีลูกเจ้เปี้ยไปตุ่มเนี่ยมันเป็นเปี้ยไปเปี้ย2 เปี้ยเนี่ยเป็นห้องวัน1 ตุ่มมันเนาะย่อกำไรขาผมเมียก็กว่าชื่อมากวายตัว1 หมู่ 1กว่าชื่อมาวัวลายอ่อนตัว1เปี้ยไปตุ่มวัวก็วัวหนุ่มไปโพดไว้ตัวใหญ่
จ้องมาไว้ปันเฮ็ดนั้นเสียวกำในขาพี่น้องก็ใหญ่จอมนี่เนี่ยสักเกก็ไว้ก็จะตีไว้ผ้าปั่นปูจานถอกถึงมาเอาไว้ไอ้น้องไอ้ปีอ่อนกันเศร้าสีหืนนะเยเฮ็ดก็ลาเทเจจูนอลาป้าเจ้าพ่อเจ้าแม่สักอายก็กรานตางนั้นมันจำยังไกวจิบขบยัดอันนี้เก้าขบเสียนนี้เต้นเอาไว้เผยชุ่มขึ้นหน่อยอายปีนั้นสักใหญ่กว่า11 12 13 14ช่วยปีเป็นเมาก้นเสียงที่เผยพองตึกนอนเดียวเป็นเมายังเชียวกำในน้องใจเก่าปีรวมเนี่ยมาจะปันนั่นเนี่ยปันป้อเลี้ยงกว่าเขียนแถวเดียวเดียกำไม่ต้องความปานมือชื่นป้นก่อนยาวย่อกำในโผมันก่อนหนาวเมียมันก่อนหนาวขาหนาวหนักกันว่าเมื่ออาชักลูกใจก็อย่างนั้นได้14ก็ปีมันนั้นได้14ก็น้องได้เก่าขวบนั่นนะโยกะอันหนักเก่าชีไป6มาตกตื่นยัดตั้งผูตั้งมีว่ากำในเมียมันก่อนสาเจอผัวมันก่อนสาเจอเป็นอันอยู่ยากย่างขานเจอกลางน้ำใครกินข้าวกลางค่ำอ่ำใครกินข้าวอ่ำใครย่ำน้ำอ่ำใครกินปิ่นมือในก้นมวยเน็ตเฮ็ดเป็นโยกะอันหนักเก่าชีไป6พวกให้พวกโผนักตั้งตัวมวยตั้งชิงในยิ่งกว่าเป็นนั้นก้นใจก็เป็นนั้นเอ็นจ่องเอ็นจันมวยขึ้นอ่ำจื้นอ่ำชาโยกะมาเตอเนื้อเตี่ยมวันหนังได้พูดว่าหนังโบราณพื้นหนังโบราณไฟคดนวลอยู่หิมมุกพีไฟนั่นอยู่ยาวก็ไม่หนาวมาเจ๊กหนาวมาเจ๊กหนาวมาเจ๊กหนาวมาเดียวนะไม่รวมหนาวในหนาวมาเดียวนะขาผมเนี่ยใครกินข้าวกินฟักโหก่อนนักแล้วก็ไม่จับใบไม้เอาหนางานดูเดี๋ยวงานแผงงานได้มาจับเปิดคนใจมาจับเปิดคนยิงหมาปอกหูขิงหมาปอกหูตัวผัวมันก็เป็นนั้นมีมันก็เป็นนั้นตอนตาตายเนี่ยจีอ่ำรอดได้ยาวว่าไหนก็ไม่มีมันก็จ่องเนี่ยลูกมาเนี่ยชินรอนชายเฮน่าเป็นเมียเขาเต้เห็นดันเสียวจ่องข้าเอาผัวมันลูกมาอยู่ยาวก็ได้ปีได้จีบปันควรคุยปันลูกใจสองขานั่นป้อมเสียกำเดี๋ยวเนี่ยมันจะป้อมสุบวางก้างอำดันปันเนี่ยเต้ลูกใจก็เตรียมจ้างเสียกันกลุ่มจ้างเสียกันที่วันไหนกว่าสางก็ได้ลูกเชียงในชมลูกแรกเชียงในลูกเหี้ยกัดเตี้ยมหูไหนก็กัดไหนโอ้ยกัดสู้ใครหูลูกชัวปั๊มลูกมันเยาสู้ใครหูโดนไล่ลาบเมียวมันชัวโดนไล่ลาบเมียวมันสู้ใครหูลาได้เพราะนั้นเยาเจ้มันเป็นนั้นสู้ใครหูเขาใครนอนไหนเอาไหนเอาโลไอเมียมันห่วงผัวมันลูกไม้เอาฝีฉากแล้วไหมเมียมันจงว่าจะถามผัวมันว่าจำหนังพี่เจ้าอันชวงฮะมีไว้โวตัวกายตัวหนึ่งเดียกว่าไว้ไล่ตั้งนอกใจเด็ดตั้งปีในเจี๊ยบปันขาเชี่ยหือด่าชัวเขาแต่เจนใจอยากไปโชว์ใครหูเพราะว่าเขาดูเขาตายนอกใจไปที่ปันอีหังพี่ใหญ่มันจีปันอีหังอันนั้นเขาเนี่ยกังชูใครป้อมเสียกไว้หวานตาว้าวอย่างขาพี่น้องห้องเอาขาเข้ามาเลยขามีอยู่กลางต้านหนูขาไปปีเด็กใครสั่งน้องเด็กใครสั่งอันวันนั้นใจอ้อเข้ามาเลยลูกเมียเตี้ยอยู่ไกลเองฮะที่ตายแต่ลูกใจเขือตายแบบเขือเมียเข้ามากันได้ลูกใจหลงด้านหน้าเป็นปีนั่นอ้อหลวงค่ะเมียหลวงค่ะช่างหลวงไอ้ถ้าก็จำตายมาเจ๊กเนี่ยซ้อมหนังให้มีสูตรเตือนปังกันในภาไว้ไล่ในตีให้หือกายตีให้ถือโวตีให้ถืออันวันนั้นถ้ามีสูก็เตือนปังกันอันนั้นก็เมื่อเอาไปปันน้องใจเมื่อนั้นวัวอันนั้นก็ภาไว้นั่นอย่างกันก็ผักเอาใครวันไหนใจเจ็บพี่เจนี่ค่ะปัวอย่าไม่เจอค่ะลูกใจที่ก็แจกว่าเมียใครตายอ้วใครตายขละเพียงอย่าเป็นไม่เจอค่ะตั้งคนตายแต่คนทิพย์ในมันเฉียงกันค่ะคนตายก่อนลูกมายิบคนทิพย์ก่อนปนับคนตายค่ะในเจ้อ้วตายก็ตายค่ะเมียตายก็ตายค่ะจำคนเขาได้เขาว่าเขาเตะตาย8 ชั่วเขาเตะตาย8 ชั่วเขาใครตาย8 ชั่วว่าได้สีข้ายินเขาเอาจ้างตายเฮ็ดปักเปลืองมันขี้เตี้ยมตายเฮ็ดเพราะจะละมากก็ว่าตอกว่าตามจะละเมื่อนั้นก็ใครตาย8 ชั่วใครตาย8 ชั่วว่านั้นเสียการคนจะคนเกลียดนี่มันเมียนจะก้อยปอกใครตายก็คือตายละมันเป็นสัง
กามคือว่าไว้มันไปหมานพวกกามฮักพี่น้องไปว่าแต่เขาเทแจกก้ากำฮักพอดีฮักกันน้องใจเขาใกล้กับปันก็ได้ปันวัวถูกปันก็ได้ปันก้าเขาเทแจกก้าเมียตายละคือใครตายก็มันเปลี่ยนนายลูกใจงือในไม่นายสุใครลูกใจงือในยอกำในน้องใจอ่อนมันน้องการกินกับหิมเมียมันน้องก็ไม่ว่าว่ากาคำเลี้ยลาเปียแจจูเมียตั้งสองจีมองไว้เลื่อนเยาน้อพ่อเมียตายยานวางเนินอิงยาก้อยกาเสียลายพ่ออีกเมียมาตาปิตาสองป้าตายกะเย้าต้นขึ้นมาสวงว่าเมียเจ้าตายก็ลูกใจเจ็นเสียลายเย้าพ่อตายก็พ่อยังเจ็นก้อยหายอ่ำปอกก้อยนาว่าเสียลายสองคือเมืองกวานเย้าพ่อคามิลาป้าสองหนอเมียตายก็เมียอ่ำปอกพ่อตายก็อ่ำปอกขึ้นมาเสียลายเต้เสียลายวายเอ้าเมียผ้ากุ้งกลางลายเมียผ้ากุ้งกลางลาห่อสองเปียงเรียนเสียลายเมียเก่าลาอยู่วันเลี้ยงเขาปออย่าเปียควายเหมียวอย่าเปียควายต้องปั่นตัวช่องเท่าอีกนึงได้เป็นความน้องใจอ่อนมันมาได้ใจใจว่ามาวนตัวลาลูกใจไปไปหาเมียมใครตายหาใครตายพิจว่าพิจพวกกามปีไอ้มั่มตายว่าใครไปกามเหลียวมาใครไหวไอ้กามปีเด็กกามน้องป้องป้องเหมือนกันเรากามปีวันเหมือนกามป้องกามน้องกามเช่นได้พวกถ่อมกามน้องเปียโกตายพวกถ่อมกามปีไอ้มาประดีไปกามเหลียวก่อนไอ้ใจอำรัดได้เมียสามเป็นไพ่เคก็จำชุดยอมเมียลูกเก๋าใจที่ได้ขาตายเข้าป่าเหี่ยวจะได้เพียวเขาช้างเชียงตั้งเปลี่ยนได้หรือเฮียมาเตอร์ขิงตู่นักหนาเต้กวากโผของท่านปอเมาป้อนนั่งอยู่เนี่ยมันอยู่ดีเศร้าตัวมึงพระใจคนลูกกำกำให้ก็จะได้เป็นชัดเข้มนั้นก็จะมีเล่าการลูกใจมีอันปีไอเมื่อเต้มมังกรปานิโยมังกรปานิโยมังกรก็มันมีอายุสังปีไอเมื่อเต้มมาใครหัวไอดูมังกรปันเก้าดูมังกรปันเก้าพวกคือตายไว้ก็หลวงบ้านมังกรขึ้นเขาในเขาก็ดูมังกรพวกตายหลวงบ้านมังกรปันเขาไว้นั่นเมื่อหน้าได้2 วัน3 บ้านก็เมียใจคำ2 อันหนอกำในใจขาดเพื่อนเอาสาดยาวมาห่อเปลี่ยนแกนเพื่อนเอาสาดยาวมาห่อเปลี่ยนกินแกนเอาเข้าปากเต้นเอาว่าหลงก่อชิมกันเรียนเย้ากำในตั้งกินตั้งสุมูลวดอ่ำย้อนกินได้ตายเขาเนื้อแผ่นดินกลางเย้าว่านั่นโป่งช้างได้แข่งได้สีแสง7 วันอาขากำในปอกผ้ากุ้งกลางปีตาสิงซ้ำตายจวมเย้าพ่อเมียเชียงกามเย้าหนาวชีจะยามพองบ่ตายก็กุนน้ำยาตาลายหามเอาตูตายขวัญเชียงก็เขาเนื้อป่าแสนช่องเถินกลางเอากาเปียกันเนื้อป่าลงสร้างสีพ่อมันก็ตายแม่มันก็ตายแม่มันก็หายพ่อมันก็ตายพ่อขาก็หายหมดยาวเนี้ยอยู่กว่ากินกว่าอยู่กว่ากินกว่าอยู่กว่ากินกว่าให้นั้นเนี่ยปัดมาไล่ถึงมาหน้าต้องเดินชีวิตทุกท้องก็ไม่เดินชีวิตในหายก็เลยเดิน12 สำแรงมาอยากด้วยเขาน้าพี่น้องต่างปีเด็กเขาน้าก้อนก่อเกินเขาน้าหมักไปเพิ่งบางตุงก่อนเหลืองบางตุงก็ตั้งตึกเขียวเจือนเขาน้าน้ำเหนียวเขาเจ้เขาเหนียวน้ำน้าเขาเจ้ก็ตั้งตึกเขียวเจ้าเงาเจือนเอาขาเขาสั่งปอยาวเนี่ยก็เป็นปอป่าเราคือตัวคือตัวจ้าเขาน้าหลอดเจ้ขึ้นน้าเป่าไว้เอาก็ไม่เจ้าเจือนเจ้าเขาน้าหลวงเขาเจ้ตั้งตึกร่มปันติ่งต่างเก่งเจ้ตั้งตึกร่มเป็นก่อเป็นเกิงเจือนจุดตรงน้าเพื่อนเปื่อนปัดก่อปัดอันตึกเสียแชมป์ศาสตร์ก่อมีก็ไม่กัดก่อกัดมายาวเดือน12 ก็เหม่อม่ามกาไปมวนมากาไปดวงน้ำเนื้อห้องก็หาน้ำน้อยห้องก็ถาดมันก็เชียงมากูตากูดีลำได้ลำสำจำจุ่มจีเลี้ยวน้ำไหลหมอกหมวยปวนมายามีน้ำไหลหมอกหมวยปวนมายาวเขาน้าก็เหลืองเตรียมตัวมายาวมวนเจอมวนขอพี่น้องคนเมืองสีแดงเอาเขี้ยวได้หลวงปัดน้ำหมวยน้ำไหลหัดคนไข่เปลี่ยนวัดมากกันเลยนะกาก่อกาตารางซ้ำมีมัดมาตันมายากำในเหยียบมาเรือนชายเรือน12 รองก็นำมากำในแจ้ผ้าไว้ขาพี่น้องไก่ไปเจียกกันหนอก้อยก็ไปเจียกกันหนอวัวก็ไปเจียกกันหน้าก้อยกากำได้น้องใจมาในซ้ำนอนกัดจีเปิ่นปีไอ้ก่อมฮัดโหมน้องก่อมฮัดไหวเห็นไหนเด็ดนอกใจจ่องย้อนเจียกผ้าไว้อ่อนตั้งอยู่ยาวยาย
หาเจียกผ้าไว้กันเนาะหาเจียกกันเนาะพี่เนาะผ้าไว้อันปอเมียวชิไว้ปันหานี่หาเจียกกันเนาะพี่เนาะป้อมเจียกในมันลีเปียไว้ใกล้พางอุ่นตาไว้มันอุ่นตูลงเนาะป้องอุ่นตัวกุมหูกุมตีในยงจากอุ่นตั้งห้าพี่หาเจียกกันนี่เนาะพี่เนาะป้อมเจียกแก้มดีพี่หาเจียกผ้าไว้ลายโดงเนาะพี่เนาะอ้อเมื่อใครเจียกหาอายเพราะเมื่อใครเจียกก็เจียกเขาเตะลาดเนี่ยมั้งห้าเมียงกันก็คึงนั่นอยู่พอไว้ก็เยอะอยู่ลูกป้อมเมียงกันก็คึงได้มันคือกาเปลี่ยนละเมื่อว่าอายว่าเจียกคาเรียพี่เมียงก็คึงก็เมียงคาเรียเมื่ออยากพี่ว่าเขาเรียกเมียงกันก็คึงก็อย่าไปให้ได้แจ๊บอย่าไปให้ได้เมียงกันก็ผักที่จะมือหาตากกลางจานก็ปืนหูตังกวาดพวกเมียงก็กวาดได้ก็หาเมียแขนเขาในเขาเป็นเมาเขาหลูหาพี่โลชูพร้อมเขาเจียกบันมานะเจียกได้พี่น้องใจเตะถอมว่ากะคำใจขมายพังเสือวันเนินมาเลื่อนขิงเก่าก็เป็นน้องตามป่ายรุ่นก้อยกะพ่อเมียชื่อไว้อิงมาข้าลำวางเป็นอิงมาข้าลำว่าตุบมากลางมาสู่กลางเงินเนี่ยเฮือนช่องหาเอาหัวเอาเศร้าชื่อวันเจินจวนหนาก้อยกะเปิดไว้ไก่ผาอุ่นตามเอาอุ่นตัวก้อยกาเหมือนหนังน้องใจอ่อนเก่าว่าก้อยกาผ้าไว้ในหาจิตปันกันเมาหนองใจต้องเอาเจขิงควางอันจิตก็เครื่องต้องเลยน้องตามไปมันป้อ6 นาทีกลางค่ำ5 นาทีกลางเนื้อเป็นผ้าไว้เก่าปี5 นาทีกลางเนื้อ6 นาทีกลางค่ำพอเป็นกลางวันผ้าไว้น้องเต้นว่าไหนตาหาอย่างกันก็ยำยาวกลางวันเป็นปุ่นน้องกลางวันเป็นปุ่นน้องกลางค่ำเป็นปุ่นปีเท่าไรกี่ห่มกะข้าวคืนกลางวันปันมาน้องสายอ่อนไปหรือเนื้อปีโปติแก๊สผู้ปืนว่ามาปอเดียดชีเผาขี่จะผ้าไว้มือห้าขี่จะมือผ้าไว้เก่าที่ฮัลไว้เอาตากลางจานป้าแก่เย้าโกปืนกวนกวยหูดังกวัดป้าเมียงกับเมียงกันก็ปอดในมันนำเสกวนหาพี่รัวมาใจแกนดงแกนดังเย้าหลีงามอาคาโกปืนว่าให้ตุกตาผ้าไว้เมียงกันก็ปอดกวัดโกปืนจมูกหันนองตังกวัดในกลางค่ำเป็นนางเก่าหน้ากลางวันเป็นนางมาหน้าน้องหน้าต้องอ้ายว่าต้องพี่ไอกลางค่ำก็กำผัดตูเก่ามือเดียงก็มือเต็มผัดตูมือหน้าจะได้ป้าอยู่ทั้งวันไอ้บัวกลางค่ำมาก็นอชิงปัวกลางค่ำมาอายเจอชามือปรานามในเจมันหลักลงหุ่มกุมหุ่มผักนึ่งชื่อผักนึ่งเจนเอาอะไรซ้ำเฮ็ดซ้ำคันไว้ว่าตุกตาน้องใจอ่อนตุกตาน้องใจอ่อนงอยขวัญตัวเนื้อมุกพี่ไผ่ที่นั่นคันใจเมืองก่อนแดดเต่ายังแก่นเป็นไข่หมูในสอปนเมียวอยู่มุกเต่าหลองก็เป็นเจ้าตุกข้าเทียงปานเมียวนวลชีอ่อนหล่อฮอนกูมุกพี่ไผ่หมูในสอก่อนมือเลี้ยงมาแล้วน้องใจสันไปหลอกไว้ขอต่อมือยืนตูเมียวจังไพ่เดต้าหลวงเจ้าพูดกันลูกเด็กพูดกันนวลเย้าปอไพ่ลูกหลวงนวลปอไพ่นวลหลวงลูกสวงขาตั้งไพ่อ่อนกันที่นั่นตั้งคืนเขี่ยขิงเพื่อนวานเมาง่ายวะปอไพ่นวลหลวงสำกัดสำเร็จลูกเป่าปอไพ่ลูกมาหลวงอุ่นมาแนบนวลต้องว่าตั้งไพ่เดต้าหลวงพูดกันดีๆปอไพ่นวลหลวงลูกปอไพ่ลูกหลวงนวลเห็นดีไหมปอมือเรียงมาใหญ่ตุบสิเอาตอกมัดเอากะเรียผ้าไว้มากำได้เมื่อก็ป้าไว้เฉยไม่อยากปีชะก็คำมาจ่องไปเอาปันเก่าหน้าหน้าไอ้หน้าว่าจ้าสิวานองใจจ้าสิวานองใจกลางวันป้าตาผ้าไว้ไล่จิวเดียวซ้ำป้อมได้ผ้าสีปอกเต้นว่าเมาได้ห่มเพสียามนายเดว่าปืบปันจิกตานามอยู่ด้วยปารานามสองใบปารานามเป็นปีปันจิกตานามเป็นน้องเฮ็ดใดก้อยปานวันหนอร้องพระแก่นเศร้าย่อกำไน
ขาซ้ำวัวขานั่นซ้ำเกิดลูกว่าตะกะเฮ้อวัวขานั่นเกิดลูกมาตัวหนึ่งเตี้ยก็ได้เป็นวัวได้เองเก่าเกิดลูกมาซ้ำจ้างชอกนะก็มาชอกเฮินหรือชงชอกชนหมักคือเปิ้นว่ะก็มาสองชอกชนเฮินจานกัดตึดคือพักน้อยพักบักเป็นปอย่าน่ะเชงว่ะก็มาชอกเฮินตุกกะชอกกะจุกกินอยู่มันคือชมโรยาดผาในก็เปิ้นหลาโพนจ่องจอกเพราะว่าชอกตาห่องเปิ้นว่าโวแจกโวยอกโวแปดหลายเจ้าตายโยป้อมเด้งว่ะพอมีโวเนี่ยเปิ้นจับน้องจ่องหางกาเฮียงเลยขาพี่น้องเด้งโวไอตุ๊กตาขาโวไอน้องไอปีขาเฮียงขามเด้งมาปั่นเตาชนเตาเฮิบอยู่ว่าไหนเต้โวก็ซ้ำจังเปลี่ยนเก่าพวกการนั่งหน้าซ้ำกับเป็นโวขายเพิ่งว่ะพวกอยู่ในวันในเมืองซ้ำเป็นโวเตาชวนว่ะเปิ้นหลับพวกโอ้ลงกาเชงเที่ทีนี้ว่ากาเป็นโวขายเพิ่งเนี่ยพวกการนั่งหน้าว่าไหนเต้ช่วงจีนปกคือเดี๋ยวชวบจุกออกลงมากำมัดเนี่ยมันนำจุกกัดไว้วูไม่ได้ตัวนั้นมันนำจุกกัดไว้เก่ากำในวัวกุกวัวโกงทำลงมาหน้าหัวหน้าตั้งหรือชำห้องถามมาไหมเสียวัวห้องถามเก่ามัดกะฮือนี่ป่ะลงมาถามน้องมัดกะฮืออันเมียแจ่มบอกลูกกำห้องบอกอะไรมัดเต้นี่ป่ะมัดเต้ทำอะไรก็เมียของสะอากัมวัวนั่งหน้าจอกลอกตั้งหนึ่งฉันว่าทำถามมาว่าบายโยก็บอกเมียเขาว่าทำได้ไหมฉันพ่อมากินว่ากำไรมันเป็นวัวต่างหลงล้วนว่าบายโยได้เฮ้ยบายโยว่าได้กว่าฉันไหนก็เมียเขาว่าทำได้ไหมมากินได้ไหมในก็เป็นซ้ำด่าเป็นน้ำย้อนกาเพื่องอย่างนี้ไหนกำไรนอกจากซ้ำย้อนแจกวัวเที่ยงก่อนพี่ไอ้ข้าแจกโวกันนอปีนอข้าแจกโวกันดาปีปีพอถูกเด้งก็หลุดเด้งมาเปิ้นด่าหาหนักเพียวเปิ้นขย้อนกามันวานกับจินเพื่องเปิ้นพี่ไอ้ข้าแจกกันข้าแจกกันป้อมแจกกันเนี่ยยาวพี่ไอ้หาดูแจกกันข้าแจกกันเนาะไอ้เนาะเขาเตปันเมื่อเนี่ยมันเมื่อซ้ำปิ่นน่วงเมื่อทำถูกเลยตูเรียกไปกับพวกกับปันเมื่อตูใหญ่ช้ำนี้พวกเขาเอาตัวใหญ่บัดเมื่อตัวเรียกก็ช้ำกลัวตายทีลำคำกวนเป็ดเมื่อเหในเจ้าหยาบข้าแจกก็ครึ่งข้าแจกก็ครึ่งเจ้าเมื่อถอมนะว่ากะคำใจคือโวเมียตัวลายกูอ่อนในเจ้าตัวเมียชื่อไว้หมอกาลาจิมก่อนช่องหาพอมาแจกที่แจกแค่ลายสมบูรณ์ลายที่ปันน้องใจเก่าครึ่งหนึ่งที่ว่าปันเมื่อตูหลวงเจ้าโวไลเมียใหญ่ในก็มันไปกึ่งเธอเจในเผอเป็นเมื่อที่ว่าปันมันลูกอ่อนก็เผอยังเรียกเสียเหลียงไปตั้งไปปอแข่งเนี่ยไปกึ่งน้องเก่าไรคิดเรื่องก็กะสองตัววัวไลเมียกูในเป็นพันตาปอแดเมียเต็มอูเต็มเชิญห้าแม่งกันก็ครึ่งมาแก่นไกวต้องอันเราเสียก็วัวสองแก่นไกวป้องห่มครึ่งกันก่อนเที่ยวตั้งโหต่อปอดต้องเป็นวัวน้องเก่าลายเก่าปันมาเอากว่าปอดต้องต่อปอดกูนเป็นวัวเก่าปีเดนาวามานยาเนคำบันเดียงช่างว่ากะสาวามีมาโวลำโววาเดนโววาไลโวไซโวแกงเกิดป่าตั้งหน้าเป็นโวน้องเก่าเชียงวะช่างว่ามีมาโวไลโวลำโวกำโววาแจงโวกางโวแกงโวกาโวไซโวไลเกิดมาป่าตั้งกวนมันจึงเกิดออกเป็นโวเก่าปีร้อนเด่นาวาสุดพอคือเจอโวมาละพวกเกิดตั้งโวแดตั้งหน้าเป็นโวเก่าเป็นโวน้องเก่าพวกคือตั้งคนเดตั้งกวนตั้งหีเป็นวัวเก่าปีเฮ็ดในไกวเมื่อใจอย่าย้อนเอามันถึกไรไกวก็ช่างเจ้าว่ากะเขาสวนนะเขาหึกปืนตั้งหนือตั้งจานแดกกะเขาสิชนปืนตั้งหนือตั้งจานวันตัวกว่านาปืนก้นเมืองแดกแค่ย้อนกัดเงินขมูกสวาโปเป็นตั้งหูมันกินตั้งศพมันกินไว้ตาดองเต้นาวามันยาเตเตียนตนาช่างว่าวตั้งคนมันกินจ้ำไว้ตาปีเจนาวาสักถาดแดนปันเนี่ยน้องเก่าเจนาจาดีลางามอย่ามีตันปองเสียงเสตาพอตั้งคนมันกินจ้ำตันแดนก็ปีเจแดนมันพอตั้งชุกมันกินไว้ตาน้องหลายตันตีก็แดนอย่างเปิ้นอุ้ม
ในแต่ฮัดแจกกันในก็ไอ้ตั้งหัวตัวป้อต้องมันได้เด็ดปีทั้งน่องป้อเกี่ยวต้องต่อเมื่อกวนเมื่อขี้บุญได้ปีทั้งเก่าปีด้วนในแจ้สายช่างเจ้าว่ากาเข้าชนเขาเฮือกเพื่อนเกี่ยวไปย้อนมูย้อนเปียมาเดี๋ยวป้อตั้งส้มกินในก็น่องเลยก็เขียป้อเอาตั้งกวนมันกินปีดีก็ขี่ก้ามปีที่กินจังเพื่อนแกนบันน่าช่างว่ามีมาลูกมีมาลางมีปางมีมาลูกมีมาลางเพียมาปะตั้งตาเกิดออกเป็นหมูน่องเขาเชียงยาวมีมาลูกมีมาลางคือคำวันปีมาเกิดมาปะตั้งหีเป็นวัวกับปีลุ่มยาวเหมือนน่องอ่ำหิมไรนะปีตั้งเอาขี้ออกลูกตั้งเอาขี้เต็มลูกออกตั้งโคนในปุ่นเก่าตองหือมาเขาปีที่เอาวัวมาที่เอาวัวเรียกหม้อป้อเปิดโป้วัวเก่าก้อยมาวัวมาเปิดชูโป้หลงเขาปัดมาตัวเรียกมูเขาเตียวตัวเหงาไหลว่าไหนกันนะน้องใจก่อนใจก็ได้พันเจียวก่อนเฮ็ดได้พอมือเรียงมาเปล่าตาผ่าไหวลงมาเหจูเอาตาวัวเมลุกกับเรียงกูวันในนั้นหรอล้อมด้วยคุณเหล่มังซาเจ้าจำใจสัมภาจูเอาจังบูอันช่องนาตูก็นาคุณก็นาตูบูกว่าเลี้ยงอยู่กูมือกูกินข้าวันไงไว้ขันเจอล่วงหนอจอมใจเจียนเจ้าเหนียวป้อกลางขมาก็เอาตังพระไหวชาปันปีมันเอาตังวัวนั้นมามัดในการเกิดความถุนเฮินยกยายมันเต้ไรห่มผ้าห่มอุ่นหรือเกี้ยวลอมตัวน้องใจมันปัดเสียผองเต่าหนูโลนหัวพี่ไผ่แก่นปิ่นเต้นวันคนอยู่ต้อยควายไว้เอาไอ้ตุกขาจีบนอนพอตันแมวโคตรอยู่ชายควายหนูพี่ไฟต่างคืนน้อยเกะกองน้อยนิดเนี่ยก็เกะกองพื้นหมกคอกแค่ยายมันเต้นรับผันเพราะขึ้นไหววัวยาแก่เจ๊วัดถือมาเลือนกำก็ไม่มวยก่อนนำหนาหมวยนำไหนก่อนตุกกัดกัดหนากำได้ร้องจองกับเลี้ยงวัวอยู่เนื้อหน้าขุนขี้จ้างตัวดาวมือมาเมืองคงกลางกำได้ปารานามปันติกานามปารานามปันติกานินจาวะปารานามหอดีปันติกานามหอดีวะอันเป็นปารานามก็เป็นอยู่ยาวะอันเป็นปันติกานามก็เป็นอยู่ยาวะพี่ใหญ่มันเนี่ยเป็นปารานามวะน้องมันเป็นปันติกานามเกาเตล่วงกับปันอาจารย์มันหยาดที่น้องซ้ายมันอีหนึ่งรู้กว่าเพราะกับล่วงกับปันอาจารย์มันหยาดเด้พี่ใหญ่มันเด้มันใครหูตัวยาวน้องซ้ายกับหูรองยาวไปคนจิ๊กจ้าจอกผ่านให้ก้นเท่าไปมาเนิ่นๆนั่นน่ะกำไรไหวบุดไหวเบิ่งหรือไม่ยองร้องในซ้ำโชคดีเชียงวานเนี่ยหันพอกองเจียวหลัดตัวดูร้องวางห้องหลัดตัวชิงเท่ายองกะละปูกะละปูเขากะละปูปูเขากะละเหลงโจ๊กเนี่ยหลานใครวู้หลานเขาอยู่เหรอเนี่ยอยู่ในวันได้ข้าวปูเขาอยู่ว่าอยู่ไกลน่ะน้าปังพาไหมตรงเฮเดเดซ่อมตรงหน้าเนี่ยล่ะอยู่ไกลปูข้าพี่น้องแจกกันเดี่ยมได้วางเขาแจกกันนี่หลานนี่พวกกลางค่ำเป็นผ้าไหวปีพวกกลางวันเป็นผ้าไหวน่วงข้าวเป็นย่ำเด้งโว้อย่างหลานเขาเด้งโว้ล่ะข้าวในปืนป่วยซ่อมตรงซ่อมหน้าป้อมมาเป็นกะหาวป้องจำคำมาหลานปอดหูเป็นปอดคาปอดกวนเป็นปอดปีป้องกาเต้าโคกของสวนเปื้อนไหนข้าก็ได้ขี่ก้าเลยจ่องว่าข้าได้ลุ้มล่ากูวันค่ะตั้งกวนได้เป็นวัวปีค่ะตั้งหูได้เป็นวัวน่วงค่ะกูเป็นรัดได้กว้างเลยค่ะเล็กเลี้ยงกูวันเห็นไหนก้อยเงาใจข้ายาวจ่อเมื่อเขาเลยพ่อไว้มาเฮ้ยข้าไรข้าปูเขาเลยพ่อไว้มาก็กำจัดเอาเลยมั่งเขาเลยอันเมื่อป้าหางเก่าไว้พวกกลางวันตุกเมื่อรวยเหี่ยวมือหรอไอ้วัวมาย่ำนี่ลูกนี่ค่ะเพราะว่าปีใหญ่มือเพราะมันแค่กินน้ำนมเนี่ยเพราะมันรวมบิดน้ำนมวัวมันไหนมันง่อยๆเรือนพื้นต๊อกปันหัววัวมันหล่ออยู่จังเกิดลูกเห็นนั้นนอปูนอเห็นนั้นไอ้ชิบยาก่อนมือไปทำไมกลางวันตัวนอกับหยุบปอดน้ำเบียร์ทำไมโลปลามาเปลือกจิ้วยองป้าลงมาตุกไหมพี่ใหญ่มาสวายเมื่อพี่ใหญ่คิมขึ้นจานมาเลยคำขึ้นจานมือเดี๋ยวไม่เห็นพี่ใหญ่ออกมาตัวยองไอ้นี่อย่างchứng mà một phà cậu giamอยู่nơi phà vậy mà giam luôn phà cậu quay ở giam mới thì cậu hùm sao là cắm này hùm phà vậy mà
จึงมาหมูย้ำเลยคือละย้ำหลวงพอไว้เมื่อได้กำไรหลวงกำไรพอไว้เก่าก็หนังจะห้ามปันกันเอาหรือกลางวันเป็นห้างเก่าลูกกลางค่ำเป็นห้างปลายเขาลูกห้างปลายเจ๊จำร้อยหรือความร้อยก็หรือย่ำเก่าเจ๊เก่าร้อยลูกยกอะมายกด้วยละแต่ยกหิวกำเวลาก็พอไว้ปลายเขายกเต็มหูไรพอไว้เก่าเต็มยกลูกเมื่อไหร่เดียวใช่จะรู้บัวก่อมใช่ข้าก่อมใช่มันกึกเฉายาวๆกำไรเจ้าบุกขึ้นไปใช่กว่ามันเดี๋ยวสั่งกับอย่างกับผมแน่นายตอนนี้คือได้ผมหรอคำไหนได้กัดหัวไหนเมื่อรวยมั่มรวยเจ้าเจ้าใครยาวเฮียมั่มตากล่ะข้ามตั้นตากขลุ่ยเรียงวัวลูกมันใช่คือใช่มาเรารู้หลัดความพอเลยก่อนกินลงไงนี่กำปั้นมาชอดใส่มือกำปั้นมาเกาะใส่มือกำปั้นมาเย็บเปลือกมือกำปั้นมากินข้าวผู้นำเมื่อกว่าพาไว้ได้ซ้ำป้อมในหัวยันเมื่อนี่เมื่อจุ่มน้ำนี่พาไว้เมื่อสองจุ่มใจก็จุ่มพาไว้เก่าหนังห้าแจกกันนะลูกน้องใจมันก่อมไล่กินข้าวเมื่อนางปียมันดัดเจนางว่ามันอย่าพองเชี่ยเขานันยาวปียมันกินข้าวจุ๊บกว่าปียมันแก่นจวนหาในอื่นดำได้อดก็เยาบ่อยหนังนั่นไหมน้องใจก็คดนวลไปทิ้งปลายพี่ไพ่เนี่ยน่ะปียมันก็ไม่หนังคือที่พอไว้ตีเฮียมันเอาคุยตามมาชวนกันนี้งั้นเฉาไฟกุ้นเนี่ยเอาพอไว้มาปูพอไว้มันหนาลูกก็ได้ต้องทำประโยชน์จิ๊กๆน่ะปูตั้งไฟมันใครวอดปูตั้งไฟใครวอดน้ำหยดชาชีชอบว่าเป็นเต่าหลายองเมื่อเรากำมาข้าวบอกจานกับปลูกกระเทียมเฮแต่ยอมมาใครในหุ่มยอมมาของหินที่ไหนตาขึ้นก็เนาะเฉาไฟขึ้นเยอะเฉาปัดไฟงามดึกมากกำได้ซ้ำใครกินน้ำนัวหมาไม่สองเป้าตั้งกอกเหเป้าตั้งกระดาษแข็งยันโลกก็ไม่ประดังกอกไฟกับมีพ่อไหนนอกใจคุกจะเล่นปู่เท่าแล้วในป้าเดินพื้นเรียนลูกกว่าจอมก็ไม่ง่ายลงกับจอมกันนอกย้ายสัมตันหันมาลงกว่าง่ายลงกว่าการเอาเดินขึ้นข้ามันหน้าผักหัววูมันก็ไม่ปั๊บปนก็วูตกเจอไอ้วูกินไหหน้าผักยายเขาปั๊บปนไม่เอาปีนตัวกระเทียมปลึกนี่นะนำน้องไปถอดกันน้ำมันย้ำมัวเลยดูว่าไงหลังจากหิวแมงเจียมลืมหยาบไปกำน้องก็ไปหิวได้ผิวพี่ดอกก็ไม่ถ้ามาปูเนี่ยเกาโป้พี่ใหญ่เมื่อเห็นหาตายมาวัวเลยเกาเห็นวัวเกาหนังต่อเกาโป้วัวมั่งเจอวัวมากำป้อหลวงตามมาบอกให้วัวปีนาผักเขาตอนจะวัวเขาปีจะวัวมากหนาปีวัวโกมาวัวเขาแจ่มปีหลวงปีวัวมากขึ้นปีมากขึ้นหนังปีใหญ่มันใจล้ำที่วงเสียบหนักส่องคือเฮือนมือก็ไปมืออ่อมไผ่ยังนอนก็มืออ่อมไผ่นางก้อนสุกเด็ดกัดดูมืออ่อมไผ่นางก็แหงมานำน่วมเลยคนจ้าซ้ำว่าเป็นเจียนไปมันเจียนจ้ามาสังกังลูกเขาเนี่ยเอาสีชุบเอาดินดีเอาสีชุบกะไก่เจียนเจียมเอาลีนั่นเปียดปัดสับสีชมนั่นโปหักเลยปัดหักเสียกควายกันไหนเสียกควายกันไหนบ้างเสียกผ้าไว้ก็กำไรห่วงมาเสียกวัวก็พิจารณาผักเก่าวัวมาหนังมาพี่ต้องเจ้าวัวกำใจพระจ้างแค่นี้ลูกอ่อนด่าวัวเก่าต่อยยงเกิดมันจะเมียวมันอ้อยเมียวมันจะมั้ยmiêu po này cười tụm giật, tôi vô cậu đây cầm cho này po ấy qua, bài ơ, bữa ham po trang lằng cái quay hàng cái cười yên nứng, cậu còn chỉ po đây là cái pha vay của cậu thằng thế đây hổm nè, căng văn mà chụp nằm này mà có mà lắc mà căng lắc tận vay mới quay mà có, pha vay man đâu, căng vănเป็นปุ่นนอกของcậu khăn pa luônมันcậuน่ะcậuด้วยเฮลพาไว้เปียวกลางคืนหนังเสียกควายมูเสียกไก่เสียกเขานั่นเจ้นอกจากว่าหางปีใหญ่เมื่อผูกนี่เจียกมาไอ้เมื่อผูกมากันกลางวันอ้วนมาจูห้างก็เจียกไอ้พอกลางวันอ้วนมาชวนใส่หนังอย่างนี้งานเอาเขียวกลางตั้งหลวงกันได้
มาหาเสียกันกลางตั้งหน่อยดูว่าสังมาก็ว่ากาคืออันตัวกายไว้อันลาเทปรเมตังสองตายกว่าอันห้าแจกชื่อนั้นก็เย้าเชียงเย้าไว้กาคือจันมาหิงสาตัวไว้พาไว้ก็เป็นปุ่นก็เย้าเมื่อไรนาวัวก็ตาหุยจ้างกวนเมื่อไรนาก็ผัวมาผัวปิดนาผักเต้นว่าไรสาเขาทันปุยเขาซ้ำขึ้นหุบชีไปตั้งตู่โหเย้าก็มันคือสันตัวไว้ปากความชูแด50เหมือนกันเที่ยงลูกก่อนเมื่อเป็นน้องใจเก่าเป็นพี่ใหญ่เมื่อ25กันวางกลางตั้งปัทลาก็อยาก50กันเชียนตั้งกากลางตั้งน้องน้องเมื่อเป็นน้องจันหางมาแน่จันกว่าตั้งหลังก็เป็นปีเกิดอันตั้งก็ได้จันชายนังกว่าตั้งหน้าสังว่ากายเมื่อตั้งหลังเป็นควายเมื่อนาสังว่ากายมาตั้งหน้าเป็นควายเก่า25เหมือนกันเย้าชีชาฉันในปีเอาอลังการกะเอาอลังการเอาอลังกำไรกายใครกะของเพิ่นของมันเย้าฉันนี่ไอ้เมื่อน้องมาเกิดลื่นเขารู้จันหานี่มึงก็เป็นปีเขาได้จันไถหนังเขาได้จันเขาเพิ่งเกิดจ้ามึงดูว่าสังมาก็น้องใจเอากำปยกหางไก่เยียนขากลางแห่งเขาชีวิตพี่ไอ้ก็จันมันก็จันอ่ะมาเด็กไก่มาเด็กไก่เก่าเลยสังลาลาไก่ชุดตังปลังมาเสียชาอยู่จังเลยไก่เต้นว่ามันยามาเด็กไก่เจ้าเนาะไก่ไอ้เขางอยายมาจันใช้หนังก็ไม่ควายมันจะกวาดตั้งหลังรู้ใช้หนังเทียบหนาก็เลยกวาดตั้งนาก็ไม่เสียงกินควายโม่ลงไปยองนิจะตุกขะนิจะตุกขะเราก็ไม่น้องใจก็มังไว้ก็เอามือดูดตุกพัดดินมือเสียงตักพวกนี้ก็ตายดิ้นไปทั้งเดียวเลยนะหน้าผักมันก็หลอกนอกสองก็เลยสีส้มก็แตกสีเวินก็ไม่เอาตายดิ้นไปรองพี่ยายมันก็เนี่ยจันเอาลมดวนนี้ก็จุดเติมมาจันเอาลมดวนนี่แหละมีก็จุดตั้งกัวน้องจันไว้ก็ไม่ควายก็เนี่ยช่วงอะไรมุ้งมันก็เสือขาขึ้นยองผูกมดพี่ยายได้ก็คืนไม่น้องใจหูตัวตื่นมาแล้วเมื่อรับสิงมาก็เมื่อรับสิงก็รับสิงก็ไม่ได้เมื่อขาจิกันมันเด็ดตัวกว่าเปลือกอ้วกพัดแล้วดึงตัวกว่าก็ไม่ผึ่งตื่นมาในเมื่อรับสิงยองเพื่อนเป็นพี่น้องกันเพื่อนหักกันเนาะทุกทหารปีน้องในเจ็บช้างก็จึงกำได้ชิมโยจิ๋วอะไรตั้งโหเสียมากขึ้นหุบชีไปตั้งตัวช้ำป้อมปันเกาเฮดเจ็บยามาเจ็บพาไปกันก็ย้ายสัมพิษเจอสัมอย่างเก่าเต็มกลางวันกลางคืนหูตื้นว่าเป็นของเป็นหูตื้นว่าเป็นของมันเชียงที่วันนั้นเจ็บใกล้กันช้ำปันเกาตั้งกวนชุดติเขาให้อ่ำเปี้ยมันเยอะเจ็บเนาะหายกลางตั้งเนาะลามตัวเมืองปมอ่องยองก็ช่างอัตตาปยำใจคำตกผ่านก็หนอยำป่านเมืองอยู่จอมโคจอมเลียงจำไปจำใจเจ้าลบพระจอมเส้นต่างหลวงชาเปิดปองปานแค่เชงกามมังลาจวนห้องช่วยน้องเลือดปอแดงเจ้าตกอย่างมันได้คำตามเนาะหน้าผักเขาก็ลอกสีชกเขาก็แตกเลือดโอ้น้องสอกเขาก็เลือดก็มาเจ๊กายกันก็กำไรมาเจ๊กายกันกำไรสำหันเมียนหนอนตัวว่ะแต่เอาไกลหลังมือก็ไม่อยากตัวเป็นเมียนไกลอ่ะได้เชื่อหนูได้เชื่อหนูได้เมียนหนอนตัวก็จะเรียกเอาอย่างเรียกเอาเยอะกี่เรียกไทยอย่างเมื่อไทยยอดเอาเยอะมาเดี๋ยวจ้างได้เดี๋ยวจ้างยาวกะฮักเอาไม่อ่อนปองไม่เอาเมียนไกลอ่อนตัดฉันนั่นเห็นได้กำไรเอาแสทองคือเฮินมาเอาพี่ไอ้โขทวนเอากำไรพี่ไอ้โขต่อมันนานหน่อยไอ้ไหนนาผักแล้วหรอไอ้ไหนลมพัดไอ้ไหนสีชบมึงอย่างไว้ไหนไอ้ไหนสีชบเลือดไอ้ไหนร่มช่างดินเมืองไอ้นอกสองคนเดือดไอ้ไหนไอ้ไหนร่มตอกดินเมืองไอ้ไหนเมื่อจันเงยจันไว้น่ะเนี่ยเมี่ยมเจี๊ยบเมื่อจันเงยจันไว้ก็ว้าวเนี่ยไอ้มันถึกเป็นขวางเมื่อเลยถึกเป็นขวางเก่าก้อยเนี่ยคือจะเมื่อไหนไล่รู้ว่าพี่ใหญ่เมื่อไหร่ของมันก็เลยเมียนตัวเมื่อไหร่ของก็เลยเมียนตัวปล่อยไปเลยปล่อย
ปล่อยเมื่อเดี๋ยวไปเฮ็ดช้างเขาเตะไว้เลี้ยงเมื่อเตะเลี้ยงเฮ็ดช้างเขาเลี้ยงให้มันใหญ่เพราะมันใหญ่มาเมื่อเตะเขาเตะไว้เทน่าเที่ยงกายหลวงเนี่ยมันจะเมียนก้อยว่าจังอย่างได้มันหลุดรัดความน้ำปล่อยเลยพวกเปิดหูเปิดยินมาแบบนอกใจได้เมียนมันว่ะพี่ใหญ่ได้ตัวว่ะเขาก็หาเมียอยู่เป็นขันเอาเขาเฮ็ดหัวตัวเป็นขาพี่นอกขี้หูยันว่ากันปันอุกจ่าย่ำเถียงเปี้ยงพวกอะไรลูกอะไรเมียมาเช่นหนาไรร้องผมว่าในขี้เจ๊อยู่ดูยันมาเขาได้ก็เป็นหมาทุกอันทำข่าวเช้าพวกในเมื่อว่ามันได้ดีว่าอะไรชื่ออะไรมิวหาพี่โรชูยาแต่เลยนะเตียไปเฮกูเจออยู่มาปลูกให้ละเตียพี่ใหญ่พี่ใหญ่น้องใจเตี๋ยเลี้ยงพี่น้องใจเตี๋ยเลี้ยงพี่เลยพวกเขาเจอเมื่อปล่อยเรียมปล่อยเขาฟันปล่อยหูมื่อตีเลี้ยงอะไรอ่ะเขาตีเลี้ยงเชียงไก่หลวงเลยพอเมื่อตีเลี้ยงเมียนควายไม่อยากอยู่ด้วยเขาว้าเมื่อกลับไกลไปดึกเมื่อก่อนหลวงพ่อก็ว่าปีเก่าก่อนหลวงพ่อเมื่อวานน้องเมื่อมีก็กำหนูยักกินเมื่อเขามีเมื่อหลวงไม่ยักกินเขาว่าเลยเพราะมันกว่าเขาดิเสียมอยู่หนักก็ได้เพราะมันปล่อยก็ปล่อยเพราะมันปล่อยก็ปล่อยเพราะมันปล่อยก็ต่อยก็ไม่เยอะปล่อยปีไอ้เพราะมันปล่อยเราดักผักเช็ดต่อยหน้าผักน้องช่างตักเฉยก็ไม่ทำมาน้องก็ต้องปั่นมันต้องป่านขาต้องป่านขาเพื่อว่าคำในลึกหน้าตอนในจวนเยาลอมตัวกวนมึงไฟเวิงรับไห้เมียงเวียงแก่นปนอนกูจีลอมตัวอื่นเผอก็มีไฟใส่เมียงที่เนเวียงแหล่เปิดอีกหยอคืนนั้นได้ติดสื่อก็คาราน้องยอดยิ่งร้องยอดยิ่งกว้างเจนางว่าคอตอเจนางว่านอนโคตรอยู่ว่าหมุนชัวนอนได้ยอดได้นอนเชียงสี่คืนยอดได้นอนเจ้ากล่องพื้นยอดได้นอนเกกางเฮือนยอดได้นอนเชียงสี่คืนน้อยกว่าเพราะมันปล่อยเมียนไกลมาเพราะมันปล่อยเมียนไกลมาได้ไรเมื่อเพราะว่าเพราะมาปล่อยเมียนไกลมาได้มาอยู่เลยก็ได้กักให้กินกักให้อยู่เดี๋ยวมาว่าคำไรต่ำก้อนน้ำไรเจ๊กผู้เด็กไปเจ๊กคอยเป็นแต่วันเมื่อหาบนั่นเยอะเพราะว่าพอมาอยู่เลยก็เต็มเลยครับเลยเฮ็ดนักนะเพราะเขากินเขาไม่ได้กินพักเพราะกำปีไม่ได้กินนั่นเยอะเมื่อว่าการแรกการก็ได้เพราะมันก็ไม่แง่ผักเชียงกั้มนะเพราะอ่างเหียมอย่างน้องใจเดียนเฮือนกว่าพี่ยอกั้มอะไรกั้มไหนพิงเมื่อไก่หยาบไปดิ้งขึ้นมาเขาก่อนเจอพี่ใหญ่เมื่อก่อนเจอน้องเขาเมื่อมีก็กำกับย้อนกินเมื่อเขามีก็มั่งหลุมไม่ย้อนกินเขาอะไรมาเมื่อได้มินกาตูก็ให้ขูน้ำเมื่อแวะอันเขาเต้เขาได้ตั้งพาไว้ไล่ควายงานหลวงวัวกูหนึ่งกูเมียวชื่อใบปันเขาเต้ได้ว้าละไอกาละไอเงือเพื่อนจะมาปล่อยมินควายก็มาปล่อยถ้าจะมาปล่อยไปอยู่ด้วยเขาก็ดิวนางเขาเต้นะว่าย่อยมาในยังไงวังไอหรือความมาในย้ายหรือความเห็นอะไรมันมีมาเมื่อหมักมันมาในวาการเกาปีจวนอ้ามไว้ไอเงือว้าบ้ากก็กว่าไรย่อกำเนิดเพราะว่าเห็นนั้นย่อสีขะมันใจลูกเด้อนอกใจมันก่อนนอกใจก็เอาตั้งหมกไม่อันหมกไม่อ่อนนั่นนะอันฉันเน้นก้านเฉิดท้องให้ทอยกวางจ้าบุญหนุ่ยเรียกว่าจอมจิ๋วเวียงกำได้ปืนนอนมัวเดียวนะมาได้มีหน้าถามมีหน้าถามหามีถามจอมการเลยใจกินเลยใจก่อนนี้ไว้การปืนไปนอนก็ปืนหันมอปีปักถูหูชัวกูอารองขึ้นกับนอนเฮินเขาชีพักถูปืนแล้วหลังกึ่งกลางก็เรามีอยู่อันกี้อยู่ก็เรามีมาเฮเดเขาวกแววพอปันลงกะชิงอันร้องก่อนใจให้ลงกะเนาะลาพ่อก็มันทองยาวลาพ่อก็มันทองยาวก็มันให้พ่อแม่ต่างสองตายไว้ลูกกะใจขานให้เสือยาวอ่ำจังนอนเอินเผอจำนอยาพองผักโจคือจางนอตุกะคงกลางไปจันอาขานอาเจอบ่มีเผอที่ว่านอนเฮินกางขึ้นหลงลางเนี่ยไปจอมศินกลางใส่ตังเหมือนจังไผ่หางน่ะเจออ่ำจังนอนเฮินเผอจำอุ้ย
บ่แม่ตายสิบ่มีเผาลูล้อมยิงตัวก็ตุกข้าลูกใจไปไว้หันบ่มีสองป้าซัวก็ชื่อว่าหายบ่มีตายเยอะชิงคันธาน่าเจอคำใจข้ามาลูกตามไปบ่มีตายลูกใจไปยังต่อเมาสานอนคุกจะลาเทเกจูปลมเฮตังสองตีนมองแด่ลูกเจ้าจ่าป่าคุกจะได้มาตาปิตาโอ้ปอเก่าตายเมียเก่าตายเหรอ คุกจะไหลว่าคุกจะไหลอ่ะปอปอจึงปอปั๊มลูกมาตัวลูกใจไปเมียเปี้ยเจียวตายเตี้ยมลูกมาโจลูกใจเตี้ยมลูกมาตัวลูกใจไปเลื่อนกลางขึ้นโลเปลี่ยนตานหน้าพี่ยายเอาให้ค่อนต่อยหวยหรือจะตังขึ้นลูกใจไปเลื่อนคุกจะเลยโปรเมตังสองไว้อะโอ้ไว้มีเฮือนก่อนได้อยู่มีกลุ่มได้นอนก็นอนทุกข้าคานใจกลางใดก็ได้กินข้าวกล่อมกินยายก็โอ้เป็นหมึกนายให้ลงกว่าดังซานวุ่นกะไก่หนาก็กะไม่ปุ่นเวียงยากะแถววันนั้นก็ไม่มือเดียวผ้ามาปากเพื่อมือเดียวผ้าปากมากลางหาวชาวเขามีห้ามมีไม้มีเฮือนเขาก็ลงต่ำเข่าก็ไม่มันเจ้าก็กับแถวเย้าอยู่เนื้อเจกาวันจู้ไหวกว่าไหวขึ้นก็ไม่ว่าก่อนจะไก่เฮ็ดสังเขาไม่ได้กินข้าวนอที่ว่ากะกินจังเลี้ยงกายเปื่อนเนี่ยก็กับมืดเผอที่ว่าก็เช่นกะกินจังเลี้ยงวัวเปื่อนเรากับมืดเผอตาหนังในก้อยกวนตาหนังในก้อยกวนเขาไม่ได้กินข้าวในเกาตีหือนอ ที่ว่ากะกินจังตำข้าวก็สำเนียงมึงก็หาเลี้ยงมาไหนก้อยกะเกาตีถอนสิงโคกเปื่อนกวนว่าเป็นคู่วางโคกสาวเตียนปืนตู้เฮียงเต้จวนจอยเอาคำจ้วมว่าเป็นเสื้อนายเท่านมยานเต้เฮียงพวกนำเต้พวกกะจอยเขาเต้เขาจ้วมพวกถอนสิงโคกมันก็อันตวงอยู่ต้องขึ้นซักในห้องจวนจอยก้อมจ้วมเขาชื่อในเต้วันนี้ว่าเฮ้คำจ้วมเขาตื้อเฮียงหนาฮึแต่ชื่อหัววานกำไรฉันไม่ผูกเกี่ยขันได้เกี่ยผูมีวะเท้าก็ขาเท้าอ่ะเจ้าผมมันลูกเสียบให้เขามีทอมโกลงอ่ะตามเขาก็ไม่ไปห้องเอา3หัวจู้โคกเสียงตอกมอโตกว่ะนายมาเหยียบหางโคกได้ไหมโตโคกโคกโตโคกโคกกำตึกหางก็ตึกกำตึกก่อมตึกสมบัติไอ้ตุ๊กตาก็หวังเขากว่าก็เดี๋ยวก็ไม่เขาในสิงก้อนในอ่ะเท่าอันนี้ไม่สิงโคกก็ แต่มาลอยป้าเฮ้ยยังอ่ะป้าข้าใจป้าตอนได้โจมป้าโจมเมื่อป้าช่วยได้โจมมาหลานเอาข้าวผงเยอะเป็นข้าวสารแหลมโจมกุ้งเงยไปช่วยได้มันก็กัดช่วยแต่ก็ไม่ขามันปวดใจอยู่ตั้งหรือนายขาหรือเอ็นคือหยิบตั้งหางตั้งตึกตกกระลงไหมชิงทองก็เสียแพ้เขานั่งในหลุดมอยางต้อยเงื่อนถอนเสียงโคกมีอย่างนายทำมาได้เสียงโคกมึงจ้าหน่ะเฮ้ใกล้ๆควันหนังนอนอิ่มแล้วเดี๋ยวมันเฮียงมากกว่ากำในเข้าขายเยาว์น่ะนายก็พัดอกแช่ยักไปนะร้องหนังตอกซอกก็ไม่นายก็เลยทำลืมถามอ่ะว่าจะหลานหลานเขามาเอาเขาปึกว่าเป็นเขาฉานเยาว์พอ2-3 หูที่มือมาชูเก่ามือไก่เก่ากำเลยถามเขาเก่ากำเลยถามหลานเขาอยู่กันหลานเขาเป็นลูกเผออยากจะได้จานใช้เสียเหตุป้นน้ำกองเงินเจ้าคือตื่นเป็นสางอ่ะสิงโคสับป่องนาป่องเรามือลูกกวนผ่านหลานได้ดูแล้วอยากเป็นหน้าตาเป็นลูกกวนนี้หลานเขาในลูกกะเลยมาหลากะเลยเต้ามาจอยปาเท่าไรสับปะยอกเขาเป็นตั้งครึ่งปีหลานเขาอยู่กะเลยหลานเขาอยู่อันเผอตั้งนั้นก็เป็นแต่หน้าเชื่อนกว่าพี่กูนอนกว่าป้าอยากเป็นหน้าหลานเขาก็ทำหนึ่งหนังแตกเลือดไว้ฉีดซบหลานเขากวางป้างไอ้จ้องเสียงอีสังหลานนั่นป้าป้าข้าหลานเขาอยู่วันตั้งห่องป้นอยู่วันตั้งห่องหย่องเลยมาหาหลานใจข้าป้า5 ปีน้องอยู่ด้วยกันคาติลาดปันเป้าเงาต่อไปปันโต้ไฮคอหน้าป้าหลานหน้าคาติลาดได้ป้าป้า ลาได้ป้าก็ให้ถอนก้ามหลานเขาไหนเอาว่าเฮ้ยเรมาได้5 ปีน้องอยู่ด้วยกันไหว้ปมเมียวตายแหละชื่อไว้ปันพ่อไว้ร้ายลงผืนหนึ่งกลางวันช่ำอย่างคากะเขินช่ำอย่างปีไหนข้าสิพระก็ปันหลานนั่นพี่ยายเขาก็เจียดกำเดียวใครเอาอัลโดไหวหนอพี่ยายจะโกดนั่นป่าวะพี่ยายจะโกดพี่ยายจะโกดอันพี่ยายจะกวนหูขาอันตูแต้มโกดขานั่นว่าชื่อแชทตั้งขึ้นใครเอาอันขาหลานก้อยอ่อนนอนพวกโคตรต่อยก้อยขาขาหลานใจเต้มโกดก้อยถูกดกองมองจมูกพี่ไผ่ค่ะป้าป้าจะป้า
ก็น้องได้ใจกดตัวกดมือหนังหลานเขาโคตรพี่แพ้เลยนวลมกนั่นหนึ่งน่ะใจเอ้ยเช่นในเรื่องเปรียบกันฮะใจคาสามีเทียงมิวขาปันโมได้ซ้ำอย่างคาตังโหว่าตั้งกวนซ้ำเด่นปีเพราะมันขี้เด่นเกิดลูกอ่อนเพราะเกิดตั้งมันเพราะเกิดตั้งหลังสมับเปลี่ยนโวมันเพราะเกิดตั้งนาสมับเปลี่ยนโวขาก็เลยเรียกกูวันกูไว้ในขาปลามันจะชนจับมันหนึ่งป่ามันจะชนจับมันหนึ่งป่าก็ถ่อมร้านก็ว่าในเปียเจ๋กดปีใจเปียเจ๋กดหลานเช่นนั้นก็เห็นกับฮันในหนอมันก้าขาในปลาย้อนมาในเจ๋กใกล้กันมาแจกใกล้กันเปียจันตั้งนาคาหวังตั้งหลังขำเปียเฮาแดคาได้มิ้นใกล้หันจับมือตัวหนึ่งคาก่อเรียกว่าเนื้อหมกไม่เรียกเขาว่าเป็นเครือปู่เครือปอเครือเหมียวอยู่จังเพปันคาก็อันเรียกเจ้าไหนเด็กเปียแล้วสัมไข่ปันคาเรียกเลยจองว่าเจ้าคาปล่อยข้ามปล่อยค่อนปล่อยปันก็โหคาไปมาเพียวันเปล่าเขาในใครยิงปลาป่าที่ไหนห้าที่ไหนก้อยกับหลานมาจอยปลาในเตี๋ยวเขาชุกว่าเตี๋ยวเขาสารหลานหลานพวกเขาชุกได้หูตังหวานพวกเขาสารได้คัดหลานเด่นอยู่ได้กับบ้ากับมากับหุงกะเลยขลาป้าข้ามีมอมมีไหขาคันหลานได้อยู่ปอดไก่อยู่ตั้งห่วงเวียงบนคันเนป้าก้อยกับป้อเปล่าหักในก็ปั่นเขาชุกออกคาราป้อเปล่าใครปั่นเขาสารขลานทั้งเจียนใจอย่าบอกค่ะลุงสุดสะพายเขามันซุ่มหูเพราะว่ามันสู้ในกอลานจะได้กินหนุ่มชุกกอลานป้าเอาหน้าก็กาปลาเมื่อไว้เขาชาหนึ่งกว่าโจมคาคาเดเปอร์อะไรปลาหนังตารางอะไม่ขึ้นเงินมาหรอเข้าไปชุกที่ไหนไปชุกเที่ยงอะไรอันชุกล่ะให้มันขึ้นเที่ยงอะไรให้มันขึ้นล่ะพื้นมันน้ำพอให้มันขึ้นก็ป้าพื้นมันน้ำนั่นยังน่ะลูกจะพายเขาเตรียมแก้มเสียชุกได้ยังสูบเปี้ยมองเขาชุกไอ้นายเท่าตาลูกก็ไปต้องใหม่นั่นเนี่ยทำต้องไม่ก็เปิ้นใครกินหน่อชูชึกได้หลายชูไหนใครกินอ่ะเปิ้นเอาขึ้นไม้ห่างละเป็ดเขานั่นชอบในห้องนั่นมักปึกมักกางไว้ห่างนั่นเที่ยวตัวบ่ได้ยึงมาโยกาปลาหลังมาในเจ๊พ่อกาสามหูในเจ๊ชูมักปึกมักกางพวกกำกับจะหยิบหางย่ำตีนช่วมกำในสมบัติอ้อมรอมแมวสมบัติขามาสอดเยี่ยวจอดเยี่ยวจี้เอาขึ้นมาเนี่ยที่เด็ดเป็นมีแห้งแหละนั่นไงเขามีก้นจ่อยยึงได้ก้นจ่อยเสียนั่นไงได้เลยชูใครรู้ก้นจ่อยอยู่กันเลยให้ก็ตายช่วยไม่อยู่ว่าทั้งของพวกมันมาจ่อยเขาตั้งดักเนอะไอ้ชูใครรู้มันเป็นลูกเพลางว่ะนี่ก้นผาว่ะเขาได้ดักไอ้ชูไรข้าพี่น้องเจ็ดกันว่าชูใครรู้พาไปก็ชาวบ้านเหนียงน้องห่มกลางวันว่ะคุณใหญ่เขาชาวบ้านกลางคำว่ะที่ว่าปันวัวก็ป้อนหัวว่าเป็นป้อนน่วงว่ะป้อนต้องต่อป้อนกูว่าเป็นป้อนปีว่ะที่ว่ามาเจ็ดใกล้กันก็ป้อนหัวสมัครเป็นปีไอว่ะที่ว่าเป็นป้อนตั้งหลังสมัครเป็นป้อนน่วงว่ะข้าพี่น้องกันปัดกันคำว่าแด่ก็ในน้องใจในเลยเมียนควายแด่ก็ในใจในจูแด่ก็ในตื่นน้องใจป่วยน้องใจสั่มป่วยแด่สมัครควัดจ่อยปันหัวน้องใจมาแด่ก็ในน้องใจมันขำแด่ป้ายมาสิวันเขามาทั้งคืนว่าชูให้รู้ไปมาชูว่าอันไหนแต่ก็จะไหนนายบ่มแต่ก็ห่วมจะลูกอ่อนในมันคือว่าอย่าว่าอยากบ้องไก่เจ้าเป็นผักหลงดักยิงไข่ไก่เป็นคนไห่มาแนงป่าโย่ทำหัวยืงทำได้ก้อยสุเรมันบาดอันเขาหนามไก่เขาจะทำหมวกไข่เจ้าไหนก้อยยืงมันใกล้ว่าอย่าว่าอยากสุขโยลูกอ่อนในลูกวัวก็หายลูกไก่ก็ใกล้รวดเลยมันหัดมือขึ้นเนี่ยมันใกล้ปลายของมันเลยสุขโยทำหัวคือว่าเขาใกล้เลยสุถามก้อยสุดามีหลายนั่นมีตารางเลยพ่อมันขึ้นมาเนี่ยกระโมถามเขาตัวหน้าตัวจากวนเนี่ยเขาโห่สุใครโห่เขาได้ห้องมาบันสุไรเขียวๆซะน่ะร้านน่ะร้านขึ้นมาให้ร้านว่าลุงสุแคนหน้าร้านเขาว่าลุงสุในตั้งหูตั้งรักนำหนาวว่าก็ได้หันหน้าร้านในรักกับมันหูว่าแยกกับมันหูเงือกับมันหูว่าขึ้นเฮือนมากับนายป้องขึ้นมาก็แบบมันหนังหิมเสาเองงามมาตักกับสมบัติปลาลงเอาเขามีปลาเขาอยู่ดีกินวันแชมป์เข่าตั้งสองเจ้าสองป้าสองปู่สองนายขนอปลานอลงนอนายก่อมตอดผงก่อมตอดขี้หนุดตอกขวาเพได้ก็เป็นหนุดอันขอบขวาหนุดมาอยากกำเปียกเมียงว่ายืนไหนมีหวังผัวชื่อชุ่มจอบเพื่อนถามเขาหรือไงเขาตึกเจียนจ้านายเขาตึกเจียนจ้ามูเจ้าจ้าสางเปิดถามมาบอกเอ็มเร็วดอเคยอยู่ดีกินหวานไปหือเจ้าอยู่ดีกินหวานไอ้หลานนี่มันจันโมลาดตัวไหนกว่า
ลูกอันกันนายก้อยอาสักเก่าขบก้อยหมอกเก่าขบ10 ปีก้อยเฮียอะไรความดีเป็นนายมันเป็นหมอการน้ำผึ้งน้ำอ้อยเฮียมันเป็นหมอลาดเฮียมันเป็นหมอว่าก็เยียบไปน้ำมันเลยก็เจนจ้าซุ่มถามมันเต้ด่ามันหมดแล้วไอ้หิแดงหมดมานั่นไอ้นายเฮียเนี่ยมันหมอว่าจังไหนก้าวก่อนขึ้นปลาหลังมามืออุมีเอาไปตายป้อพี่น้องแขกก็มาขายคืนมาในมาวันนั้นทั้งอุมีเขาใกล้ๆค่ะยังมีสุฮะนายใจความดีไอ้นายมาความดีอยู่ดีอยู่ลุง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 ป้าสุ่มว่าล่ะก็ได้ว่าคือก็เขาหวังเยอะเยอะอยู่ดีกินหวานหนูหลานเขาก็อยู่ดีอยู่นอเขาที่ว่าอยู่ดีเนี่ยก็จริงแล้วอยู่ใกล้เฮินที่ว่าอยู่ดีเนี่ยก็จริงสั่นหนาวข้าก็จริงมาเผียวกันในใครเอาตุ๊กข้าเด็ดตุ๊กข้าวข้าป้าลุงดูมามันหมอสายสวยอย่างไหนเราย่ำหมอว่าเจ้าไหนแต่นี่ย่าต้นหันอยู่ไหนเฮ็ดเขาแล้วเผียวมาบ้านเขาเนี่ยด่าอายเผียวมาค่ะอยู่บ้านใดก่อนอยู่บ้านห้องค่ะอยู่บ้านห้องไม่หยองเลยมาฮะหยองค่ะน้ำมันน่ะเป็นห้อยคว้าน้ำห้อยสังนั่นขันลมพัดกลางตั้งค่ะชบปั้นเฮียเนี่ยมันเกิดละฮาปีน้องเจียกายกันแดข้าจันตั้งหางในลมพัดกลางตั้งแหลงใจค่ะใครเลี้ยงเงาดูเฮ็ดอยู่ก่อนหน่อยผ้าไว้ห้ามอย่างผ้าไว้กันปูนคำเป็นบางตั้งเพราะกลางคำเป็นห้างปีกลางวันเป็นห้างน่องมาเจียกวัวกันก็ตั้งหูเป็นห้างขาปากนเป็นห้างปีมาเจียกายช้ำตั้งกวนเป็นห้างขาตั้งหน้าเป็นห้างปีเช่นใดเดี๋ยวมันเปี้ยงกับเปี้ยงขึ้นเดียคาไรมินใกล้อ่อนตูงปียช้ำขี้เจี๊ยตาเดียปียช้ำเจ้าข่าวปล่อยเป็ดข้ามปล่อยเอาข้อนปล่อยหัวคาเทียงในดึกแคทกระทางขึ้นคาในมีเจอมีเต้นตุกข้าจ่าเดียค่ะปวดหลวงอยู่ว่าเมื่อเป็นก้นจินเปลี่ยนแคนดินย้อนล้วนหมอกสูในเจ้พวกเขาให้เขาชวนเบิ้นใกล้กับย่าให้ย่าชวนนั้นก็หันชี้นั้นกวนเบิ้นก็เอาดินทุกเอาดินทุกเยี่ยวสารโคเบิ้นเจ้เบิ้นดื้อกูมีดื้อจะห้าอันเชื่ออันย่านต่อเจ้นั่นแจ่มเจอค่ะอันจินก็อันตรงจินเปลี่ยนแขนหย่อนเจ้าค่ะจินก็เปลี่ยนแขนก็หย่อนขย่าก้อยกับก้นเอาคันในป้อจินเปลี่ยนแขนหย่อนเป็นเต่าไอ้ค่ะปอลุงก็ดูนายสำคุกจะเลยจี้ไว้เมื่อว่าอันจินเปลี่ยนแขนหย่อนอันจ้างกิ้งลงก่อนมีเต่าไว้มาเจ้ามาพอเมื่อหมอละแต่น่าอยู่โดยให้อยู่โดยให้ปั้มอยู่โดยให้เจ้เมื่อหมอละแต่มวยมออีดูใจเมื่อมาอยู่โดยให้ดีหูนายช่วยย่ำไปว่าเขาว่าใครหวานตางจังนั้นช่วยลูกจ้าอยู่โดยให้ก้อยกายอยู่รวยเต้ดีอยู่ค่ะเจ้าลุงเจ้าป่าอยู่เหนือในคาลันป้อยามก้อยกาเพื่อในกลางหนาคาลันป้อยามบ่มียามเลยไม่งามหาโหกรักเฮ็ดชุบเอากับเจ้าแหล่หางโหกเก่าเมื่อไอ้บ่มั่มมือเดือนหลวงเด้บ่มั่มสูงเดือนอย่างเด้เฮืออย่างเฮือนลงคำสงคำบ่มือค่ะเฮ็ดชุบออกเฮ็ดชุบออกกับเจ้าแหล่หางโหกเก่ายาวค่าสิ่งเพื่อเฮือนทอยกันในหม้ออยู่ในวางโหกของในเฮ็ดชุบมาค่ะย่ำยามค่ะไม่งามโหรักป้อป้าก็อยากเอาดีไก่ปีก็ดีนี้เมื่อไก่กว่าในสวนเมื่อมุงคางว่ะอย่าไม่ใจสามโมมุงป้ากลางป้าพายเด้ว่าวายบ่ยังโมเฮินก็เหลียวนางไอ้ย่างเป็นสังโมย่าค่าสิ่งพื้นจอมหมกค่ะปอลุงเอาเฮ็ดกันที่นั่นได้ดีค่ะนายผ้าปอกของมีหลายเถอะเนี่ยบอกไอ้ผากันดูดิตำตาชิงกูไล่ตันตัวได้ฮะเรากลุ่มตัวไอ้หลานก็ยังก็คือที่ก่อนตัวมั้งก็หลักเอาผ้าปอกกันกัดเตะชิงหน่อยยะถ้าชาถิ่งพื้นมันงามๆเลยของไก่เฮ็ดชุบกับใจหนาหลายหางโหมันเจ๊ก็ไม่ป้าจำได้ว่าย่อเนี่ยก็อันร้องกันนอนในชุบอ่อนก็ไม่เด็กพอมึงยังมาดองมังซาต่ำเขาลอยนายเย้างามสีชาพอกินเขาเย้าลองซ้ำเป้ามิ้นกว่าหาเลี้ยงนั่นเลยนะหุ่ยรวยตัวพอกินเขาไหนเย้าเป้าตั้งหัวควายอ่อนมันจะกว่าถึงก็ไม่กับป้าดินเกียงเอามิ้นหวานถอกตกป๊อกหีบด้วยต่างวันพอกลางวันตกมาเงียบเอาเสวกเสท้องขึ้นมาเปียกพอมือยังมาต่ำเข้าใจนายเปียกน้ำต่ำเข้าใจนายพอกินข้าวเหนียวมากกว่า
แต่เด็กที่บนนั้นคือมันหายหยาบซ้ำสองไปเนื้อกลับนะล้อมเต้แต่ล้อม2 ปีความเยอะ3 ปีความเยอะ4 ปีความเยอะแต่เลี้ยงได้5 ปีความเยอะได้6 ปีก็ไปเยอะได้7 ปีก็ไปเยอะได้8 ปีก็ไปเยอะเลี้ยงได้9 ปีก็ไปเยอะอาชาก็ได้18 ดองผมเลี้ยงนิ่นไกวมาหนูเดียไม่สวากามในมุนจวมตักผู้กองมูจุงหาเจ็ดจ่าอุลังซ้ำจีไข่คือนางเช็ดจ่าวะอาสากอันวางเจ้าระยะ18 หยิบเขาเต้นอาวามานยากรรมในที่ได้คือลูกคือเมที่ได้ขึ้นไข่คือลูกคือเมนายเด้หวานตั้งตกนานหวานตั้งตกนานสำเนียไว้ทุกตาซองก็ปวกอยู่อาซาอีกมากขลำว่าเฮินหมองเฮินสุมุงตองซองขาผัวมีมาดูยิ่งอ่อนก้อนหนึ่งตัวกอมผมมาลำยาวปงลงมาเพียวตินหือกินลาปายอ่อนต่าง2 หักที่หักว่าก้อยกามโปไก่เฮินาเขาสักเคพี่เจกำขึ้นกวางโอกตัวเฮินตุกตาในวินมีวันตุเฮินสักเคโปไก่กันในก็อยู่เลยตั้งตุกาจาริยาในคำวันเคือนอันผ่านก็ตอนมีเงินขี้ตุกตาขานะตุกตาตั้งตุกเฮินที่สักเคหลงวันตั้งตุกคนก็ไรสามีมาหลุดเงินก็อาสาอะไรอาสาหลุดเงินใน5 ปีอุ้งตายอาสาอะไรมา6 ปีเนียงซ้ำตายผมจังให้หือกันได้ที่สักเทกันได้สักเทซ้ำแบบมีลูกมีด่างซ้ำแบบมีลูกเจ้าลูกสวยอันนี้ไปมีขาใจในเฮือนโหสบางนาสักเทวะนาสักเทซุ่มกว่าเอามาลูกตุ๊กตาละเอามาเลี้ยงไว้เลี้ยงก็จังเหย่ารู้หม้อเอามาไว้กับสิ่งเรียกเขาเฮ็ดควักอ่อนให้คือมาอยู่สิ่งเรียกเขาเอามาป้องอย่ามากาสูงมาเด้เจ้าอีนายการเฮือนการเยี่ยสอนมันหมอนายสักเทก็จ่องกว่าฟ้องเอามาก็ไม่น่านะพอสักเทสูว่าเมื่ออยู่สี่เขาห้องว่าป่ามาได้รู้เลยว่าเขาปุ่มนี้เรียกสักเทปเรียกสักเทเมื่อดูเรียกเขาเลยมาได้ป่าโจเอาผ่าหนอนมาก็ไม่ไม่ควักก่อนเฮ็ดสิ่งอันนี้เฮ็ดเข้มมันก็สี่เขามีพักถูหูโซ่เห็นก็กังเปลี่ยนมุ่นก็นางก็มาอยู่กันนั่นชื่อว่านางตุ๊กตาในที่สักเทขาสมาตาวันชื่อว่านางสมาธิวิทยาวะจริงก็นาสติสมาธิวิทยาวะใหญ่มาว่าเมื่อมาได้6 ปีน่ะ7 ปี8 ปี9 ปี10 ปี11 12 13 14ไม้หอง15 16ไม้หองกำไรอกก็มีเขาไม้กำไรพระก็ใครเอาพระก็ใครเกียกไม้เอาน่ะผมว่าผ่านเลยผ่านก็มันงานก็งานเดาก็มันเดาเจ็ดก็มันเล็ดเช็ดก็มันเช็ดเสียวก็มันเสียวเอวก็มันเอวมึกตานางก็มึกใส่นางก็มึกก้นเกี่ยวกันเด่นน้ำไม่จ้างเขาก็การหน้ามาอุบฟ้ามาเก้าเผาก็ในก้นน้ำเก้าก้นเลยน่ะนางในเตวนจะเนยใจเนยข้อก็เปิดนางสติสมาธิวิทยาว่าคนใจในบางก็เขามาเก้าใครเขาไอ้ปืนเด็กเขาเก้าไว้มาก็เขามาเก้าคำชื่อเขากาหือนอเขาใครเฮ็ดเปลี่ยนใครเฮ็ดเขียนเปลี่ยนจ้าไว้เขาว่าเต้าอยู่แจ้งเยกำไว้โจมานางชีโจมีนางเยวไว้อันจะว่าเพิ่นใครเพียวเมื่อไปดูเปลี่ยนนี่เพิ่นก่อนใจมือเดียวแต้มทางถักศอกสักเจ้คนใจในรอการเจ้กำอุบยาวกำเก้ายาวถูกใจเก่าก็ว่าในหน้าเป็นสติวิทยาเฉยๆได้เปิ้นหลัดการโกนเด็กก็ขวยเปิ้นใครเฮ็ดโผหน้าก็น้ำเอาเปิ้นอยู่ใกล้กินใกล้สิ่งเยเขาปิ้งพักตูซ้อมหมอเสกบอกแลกแต่เดียวเลยจ้าห่างก็ห่างลีจ้าเล่าก็เล่าจ้าอาสักมา17 ปีเมืองกำไรพอได้มา17 ปีมาก็ได้ซ้ำออกจากใครกินพักจัดเก่าพักจัดเก่าในเจี้ยงหือเลยไงเมื่อเขาเป็นก้นผานั่นก็ได้กินพักกีนากับน้ำพีดได้กินพักดอกกับน้ำพีดโจมาเฮ็ดลูกเลี้ยงสักเช่เนี่ยอัญญาเฉปอัญญาเฉเผาพักจัดเก่าเมื่อเป็นก้นผานั่นอะไรกินเนี่ยออกจากใครกินไหนวันไหนเนี่ยจ่องเยอะนาข้างนายสักเช่สีว่าคาเดกาพักกีนาพักดอกค่ะพะเมโปมือเดียวในค่ะก็ใครกินพักหวานเฮาพักก้นผาเฮามือกูปลอกนั่นพักดอกพักกีนาอ่อนค่ะกามากินนะพักเผือกพักมันเขาเลยเต้ผมมีเขียบหมูสีผมมีนัวเนื้อไก่เนื้อเปี้ยเต็มทาพี่ดองพักน้ำพริกพักดอกเต็มออกจากเฮ้ยปอกเขาสักเช่เนี่ยมักที่นั้นđó này สามารถกินก้อยมือเลย
ป้าตั้งซาไว้อันเอาใครก่อนจะอันเอากินเครื่องใช้กินแจ๊บปลาตัดอันนี้เกินกว่าหัวก็ไม่นึ่งตั้งชิ้นของอันนี้กว่าชิลับจับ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 หัวไม่ได้มาก่อยก่หญ้าไอเดียงมินควายกันได้หญ้าไอเดียงมินควายไอเดียงมินควายก็กูไปไหนป้องกว่าเพียวไอเดียงมินควายมามันเนาะเวเดนาเวเดนาเวเดนาใหญ่มาจ้องจ้างเลยทีเยอะขายอย่างข้าเด้งควายเด้งควายเด้งควายเพราะว่าเด้งควายเนี่ยก็นั่งตัวจอกแล้วก็มีหอกงอกด้วยก็แล้วก็จึงมีหิงตัวแต่ไม่เพียงเพื่อกินก็แล้วก็จึงมีวัวมีควายจึงมันตัวจะกลางตั้งจึงว่าเด้งควายเห็นปะสมังยางมาแข่งวะอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อกำกายเอาปีนึงบุรุษสิสุปัตตวัดเขาป่าหัวกับมันหายาบนะเวรนางก็ตั้งยุ่มตั้งโขไอเต็มว่าก็โขกลุ่มเต้ยควายจนเสียงเต้าที่ก็นางป้วนควายก็ไม่กัดเจี๊ยบพักที่นานออกม่านมาอย่ากัดเจี๊ยบพักหนอกเหมือนออกอันหนุ่มๆเข้มๆนี่จำต้องเตนางอย่างก็ในนางได้เอาเปลี่ยนใจจับไปแต่ก็ไม่นานหรอกปีนี้สังขารไปจำไปย่อก้อนมาเลยเขียนคอยเอาเขียนใจก็ไม่ได้เขาได้ไปคู่ไว้นางได้ใจรู้ดีเห็นไอเลี้ยงใกล้กลางตาหางเปลี่ยนมาถูกใจมันก็ไม่ได้เฮ็ดความมันโม่พองสองเคาะกระชือในนานนั่นวะเสียงห้องความมันว่าหือแด่นี่วะจำปูตองคางจำปูตองต่างเรื่องคางทุ่งเมืองในมันเตะแขนซ้ำแง่นี่วะน้องละร้องต่อนอคุณจะร้องนอร้องต่อนอคุณจะร้องเรื่องไก่กลางเต็มต่างล้านจึงมามีตัวจึงกุ้มกวักหวยแค่นั้นไปฮะนางก็ตั้งเจี๊ยบเหรียตั้งหวยพันป้วนจับมันอยู่กำไรมันก็ว่าพวกเก่ามือเก่าตีย้อนตัวควายมันกายเนี่ยต้นหันเหตุปอกควายเดี๋ยวงอกตัวจอมถึงจอมคือดีกว่าช่วยตั้งจริงๆเนี่ยต้นหูควายอีสังเกตนั้นวันนางก็มาก็ได้พักดอกที่น่าได้มาเป็นชาจีเปิ้นเจ้าหนาวรู้ก็ไม่ยังถึงแคบตีนโม่มากก็ไม่เสียแจ๊บจงตีแยบเสียแจ๊บจงตีแยบเสียแจ๊บจงตีแยบเลยมาสลับจับจงตีอักสลับจับจงตีอักลงมาก็ถึงแคบตีนโม่ไหมอ๋อมันเป็นแคบตีนแจ๊บประจานยอกรู้ปืนมันกว่าสลับจับจงตีอักสลับจับจงตีอักลงมาผมไม่เวรน้องกายเปียวเขามีราคาพี่มีกลางตั้งไหนเหรอกลางตั้งว่าจึงหันโต้ขลาปีจึงมีหอกขังขลาแกจุ่มมีหอกปีผมจังงอหูกันไงอ่ะหูมันหายเข้าใครย้อนเติมเลยค่ะปีไรกาย้อนเติมอะไรอยู่อย่าปีมาไปเด้อมาลอยนี่ตีดินเก่งๆนะอย่าปีมาเหยียบเย็นเก่งๆนะมาอยู่หินตัวเลยนางก็มาก็มาชุดมานั่งกันพี่ดีเนี่ยกว่ามีราคานี่กว่านี่นางเอาตัวผู้จุติหันเป็นมีนั่นก็ได้ตัวจอมมีราคาปีนี่กว่าก็นี่ไปหันคามีละนี่จัดกันนี่จอมตัวปัดไปนางก็หันอะแต่ลำจอมนี่ไงอ้อมวดจะมีควายมวดค่ะอ้อจะควายกายหังคาปีได้กายเฮานั่นหนึ่งปีเดี้ยงเมื่อราคาเดี้ยงหลายๆวันนั่นได้เก่าปียาวตอนเด็กจ้างอย่าค้าปีจ้างอย่ากาป้อมจ้างอย่ากระกางตายเอาหนอนในก้านลงกูมันอย่าปีที่เรียกขลาปีเด็กน้ำเสียงเรียงน้ำคำน่ะนอก็ว่านอเหรอมาเนี่ยกาวพักกินน้ำมาข่าวพังดอกม้าข่าวเนื้อชาฮะแต่พังเปลี่ยนยุ่งเปลี่ยนคือไว้ละเอามือหยาบอ่ะเอามือหยาขี้เหี้ยไม่ดูไม่ล้างเขาอยู่ไม่อยากเขาหยาตวงเนี่ยห้ามใจเปียกเปียแสนว่าเพื่อนกินข้าวเท่าไหนที่กินเพื่อนกินข้าวชากินกอหลีกับน้ำพริกกอหลีสองหวานป้องมากก็หวานขนอป้อมมากก็น้ำตาผ่านโป๊ะก็มีพักดอกแล้วมันขมขยิงปีแค่นั้นพักก้นผ่านเนี่ยนั่นเนาะแต่ชูเต็มจะก้นผ่านชูจำกินนี่อย่างไรกูเป็นเท่ากินนั่นวันนั้นเขาคาก็ผ่านเหมือนกันแค่พี่เอากันเลยมาเอากันหน้าขนอพี่มึงออกกันเลยมีไหนออกไปไหมออกเราไหมออกนั้นนำออกกระชี้ต้องเจนหน้าขนอพี่ก้อยกาออกกันเลยมากกว่าปีนผู้เลยเนาะก้อยกาเมื่อเดี๋ยวนี้เจ็ดปีก็ย้อนจีนิดเนื้อก็เพื่อว่าชูว่ามันเป็นพักก้นผ่าน
ก้อยหวานเสียจ้าหวานเสียจ้าเนี่ยก็ปีย้อนขีดอีกหนึ่งปันได้ห้ามปันได้นอกอันนั้นค่ะปันได้เต้ปันได้ออกค่ะก้อยกับปันปีโยนี่มันเป็นนั้นพวกปีดูหันปีดูเอาท่าใครโย่ท่าโยตันท่าโยปีดูเอาตอนเต็มมากค่ะปีป้อฉุมมากกว่าปีดูฉุเต็มมากกว่าเสียป้อฉุมมากกว่าปีดูหังเต็มมากอะเสียก้อยกับพวกใครปันก็ปันป้อมปันจังวานาพอได้เชื่อสัมมีกาเทวกาหาเขาสำรวจลุ่มละกวายเนี่ยพวกมันใกล้เอาสำกวงไว้ไปในตองว่าย้อนกินที่สูในก้อยป้อฉุเขาก็ปันนาให้พักกำจังวาเลยเนาะแต่ก้อยกาเตียวนำเอากี่เพราะนั้นที่จีได้กำกาจีนำเอาน้องหักว่าก้อยกาพวกปันจังชาพวกสักร้อยผักคนย้อนที่เขากำเอาก่อนนะนะเจ้อ๋อย่อเอาค่าได้ปีเหรอเข้าขาปันมือในเจ้อย่าเปลี่ยนจำตาจำตังน่ะพักดอกคาน้ำในปีจื้อก่อเผียวเผียวเย็นน่ะมีดถามก่อเปียวเขาบอกเอาออกกระเหลว่าในจริงออกซ้ำต้องเต้นหน้าออกกระเหลเมาเนื้อตรงเนื้อรอกปันในขานากูปืนว้าวขาเป็นมียิ่งยอกได้ผักพักหนอกกันมือในเจ๊กูกำคือกำเยอะกับจิ๊กเจ๊มันเป็นนั้นค่ะพอปีดูเอาหันในเจ๊อย่าปีบอกจริงๆเอ้กำปีอย่าเปลี่ยนจำหย่ำจำยุ่งอย่าเปลี่ยนจำคืออย่าเปลี่ยนจำตาจำตังพักดอกคาน้ำเขาเนี่ยเอาเผียวปีดูเขาเอ็นกับเยี่ยเสียกำถูกวันก็ต้องกินวันต้องไปเปลี่ยนคาปีน้องโจมันความเสียในเด็ดปีว่าตอนตามมุจูไปกินนี่เด้แต่ที่ว่าเปียดจำตาจำตังเลยเปี่ยมเปียดกินไม่เอาแต่ที่เปียดจำตาจำตังแค่ไหนอ่ะพี่ที่กับเปียดเนื้อยุ่งกะกินเอาก็ไม่ใช่ฉันไปกาเมื่อเดี๋ยวในเต้เปียวเข่ามือเนี่ยก็พวกปีรู้เขาทานในเต้ไปอย่าพี่บ่าวเตี้ยวมาน่ะเดียน้ำปีเลี้ยวในเต้ปีดูวันนั้นเปิ่นดีว่าก้อยกาเพิ่งใกล้ว่าเป็นมันกับมันกดโตเขามือหน้าเนี่ยผมมีหนอนใส่ฟังมาเปียยากำไนเองสัมตันตัวแบบความคนไหนปีรู้เผยปีรู้เผยว่าเผยใกล้ว่าเป็นมันอันวันนั้นสัมตันตัวแบบความคนไหนไอ้ช่องเลยก็เดี๋ยวน่ะไอ้มาตำนำพี่ดูตอกกันไหมกำชิ้นเจี๊ยฉันมีหักสู้กว่าไหมไอ้นายเมื่อมามีหักสู้เนื้อในโลกจีนไอ้ข้ามีพักออกข้าพอรู้มามีผ้าไอ้ข้ามีพักกีนากำนำที่ข้าพอกินน้ำมาเอากระเหล่ามาไงเอากระเหล่ามาเอาคำพูดเขาบางทีจูเนื้อชาบนเท้าไงมั่มใส่ห้ามีห้าสู้เก่าไงใส่ข้าวก็เหม็นอายเสียดายเพื่อนเอาผมไปที่นั่นไงมาพูดได้ใช่ไหมอายก็มาจิ้มเจ๊เขาเนี่ยก้อยจิ้มก้อยหวานก้อยจิ้มก้อยหวานอ่ะก้อยจิ้มก้อยหวานเขาชุกเสียงเอาคันขึ้นมาย้อนก็ไม่มาตัดปลาข้าวสารก็ไม่มาข้าวสารเชียงคักนี่ดูยินได้หวานบ่มจากอ่ะล่างอลังกลางนวดแต่กำเหลียวมันก็โลไว้นางผมเริ่มเตะเปิ้นได้ต่อก่อนจักเสียงกันก็มุแอะรองข้าวสารกี่มาดิยองลึกก่อนลึกมาเนาก่อนเนามาก็ไม่ได้เสียงต้องมันได้เต็มจางว่าเหมือนเสียงกวางจักเสียงก็ไม่ดวงออกโผล่เมื่อเปิ้ลสิงโมทาชูกำสิงโมมาแทงต้องเตรียมผ่ายใส่ตบดวงออกโผล่ชูผมแคบตกผมชอตตรงจริงๆกำสมมัวแทงตั้งมาเตรียมดังขาชูชั่วกาเขาเมื่อยังมาลูกไรกำไนตำเขาจอยนายกินข้าวในกับเรียงมินกวายเทียอีนั่นก็เมื่อคำนั้นเรียกเขาคำมันกินความเบื่อว่ากล้ามเนี่ยคำเจอคำข้อหนาวลูกกล้ามหวานในเนี่ยไหนเขาพักหวานน่ะลูกเขาพักหวานในกินยังจางอิ่มเนี่ยกล้ามหวานในกินจางอิ่มลูกเอาเป็นเจี๊ยจิ๋มหูเจี๊ยจิ๋มตาลองหลัดลองสารในลองหักลองเปียงในหรือย่างน่ะอะไรยาสายอะไรยาในจับไหนเอาปีหีสัมปยอกอเขียนเป็นคอนางอันร้อนบ่มรับไหลกันได้อ๋อความที่คุณมังซาเจ้าปลาเด้งตู่ควายมินอ่อนความมือว่าบางเก่าแน่ที่อยากป้นเสียงที่เหลือหลอนนอนก็ยังมาเปลืองรับก็สับเจอจับเนี้ยเมื่อผู้กวนพวกเก่ากาดชุมเด็กกับหวังมันไม่อึ้งอันว่าปีดูพยาปีว่าพยก็ว่าเป็นมันอันว่านั่นเก่าจึงเจอจับเจอปั้นแก่นแหนคือเมื่อพวกคนที่เก่าหวังมันสีดอมอึ้งนึกรู้ว่าอันเมื่อพวกวันกันนางยิ่งวันที่ว่าหมอกว้าบุกเหมาจะมอก็ที่ว่าหมอกว้าบุกโปหื้นจะมอก็เปื่อนเชิญมาก็เขาไก่กาก
เปิ้นเชิญมาก็เขาไก่กว่าก็เปิ้นไก่มาก็เขาเชิญเฉยกันมาก็อย่ามีอย่าไว้จะเป็นมีหน่อยเหมือนเปิ้นกว่าป่วยเปียวกันมาก็ปีนั้นว่าดีว่าปีด้วยแบบนู้นผมว่าเพิ่นใกล้ว่าเป็นมันว่ามันทำช่องกันกันอ่ะพี่อมตั้งในตัวเนี่ยรู้เจ้าดีบ่ดีอ่ะขึ้นเดี๋ยวไว้ตัดใน3ปีเอาตั้งหึงมึงไปดันเดียงไอ้เจ้าให้ก่อนจะโคก่อนจ้างนวลก่อนรักพื้นกะพื้นคือเดียงมือเรียงมาบ่มือเรียงมามองกลางวันจริงมองกลางวันใจเองสำบางบ่มีสักทีดอกบ่มีสักทีคาเตกาเก็บพักกินนาเทียงอ้ออันมองเบาว่างรู้อันมองเบาว่างน่ะนั่นข่าวญาติเก๋น่ะครับมันดีกินค่ากาลิกาสอกตีหนุ่มค่ามือไหนกะไรเชื่อมาหรอย่อก็แม่งแคบกินม่วงกับยังไงเสียบเจ็บสองทีเรียบเสียบเจ็บสองทีเรียบเสียบเจ็บสองทีเรียบมึงว่าไหมไหวอ่ะไปตั้นหลัดตัวไอ้นั่นประหลัดตัวมันตั้งรู้ฮัลโหลหวานเจนางพี่หวานว่าหวานไอ้จอมเมียวตั้งกินกวนนะผ่านไอ้ยังหวานดีสุดหวานพี่ชูกินย่อปินร่วมนวลหวานสะป้อมตั้งล้านเสีสะป้อมตั้งล้างเสีมาได้ขานจะดังขึ้นไอ้เจ้าพักสูน้องยังหลาลื่นให้มันหวานว่าหวานตาป้าข้าวสารสิ่งขับรู้ก่อนเย้าเริ่มคาเดปีเริ่มคาเดเริ่มปั่นห้าป้อไก่หาเองดูเริ่มปั่นห้าป้อไก่เอาไม้เลยนะพักกีน่าเจียวมวยนะพักหนอกเจียวมวยไอ้เจ้าว่าเปียวเขาเมื่อเปียกว่าเป็นกูเป็นกวางไอ้เจ้าว่าเปียวเขาเปียกว่ามองโชห่อไอ้เจ้าว่าปืนก่อนปลวกทีนี้กาหือได้เริ่มปั่นขนางน้อยชาโลเริ่มเตะนางไข่หกเริ่มตั้งยุ่มตั้งคือเริ่มตั้งจุ่มจังชื่อเริ่มเข้าชุ่งก้าปลายป้าเริ่มเข้าชั้นก็เริ่มก้าปลายป้านางปุ่มพีเริ่มเต็งสะปั้มตั้งตักเสียงสังตาและตาเป็นนั้นนางปุ่มพีชุดยืดมุดเลยวะเหมือนคำว่าอะไรก้อยเนี่ยเริ่มดีเจ๊หวานเข้าชุ่งก้าตาป้าเข้าชั้นน้องหญิงไข่หกฮัลโหลไอ้หนอเป็นหมอดัดบ่เปลี่ยนตันหน้าเป็นหมอดัดบ่เปลี่ยนตันหน้าโปเฮือนทางใดไปดัดจามหายหัวฮัลโหลโปเฮือนดัดจามหายคือผมจะโปเฮือนอยู่นอกเฮาไหนเจ้าใครแค่เป็นโปเฮือนผมจะโปเฮือนหน้าต่อเป็นปอชุ่มหนังนาปอชุ่มหนังพี่เป็นปอชุ่มหมอนไว้หนังโปเฮือนอันวันได้2 ห้อง 3 ห้องมาตั้งไว้โจโลปีนี้เป็นปอชุ่มหมอนไว้หนังนี่ว่าไหวไงชุ่มอยู่เมียชุ่มก็ซ้ำท่าละใครโย่ท่ามด่าต้นเมียปอกรัวก็กะเขาไปย้อนตัวเปียวเมื่อว่ามาเลี้ยงกายก่อกลางวันจิ้วคำหนาก็กะมือในน้องยิงย้อนตัวกายเปียวเขาต้องได้ไรเทียงค้าพี่ไรพี่ปวดตอนแต่ว่าตัวติ๊กพี่เปียงนางมาตัวเที่ยวนี่แหละขนาดนี่ไก่หินตีนสูงนี่น้องหนอน้องอย่าวันนั้นหรอพี่น้องอย่าวันนั้นหรอพี่พิษเพราะว่านั้นน้องพิษพี่ได้ขลาว่ากล้ามเจ้าไหนว่าพิษพี่มือว่าก็ชูว่าฮีมือไหนก็ชูว่าฮีมือเลยวันฮีที่กำนี่ยังมือว่าฮีมือไหนว่าเฮ้นี่หนอน้องใหญ่มาอีกหนึ่งเรียกหนาคาโลปีต่อที่จะได้กินกุ้งกินหมูมันเหนื่อยเจียงไหนปีมิ้วเรียกเจียงไหนเขาขาดแต้มถังได้กินกุ้งกินหมูเนี่ยปีอ๋อโลน้องยิงปีวันนั้นเต้นมัดตันเจียงหือหลานน้องปีไม่หูหลงตัวหูเบี้ยงเลยปีที่ถามน้องรู้ก่อนเด้เป็นพี่น้องเมื่อไรหามาไว้กันนั่นเพื่อใจกันหามาปักไว้กระชื่อหลากระชื่อหูเบี้ยงหลานน้องไม่หูหลงไงไม่หูหลงตัวหูเบี้ยงไงอันหูมันโปกันงานในติ่งมันเฉพาะตาน่ะกูตะกูจีนั่นเนี่ยเราได้หูโฮมมันพวกกันงวนเนี่ยเป็นจีกวนนอนจะเป็นกวนหรือจะเป็นแช่โคเป็นแช่วกแช่มาเนี่ยเป็นผาตัวมาหลานนอกผาตัวมาปักกันนั่นแหละพี่ออกก้อยปีออกก้อยจื้อตันเท่าไหร่จื้อตันลุนปลูกจื้อตันร้อยห้าจื้อได้เรียกกับขนมในก็เป็นนั้นน้องในก็เป็นนั้นพี่ในก็เป็นจื้อเหรอรู้ไหนป้องอย่างมาเลยปึ้งปึ้งหมุนเจ้ไม่จื้อไม่หุ้งตัวหูเบี้ยน้องในป้องเลยเพมาปีบ่าว่าท่านนั้นหนูก้นเที่ยวขี้คามเดี๋ยวในวันนั้นฮัลโหลชาวันไหนล่ะนายชาวันไหนล่ะนายอย่าไปใกล้ว่ากำดีกำหวานอย่าละต่อก้นผ่านในตรงอะไรเอาเนาะตรงอะไรเอาพี่
ชูคนมากคนมีเช่นไหนมันหนึ่งกับเปลี่ยนกันนะกับปีเมื่อเดมันเปลี่ยนกันจ้อยสองกันนี้ยังอยู่ชูกำพ่อโผสูสมังไว้ต่อสุริมากก้อยสูก่อมเจ้าพ่อโผสูมหันเท่าเก้ากันนี่มันใจเมื่อได้ปีมันตื่นอ่องแล้วบ่มีอะไรสังสีสมัตุกทองจ้อยหาต่อมีสังปันเปื้อนเมื่อได้นางเก่าเมื่อได้คำมีโผปีโกมีเช่นมีหนามือใหญ่มาถามได้มีนกวายขี้ให้ไหนอย่ามาถามเที่ยวขี้ให้กำชูคนมีเงินมีคำมีเจ้ามีเสียงหนังอย่าปันกว้านอย่างปันยุกกระตาเนี่ยอย่าไปว่าใหญ่ว่าพี่องไก่ตกอะไรปีกันแน่ตกอะไรปีกันแน่ยายว่าคาโลป้อปิ่นมีจูป้อปิ่นมีจูป้อปิ่นรวมมีตะเงินตังเย่แต่ป้อปิ่นมีลูกมีเดียวใครให้เปลี่ยนไหนเตี้ยขาอ่อเขาในกระดูกพันปอกระหนอกพันมีอยู่เกี้ยเขาไอ้ขนังปีเฮ็ดก้อนหนูเท่ากูวันกูเขินขากูลองตั้งต้องฆ่าขันจังในความหู้เผยก็ขยับน้องหนึ่งโคจะได้ก่อคอยกโคป่องนั่งเลยหนึ่งชิ้นตุ่มของในก่อคนหนึ่งพออิ่มบนจ่องปันเฮาใครยาวปีก้นกอบขี้วัวโทขี้ม้ายาขี้หมูเฮ็ดกลมโยปัวเป็นกุ้นไรโคป้นกับป้ายไหนกุ้นนอนเปิ่นก็น่ะเป็นลูกเก็บสัตว์เทข่าวออกปมเมตายเต็มอาชาหักหัวปียาวน้องยิงก็มองหาทีดีอยากไม่หาปีอยากไม่หาทีว่างไปตั้งหาทีลือมือเดี๋ยวในป้อปิ่นหักน้องแล้วขำเจ้าว่าไปกับว่าชูจะมีเมียเตรียมทำหลับจลัดจดลัดเจ๊ขาแล้วกับกูพี่เหงาอะไรนอน้องยิ่งมีผู้เดียนไงมีค่าไปมีค่าก็โยผู้เดียมีอยู่โยมีเตี้ยก็ผู้เดียตื่นมีใครเอาอาศักน้องกะเหอจองหาได้ที่เจี๊ยดไว้คาโลปีคือผู้น้องยิ่งดำผู้ละคือจู่ได้เตี้ยยำตอนนี้เสียเขาล่ะสังเจ้ามายาก่อนเรียงไกลกันนะเหล่าในจำตัวละตัวคนใจกว่าละเขาไหนใส่กันไหนมีพารุนมีปีก็เดี๋ยวก้อยโดนหนอนเอาละตัวปีก้อยไอ้อยู่มาอยู่ได้นั่นหนุ่มตาใสในเตี้ยว่ามีจูในเตี้ยมีจูในเตี้ยมิ้วในเตี้ยดีลาดก้อยการว่ามีผมมีผู้ได้ก่อมสร้างว่าไรก้อยการเหมือนในเขาก่อมหันเฮินน้องก่อมหันเฮินเฮาปีอยู่ที่เศร้าก็ฉางเขาปีเป็นก้นแบบก้นเมียปีเขาในก้นผ่านก้นกวาดผักกวาดเฮินเจี๊ยบอันก้อยนางใครหูพอเปิ้นหันเฮินเขาได้เปิ้นเจอลูกตาเปิ้นแค่จู่เขาได้เปิ้นป้อกูตาเปิ้นเด็กใครเขาปีเฮ็ดผู้ได้เตี้ยเปิ้นกูจะผ่านเขาเฮินแบบนี้ก็ว่าไหวเฮินที่ห้ามเขาจะไปก้อยนางใครหูเฮินเขาได้แก่แบบแก่มันก็ย่ำเรียบสูอยู่มันเรียบสูเศร้าก็ได้กวนแล้วก็ทางดีสูได้สูลึกสักเที่ยเหสักเที่ยก็ลูกเจี๊ยบไว้คารูปีลูกเจี๊ยบไว้หนังต้องได้กินข้าวไว้ขนังปีพักกว่าป้องหวานบนนั้นกินเชียงคาราเขาคานในเรื่องการในทางกุมโยได้เฮ็ดได้ใหญ่ขยะเนื้อไก่ก็ได้กินดูได้จุกกินน้ำไว้ขนังเปียวเขาขยกผ่านเตะป้อเปียวขำหักก่อมจังว่าขนาดหนอหักเตะหักหักช่างป้อมจังวายหักช่างป้อมจังใครคันไรว่าใครช่างป้อมจังละคือมือว้าไว้น้องยิงมือในเตะเจอโอนซัมโปตันยงกุยปีสูในอ่ำจางให้เหลือละเดียวเมื่อคืนขุยสังโกปืนมีผูเทียงให้หน่อยว่าเตะก็กับปีเจ๊ใครว่าใครน้ำตาเฮียงเลยมันออกไว้อ่ำจางให้ถือไอ้เจ้าเจ้าพักดอกได้โมลาตันนายไว้ก้นดาดไทยวันละก็สูตังเก้าเปิดเห็ดไหนต่อว่าข้าหลวงกับเปิดเปิดกับพูดก่อนขึ้นประดังมาน้อยยิ่งชงสปีชกทีอัมชงพระศิวะสีเผาพวกเก่าก็มีพวกใหม่ก็มีก็กับพวกหมอเปียวเฮ็ดเตี้ยมีพวกใครเอาวัดเตี้ยเนี่ยวัดเตี้ยเจ๊กี้ฮะเตี้ยใครเอาเตี้ยโย่เตี้ยค่ะพอสูบเตี้ยเราสูบเป็นหนังพวกข้าน้อยยิ่งเตี้ยตายเป็นเขกแอดเนยดิงูกินกูจัดขลาพวกลาดีลาเตี้ยเป็นไหนจ้าวันนั้นคำจัวเมื่อถามสูวันนั้นเมื่อใครเดียเขาคัดไอ้จนบนชุดจานปีไปแล้วเขาก็แค่เจ้ามือถามคำเดียวใครเอาเมื่อเดือนปีเขาก็จะเจ้ามือคำไหนพวกนั้นหัวมือคำวันนั้นนางออกมือถามเขาเต้น่ะอันสูเต้มถามก็ไรโย่มือถามชัดเที่ก็โย่แต่ใครเอาพวกมือถามสูที่เขาถามกันในเอาลูกไปหลวงมือถามพวกเมชัดเที่สูไอ้หน่อแจ้เขาก็วันนั้นอันสูที่เขาถามมาลูกของสุสามคำจูเมื่อถามเขาในคำจ่าถามเทียงเขารู้ถูกถามดิปมมีชัดเทศเก็บไว้ไว้หนังจ้าแท้ขยาวเมื่อถามดิปมมีชัดเทศขลาวหนอมาอีกก็มากันพักกีนากับมีหยดในชาวหลายเป่าขึ้นมาก็ยอมกำไรใจอย่างนึกวันเจอปักอะไรกำไรมองกลางวันตัวก็อย่างชี้แจงสองหูเปิดถ่อมก็อะไรก็ไม่ทีนี้ก็นอนกล่อมป้องสองอะไรอย่างก็ไม่หรือว่าสังฮัลโหลโอ้ยคนแอมยิงชิงคนใจในของปืนตีมาถามของเสือดูดีไม่เอาเนี่ยฮัลโหลโจมก็มีขี่ก็ปลาไว้หรอหลักกันยังรู้ใจได้อย่างไหนอ่ะไอ้ตุ๊กตาก็เมื่อกินเขาเดี๋ยวเจ้าเขาเมื่ออ่อมไพ่เหนือผูเกียงออกกันได้
มันก็วัดเอามือเหินผูกเกียรติใจผูกเกียรติมือถามอ่ะมันเมื่อวานเพลจำสัตว์ชาติหน้าไว้มันก่อนตอนที่เด็กกว่ามือมันเนี่ยมี2ขวานพวกขวานเนี่ยเอาตั้งองค์ห้างขวานสมดตั้งหลังมันห้างพวกตั้งหลังห้างสมดตั้งองค์ห้างพวกนำย้ายเก่าย้ายขาย้ายหูย้ายตางขี้เกียจตัวมันเยอะไรนึงขี้เกียจตัวมันเข็นเฮ็ดขี้เกียจถามมาไม่อย่างไรได้ไม่อย่างไรนั่นน่ะเนี่ยค่ะไม่อย่างอันนั้นแชมป์ฉาข้ามใครบอกข่าวปลุงอันนั้นแชมป์ฉายังไม่ไปยังกำย้ายเก่าย้ายขากำยักหน้ายักตากำหมดตั้งองค์ห้างกำหมดตั้งหลังห้างกำสารังใจกองถามมาหม้อมันไปยังอันนั้นแชมป์ฉาข้าน่าได้อันไหนยังกินเมื่อคัดเมื่อหาแต่ชู้เป็นดีเมื่อคัดชู้เก่าใน5ตัวกินก่อนคัดขามือก่อนคัดขาอย่างหลานคัดก็เลยเมื่อคัดอินกลุ่มอินขาเมื่อก็นั่นก่อนใจขาอันคัดนั่นก็เลยล่ะใจขาคัดขาฮัลโหลใจคัดแต่ดีหืมดิบก็เลยมั้ยนะนายเฮ้ยอย่างชูลูกเรียกฮะเนี่ยใจมันคัดว่ามั้งเมื่อกับจูเมื่อกับห้องหมอมีมาบีบไปให้ดูหมอมีจะคัดต่อเมียในวันเท่านี้ห้ามตะลุยปอกชิ้นหน่อยหมอมีจะคัดมากับยินเผยไว้ปอกเขาความต้นปีในปอกจะคัดเนี่ยเก่าในจังเอาหูต่อจีเนี่ยคัดกูตีมาบางปอกกอคัดบางปอกยังคัดบางปอกปีกไก่ฉันหลังว่าคัดใช่กูตีใจเขาได้ยังคัดแต่เนี่ยเมื่อสมัครจะคัดเนี่ยป้าเลยมาร่วมติมือมาเรียกโยมาอกมาช่องทีเนี่ยเจ็บเดี๋ยวมันคัดติมือนั่นโยนั่นเจมันหายออกค่ะมันหาคัดไว้ค่ะนั่นคัดคัดได้หลายวันได้2 วันคัดเป็นยังไงคัดมือว่ามาเหมือนไหนค่ะคัดหนาค่ะคัดจริงหรือไม่คัดใช่คัดตั้งซ่าคัดตั้งขาตั้งชายก็คัดตั้งขาก็คัดค่ะคัดชายคัดขาค่ะคัดหมักตาใกล้หลักเจือกใครค่ะนายอีหาลูกเรียกฮะเนี่ยใส่มันคัดได้คัดชายคัดขาคัดหมักตาใกล้หลักเจือกเป็นฮาชูชูก็ไล่เป็นก้นจ้าบ่เท่าชูกินข้าวย่ำหมอบนจ้ามันมีจู่โยมันมีจู่จังนั้นเขาทางเมื่อมีจู่มีก็ว่าค่ะก็ละก็น่ะพักกินน้ำหมู่บ้านข่าวมากินค่ะอีหยังนางสติสมาธิวิทยาเขาว่าจีมันอยู่วันนั้นอยู่เพิ่นตั้งตัวเป็นลูกเจ้าสัตเทเขาว่านายต่อสุวรรณยินมันว่าเนี่ยอีหล่ะนางสติสมาธิวิทยาว่านางตุกตาลูกเจ้าที่สัตเทตั้งตัวว่าเป็นหิวไว้ต่อสุวรรณอีนั่นบ่เป็นอีนั่นเจ้เข้าเจ้ออกหุงเปิ้นก็ไล่เข้ากาดออกกาดก็ไล่อีนั่นเจ้ชื่อง่ายขายหมอชื่อใครตั้งด่านก็โอนย่อมกะก็ความกวมปักนาก้นเท่าก้นเจมูอยู่สิโยมแม่หลอกกะบัดรอกกะบัดหมอว่าหมอเพราะว่ามันกะจังไดอีนั่นว่าไหนเจ้อะโลเจ้ามันจังว่ามันอยากสู่ใครเป็นน่ะเฮือนตายเยเจ้อีนั่นเป็นชาวอาศักดิ์สิทธิ์เจ็ดคือว่าร่างกันคือรัดกันได้มันวางคาเต้ปวดสูหักเขาปีฉางวันในขณะมันว่าปวลุงเจสูเมื่อถามปวเมสัตเทเอาเขาปันชูลาวันไหนคะว่าคือเมื่อถามเด่นว่างเหรอว่าค่ะชูเมื่อถามเขาเลยก็มันว่างกับมันว่าปวเมลชัดปวเมลุงเจเอามือถามวันไหนข้าแต่คัดในกบวานลุงเขาที่คัดใจเขาวันไหนกว่ากับคัดใจเมื่อถามนี่อันเมื่อจะคัดเนี่ยนั่นไอ้หางเขาหูยออกมามันเจอคัดว่ะคือเขาก็คัดใจว่ะคือใครรู้คือเขาเมื่อถามมันว่ะยินมันว่าได้ตอนที่เมื่อถามมาสูว่าเมื่อถามเลยตอนที่อะไรพอดีไปถามนะมาถามเขาล่ะเก่ากลมไรอะไรเก่ากลมไรชุดที่อะไรชิ้นหลายชุดที่เขามีอยู่ป้อมตายชุดอะไรกูลูกเรียกห้ามไรนั่นเต็มจังว่าน้ามีตีปืนปันชูก็กำใครเริ่มกำตอนเย็นกับตึกชุดไปแล้วป้อมีนอนว่าทำน้ำหยัดปันอ่อนปันตุกที่5กล่อมคัดก่อน1ชิ้นนี้
ใหญ่ว่านายเอ๊ะกล้ามให้เลยกับขยินมั้งเขาดีกว่าเลยเขาดีกว่าเลยใหญ่ไปก็นึกชินแต่วันนี้มัดคนทำให้เสียทองแล้วมันก็ดีกว่าตัวเองกว่าชินก็ป้าchẳngป้าหมอยังงกลงให้ดูตุ้ยลงกว่าก็ไม่ปัดถึงเขาคิดสักทีของมือหลังเขามาเลยปีดอยเขามาอะไรเขาได้ปีดอยเขามาอะไรปีดอยเขามาอะไรมันจะปีดอยเกี่ยวหัวบ้านทั้งหัวขาเนี่ยใช่เขามาอะไรอ๋อห้องก็เข้าให้เอาห้องก็เข้าให้เอาอ๋อเข้ามาอะไรเข้ามาจำอะไรอ๋อใครอยู่จำหนาวค่ะทำไงเจ้หลวงนี่มาขลามทำไงลูกกูเมี้ยวให้เอาเพราะปันหลายเพราะได้ขายได้เมียนชื่ออะไรหนอหลูมาค่ะหลูโว้ค่ะหลูควายค่ะหลูกือชายค่ะปานเอาข้าวสารค่ะหลูน้ำทานค่ะหมอมูซาเจี้อยู่ได้อย่างเช่ค่ะหลูไว้หลูเบียดค่ะหลูอังค่ะหลูพระอินทร์หลูจ้วค่ะนั่นก็หลูอังค่ะหลูกูเมี้ยวให้เอาคือโคชนันเด้เพราะว่าปันหลายเด้เพราะขายขันมีเปียกกินผ้ามากค่ะคำได้เอาเขาเอาไหลเอาเขาเอาไหลเกี่ยเขาอ๋อคำได้ฮะข้ากินมาในพักเงี้ยฮะได้พักหาก่อพักเงี้ยฮะพักเงี้ยฮะไหนอ๋อพักก่อชิ้นไหวพักก่ออันที่ไรเก่กินมานั่นน่ะพักก่อชัวพักเงี้ยว่าชัวใครรู้พักเงี้ยเป็นพักชัวว่าเขาพูดเขาอีสังหูชัวถามได้รู้พักเงี้ยเนี่ยตั้งหัวปอกชัวถามได้รู้ตั้งหาในปอกพักเงี้ยดีอย่างไงนายหลวงสักทีเขาว่าใครพูดพักเงี้ยเขาว่าลาดีลัดได้ครับหลวงพักเงี้ยนายมันอย่าไว้ป้อมรายการอะไรโหเจ้บ่ใครลาดฮะนายหลวงพักเงี้ยนายป้อมรายการใครลาดวะปานชุกว่าใครค้ำปันแจกทันกะใครเงินก็ปันจ้อยหนึ่งเลยเมื่อวานใครโว้ก็ปันเหตุเลยเมื่อวานใครใกล้ก็ปันเหตุเลยเมื่อวานใครจ้างก็ปันเหตุเลยเมื่อวานใครมากก็ปันเหตุเลยพักเงี้ยเห็นหัวในว่าเรือเป็นพักอีสังอ่ะเขาควรมีหลงปันได้นายชาเทปันได้เขาว่าเอาไรก้อยกำมิวหรือมิวนั่นอะไรเขาได้หนอปันตั้งสีเขากำบะเขาได้ค้ำปันแปดคันวะเขาได้เงินปันจ้อยวะเขาได้มากปันตัวเขาได้วัวปันต่างเขาวะเมื่อเดี๋ยวนี้เจ้าเอาทางลุงดอยเอาหลานปันเขานายชาเทใครหู้น่ะเจ้ใครเอาพักนี้เขาก็ใครหู้เขาไหนก็ใครหู้ใครยื่นอะไรมันเหมือนมียิ่งห่ามีเย่พวกเขาใครหู้ได้แต่เขาใครขี้ขยับใจอยู่อิดไปกับหลานปันเขาดูใครมาเขาใครโว้เขาใครควายเขาใครโคเขาอ๋อโคก็ใครอยู่ค่ะไปตานควายก็ใครอยู่ไปตานโว้โคก็ใครอยู่ไปตานจ้างก็ใครอยู่ไปตานม้าในใครให้เป็นมั่วเถอะอ๋อใครตัวอะไรก็เอาค่ะดัดปันขลาใครมาเด่นมาไล่มาใช้กับป่วยปองค่ะอันนั้นก็ใครมาละมาเด็ดมาละมาแฉะมาตากแดดตั้งวันค่ะอันนั้นก็ใครมายักษ์อันนั้นก็ใครมาลำใครมาลามเลยอันนั้นก็ใครมากับทีมกามากับทีมหมาการเดินเก่าค่ะนั้นก็ใครตูดเท่าใครตูดหนุ่มค่ะนั้นใครมาปัวนั้นใครมาเนี้ยนั้นเดี๋ยวเมื่อเพศเดี๋ยวตัวละค่ะล่ะอ๋อมาเด่นมาลามาใช้กับป่วยปองได้ไปได้ก่อนค่ะกว่ามาลามาจูจ่ามาคนหนึ่งจะได้ก็ไม่หนึ่งค่ะก้าอันใครนะเจ้ใครมาย่างอันหางออกตั้งหูอันหาใครมาย่างอันหางออกตั้งหัวนาชเทเสือหามีตัวแกมีถ้ามามีเหตุชิ้นไรมาย่างว่าหางออกตั้งหูในไม่ย่างตาลำฮะไม่ย่างอันตาลำฮะตาลำตาย่างออกกันนั้นมันมีลุงไหลมาย่างออกตั้งหูในเขาว่ามีอยู่มาย่างหางออกตั้งหูในลุงไหลห้ามหูจักคากามันเป็นกุ๊กมันคานั่นสัมบัติเป็นหางมันหือเจอคามันยำมากุ๊กยาวค่ะอันผมก็แถวตาแถวชวบก็มีอยู่ค่ะรู้เป็นกุ๊กมันคานั่นลุงไหลมันจะฮะกุ๊กมันได้มีแถวจีเขาคำบอกเอาใครเอานั่นเด้อได้หางออกตั้งหูได้ฮะเป็นหางมันค่ะหางยาวไอ้ข้างหือกุ๊กเนี่ยบ่ยาวข้างหือกุ๊กมันได้มีแถวจีเขาคำบอกใครเอาหางได้ก็ขับบอกได้อยู่ตัวนั่นหายอันเขาเลยน่ะไหนว่าอะไรเจ้บอกพักเงียวขาไหน
hai tuổi là mật hoặc là chứ nói hoặc tăng hoàng ha hoặc tăng tua hoặc tăng hoàng ha hoặc tăng hoàng ha hoặc tăng chaนั่นเนี่ยมัดhoặc là khá là ăn đúng loại áo hẳn vậy nàyตัวมัดเราสิเยี่ยเข้าฮะอ๋อให้ใจอะป้อนั้นก้อยการลูกไหลคัดเชลูกไหลแก้วเท่าเอาไว้นอข้าได้ข้าเท่าฮะลานเขาข้าลูกเลี้ยงเขาข้ายังหนุ่มข้ายังบ่มอยู่เมื่อตัวเด็กเฮือนยี่เฮือนเขาข้านี่ลูกเลี้ยงเขาข้าขนาดไหนไอ้จุกกระจ่าฮะทีเจมันมีอย่างก้อยค่ะล่ะตอนตัดตีเลี้ยงลูกเลี้ยงเนี่ยไงมีมินกวายตูฮะว่ะมีอย่างค่ะขอมินกวายตูฮะฮัลโหลทีเจมีเมียนกวายตูสมัครใครมีในหัวถามรู้สูต๋องใจดีฮะลูกเลี้ยงอ่ะนายสัตย์เทว่าต๋องใจดีเนี่ยว่าอันเป็นลูกเลี้ยงพอเกี่ยวน่ายเนี่ยว่าดีฮะอายเนี่ยป้องอำลาอำอากาฮะเมียจ่าเพียงว่าเมียจ่าเพียงขยับโตกว่าชี้ย่ำหนึ่งขยังต้องนั่งดีได้นายสัตย์เทอย่างชัวลูกเลี้ยงมันได้ใจดีนะว่าชัวเมียจ่าก็เพียงนะว่าโตกว่าชี้ย่ำหนึ่งว่าต้องสู้ได้เป็นไรชัวเป็นไรเพราะคิวขยันหนึ่งอันเดียวเขาได้ได้ใจดีนะวะลองตั้งใจดีได้จังไหนไหนกว่าเพราะปั่นก็ปั่นใจเหรอได้เจ๊ติดมือสูดูเพราะว่าปั่นเนี่ยเขาหันกันเนี่ยเขาสองใจมาถามชัวเพราะว่าปั่นเมื่อนำมาเมื่อกากว่าประมาณ2 ปอสำใครเลี้ยงแข่งมันอยากจะไหนเพราะตันที่ว่ามียิ่งตันเดียวผู้เรียมเปลี่ยนกันก็ดีอยู่ก้นใจตันเดียวเมียเรียมพิษกันก็จังดีอยู่ในเต็มเดียค่ะปั่นก็ปั่นกาลูกเขาเต้ๆก่อมเจอร้านเขาเต้ๆก่อมเสียนร้านเขาเต้ๆก่อมจิ้วหลวงเขากะเจ้าออกมาเรียกเลย11 ปีไว้หนังตั้งหึงมันเมื่อออกมา6 ขวบมาเรียกเลย11 ปีอาสาเลย17ไม่ให้การที่เรากองตันปิวมันกิน1 ตาก็เฮ็ด1 ตากองปิวมันกิน1 ตาเฮ็ด1 ปอกองตันปิวจ้างเปียงใครหู้ไหนว่าพักกับเมียนั่นปันเนี่ยปันยาวนายสัตย์เทปันของเขาว่าลาดปันคาราพักเมียในพังข้ามียิ่งในเต้พักเมียเรียกเอาหันเนาะใช่หรือโทรเรียกมาทื่อโทมเปียงเขาวัดเที่ยก็เขาปั่นหัวเจ๊แสะพักเงี้ยได้มันพอเครื่องเงาข้าวข้ากินมากคำได้เป็นพักปึกค่ะเป็นพักปึกค่ะเป็นหัวพักปึกแกงค่ะชื่อว่าเงี้ยค่ะล่ะมันเงี้ยจังว่าปึกเขานั่นค่ะเยอะว่ามันเงี้ยจากปึกอย่างค่ะว่มเงี้ยก็ปึกค่ะก้านเงี้ยก็ปึกค่ะนี่ยิ่งเงี้ยก็เป็นปึกค่ะชุ่มยาวใช้ชัดเจนหาชุ่มดีๆกำไรในสวน5 ตั้งห้องจอมเป็นพักปึกตั้งสวนนึงจึงห้ามคุกจะไรหนอชูหนอคือว่าเผื่อมาช่วงพักปึกกับพักเงี้ยวันไหนพักเงี้ยขนาดไม่พักปึกค่ะหนอพักเงี้ยเนี่ยพักปึกเอาเมื่อค่ะละมีเนมีเกลือมีหัวมีจ่องตัวได้ค่ะเอากำตอดหากันก็ได้ขยับถ้าวันนี้ว่าคือเขากันได้มีกินบ่เหลือคือกินบ่มเชียงขยับสักเชี่ยหลงเอาเมื่อค่ะละย้อนให้ไหนย้อนมือเอาค่ะเนาะเอาเมื่อค่ะละก็ใครก็ไปมองไงเนาะก็ใครก็ใครมือหายไปข้ามือท่านเนาะเห็นตัวมือค่ะละลงกว่าเตียงเฮ้ยหลานนางเนี่ยลาบยาฮะลุงลาก็ลาบยาขึ้นปีนเอาค่ะพอลุงตัวโคแหล่ปลายน่ะลุงตัวโคแหล่ปลายน่ะลุงวะปลายหางค่ะปลายน้ำมันคนจึงว่าปลาเมมงเมาเมืองชุกอ่อนก็ติดตัวโคไปให้สังขาติดตัวโคไปให้หังน้ำมันคนปลาใครเมาก็จีเมากว่ามึงชุกอ่อนก็ตัวโคไปซ้อมก็เป็นเอาเกาดิเอามาเลยเฮ็ดได้เลยตัวโคยินย้อนหางคาในปอลุงเขาย้อนลงมาย้อนลงมาในย้อนไหนย้อนแข่งใครอยู่กันกว่าย้อนกว่าคือไอมาย้อนเอากว่าทราบเพียงช่างปนักข้างดีๆจะลำหางใครอยู่จะลำสั่งจะลำหางมามือกำเดียวปัดออกมาไหมไอ้น้อยมารับเลยฮะรับมือเขาตั้งขึ้นลืมตัวของข้ายังข้ามาเอาเลยเอายังข้าเอาเสียงมากก็เสียงข้างข้าเสียงมูดูลาเ
เสียงมันลูลาขนาดไหนเอาค่ะมันหมดดิฮะเอาค่ะเสียงใจค่ะเอาค่ะมันหมดทีเดียวเอาอย่างค่ะเสียงลูกเสียงมิวโอ้เอาค่ะการกินออกมาเฮ้ไอ้ก็ฝันมาเมื่อไก่เฮียมั่มเอาอันใดค่ะเมื่อก็ว่าเสียงมาลูลามามั่มเอาละนี่จึงไปเอาสักว่าลูลาข้าจะเอาอย่างค่ะเมื่อก็ว่าเสียงใจค่ะลูกเสียงใจค่ะก็มันซ้ำสูงให้ข้าวค่ะอยู่มันเป็นที่ขมุนออกเอาค่ะเยอะโหมาขี่ข้อค่ะเอาค่ะอันจะว่าเสียงลูกเสียงมีนี่เอาค่ะเอาเดี๋ยวเอาพี่ป่วยเลี้ยงเอาไหนค่ะเนาะเขาป่วยเป็นเงินเปลี่ยนยี่นั่งก็เปลี่ยนเมียพี่ก็เปลี่ยนผัวเขาป่วยสู้หนูกับวันตามือหน้าถักข้าวปลายเสียกรรมที่ค่ะเนาะเดี๋ยวเอาคืนมือไปเอาเฮ็ดกำคิงอยู่คืนมือมีคำถามอ่ะจองไรเหรอชี้ไรไรเมื่อเข็มตายเหรอชูก็ไรอ่ะลูกเรียกห้าก็ว่าไรเถียวมันเด้อทำได้บ้างบนด้านฐานชูเลยเมื่อเข็มตายว่าพี่ก็เมื่อไกลก็ว่าเขาโกมไล่คือเดไล่เขาแล้วมีอยู่สุขใครมาเลยล่ะการสิบกรรมกับเรื่องลูกแควโกมเลยจับมันเปื้อนนะเท่าเปลี่ยนไรโอ้เท่าเปลี่ยนไรไม่หรอกหังเท่าไรขวัญนี่อยู่นะเมื่อก่อนจูเอาเมียนขืนมือไหมยอกำในขืนเหลี่ยมังสาปาอันมีก็เลยตั้งเก่าผมเชยย่อยหย่อนกามาในขึ้นหน้าทบเมียนเช็ดจ่าเจ้าปานกวานหือจางติ้งลอยตัวติดไว้น้อยอันร้องก็สูงเอาคืนมันหนังไหมน้องหญิงน้องหญิงอย่ามีผัวปีมีให้ปอคาปีก้อยกาปีมีความ2-3ข้อปีติรัดในเฉพาะน้องจองได้ถ่อมกามปีถ่อมป้อมถ่อมกามปีเอาได้ถ่อมกามเผยค่ะตั้งแต่ตั้งตัวชุติมาเอาปีเฮ็ดผัวใครยังจุดกระวังเตยสูเชียงใครยาดัดวันคาลูการนางยิงไหนปีบ่าการนางยิงไหนเฮ็ดหนังแมวชูอย่าไปเฮ็ดหนังแมวน่ะเฮ็ดหนังไก่อย่าไปเฮ็ดหนังไก่น่ะเฮ็ดหนังม้าชูอย่าไปเฮ็ดหนังม้านะปีบ่าเจนใจดีปีเจนจ้าได้เจนเจ้าข้าปีรันก็ขยำหู้ขยเยิงเฮ็ดหนังแมวอย่าไปเฮ็ดหนังแมวไปเอียงคาลาเฮ็ดหนังม้าอย่าเฮ็ดหนังม้าเอียงคาลาเฮ็ดหนังไก่อย่าเฮ็ดหนังไก่เอียงคาลาปีขำหู้เพราะไปหู้ปีเตลาดปีเฮ็ดหนังม้าอย่าเฮ็ดหนังม้าเพราะว่าในจึงเฮิร์นเฮาในเฮาได้ใกล้ปัดเหมือนเจ้าหางม้ากะไก่อย่าไปปัดมันหกเป็นหมาเฮาได้จ้องเฮิร์นเป็นหมาอะไรแขนเฮินอย่าไปเฮ็ดหนังหมาอย่าไปกาเขาเฮินเปิ้นอย่าไปกาแกะเทเฮินเปิ้นอย่าไปย่ากาเฮินเปิ้นกำอย่ากาเฮินห่วงอย่ากำอย่าเลี้ยงก็อย่าไปกะอย่าห่อเฮินจานเพราะเฮ็ดเจ้าหมาไม่น้องร่วมยานแท้เป็นเฮ็ดหมาก็มึงอย่าเฮ็ดหนังหมาเฮ็ดจังหมาต้องเฮินเฮ็ดหนังหมาต้องเจ้าต้องผัวพวกผัวเฮินมาก็ฮับถงปลาเฮ็ดจังไหนนางปีมาหนาหมาตูได้มันต้องเฮินมันกว่ากูตะกูตีไหนนางปีอย่าไปเฮ็ดหนังมารวันนั้นอย่าไปเฮ็ดหนังหมาลืมเฮินเขาเฮ็ดหนังหมาต้องเฮินจ้วมใครอยากเฮ็ดหนังไก่มาเฮ็ดหนังไก่ค่ะลูกเฮ็ดหนังไก่ได้อย่านอนเจ้าเขาลูกเจ้าเขาใกล้ไก่ได้ตัวได้กินก็ตัวได้ขี่ตัวอย่ากินก็ตัวอย่าขี่อันเรือเขาอยู่ในเป็ดเขาฉันเขายังขี่ให้ได้กินชักกินเม็ดเราจะหือเปลืองข้าวเปลืองก็ในได้เอาตั้งใกล้เขาว่าเขาใกล้ก้นเอาได้พวกใกล้อึบขี่นางปีว่าเฮ็ดหนังไก่เฮาได้ไก่อย่าไปเฮ็ดหนังไก่อย่าไปนอนเจ้านี่อย่าไปกินกินแมงนะเฮ็ดหนังแมวอย่าเฮ็ดหนังแมวเด้อเฮ็ดหนังแมวอย่าเฮ็ดหนังแมวว่าจ้ำอิงได้สมาธิลองการลองไปเฮาเหมือนแมวไปยอมไปยำกว่าแจมกว่าปักหน้าม้าตาผู้เต้าผู้แก่เฮาเหมือนแมวเฮือนเฮาได้เอาแก็บเฮ็ดกากไปกว่ายักมันสองอาเป็นนางยิงพวกเอากากเฮ็ดแก็บมันเรียบนางยิงอย่างครูอย่างครามันจ้ากะหือนรกการสามปาในมุนเจ้าเมียวนึกอ่ำดีไปก้อยคุณเมียวนึกอ่ำดีไปก้อยนางยิ่งอ่อนก็นึกอ่ำดีกะเดีก้อยในก็ต้องอีดีเมียวตัวนึกบ่สุเฮ็ดติ้งหนังตัวเมียวบ่ในอ่ำใจอย่าไปเฮ็ดตัวเมียวก็อ่ำใจเมียวในเพิ่นคือเฮินมาก็เพิ่นว่าป้อมคบเผาบ่สุสำบังคือเฮ็ดหนังเมียวเพิ่นคือเฮินมาก็ปันหัวเพิ่นตักได้เฮาซ้ำพร้อมอันห้ำพร้อมได้จริงไหนนางปีบ่าเมียวในมันมือกูก็มันคบเผาพอเผาตั้งของนอนดิ๊กว่าสูสามารถก็เฮาไว้จริงเมียสูเลยกะหันเผาคืนมานอนตักได้ที่ห้ำพร้อมก่อนนะ
ร้องการร้องไปได้คือเหมือนแมวอายุอาชาคือเหมือนแมวนะพี่ว่าก็กลับพอดีมือเป็นกูก็เจียงแมวสัมพร้อมหรอนะตัวต้องว่าต้องเยี่ยวกามดีกามกวางกามสวนช่วงหูกามมันดูเจอกันเนี่ยปนางมีการเฮินการเย่ช่วยแสงจูกว่าอย่าไปไม่เจอข้าอย่าไปไม่เจอข้าเฮ็ดหนังสุนัขขาอย่าเยื่องสุนัขขาก็ขนังตองเฮ็ดหนังไก่อย่าไปเฮ็ดหนังไก่ก็ไหลลองเช็ดจ่าสิวน้องยังปึงเลื่อมเยาเฮ็ดหนังแมวเฮ็ดหนังแมวตั้งเจอในคอหนังแก่นเติมเรียมันว่ามันขยะเนี่ยสามีแข่งคล้องไปใช่ไหมเมียวเมียยิงได้นางไข่หูชูซามาอยู่ด้วยเขาสามีกวนผ่านให้กินหลักการเลี้ยงเมียนควายอันนั้นพวกสูสัมการกวนใจต่างก็ปืนหาปืนช่องเงินปืนคนนำคำปืนก่อยใหญ่พวกสูสัมการใจเหมือนเจ้านั้นเต็มเปี่ยมมียืนได้กันตาลำหันเงินเผือกตาหรือหันคำเหลืองมันเปลี่ยนเปลืองนางหัวผ่านปีผู้สูสัมเปลี่ยนเฮาอันเก้าสูสัมกับเก้าปืนในก่อมลีมียืนกำพองซ้ำเลยว่าพวกอมปูมีหมักมูน้ำมันนัวพวกเอาโพพวกมีจูมันเปียวพวกเอ็นอะไรมันช่างโตคือเท่าไหร่ยุงกำเหลียวยุงกำเหลียวพี่มันใช่ก้อยกับว่าสุขอะไรผู้แห่งต่างก็กอดปันเท่าดีเขาเนี่ยหมอป้อหมอเหียมดีว่าชัวนี่น้ำหยัดหมักไม่หนีบนไม้หินเมียชูกาดอกสุจีปันเนี่ยเขาปันจังเดียวเมียชูกลมได้เถอะเอาชูดอกเต่าต่อตายพี่กลมจำที่ไว้ปันเท่าเอาชูดอกเท่าต่อตายพี่น้องตั้งหลายกลมดัดปันชูเอาเท่าต่อตายก็เลยเกิดมาเนี่ยปันไอ้ได้ถึงต่อเท่าเอาไอ้ได้ต่อตายผมไปก็เอาอีนี่ตัวเท่าเอาอีนี่ตัวตายความได้ปอนั่นก็ฮักกันเยี่ยแก้เยี่ยกำมันก็เดียวฮักกันต่อสู้ต่อปานก็เดียวผ่านต่อผ่านฮักกันนะจังให้ถือเพราะเหมือนที่ฮักกันก็เพราะเหมือนที่ฮัก3 ปี7 ปีมา3 วัน7 วันว่าเพราะมันเหมือนเต็มที่เพราะในจึงสุดาเท่ากำเดียวละอันปีเตะไม่จะฮักน้องก็อยู่ไกวอันสูเตะคนตาปอยอยู่สู่ฮักทั้งสิ่งเขาในเตะอ่ำจังว่านางฮักสู่ยาวเปียปีซ้ำหนังปีลาดข้าก็ต้องมาได้ยุ่งยำความยาวอันว่าเตี่ยวนาเฮือนนายขุนเฮาแก่นก่อยหามในน้อมสุดต้องสีปอกเผาดิค่าสีเผาสีปอกดิค่าเฮาเต้นน้ำท่วมปันร่วมท่วมปันไว้นาน้ำไหลปันมันเกิงฮักขุนปีมือนังลูกเราลูกเฉาเมืองเมียงหยัวตาที่ว่าอุตางก็เก่าก็เนี่ยเก่าก็นาน้องอ่ำดูสีปองลาอย่าปีน้องตาต้องถ่ายแห้งเหล่าเฮินขุนเอาแค่เจอจูจะเลี้ยงสีตัวควายอยู่วันใดกว่าหน้าควายกระดองเขาลองพักในเวตาปูนฟ้านตัวนั้นลูกเมียนชูจะตั้งเสียงเอาตาวะนายตัวตั้งขานาดีปีจีเนี่ยปันยิงใจก็กะตั้งได้ถอมกว่าเยากามาไหนเขาเป็นพระมาปริสิตาวาอย่าเป็นตัวว่าที่หนุ่มมาเจ้าขาลายถาเหยียดตั้งสักเหยียดตั้งสังขาเจ้าอะไรถาเต็มจองยามเดี๋ยวก็วางยืดก็เฉยตัวตั้งขั้นสั่งหนอมป้านกว่ามาตันนางดีพี่เจงหอมป้านมวยช่วยไอ้จันกูช่วยบานูเช็ดจ่าและเจ้าลองต่อพายอดเจ้าหมันอย่าเป็นเจ้าผู้เปียงข้าดันร้องต่อพายอดเจ้าสาวเปียวว่าอีอย่าเฮินเย่ข้าอันมูนาจุ่มขึ้นผู้กว้างมูลางเสียงนางแก่นเป็นมีร้องเจ้าข้าเนื้อไว้กันในกูหนุ่มกูเท่าพระก็สาธุอนุโมทนาเปลี่ยนอายุกับมือนำนางกว้างสุดต้องเลยตามุนอยมุนไหนเดยามนานอันเป็นสิกาปานเศร้าเสนอจอมตาหลอมตัวโลกของขุนปัจจาราคารตัวหันอันเป็นสองก็ผู้มีเฮือนเย่ปองสองเนี่ยเพื่อนอันมุงตองทบยับแทบยับบ่แผบสำเรียงให้ว่ามีสิมีธรรมคุณดีสิกาจาเศร้าสิต้องคำจอมเหนือดีเหลือสุดเจตานช่องข้าผู้มีได้ปองห้องขึ้นมามีเมาไล่ปองห้องขึ้นมามีเมาได้เศร้าเป็นพิริยาเมตตาผู้ทรงลืมตรงดานเนี่ยตั้งผู้ตั้งมีนอนนี่ลองทักแปลงกันจ้าสุดฉันย่างต่อเมากีวะในแดดสิจ้าก็ตาหลอมลงมา
หันตาลองมังซาแหละไหลตั้งมายามีอันก้อนหนึ่งสิกยาก็สองว่าก็เตลงสู่เนื้อจึงจำปูลงสู่ที่ขี้หนาปลายจันอาคารเมื่อไนก็เตลงยาลงเต่าช่องขาโผเมรุกวนเพราะว่าปรมีขาสวนเช็ดจากขาลูกกามีสู้จังปึงจังจังเกิงเพราะว่าในจือขาในเห็นตั้งโปห้างมีห้างล่างเดียเล่ล่างพายเล่กิวเจจวนปะได้เก่งก้อยกาเพราะว่าสินขานั้นมานาเจงจ้าก็จ่องมาปันเพราะเป็นสะเทสู้จอยเอเย่ล้วนยี่ย่อยตองตาเต้นางว่าอิงตาสะกอตองหนอปูลิงตามาขว่าออกพางตาที่อยู่เสแลลงมาป้าวัดกุ่นก้อนที่เรียกมายาเต่าชวนเจอจานเปิ้นมีหน้าเหินตาหลังมอนที่ได้มายาตาหน้าข่าวนอนที่ได้มายาป่าหน้าเหินก้อนชาวสิกยายาเรียมเลยเป็นเจ้าสะเทกว่าชาวสิกยาได้ยาได้ไรเป็นตุ๊กตาตัวเท่าตัวควายก็เปิ้นได้เด้สิกยาสอนอันยาเสตองหนอหลวงพ่อจำปูหลวงสุติขีนาพุทธานลันเตนางว่านางกามวัดจำปูมีเลมายานาเอินเปิ้นได้ร่วมดูเจเจียมเจมันจับอยู่หาอาจยองอาสะกอดต้องหนอปูลิงตามาเขาว่าลงก็จะลงขจามกามกู้สุเจขามามคามปรามีเจขามามคามสินจิลาเจขามามคามสิกยาเจ้าเอยิงจามจะเจอเปิ้นมีจ้อยผู้ได้ไม่ห่มข้าผาสานาสังสิกยากายันจอมตองยามอยากจะกายันสิยันจอมตองยามพองลงมากำลิวฟองอยู่ขันไว้ละฐานในมือลืมตึงปีกยุนขวาเดียลงอย่าร้องต่อเป็นเจ้าลงอย่าคือลูกมีเจ้าลงอย่าตั้งตาเพิ่นเข้าที่ไรอ่ำไรประทอมกับหนุ่มล้อได้ตางเจ้าย่อกำได้สิกยาเนาะมือไก่อาร้องพระเป็นเจ้าเฮาเหอได้ลูกได้ไรเมียวนาได้ต่างนางสติสมาธิวิริยะยาวร้องต่อเจ้าสามพระได้กวาดไหนเด้มันเจ้าก็พอเมืองเลี้ยงมาเป้าตั้งเมียนกวายอ่อนมันเจ้าสีเด้กว่าเด้เห็นนันเชนตาสายตังนางมีก็กินจ้างอ้างแจ้งเฮ้เด้เต็กน้ำเต็กหนองปันปีป่าห้องนอกป่าจานป่อไรมาคัดเจอโจจามามือไหวหูไหวเพราะว่าเขาฉันนำเนี่ยก็มาหูคือชัมปอเลยกินข้าวกับพักล่าอ่ำไรม้านำไรม้าเขาชันเยกันอีกเยน้อยเลยก็เอาปล่อยเปรรอพักเฉลยหูรอกันเขาพวกได้จู้กันกินให้นันกูหวานอยู่ยาวก้อยกะร้องเจ้าเขาก็เพราะว่าเมืองเรียงมาป้าบุกมีนก้อยอันมันเจ้าสีแดงกว่าเลี้ยงอยู่กลางตังเพราะว่ากลางคำมานาก็ซ้ำถามหมู่เสียวเสียงถามนางนั้นว่าคือแด่ไหนเพราะว่าร้องมาว่ากาคุณลีจะมาใจเจ้าป่าเลี้ยงตัวไก่จองป่าใหญ่เลี้ยงเตี๋ยมือเรือนล้อพ่อเรือนมาจองมันป้าชุงใหญ่ชุงมาตองมันจ้าป่องตองมันจางปีใหญ่ชุงมาควายจ้าหมอขยิบนาไปอย่างนั้นไปอย่างนั้นพี่นิ้วตันเก่าตันเดียวนิ้วตันเก่าตันเดียวไปอย่าเลี้ยงอะไรมาเที่ยงปีเหนือกำไรพอได้นามาเที่ยงปีเหนือยาวควายในเลี้ยงใน10 ปีกำในได้จ้าไปมีดีไปเปาะควายกะอีกแต่สักก่อซ้ำตัวมาเมืองโคงกลางอะไรก็เลยมือยากขาตัวอีกกว่าเพราะว่าขาเปียดกันเอาดันเป็นเวลาไม่ห่างต่อปอนตายเพราะว่าเขายากกันเลยได้อ่ำไรเพราะในจริงก็เลยมาปันเป็นสะเทกว่าตาผูตั้งมีเด็ดเต่าตัวหนังกันดูก่อนกว่าว่าหนังไหนสีอะไรสิแก่ลวงมากำไรปลาเสียงปลาเงินปลาคำปลาโคยิงโคช่วยโจมหมวกเปลี่ยนแขนหูสีเอาเดียลวงมาในเช็ดเมาเสียเดียชอบกินจอดกินช่อมชายลงมาหน้าป่าจานเนี่ยก็ไม่สิรึกมาน่ะมาทางจานหยองชายถุงเดี่ยมย่านชายถุงว่าคิวลงมาอันเป็นว่าชายถุงย่านมันมีอย่างเน่าอย่างย่านนู่ในชายถุงเชียงของนั่งเตรียมปิ้งเอาเดียโคมียิงเนี่ยก็โทนไหนเราโป๊ปืนลงมากับนายมียิงอ่อนมียิงอิดมียิงหัดมียิงกระดาษมีหักมีไม้อันเปิ้ลอยู่เหนือเฮือนในตัวหันชิดเจ้าเนี่ยหลันก้าหม่อมไรก้าเขาซัมปอนในหือวันปอนหือจีโปออกในเตี้ยมจางวายอันเราอาหารเป็นชิดเจ้ากับป้นกับจอมนาเฮือนเขาติ๊กๆเลยเมื่อเพียวกับชื่อเฮือนตุ๊กตานั่นอยู่ยาวเพราะเพียวตุ๊กตาเด็กก็อุ่นมาหวานเนี่ยอันเป็นชิดเจ้าก็เตี้ยย่านน้ำอย่างปานอ่อนไปเลยจุกกับชื่อปากหน้าเฮือนเฮเด็กกับย่าเจ๊กะย่ากะเตามันตกกับผู้ชุกปันเฉาซ่านเสียเดียย้อนกินน้ำนางผานนั่นยาวพี่น้องเตือนย้อนกินน้ำกอกค่ะรู้ต้องไปทำแก้มให้เด็กก็
นางก็กล่าวน้ำหมักน้ำเตาอันเป็นน้ำอันเตียกมามีนั่นน้ำมันน้ำเตาอีกก็น้ำเตาไล่ๆออกดังกำไรมาคือเสียงนั่นก็ตาไม่นะคือเสียงเด็ดเสียงน้ำนั้นก็นั่นออกชกมันหนักก็เปิดชกมันตุบหนาติดหนาหิดหนาแหลกกำไรเสียงออกมันมาก็เสียงน้ำออกน้ำปุ่มชกมันน้ำเตาออกมางั้นไหมชาวในกวักไอ้เตรียมปีก็มายืนบัญชีแก้วไหมเอาค่าได้ปีให้กินก็อะโลกวักเงินเมียอ้อมีค่ากวักคำเมียมีค่ากวักเสียงเมียกวักเสียงมีค่ากวักอย่างหลานคือปันเฮาปีได้กวักตามไม่อ้อกวักตามไม่ได้ติ่มตอนใส่กูมีหนอนถอกเป็ดสิถอกเป็ดสิถอกเป็ดสิกินได้ค่ะกินซ้ำสังก็มีกวักเงินสุนตอลินแค้นเป้งในเรื่องเป็นกวักตามไม่ตอนไหนใส่ยังไงกุ้งคำคอถอกเป็ดสิหน้าก็ถอกเปรี้ยเปรี้ยได้ไหมเอาไว้อ่ะหน้าก็เย็บผลยอกออกไปหัวใจคานั่นอันเย็บมันก็ซ้ำจะหมายซ้ำเป็นป่านหยาดหน้าก็เสียวเช็ดเรียกเย็บเช็ดอยู่กองลังอ่อมแดดอุ่นอยู่ยาวชิจ้าก็ถามเจ๊ก็ไม่น้อยเองนี่คุณเฮือนมีหลายก้อมี2ก้อข้าวปีมี2ก้อน่ะอยู่ด้วยเมียมันเจ้าข้าอยู่ด้วยปลามันเจ้าอยู่ด้วยอัวมันเจ้าอยู่ด้วยพี่ใหญ่มันเจ้าอยู่ด้วยน้องชายมันเจ้าอยู่ด้วยพี่นางมันเจ้าอยู่ด้วยน้องเองมันเจ้าอยู่ด้วยก้อระหว่างเจ้าอยู่ด้วยก้อเงาสูตัวมันเจ้าอยู่ด้วยเพล่ะอยู่ด้วยผัวมีผัวอย่างไรมีเอาคาโลมีเมื่อไหร่มีเตรียมภาคก่อนปีกายใครเอากันได้หือยาวได้ปีหนึ่งอารมณ์ใจยนน้องเองก้นเอาผัวได้เป็นปีนาตึกดีหนังตึกขาวปุ่งสาวยังตึกปอกของนายแต้มโยมปีมโยมนานางตั้งตึกหนุ่มรู้ไหนนานข่าวสอนดอดสมามีก็หัดมาสมามีก็กอดว่าก็เปียงนายแต้มปีมโยมใจนานางตึกเฉลโลแก้มนางย่ำไปลานเยอะนายยังตึกขวางลูกก็มีกอกเฉาข้างตั้งห้องสังฝึกมาเต้นกาเป็นขบผ้าวางผีเนี่ยแต่ตอนเป็นสาวดีๆรู้แน่อ่ำจะมีเฮือนย่อมีเฮือนมันขย่ำเปี้ยนเหรียญปีเปิ้นว่ามีเฮือนก่อปีที่ว่าจอมมีเฮือนกับว่านั้นน้องเขามีเฮือนเขาผู้สูแล้วล่ะนะผู้ค้าน้องเขากาเล่นก้อยเขาว่าปีกินสร้างเล่นก้อยปีประหองน้องปาตาน่ะมันเจอข้าเป็นก้อยห้องเขาใครก้อยสูได้มัดกันแล้วล่ะน้องยิงหมักตาเสียเตี๋ยมัดตารางก็ชุดยิงจับว่าเป็นแต่นายตารางตั้งสูงย่ำป้นหลังเขียดก้อยตีอยู่เช้าน้องเขาเปี้ยแฉนว่ามัดปานาเฮือนสูเนี่ยต้องหันชี้ละมัดทีละหันลักละนายปักกันแล้วล่ะจึงพัดที่มัดเจือกละเปี้ยดัดมือกันได้มัดก้อยกันแล้วมัดกันแล้วนายเฮือนสูเจ้ากันนายมัดในเฮือนข้าปีย่อเปียดหนึ่งย่อเปียดสองย่ออันว่ามีผูกก็เปียดเหอันว่ากายเลี้ยงควายมัดในเฮือนก็เปียดเสียเปียดหนึ่งย่อเปียดสองเปียดบันปีสูในป้อหมองย่อมือเดียวในได้นะว่าข้าที่ออกกายอ่อนข้าโลกกายอ่อนได้เกิดเมื่อว่าเกิดเมื่อชื้นเกิดเมื่อไก่เกิดวงป้นเนี่ยกายอ่อนตันแล้วก็มีมัดในเฮือนจะน้องชุดที่หืนวักมาไหลหืนในแดดไม่ก็ถ่องพงพกอบสูบก็ถ่องตัวยอกสูอยู่น้องได้สบายมัดในเฮือนถึงมัดกันเลยพี่มันตัวเรียกคาโลปีตัวเรียกตันแล้วก็ไล่มีควายในเตหีก็สัมสังตันมาขึ้นเนื้อกว่าตัวเรียกตันแล้วก็ไล่ใจมัดในเฮือนนั่งปีมันจะตัวเตี้ยควายใครอย่างปีตัวอย่างหลังจะตัวเตี้ยควายเปลี่ยนเมียนมันเมียนควายแต่ฮัลโหลมีผัวเตี้ยไหนมีผัวใครน้องคำเมียเหนือเพื่อนเอากวนใจน้องกวนใจสมัครการกินบินควายในต่อที่เลี้ยงกันต่อปอเท่าน้องฮัลโหลปีไม้วนจอมสูไหนปีไม้หลูน้องในเต็มสร้างวายอันเนื้อชาในเนื้อชาหลอดพักกีเนาะอันเนื้อชาในหลอดพักกีเนาะมีเสียวหอมอยากไปหน้าสูในอาเป็นไข่แสงในฝันคำเป็นนางจุ่มจิกจอมนางมีแผลจุ่มเหนือเมืองเย้าเฮ้เลยมาอยู่เฮือนซุ่มไหวเกลือบ่ได้เขาอยากคำบ่ได้มาอยู่เฮือนซุ่มไหวเกลือซับบ่ใครจับเขาบ่ใครจับลิ้นกันในนู่ใครความสิ่งใจเฮียเลยมาเอากวนผ่านหลานกวนกวัดไว้นายพักเฮือนสู่กอกวัดเฮือนสู่กอกเก็บมันแดบสู่อยู่มันแดบสู่เศร้าน้องยิงเราปีเอาโผเจ้าไหนได้แปดปีพวกน้องเอาคำแปดยาจีแปดยาจีจางต่างมันยาจีเปียงอย่ากวนตั้งเวียงมาเกี่ยวเจ้าไหนกวนตั้งมือมาเกี่ยวเจ้าไหนหลานน้องเวลาก็มีชัวเวลาก็อุชัวปันห้าเวลาก็พี่น้องตั้งเชื่อจันสูมาใส่กันในใครที่ป้อให้ตัวน้องเขาดัดปันปีโลดัดปันชื่อดัดปันโยโล
อำอยู่กวนใจเด้งหมินควายป้อมงือผมเฮ็ดปีว่าป้อมงือผมเฮ็ดปีว่าความมือกับฉันชื่อก้นงือกะเด้งหมินควายในถุงจำเจอถุงจำเจอน้องฮักเปียเปียระน้องคำเอเนอไม่มาปืนปอมไม่เจือในร่มเจือนเมียนผายกะมันไก่ม่านเมียนร้องกะไก่คำหอมมันป้นดีได้ตุกกันในหวยในแท่นอยู่ด้วยชูได้เป็นก้นงือกะเฮ้ยก่อนใจก้นรักเอาปีมีชัวปันนะอุชัวปันนะมีสูป้องน้องสูท่าก็หลายนั่นเอาปันนั่นเนี่ยอ๋อเมียเอาข้าก็ตายเต็มเด็กวัวเขาตายเต็มก่อนตายเต็มมือน้องยิงตีนอ่อนขย่าปีอันเฮาข้ามาอยู่กันในเต้ปารมีจุงโจกุ้งมูจุงหาขย่าเช็ดสาวล้างขนังเจียวเลยจ่อมาเจียวกันในขย่ามันจะโยน้องปีมือเดียวในเฮ็ดหือปีว่าหือปีว่าปลาเต็มตึงจึงน้องยิงดึกเจ็บหอยพันเต็มรอยจึงนึงจ่อยจึงน้องยิงยึกจึกตู่เยื่องก้นฝาล้านปอตู่เต็มมือมาเจ็บกวนผ่านปีอยากตัวหน้าชุดเต้งานว่างานแล้วว่าเราตามือจำเฮาน้องยิงมือเดียวในเต้ตาห่างดีสูดได้ชุดปักตาหักหลักสูดได้แต่ชุดจัดยาวตาหลักสูดได้ชุดเปลืองตัวเมืองปอเหลืองยันน้องยาวมือเดียวได้เจียวไหมกว้างเย็บโคสูก็ซ้ำเปลี่ยนป่านวางหยานสูเป็ดตีนไว้ในนาปีนันเป็ดตีนในนาปีซ้ำสังเย็บโคสูเปลี่ยนไหมเมื่ออยู่จองทีไว้อยู่พอสูขัดเย็บโคยอกน้องเปียดเปียดโคสูได้ปีเปียดเนี่ยอ๋ออ่ำเปียดค่ะปีเมืองไก่อำธาดกรรมเจ้าไหนตัวเขาให้ฉังอำธาดอรดต่อกรรมเจ้าไหนชุดเดียวค่ะปรมีจวงจูกวางมูจุงหาขาลูอโลกวางมูสู่เลยนั่นน้องกวางมูสู่เลยนั่นน้องอันกว้างสู่มาตุกีกวนผ่านในมันเป็นกวางมูไม่ช้างสาน่าเป็นกวางมูไม่เฮี้ยประเด็นว่าเต้นกวางมูมาอุดมมีที่โย่อย่างว่าจันหาก้นมีเด็ดจันหาก้นผ่านเนี่ยน้องอร่อยอยากเต้นนาแล้วงานแต่น่าเต้อาเป็นมีเงินมีเยี่ยติลูกเป็นมีนะเอ็ดก้าไม่สิอยู่จังไรหอจึงนากาเปียงก่อได้อาเอาก้อนเงินก็คำตั้มไม่ปานนาหลุดผู้หลุดยานในก็อาปีนี้ก็เอาปานน้องลำเต้ไม่เย่ไม่ขอดกว้างว่าซ้ำเปลี่ยนปานว่าอยากตัวน้องน้องยิงเกลียหานว่าหานอยู่นางปีเปียดไว้ได้คือไข่ดานช้างโค้งกลางทุ่งกวาดจานเอาผู้เจ๊แสนช้างก้นผ่านผ่านหน้าปีเปียดพี่สูนได้ยินหักน้องพี่สูนได้ยินหักน้องหักว่ามีอยู่กันไหนต้องไหนจับว่ามีอยู่กันไหนต้องไหนจับนอนรับสัมปอผ่านันชูปีหลุนน้องยิงได้แต่ลำเต้ตีว่ามีก็แคบข้างผิวต่างมาที่ล่ะชูที่ว่าปลายมือสำรวจกลางเสียงความมืออย่างเดียวให้สำรวจตังเหรียญน่ะน้องปลายแขนสำรวจกลางความมือนังสำรวจตังเหรียญคำอันนี้เนี่ยอยากด้วยขณะสูติอภัยขออภัยใช้โจคุณน้องเขาสมบูรณ์ป่องหน้าป่องหลังมาอยู่มาทางกันในมันอับสูอยู่มันอับสูเช้าน้องยิงเราเลยมาได้ปีมาหนึ่งคูณโคคำแหละมาหนึ่งโคปูโคเพคำน้องเสียงติเล่าในปักปุนแห่งเดตีเนียมนี้กันเหล่าปีนี้เจ้มือเดียวเจ้มาเน้นน้องเจ้ปีนี้น้องเอาเขามาเอากวนผ่านตุ๊กตาเลี้ยงหมินควายกวนใจหนังกันที่เดมีตาหันเจ้ไหนน้องตาสองขวัญด้วยกลางวันลูกหนึ่งจึงมาปืนกวนผ่านหยันตอนตุกข่ายปอกโยปีเปียเดน้องเปียเดปีอ๋อเปียดค่ะรู้ว่ากามเจ้งนั้นรู้ว่ากามเจ้งนั้นตาสองขวัญให้ว่าคาหนคาลูเปียน้องยิงได้เหมือนตาเผาหงโตเปียวจองเอาขย่าน้องยิงได้เหมือนตาเผาหงแสนขย่าแค่แกนแค่กวาดค่ะอันเฮือเอาขาผักมันปวดแดงเจียบไว้ขนังเปียงปวดแดงเจียบไว้ขนังเปียงเปียงค่ะตามมีเด็ดต่างผ่านในเต้นน้องไว้ควายชาค่ะพี่มีมาตันแล้วก็ป้อมถูกไรก่อนได้ผ่านมาตันแล้วก็ถูกไรก่อนตีไรวันเจ้ามาเจ้เขาขาป่องเสียวป่องเจียวปดด้วยกลางเนินเต็มอับเต็มนี้สายวันค่ะปดด้วยกลางวันเต็มอับตัวกลางวันตีตัวปดด้วยมึงตุ้มอับเจออกค่ะปดด้วยมึงบอกอับตันเจนเนาก้อยกาเปียวเขามีเงินนี้คำก่อไว้กันนันคลาก้อยกาวขำมีอย่างไรก็ที่อยู่ที่เช้ากันในค่ะกาเปียวใครจงเอากันเขาขำจังเปียเขาขำจังเปียฮัลโหลหนอที่น้องยิงผมจังเปียดาปีที่น้องยิงผมจังเปียดาปีพวกลองตั้งจืดกันได้แต่พวกลองตั้งจืดพวกเราหยิบจืดจดจับกันน้องฮันน้องเฮียนจังเปียดาปีไหนหยิบจืดก่อนปีไหนหยิบจืดไหนไก่เหก่อนอันไก่เหในเต้พวกเลยผัดกันกาวก็พวกกะโคตีก็ตั้งก็ย่ำสังหักกันขึ้นคาราปีในเต้ไหนไก่เหกันดีวันเดิมเมื่อแล้วก็หักกันดูเฉยๆตึ้งจังผัดกันในกวักปีมีนก้อยได้เลี้ยงมาหลายวันล่ะน้องเลี้ยงมาได้10 ปีปีอัลโหลเมียนควายเลี้ยงมาได้10 ปีป้อมันลีก็มันลีที่มือปีเชื่อนเหี่ยวชุดจีจ้าเจอไอ้ผ่านเตือนในตุ๊กตาเลี้ยงสร้างถูกได้ปรมีมันตายกว่าอยู่น้องนางชูมิวน้องเปียดปีเปียดค่ะ
ว่าสูมือจอมเฮาแต่ละหนึ่งโคเสียงโคเงินโคคำวัดโคความเพชรตำน้ำเปลี่ยนได้หนึ่งง่ายเย็ดง่ายสับปะเมาถองหยองปรวมมาถองปอผิวย่องสีชัวเป็นแหลงจ้องจึงช่วยเตรียมทำในตาอาหารอ่ำทัดลูกที่กวนผ่านเมื่อสูมือจอมเฮาแต่เมื่ออยู่มือเช้านางนะหอจึงนางการแย้งก่อสูใครลูกมาลูกอาจจะสูว่าลามาในกอดเก็กน้ำอุ่นน้ำปั่นสูในกอมีกูชื่อกูเมียวโคสูก็มีก็ร้อยปั่นเอินนองโคสูก็มีก็ร้อยปั่นเอินนองสูมาคือร้องกันในแต่เสตีเสตางเล็กนางลูกเล็กปีนั่งถูกลูกเสียปีตีเนี่ยตางปลายกับปีเนี่ยดังมือกับปีเฮาคาในแต้มถูกเล็กนึงคาเพชรแต่น้ำเปลี่ยนได้นิ้วหนึ่งไงก็ร้อนงานจังหลวยอย่างคาเปียห้ำหลค่ะเพราะสูมือจอมเฮาได้น้อยยังเหรอเข้าพัก30 ปลาย2มีปืนลำเตยหวานจับกันปืนถีปืนเผือนในสัมป้อมหันใดปันปอถีบนั้นนี่ปอตันที่ไว้น้องอาลาสูกำไข่จีนโลกไข่จีนถูดินครัวเนื้อกูตับจ่อปลาหูหนังตุงห้างเลี้ยงมีเจี๊ยบกูสัมกูรองน้องเหรอก็เดินข่างกลางว่าหัวห้องในที่อยู่ที่เสาปีสูในแต่ตั้งจิตอัตตะอายายานอกไข่จีนวันใดตาก็มีน้องมาได้ปีมือจอมเฮาได้ไข่จีนเขาดีพักหวานน้องเขาดีพักหวานในน้องย่ำมากคาราเปียกูหักอย่างนั้นเขาในฟ้องมีเวลาโยนในวุ้นเนื้อกายกินด้วยกันได้แต่เขาขากูหักเขาขำมากเปี้ยเขาขำมากได้แต่พักปักเสียงอันนี้บางปอกรูตั้งหมักพริกเดียวนั้นก็บางพูดตั้งเกลือหรือในบางปอกรูตั้งถุนเน่ากินกับข้าวหวานใครเอาขาโขนผ่านในอันโดให้หนอชมอันเจ้าได้ผู้สูงหน่อเหรอมันเจ้าได้ปอกไหนฮะวางเขาคณะป้อนถูกเปียดก็เปียดวันเจ้าคาปีพอสูเปียดวันในหัวเขาเด่นน้องเหรอว่าข้าก้าเมื่อเอาก็ผูกกี่ก็เอามาใครอย่างพวกเด็ดเปียดผัวคัดได้บอกพี่น้องประตะวันตั้งหน้าหามเปียดจ่องเปียดเขาในมันนึกกระเจอพวกที่เอาเมียมาพี่ที่เอาง่ายน่ะปีนใครลูพี่ในพี่ที่พี่สูในใครน้ำเดินเตาใครเขาเนยอยากพวกมีก็แขบคางเส้นในพี่ใครจันเอาให้ในเขาในเตี้ยปีสูในเตี้ยมกูลงงานลายปีเว้ยเจอปีสูตายตุกกันเนยกวนหมอนั่นกว่าเขาในเตี้ยเอายาเปียดนาเปียดนาหลอมตัวเนี่ยหลอมตัวเฮิรนสูกอพอเปลี่ยนดันได้หลอมตัวมัวกอมีหวะมัวกอพืชผักว่ะกากอพืชว่าที่ว่าพุ่มยอกอสมบัติดึงหรือเมียนแหลงเมียนได้นี่อันขวัญเมียนฝึกเมียนสอมนี่หลอมตัวได้สมมัดจอกมาเจียกหลอมตัวน้อมจานก็ปีสูในใจหลอมตัวอินกวนเลยครับขับกันขึ้นบนที่หน้าหอยไผ่ปีมใจก็น้องลีจานปีออกได้ปีออกทางตุกข้าเลยนะออกที่ตุกข้าได้ออกที่ตุกได้ยุกที่ผานได้ยันที่กวาดได้น้องปีว่าเมื่อเดี๋ยวในป้อนน้อมยุกที่ผ่านยานที่กวาดได้แต่ที่ก็น้องเขาตุกข้าตัวปานตายปีเสียดายกับน้องปีเสียดายห่างสูปีหรือน้องเขาหลอนเต้นนานเขาสอนหลอดให้ได้พอดีตื้อดังปีคำกวาดซ้ำเงาถ้าพอต้องเรียนเนี่ยมือเหลียวในเรียนมาตื้อปีหูจะเรียนมาตื้อปีหูตางไว้มีก็แขบคางเปียได้เฮ็ดดีเลี้ยงกายได้10 ปีได้สมัครเปลี่ยนมิ้นตอนนี้ในปอกเปียละเปียดกำเดียวเปียดไว้เด้ก็จูบแก้มหนมไข่สิว่ากวนผ่านกี่พักกินข้าวพักเลยก่อนหวานอยู่น้องโอ้หวานขยาวมังปอกกินพักได้ดูดเขาขยังจวมกินเขาได้ดูดพักขยังจวมมิ้วในใครเมียนรวมกันหนามิ้วในเมียนรวมหนาวาสนาคำนี้เจ้าไหนเอาใครยังปีฮัลโหลให้หนอเฉาเนี่ยมันจางถอนนะเพราะนั้นมันถอนค่ะกวนเนี่ยมันจางถอนมันถอดค่ะก้อนนั้นกวาดเห็มปันปีอีร่ะปันก็แหละก้อนนั้นขยาวในเจ้แต่น้อยยิงเกลืองามคนดังเมื่อฮักก็หล่ะฮักก้อนกับเลี้ยงมิ้นใกล้ไว้ใครเอาอันรู้เด้อเจ้าเอาในสุ่มเจียกเจียกค่ะเจียกชุ่มเจียกเตียวมีกันเหรอเขาหางซาเขาดำอันหางซาเต้นน้อมเน้นนำอันดำก็น้อมเน้นปีขาอันเขาขามเจียกเอาแก้วสู่เจ้ามายานเฮิรนตายเย่เปิดอภิยมดีในน้อมเจียกแม่อันโลโอ้ยหือเนาะอันหนออามหน้าอามตาแต่ยุ่มอินโดยุ่มตัวปีจูเมียงมีล่ะยุ่มตัวปีปันจูเมียงมียุ่มตัวปีขี้เมียงม้วนโดนั่งก็ยุ่มเหยียบกวนแซ่บนั้นเนาะมันเปียดเนี่ยเนาะเปียดค่ะก้อยกะเขาหักสูในหลุดอีล่ะใจหือหักก็หักไว้นั้นเนาะหักถ่ายเดียวก็เตรียมเปลี่ยนนั้นย่อป้อมหักกันทั้งสองก็เขาเตียวมีก็หักเอาโลปีเขามีโพโลก้อยกะย้ายนั่นได้เนาะตาหักปีในมันเหลือปืนเมืองกวนไหนก้อยกะคือชินคือชื่อคือเส้นหัวเอาได้ปีชินชื่อเส้นหัวคือจะเอาไอ้หางเอาหนึ่งเอาไว้ปีเอาหนึ่งกัดไว้ปีปันน้องยิงไว้ในเตี้ยน่ะเพราะปันก็ปันห่างกันขนอ
เมื่อเราได้ผัวมากกันเพราะผัวเปลี่ยวเอาก่อนติปันเอาต้องเอาเพราะผัวปันเอาเนี่ยเอาคาเปียนิ้วนั่นเตี้ยมหลูซับเนื้อเอาค่ะเพราะปันเนี่ยเนื้อนั่นเตี้ยขนาดสังค่ะชูตีเขาจังมันรวยนั่นเพราะสูจังมันก็เหมือนจังเฮาใครก้นใจเรื่องมินกวายทุ่งจามเจอนะอันเขาคาจิบได้อาเจิมจะทุ่งจามมันใครพวกเจิมจะทุ่งจามเขามายาผูยามีบนเนี่ยจะทุ่งจามจีเขาเรียกว่านั้นอันนั้นเต็มเสการคารุปีอันกระเดียมินกายมันเป็นการคารุนั่นเป็นการกุวันคานั่นเอาว่าชินชื่อวันไหนขี้หูได้เอาว่าแค่ตีนี่เนี่ยเอาว่าเอาคาปีโยเอาบักเวียนแกนหูมองก็ใช้คิวเลยเหอะเอาหนังปลากลางเสียงเลยเหอะเอาค่าผู้ผัวขามาเนี่ยปีเมียเก๋สังค่ะเขาได้ปัญญาชูจ้อมกว่าน้องที่ปัญญาว่าคือเจี๊ยบเลยไก่ป่วยเจี๊ยบเลยไก่กัดเจี๊ยบเลยเนื้อฉุนเจี๊ยบเลยตาหน่ำเนี่ยผู้ชูจะไปอ้ามกามชูก่อนมีฉุนมีลาบเนี่ยแต่เจ้าเจ้าคณะผัวผมพูดก็ว่ามันดีค่ะพวกผีชมพูเขารู้ไม่ยี่ขล่ะผีแก่ผีแก่นะแง่คือหูก็ยาวกว่าของหิ่งผีแง่ปีปุ่นก้อยปูผีหูใครยาวอันผูได้ก็ไม่กันนานขล่ะผีแนมไรคาปีก้นเอาในจ้าก็ย้อนผีเก่าลีก็ย้อนผีใครยาวจ้าก็ย้อนผีดีก็ย้อนนัดเมืองนานะอีกหน้าจ้องเย็นหน้าจ้องกันวางผีเปิ้ลก็มีผีเปิ้ลตัวเปิ้ลทิ้งก็มีเขาข้ามเอาคาปีพวกใครปั่นเมื่อไหร่ต่างมาต่างวูต่างคู่มาก่อนเดียวพวกผัวมีเงินมาปั่นเมื่อนั้นขล่ะพวกผัวว่าเอาได้ชูในเขาใครเอาค่ะพวกผัวว่าเอาเขาข้ามเอาตื่นออกมาได้เอาค่าที่เฮินยอกกันได้ล่ะยอกใครโยปีเห็นหือแหลงเปลี่ยนขนังเฮียงโคชูยอกล่ะนั่นคือเอาค่าก่อนยอกโคเอาค่าก่อนยอกค่ะยอกให้กูป่วยนั่นล่ะในเจ้าเขาค่า1 ผืน1 โบจี้กูหลายมิ้วมิ้วได้1 โคจี้ดอกมิ้วในใครอย่างปีเจียนใจย้อนชวนปอกังเต้ก้อยกาไม่แถวมิ้วน้องเขาปัญญาชูน้อที่ค่ะเต้เขาหลักสูความจำเขาโยที่ค่ะที่ว่ารักกันการนี่ฮะใช่ที่ล่ะรักกันการได้พร้อมฮะชุติย่ำหักว่าที่รักกันหักปีอีด่ะโอ้เด็กกะหักเขาหักหัวก็เหลียวก้อยชุดนี้เนี่ยตามเพียงเนาะมีเมียวมันคาปีเนี่ยตาลองหักผัวเขาเหมือนผัวปืนหักผัวปืนเหมือนผัวเขาในเดี่ยมเพียงไรค่ะก้อยใจใหญ่นั่นเลยเนาะเขาก็หักสูเต้นางสูเต้ป้วนตั้งตุกข้าสูนั้นเนาะเขาดักปันสูมีองกะเนื้อวางขาหลานดักก่อนข้าเนี่ยของที่ต่อได้พ่อมือความรักแน่มจังหูค่ะพอรักมาจัดตันพ่อมจ่องพ่อมตันพ่อมกองจ่องไปพ่อมข้าวปีเฮ้ในนี่อย่าพังชัวกันหลายปีก็ได้เอากันปีมีเงินหลายเปียมีเปียค่ะมีเงินหลายมูมีมูค่ะมีเงินหลายเปียมีเปียค่ะข้ามันน้องเสียงเอาโพเป็นปีเงินเปียกก่อนนิ่มจ้าเงินเปียกก่อนนิ่มจ้าใจว่าใจขยับมีเงินค่ะก้นผ่านขยับป้อนเพราะทันมีเงินปฏิบัติก้นผ่านขนาดปีอย่างนั้นในพวกนั้นเขาหักสูเจ๊เยอะเอากันเลยจ่อยกำนมมีอะไรปากที่นั้นกลมหนุ่มนาผักเยอะ3 ปาก3 ไก่ขาอย่างนั้นมาว่าปีได้ไล่ที่ดาบดองกาอโลน้องอย่าปีว่าลูกอย่าปีว่ากามแข็งต่อปีลูกแข็งเพียงหรอมันจะกามกวนลูกกามทางหล่ะจ่อยกำนวมกลมหนุ่มนาปะกลมหนุ่มนาผัก3 ปาก3 ไก่ขาน่ะเมียน6จ่อยเขาอยากให้ผุนว่าจู่ให้เขาใกล้หมอหึงจ่วยคำเปี้ยว่า2 ล็อกมอยากกว่านั้นกับปีชัวกันเป็นปีหลวงจะมีเงินเหนื่อยเปี้ยในเตติหลักดึกแจกบ่อนเขาพูดว่าไผ่ก็เพื่อปีชูอยู่ในไก่ได้2 ล็อกมอยากไว้ประเด็น6จ่อยเขาอยากให้ผุนว่าอินไก่หนังอย่ามาเก้ากันนะคนเงยจังมั้งนะคนใจยังเป็นเงยแล้วก้าวผู้ใหญ่ผู้ไรว่าปีเงยจะหือปีเงยจะหือเงยเนาะป้อมเงยถามว่าเชื่อคู่ว่าปันมียิ่งหลายพวกสูตายตะเวียนกูจ้ามันหลงเงินวะนั่นพวกมีสูตายตะเวียนกูจ้ามันดอจองเขี้ยมาถูกดีเก่ามาทำปันเก่าติ๊กต้องเก่าย้อนกินมาผ่านลูกเลยผ่านทางเฮา
เมื่อมายันเมื่อมาถามปันเงินปันคำปันโคปันเดี้ยงติ๊กติ๊กถามปันเงินน่ะช่วยกำนวมก้มหนุ่มหน้าผักสาปากไก่ขาว่าอาจ้างหมาลงเจ้ามาแล้วจะอาจ้างก้นก่อมเจ้าก้นตาหน้ากามากุงเหยาหลงเจ้ามาในเมื่อตีว่าเชื่อก็เลยเรียกเอาก็เลยก้นผ่านในเตี้ยเขาชาหนึ่งข้าก็เลยเตี้ยหักกับคนที่ปันอยู่เจ้าดีกันเมื่อดีวันไหนฮะบ้าอัมบางเก่าอยู่ตีไรอยู่ตีไรในกาเมื่อถางจริงไงไว้ฮะตอนนี้เจ้ามีโผมามั่มหูตัวพอท่านหูตัวดิมาถามชื่ออันนั่นแหละคนหียังปียอกที่ไหนยอกอ่ะไอ้จ้างเมื่อยอกคนใจมีเงินมีคำกับปันปืนหลานในคนใจอาจ้างยอกคนใจมีคนมีดีไงปันมียิงหลานในคนใจอาจ้างยอกคนใจมีเงินแต่ปันมียิงหลานในคนใจอาจ้างยอกแต่เมื่อไว้เรียกอุเรียงเมียชูรอแต่เมื่อชัดใช้เมื่อหรอชื่อจริงทั้งเมื่อหรอชุดที่กำเปียวมาถามปันเกาติ๊กมาบอกว่าวันนั้นกำเอาอีเงอเมื่อไรเงออีนึ่งเชื่ออีนึ่งชิ้นอีตาปินอีตาเลือกอีหน้ามั่มหลวงรัดก้ามน้ำเมื่อก็จะละมากก็หลับมันเมื่อว่าเจ๊ขเจ๊ขจอดรำในกอดกระช่างเมื่อหน่อยตายมันจะชิกย่างกว่ากับได้ชิกย่าก็กายานเฮือนกวนผ่านช้างเลมายาเต่าเมก็เปื้อนนำไรนางเก่าเนื้อหวานเช็ดจามานางสมาธินางสติสมาธิวิทยาตูเก่าป้อจืนใส่กวางจะทิวามีแจกคุณเจ้ามาลองเฮ้ยขวาหอกเฮ้ยกำได้กว่าตั้งอาดวงนี่อาดวงกับขี้นยุ่มกำได้ซ้ำเอาไก่นั่นกับปล่อยกับชื่อเตียนเยี่ยงมีนควายว่ะกำได้ไก่ยังกับกินควายไปแล้ววะอกกระโดดอกเฮ้ยก็อย่าไปเอาไก่ปล่อยเตียนที่นั่นเกี้ยงนะปล่อยเอาเตียนดินเกี้ยงใหญ่ปล่อยก็ปล่อยเอาอกกระโดดอกเช็ดกินควายเขาโยกินหันหัวหันกินเอากินนี่ก็แล้วควายมานี่ไก่ดินเกี้ยงก็ปล่อยไว้กันในเข้าไม้เด็ดบางเด็ดบางเขามาอยู่ในยุ่มล่ะเขาเคี้ยวมันกินอกกระโดดอกกินอย่าป้องขันสามก็มันกินเยอะนั่นมาโยว่าเพียวมาชักบอกมาลอมทุยเอาไหมหันเอาเยอะไก่จับแบบนี้เนี่ยนะกินเอาเตี้ยก็กินเนี่ยกินหางไก่มากินควายเขาไอ้เนี่ยควายว่าเมี้ยวไก่กินก็มาเจอสาวเมี้ยวกินเนี่ยควายก็ถูกกินไก่ก็ไก่วันนั้นไก่ก็หูควายอย่างกว้างมาหูcái cầu cáiปืนมันเหมือนกันก็ก็เนี่ยก็สมเอาไก่มาเอาไก่มากินควายเขาก็ไปเฮ็ดได้ก็เก่ามือดังเงินเก่ามีเก่าถามกูวันดำวันละก็จังใหญ่มาชูจังใหญ่มาชูมือในเจ้าสั่งมือเนี่ยมียิ่งละมือในต้องไก่มากินควายเขาควายอย่างไรเปลี่ยนมินมันจังจะหลังชุดอีกคนผงชัดตั้งพวกจ่ออยู่เย้าหน้าไว้กับคุณหอคำก็เป็นนั้นไอ้ชิมอย่าว่มสามมันเนี่ยสัมปเอาน้องใจมันเฮ็ดอามาดอยู่เย้าอามาดชัดเทอามาดชัดเทชิวจ่อยเนี่ยมีมาหนังในอยู่เย้าไว้กับคำในตลาดในประมาคันตัวเงานั่นตีเลยเนปันอีสังวันตั้งในตีเลยในเนด้วยสักสีสารก้าผิวว่าขวานใช่ผิวว่าขวานขา
เดอันมาเปิดกวนเฮาในพวกผีว่าคนใช้ตั้งนั้นตั้งก็มันให้พวกผีโหวักตั้งนั้นตั้งก็มันดีอันว่านั้นพอก็เปิดถอมสีกรรมแลในสิ่งที่ได้ฮ้อเนี่ยสักเสียผีอากู้สู่ดีกู้สู่สองป้าอันมาเปิดกวนเฮาอยู่เสียมพักอำร้อยอยู่ในกอบในแดดเขาเปิดถอมในขั้นหนึ่งเชียวเย่าต่อไปฉีดเทียงขั้นนั้นปีใหญ่มันนั่นมันเป็นผีอย่างหลักกับเปิดปีใหญ่มันนั่นวันนั้นพอก็ป้องเจ้าสีกรรมในก็ยิ่งทำนายสีเฮาเขาใจทำนางสินเขาคุณกินนางตาลเขาก็ละเพอสิบอกว่าเป็นก้นถอดก้นอยากจัดได้เป็นก้นจินก้นเฉยเพอก็เป็นก้นเจ็ดก้นจันอย่าจะวางสุดกองอนุงาล่ะนองลาเซ็ตช่องห้องก็ม้ามขาก็หัดเพอก่อมไขรวดตะลาเพอก่อมไขรวดทราเพอก่อมไขรวดสังขาเพอก่อมมีดังตุกข้าไม่เจริญเป็นก้นจิมเฉลิมศิรนาชัดถาเฮืองเปิ้งถ่องผู้ก็ป่องตาก็แดงเก็บยังหมัดไว้กำพระเปลี่ยนเจ้าเจ้าเท่าหนุ่มเขาคู่ก็คู่กวนแด่เขาป้อหลอดเทหลอดดันเทกลางดันกลางนั่นเขาเลยสู้เตียงยาซาเตียงอ่องสองเตียงอาเมียไอโจ้ทอดเป็นผีกิมกวนเชื่อรุ่นมูลเปียวอันนั้นตะเขามีตั้งใจเปียวใจเกี่ยวศิรนาชัดถาตราเลยมาขำจ้าจานจ้าผีแจ่มอย่าไรกวนแจ่มอย่าไรน้ำอย่าไรไผ่อย่าไม่ใครหนาวตั้งเสียงตั้งไหลนั่นวินาจัดกลางเสียหมื่นจูเห็นแสนความตาด้วยเอาตั้งกูเพื่อพระเปลี่ยนเจ้าให้ได้ผมงามกำชูกูมีออกถอกวันตะกะเขาพวกก้าวของขายมันช่างตันยันขึ้นจินหนังลาวเขาหนังเดือนเขาพวกเหมือนหนังน้ำมหาสมุทรพูดมาจีนหน่อยสมมือกูจัดงานกูปานตั้งผ่านอย่าพูดตั้งดูอย่ามีตั้งดีนั่นให้ได้คำจ้าจำจ้าอาเกียวตลานั่นเขาวันไหนมันน้ำเกมีมันน้ำหมอเขาพวกจวกจ่อถังซาอาเกียวตลานั่นให้จอมมาจอมถอกวันตะกะเขาจูก้นปานผีจูผีปานก้นเตียนเนื้อฝังปล่อยหลวงผุยปืดมาสามคำเย้าจองจอมมวนวันในเป็นวันอันอ่องหยอกปรีอ่องหยอกนี่ที่จำปรีผู้นำตราเด้ตะกะแมวเขาก็เปิดถอนเปิดยินคำว่ายินคันน้องคำในที่ห่วงมาคันกู้สู่เรียกกู้สู่ตราสองป้าเด้สับดีมาเนี่ยคันตั้งปีใหญ่มันงึกกึกกับจับกันผ่านปอตองสักกรรมโดยตาเจ้าตาหน้าดูต้านคำยินตราให้คำสามใจโจสีเผยเฮงมันละเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิสรณะอะมันดามิสิโกปะอิสปะดาปานกลางไปสามกลมรู้กวนตาห่างข้าพึงหวมพุทธธรรมะสังฆามาตาปิตาจาริยาเจนเจ้าไหลสำความกังยามเหลียวอิงอาเพียปรมาสิยาตุติยาสิยาจตุตตติยาสิยาจตุตาสิยาเทนสานวัตสาสิยาสุราสติเสไปสองนางปางมายามเดียวก็สิเที่ยวไปเมื่อยามอันขัดอ่างตื้อเปลี่ยนก็ต้องกินกันต่อย่อจูก็โมกโจเกืองต่างเก่าที่เราเลยกันต่อก็ตราเจ้าพระเจ้าตราเจ้าเชิงขมาตาเสียเจ้ากำเนืองลูกก่อนนางกาสุลาสติสิไปสองนางที่มันอังอดีอังทุนอังกวางเฮาสว่างมาในใจโปเสเชิงเหมือนเปลืองคำควงนุยองยองเจืองจานสิไปสองก็ปางมายามเดียวพาเกี่ยวเยี่ยวลำพาคำอ่องยองมือข่าวตั้งเยี่ยหมื่นเอามือข่าวตั้งปานตองกระตอย่อจูก็กอมตัวกังแล้ววันนาพุทธปรมาสินายคำมาในคำเป็นคำดีคำมาถอดคำมาหยาดลาดไผ่ป้าในสัมมาเลือนเปียดมาเสือกงาเดินเปียดมาคำหนึ่งลาดไผ่ป้ายนอกสัมมาเลือนเจ็ดมาสองคำงอจะมาขาเมื่อในวันนั้นธรรมะติสนาhoaพักระหว่างกลางจองห่อผีมากวนตวงห่อฝนก็ผีฟองเผื่อก็สุขชามจะสุขมังกลาคุณปองปองหน้าปองปองสมานาสุราสติก็ปังยาวเสียสมาก็กันตัวยาวและพุทธธรรมสังฆาติยนาต่อเจ้าสามป้าก็อุจาไว้เอาเสียจ่าซ้อมนางเลียงกับภาษาความสาปว่าป้องอีนาฮือปาลามีเฮาเสียกาเต็มทอนจิมวันชาสาลองเลียงกาติไรวอนเนี่ยตอนนางกาลุนต่อธรรมะเทศนาต่อดีดีมวนดีเปียวเฮาก็จังว่าใครแผลพอดอกมันเนี่ยนางกาสิทอจอจีนาภายปนาเชียเจ้าจ้องจอมมวนหรือสินันกวนยิงใจตะการในวัน
เสียมก้าคือป้านอกวันเนาเวียงนกเวียงนาเวียงปีตวงปีป้านอกกลางนอป้าตาหน้าเจราจางใครวางใครดูปัวจ่อเฮียนหน้าทับตังเทวเตียจับกาวักมหาไลมีสังสินนาสาธาปืดากีขมานาจังอะไรเป็นตังธรรมะสวรรณธรรมะเทศนาเขาว่าเสียรกาเปิดถอมาเจ้าหางพางบ้านวันอันเดือนดีปีกว้างเนื้อจองหลังลงโป่งสางลังขุนนางก็ปูนาเดียตะลาวเปียเปียมาจากกวนเมืองจันกวนเรื่องเนี่ยกวนแย่กวนแห่เจ้าเนี่ยเป็นจัดเก่าเก่าปานเผาหนาวะธรรมะเทศนาตัวพอเปียยิงใจหน้านายมาเจ้าความนักมามีเมาคือธรรมะเทศนาตัวก้อยอากาศกรรมาพ่องอยู่ว่าตาลานมีตูนายปีดีไข่ขู่ก้อยห้างปอดีถวามอย่าปีวันสีกรรมเนื้อตาต่อคำพระเป็นเจ้านายพ่อหมอเก็บเอาไว้เป็นเสียงดีล้วนอยู่หน้าก้อยกาพ่อหมอเอาก็เป็นมีหมายหินเมาทยองแทงแยงก้อยกาพ่อไข่หูเปิดถวามแทงเต้นว่าจะวงแจนเจ้าฮอพออันในพระกอเจอมูลช่างเปียวปังเปิดเพียวมาน่าจะวางกลางจองคำไหลก็ให้ว่ามังลวงคำไหลก็ให้ว่ามังลวงป้อมกระดับอยู่อุปตกาเขาสำนานตัวกวยกาพระเป็นเจ้าเฮ็ดมาป้องมาอันว่านายอามาเจ้าว่าลาดีเรียนกวนเฮานะมันเป็นความมาตอดกามาหยาดมันเจ้าลาดไว้ปารมีศักดิ์ศรีสรกามันเจ้าเปียไว้ดวงเลยกู้สละสองป้าผีมาเป้าเฮายิงอาจายผักปลาไส้ปลาผัดกว่าในเพื่อเปิดถอมาเปิดเย็นรู้ก่อนที่มันหลอนกวนหน้าเท่าสาวข้าป้าปีตีนาจวมมวนหนองยังกูไงจ้องปองไงอยากเชียงเสียนหรือเช่นนั้นว่าเหรียญวันเหรียญเวียงนอกว่างนอกเวียงตาเสียงเปิดถอมาก่อนที่มันหลอนเจ้าข้าป้าปีปะถอมแจ้งธรรมะเทศนาต่อเฮปอเปียวจวมตลาสอนอ่อนจวมตลาสอนอ่อนเปิ้นต่างลีเผยก็ไปกว่าเปียต่างขีสุขจามชาสุขามังกลาเป็นกว่าที่มันจะกวนปานเพียวควายกาตักเลยแหนปานเจเนาะวัดที่ขนเสนีชีพสีหูนวลความกวนหมอไม้ในใส่เสียงตะลาเฮาเปียเนี่ยปานป่อนโบตองอาจองปานเฮืองตะขึงดีๆเคลื่อนเพียนมาเปิดปันกวนเฮากู้ฉลามากู้ฉลามาอันเหลือตันเก้าอันต่างก็เป็นคนอยู่นั่นดีๆเฮือเจขียานเฮือตินิยานไว้เดือนกันยินตัวปอแก่นซานสีแดดถอมกว่าและถอมกาเมียจ่าหนุ่มล้อและต่างเท่าเจ้าล้อและต่างข้าที่ว่าข้าจูมิวนัดกวางเปิ้มอ่องห่างกวนวิ่งญาณำขันทำลายทาก็เพื่อว่ากูสรามีเปิ้ช่องป่าในอันว่าผิวว่าปลาซาเป็นนิ้วหนึ่งผิวว่าปลาคาเป็นนิ้วหนึ่งอันว่านายพวกมาลัดปันเลี้ยงสวามนางความเปียงหูหางเขาก็เดียนขึงช้างพวกกวางเจียวตองเจียวหันน่ะฮือเสือตันพวกกงชาลาต่างคนต่างป้อชันช่างสีเฮาผู้ยินดีคือติสนาธรรมการุณพอหอบยอนยานเจียนจีมีใบหึงนาวะตะลาเจ้าเงาห้องกาต่างแสงต่างโลดีมาทอมกว่าก้อยกามือนอันว่านั้นมีเมืองหลายปอในเจืองเนื้อชื่อเตืองเมืองคำเพราะว่าปีจีว่าวันนั้นเมืองนั้นก้อยกามีชีสังเพราะว่าในจึงเขาติดลัดจึงมันรู้ก่อนว่าขาผมมีนั่นอยู่ว่าสร้างเจกางพระเมืองมนสยาปืนเจกางเพราะว่าปีจีรับฐานะรับมันว่าเป็นเตโพลิเมียสร้างกินให้เศร้าเชื่อมนจวนเยาไกลมาสาไกลเมืองพระว่าเมืองพระว่าปีกี้นั้นสมิยาเชปานึนังเกาก้อยกาดัดกว่าห่วงกลางกามก้อยเนี่ยปานยิงเข้าใจเขาเฮามาเถอะตวงไอ้จวงไอ้ยาเนื้อเมืองพระว่าปีกี้ขับผมมีนั่นชื่อมีมันว่าเป็นนายเป็นนายสังว่ะชื่อผมมันว่าเป็นคิงต้าขานายสังว่ะก้อยกาขาสัมพีลูกใจสองก็ว่ะนายห้องนี้ไอ้จองไอ้ยา
ลูกขาในก็วาสนาเมาเหมือนกันได้ห้องปากใครเวกว่าเทศนาเพอก็ปวดจวงเนอจีจังมันอยากจอมวันเพอก็เย็นปอเขานวลกวยกะกำในสิไว้สิดูกวนชอนผ้าธามาจาปีกูมันยาวเฉียสากสกะกูน่าได้เปียปันตกาหนุ่มเท่าเจ้าขาเต้นวาสังธาลูตกาเก็บมาตวงเอาเคลื่อนกูสลากูหลายถ้ายังมามีเมาสอกก็แม่เตียนวางเย็ดได้คือฉีดตัวตันคันทำอันความมันจักมาเป็นแถวได้หอแถวนาโมนาเมเนออันแถพื้นเสียงก็ความแผงล้านสายใหม่สิงตลาหอพยาอ่ำมีเมาแลกันได้ที่ไว้ที่ศนาคาหนึ่งเขาจ่องใครเนอจือมือเพราะว่าผีเน่กว่าเฮอผู้หันดองกำในผักกอดตวงกว่าลูกกาณขางวังจ้องห้องเพราะมันสาทั่วนุ่มระเมาอ่องกำเลยตาหมุนเอมุนฮะย่อยขม่านโยกข้างในยังไงหรอย่ากำในถ่อมแล่เปียวเขาเปล่าเขาหนาวเขาผัวเขาลุงเอาเขายิ่งเอาเสายิ่งเอาเขาใจเอาเขานายเอาเขาพอถอนก็เอาหน้าพอถอนก็เอาหน้าพอหมุนจะว่าก็ถอนจอมตลาหน้าไว้เก่าเจนจ้าสีได้ถอนตราต่อพยาเปลี่ยนเจ้าในมันมาตั้งหูป่องมาตั้งเจอเผอมันกูก็พยาปีเชี่ยวอันกันถอมตราปั๊บมีเสือจีน่ะตอนได้เผียวมาเยามีถอมตราในอย่าถอมเปื้อนพื้นใหญ่ถอมพื้นใหญ่ถอมเปียดอย่าไปถอมเนี่ยใหญ่ถอมไว้น่ะมีการไตแจกการไตจ่างการไตมีวันใหญ่สว่างศักดิ์สิทธิ์ตะก้าพยาเปลี่ยนเจ้าลัดในเฮาหาเสียอากาศถูกได้มาใครเนกันเปี้ยวเนกันป้อนป้อตองจองตีหัวปั่นกู้สู่ตราช่วงป้าลูกก่อนก็เห็นนั้นย่อจ่องกันขึ้นมาจับเถิดข้างคำว่านั่นก็เปิดเตี้ยตัวพยาเป็นเจ้าหัวมาเสียงในเดี๋ยวเขาก่อนปั่นมันตู้ขายทีนี้ปั่นประกาศยิ่งใจตั้งหลายหนุ่มเท่าเจ้าข้ากูตีกูตั้งกูนางกูขุนรู้ก่อนหน้าก้อยกันในสิ่งเตื้อเมืองคำเพราะว่าปีกี้ว่ะในเมืองเพราะว่าปีกี้นั่นมีคนสองก้อว่ะน่ะมีคนสองก้อแล้วก็ไม่ขาผัวเมียว่ะขาผัวเมียอยู่ด้วยกันกินด้วยกันว่ะขาจ่อมีมาลูกสองก้อว่ะมีมาลูกสองก้อยเอาก็มาจื้อลูกขาได้ก็ไปจ้างต่างจื้อช้างหน้าก็กาจื้อลูกขานั่นก็ไปมีแหละจื้ออูจื้อเมียได้มีเอาไหนเป็นขี้อีช้างป้อนในจึงจื้อว่าเป็นขี้ช้างนั่นหนูก็เดียวยาวจื้อมันก็จำจังว่ามีมันก็ถึงว่าเป็นนายตาเรานั่นน่ะขี้ช้างขานายตาว่ะก็กาจื้อขาได้ใครว่าคือก็ว่างก็มาบอกขี้ตาขานายช้างก็ว่างก็กาใครปีนขึ้นน่ะก็จื้อสองขาได้ขาสามีลูกไม้สองก้อว่างได้มีลูกไม้สองก้อเสียห้างลีหนังการของเก่าหน้าห้างลีหนังการของเก่าอำห้างใจก้อหน้าเด้าหนังการของเก่าลูกใจสองขาได้ถ้าเป็นลูกใจเกิดพาเพวันได้เกิดซ้ำบัดมึงหลอกมากก็ไม่ลูกขาได้เกิดดำหลอกมาไม่เยอะมาเฮ็ดได้เสียก็ไม่การชิวได้ชิวชิวชิวเติมเมื่อคำได้ชิวเติมเมื่อคำเพราะว่าเปียกี้นั่นนี่ยาเชป้าหนึ่งว่ะจียาเชป้านั่นเป็นจียาเชสังฆาเพราะว่าในสิวอยู่ตะกาวเขาใครต้อนหรอนะถอมไปดิจียาเชป้านั่นไงพอถอมใบเต็มหูนะก็อยากคนเอาในเต้มันพอต้องเสียเนาะก็เปิดยุคขามน้ำมีรู้น้ำก็มันฟังมันพวกผีพวกพังมันถอมหลายทีหลายตั้งน่ะมันจังว่ารู้ก็อยากคนเอาในมันจีถอมตราอันวันนั้นเด้เฮ้ยฉันพอเมื่อตัวไว้ถึงเอาต่อไปมันนับตัวอะคนเอาในมันมีอยู่ช่องหูเลยช่องหูในอันเป็นดูดีก็หูจะถอมอยู่อันเป็นมอบก็หูจะถอมอยู่ไหนก็เปิดในได้ตรงว่ามันไกลยืมกว่าก็หูได้มันชื่อกันนึงน่ะมันจูหลันเขาเมื่อน้อยเต๋อเนี่ยป้องถอมตั้งชายใกล้เหลืองตั้งขาเปียดป้องยินตั้งขาใกล้เหลืองตั้งชายเปียดก็เปิดในได้มันชูมันเขาเมื่อน้อยเต๋อน่ะก็กะอันมีหูก็ไม่ใจก็ช่างมียุคหลายๆได้ยุคกระดับกันวันนั้นเนี่ยทำไก่หมัดไก่จ้องไงเนี่ยไอ้จ้องเป็นทางหลังเช่นไก่หมัดไก่จ้องอยู่หลายๆบาจางจ้องไงเนี่ยข้อมือเจียงจากที่มันมีเจอรู้ยักมืออะไรก็มันห้องรู้กำช่องก็มันย่ำไห้นะเนี่ยพอจะว่าเก็บอะไรได้เก็บอะไรเดียวมันเนี่ยมาเราจ้องของเขาเนี่ยมันเขาออกเจ้าชายตั้งขางรู้เนี่ยในดอกหลักในบรรดาเก่าค่ะไปกับจียาชีเด่นก้อนปูนหอมต้องจีก็จากที่เด็ดต้องไว้กว่าแล้วแม่จียาชีอย่างเนี่ยหลักในเก่าเนี่ยกาชาหนีป้าว่ะกาชาหน้าป้าว่ะจีมันเป็นกาชาหน้าป้ายาชีว่ะอยู่หิมวันตาโตตาวันไหน
จ้างชินกรรมทำอ่ะเป็นกาสานาปายาเชวะเป็นกาสานาปายาเชวะเด็กก็ไม่จ่องมาขามช้อมาขามช้อเหมือนทิ้งสังขารในตาหนังกันไหนมาขามช้อมยาดุใจขาในช้ำเยอะมาอาศักอะไร7 ขวบหนังกัน8 ขวบหนังกันกว่ากันในเนี่ยสองว่าคือในกรณีมื่ออยู่จ้องไงมื่ออยู่จ้องจำจะยาเชกาละมื่ออยู่จ้องล่ะเนี่ยเนี่ยว่าว่าพอมีฮะเจ้ามื่ออยู่ก็มื่อเนี่ยลูกขา2 ก้อนเลยจ่อมืออยู่จ้องเจ้ายาเชยังไงจ้องเจ้ายาเชอาจเป็นกาชาหน้าป่านั่นมันกาชาหน้าป่านั่นนะก็กาขามือสอนปิญญาธารักษาตั้งรักตั้งเดียมขาวันไหนป้อยนั่นเอากำไนอันเป็นปีใหญ่มันนั่นมันได้ดูก่อนเด้ออันเป็นปีใหญ่มันนั่นได้ชวนสังซ้ำตัววันไหนชวนนังก้อลืมชวนนังก้อมไล่ชวนนังก้อมหมอชวนนังก้อมหัวไหนย่ออันเป็นน้องมันในสำลักสำเหลี่ยมสำเลียดสำเชี่ยวอ่ะเหตุการณ์เววิจารปิวิจารปิจุกับมาดุมลาเจ้าอยาเชก่อมันจังมันตาดว่ะก้อยปีใหญ่มันในเตอันมันหมอน่ะในก้อยมีนวลเห็นลูกลายนวลเจ้าเห็นลูกลายยาเชว่าตันคือก่อตื่นว่าใครถ่อมใครมันใครยิ่งใครพังวันเลยนะก็ไหนเด้กำในเป็นฉางไม้เอาเป็นฉางหนังกันยาเชต่างปันจีมันอันเป็นน้องอันนวลห้องว่ากาชาว่ะเป็นกาชาว่ะก็ไม่ก็กำมันอ่ำจางให้ถือลาเด้นอกปีใหญ่มันออกปีใหญ่มันเก่าเสียยาเชติต่างวันว่าคือเนี่ยเจ้าว่าคือเก่าว่าจื้อน้องมันว่ากาชาเก่าก็ไก่ยาเชในชวนดันได้ก็มันคำใจเจ้ายาเชน่ะอ่ำจางคำใจยาเชน่ะกาชาเนี่ยหยับมากาชาเนี่ยหยับจ้ากาชาเนี่ยที่หยับว่าหยับตรงไหนว่าก่อนเอาเขาก่อนจีนได้หยับยาวคือเตอากาชาหยับเตเมื่อไหนว่าไหนว่ากาชาอันเป็นน้องมันเตี้ยมหยับนะเนาะย่อเขากับเป็นกาชาหยับเชี่ยสิงก็ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นไม้ก็อย่ามากาถูมากำไรขาปีน้องจองอุกกันว่ากำไรขาปีน้องโอ้กันว่ายายมันเราถามน้องมันว่าไอ้น้องนี่ว่าเอียงปียายตีวันไหนกว่าเจ้าน้องเจ้าปีกันกว่าไอ้นี่ว่าทำไมจะปียาชี้ในต้องเมื่อเปียวเจอนี่ว่าเปียวป้อมเปียวที่กับมาเปียวนี่ว่ากำเปียวเนี่ยเขาตื่นเปียวเขาชวนนั่งก็กำไล่ชวนนั่งก็กำหมอจังไหนเปียวเขาว่าจ้ามึงที่หือไอ้น้องนี่ก็ไม่ปีว่าจ้าขาดแต่เพราะว่าขาดถากลงจองมือบนไหนเจ้ขาแน่เป็นก้นชนโฉเปิ้นตอนตาเจกินเจดูต้องร้องได้อันน้ำหมอกปอกผมเจ้าเปิ้นดูการดูจ้องเจ้าเปิ้นดูเรียกดูพระเจ้าเปิ้นดูวันดูหังสังทูกวางมูสีดีเจ้าเปิ้นเฮ็ดทับตาหน้าปรดาตาหน้าศิลาปรมีคาเตขาวาสนาช่อชนเอาก้นในหัวตังหลีตังหยัดคือพวกอาจอมเจ้ายาเชว่ะเจ้ายาเชเนี่ยเป็นอีหยังปียายเฮาอาทิตย์ปีจ่องหู้ห้าในจ่องปียายเฮาตีหู้อาทิตย์ปี5อันเป็นจื้อ5ในกำหูไอ้อากาชาบะเขาได้กับหูจักไอ้พวกยังไหนเมื่อชาวบ้านกาชาเนี่ยจะอยากเชื่อว่าเลยมันเราก็ปากของตัวเขาติ๊กอันนี้ว่าหยาบหนาว่ากาชาเนี่ยไม่ใช่กาชาเนี่ยไม่กินว่าห้างเขาเนี่ยกับหูที่พวกมันมาเขาเต้กับหูวาสนาห้ามเหมือนกันโย่วันนี้ว่าวาสนาเปียวเป็นหือหลาวาสนาเขาได้พวกเขาเป็นคนอื่นมือได้เขาโจรกินพันกินหลักกินไม่มาปีนไว้น้องไว้เขาได้เขาเหี่ยมกำเดียวพวกเขาหันวางใจขี่มาเขาขลักหางตรงมาเดียวชักขี่มาเรียนกำเดียวก็ได้มาวาสนาเขาเลยมีจังนะเขาจะชั่วเป็นชวนชั่วเป็นลากปูนหักกันเขาจะเชิงเป็นเปียกกันเมื่อดูวางชั่วเป็นกินเราฉูยาชั่วเป็นร้องชั่วเป็นเตี่ยวชั่วเป็นร้องชั่วเป็นร้องพายชั่วเป็นให้ชั่วเป็นเปิดชกโขหูตาดูว่าสังว่าเมื่อวานเขาเนี่ยหนังคือได้ป้ออมอย่างถักซากเขาอ่านเป็นขุนมันเชียงมั้งว่าอะไรก็ไม่ป้อเปียวันเราคาได้คาอ่านชั่วเป็นกินกล้วยเป็นดูคาว่าได้ไหมจ่อชื่อมันนั่นจ่อห้องว่ากล้าชาเนี่ยมันเป็นช้างเป็นกู้ฉูว่ากาชาเป็นอีหางเจเป็นมากู้ฉูเนาะกาชาหน้าป่านวันนั้นก็เปิดช้างก็มีกู้ฉูยาวจะได้มีป่านยาวว่ะก็มีกู้ฉูในนี่ป่านน้ำลายว่ะเอาว่ากาชาหน้าป่าอย่าเช่นนั่นก็มีกู้ฉูก็มีป่านนั่นจีไรอยู่ว่าอาทิตย์เปนานมานาไม่ป่าดีมันว่ากาชาหน้าป่านว่าไม่มีกู้ฉูเลยต้องมีนี่ป่านยาวเพราะมีป่านเนี่ยมีกู้ฉูก้นมีกู้ฉูดีกว่านี่ป่านเนี่ยหันว่ะกู้ฉูจึงมีว่าการนี่ป่านเนี่ยมันทุ่งจำมันมีพอมีกู้ฉูก็ในจึงนี่ป่านเนี่ยมันใครกว่าที่ไรกว่ายาก็นั่นมีที่กู้ฉูก็ยาวเนี่ยก็ว่ากาชาหน้าป่าดอกว่ากู้ฉูนี่ป่านว่ากาชาราเนี่ยก็เป็นกู้สลาว่ากู้สลาก็เปื่อยยาเชจากนั้นจะว่าท่าหลาป้องจะไม่เห็นเจ้ามันสาวมันตื่นหิดาราจงว่าเป็นกู้สลาว่ากาชาราเนี่ยเป็นเป็นเห็นเป็นกายชายได้ก่อนนะความไหนเดียยาเช่นนั้นใกล้หลามันจะกว้างมันจะได้
กาซ่าก็ก็กาซ่าเหมือนไงยาเชี่ยสามารถเฉินด่าเทียงไอ้สามารถเฉินตั้งเงาเทียงไอ้กาซ่าเนี่ยใช่สมาหลาจ้อนเนาะกู้ชาหลาเนี่ยมันก็พิจารณาจะยาเชี่ยเลยก็ไม่จบย้อนฉากไปเลยก็ไม่กวางย้อนฉากไปเรากับเปิบกับเป็นเกียรติจูนุงก็อยู่ก็ไม่เอาเตาเอาเดียวเอากวางเอาหอกเอาหยอกตรงนี้ได้เอาหอกเอาหยอกอะไรก็ไม่เปิดช็อกตัวจีนสินตาสายตาให้ไหนอยู่ย่อเจ้ากู้สู่เขาก็ย้อนฉากก็ไม่น่าเจ้ากู้สู่ก็ย้อนฉากก็ไม่จ้วปืนกินจ้วปืนดูจ้วปืนตานอยู่ยาวว่าก็ไม่จ้วปืนกินจ้วปืนดูจ้วปืนตานมันเจ้าจ่องกว่าที่ไก่ใบหุ้งหลงกินหนึ่งอะไรว่าเดี๋ยวใบหุ้งหลงตัวนั่นสีเย้าไหนมันเจ้ากว่าจ่องกะเอาใบหุ้งเฮ็ดสั่งร่างให้ได้เฮ็ดไว้กวางไว้มองว่ะไว้กวางไว้มองสิกยาเขาชำพมาตวนมันเจ้าสิกยามาหลุดคำมันเช่าหาช่วยว่ะมาหลุดคำเช่าหาช่วยยาวก็เนี่ยมันเจ้าจุ่มชื่อๆเลยหำวังมาในวานก็ได้ปีน้องวันนั้นเผื่อเป็นมีคำในซ้ำเป็นปีน้องเขาตั้งวานว่ะเป็นปีน้องเจ้ากู้สูงตั้งวานว่าเพราะเป็นมีเด็ดเป็นปีน้องหลายอันผ่านได้ก่อนด้านไหนเพราะมันมาเป็นมีเนี่ยก็ไปให้ว่าเจ้ากู้สูเป็นล้านเขาเจ้ากู้สูเป็นลูกเขาเจ้ากู้สูเป็นปีน้องเขากำในมันเจ้าก็ปั่นเปรี้ยวเงินเช้ากับคำเช้าหาจ่อยในตาคือตันคำเช้าคือตันคำชามเป้มันเจ้ากับชื่อมาได้มาขี่ตัวว่าตะกะเขาไว้ผ่านจ้อมได้มาขี่ตัวนึงมันเจ้าขี่ลงกับแจ๊กในกำในวังอากาศราอันนั้นเป็นอากูฉูนั่นนะอากูสระนั่นฉันอยู่ในยุ่งเวียนออกมาว่าได้เวียนออกมายังเฮ็ดไอ้นู่นก็ดูขี่มาได้วันไหนไม่ขี่ก็ขี่ได้เจ้าปีหังขี่ได้นี่ว่าอากูฉูนั่นไอ้เมือกไอ้เรื่องนั่นไอ้ให้เจ้าขี่มาน่ะกวางเจ้าขี่มายาก็ไม่กูฉูนั่นไปดินน่ะกูฉูนั่นไปดินจะกล่าวเขามือเดียวว่ามือลื่นว่ามือละชิมว่าเมื่อเตี้ยนจ้าเอาจ้ากู้สู่ไปดินน่ะกู้สู่ไรขี่ม้าน่ะเตี้ยนจ้าตัวดีผู้กำสินดอนจ้าสุดกว้างเขาเลยหยับขันจะที่เหือนวันนั้นอย่าเปียวจะเรียกสีกำญาปานกาบอากาศรานั่นขี่ม้าอยู่ยาวกาซานั่นที่ใดหาพ้นให้ได้ไปดินยาวอ่ำจางให้ถือกาบมันถึงมาคาก็อันกันกว่าที่ตีกำได้จ่องมือเพียวมือเลยเด้อันวันนั้นมันเป็นเมืองละกว่าหู้น่ะเก่าเมืองนึงว่าไหนวะนั่นเมืองนั้นมึงอย่าคนเอาคำดูยิ่งก่อนมันนั่นฉันเป็นสาวว่าเป็นสาวมาสีเย้าเด้ซ้ำมีขนโหโหอันดอมต้อมเหมือนเจงสิปิดเหมือนได้ว่าไหนวะโหเป็นรวมป่วยได้ก้อยกาสังเจอนางมีขนโหเจ๊ป่วยดีมีผูยาวจึงมีขนโหนางหือเรียนว่ามีขนโหนั่นเจ้าเปิ้นมาอย่าปั่นสีกำดูก่อนตาว่าเผามาอย่าปั่นจะได้ความตันนางเล่าใจว่าเป้าห่างหันก็เป็นปืนจีกลางเมืองเจ้าเนี่ยงานเจ้าอย่าปั่นเชียงรวมเยาก็เปิดมีตั้งลูกยิงอ่อนก็ยังมีห่มมีขวนเยาเสียนจ้าแก่นผิดผลแน่ก็เปิดไหนเนี่ยหลัวเสียเขาอย่าปั่นเธอป้อออกขวนยึดดูก่อนเขาพอมีขนหัวยึดยาวมาในเฮ็ดหืออยู่ไหมป้อยนั่นแล้วก็ไม่ขาในจองขี่ม้าให้ได้กว่าว่าไม่กู้สูนั่นกู้ฉลาดนั่นขี่ม้ากะกู้สูนั่นเจ้เพื่อเชื่อมันในขี่ม้าสัมปะได้หับโคกู้สูนั่นเนี่ยยอบกะจอมหลังว่ากันได้กู้สูเตี้ยมไปสาวไปขี่จับหลังไม้กว่าไม่ว่าถ้ากับเพียวเมืองนั่นก็ได้เนื้อเมืองเป็นห้องชัวว่าเจ้าสีเจียงเปลี่ยนป้าสีหน้าเปลี่ยนภายเจ้าเหล่ามาอย่าปั่นดูยิ่งขนอข้ามเอาขนหูมันพอมีนั่นเจ้จะได้อีกสี่เจียงเมืองค่ะว่าไหนวะข้าก็กับเพียวเมืองนั่นนะไม่ก็ข้ากับเพียวเมืองนั่นยาวไปไหนก็กู้สูนั่นชำบากกับเทียกน้ำมาเนี่ยไอ้กู้สูนี่วะเพื่อเชื่อเพื่อนไรขี่ม้าชำปั่นได้เทียกน้ำกู้สูก็ว่าข้าได้กับเทียกกาเบี้ยหางข้านี่วะเจ้ากู้สูนั่นกับเทียกน้ำแผ่นดินดำหมอลงลึกนะผือกำในแดงมันเจ้าตึกหาโกมเทียบเห็นอะไรก็ไม่กู้สูนั่นชำใครมามันกำในจองกักชีตอกมันเอาหยัดตกกันน้ำหมอกว่าไม่เอาโมกในน้ำหมอกไอ้ยังกู้สูได้กู้สูในเอาจุ่มลงกาหน้ากู้สูในจุ่มลงกาหน้ากู้สูในเจ้าคือขี่ไม้เรียนสวยนะในโลกการในเชียนจ้าได้ดีสุดโตเมียสุดโตกว้างเขาเจ้าตั้งเสียงปองเสือตะลาฮืออันวันนั้นพอก่อตั้งตะลาสีแดงเวยผ่านกลางสีกำเฮ็ดตั้งดีในเปี้ยงนั้นหันอันวันนั้นกว่าปืนเมืองเหมือนยันเมืองฟองยางตกนะกวนน้ำหมอยจังหวะเปี้ยงนั้นหันเฮ็ดกู้สูในเปี้ยงนั้นเขาเผาย่าเมืองไปดินสั่งเฮ็ดเถอะกู้สูตะลาในก็เปิ้งไว้หนาแดงมันขี่ม้าเรียนมากำเดียวเฮ็ดตั้งเมืองในเตี้ยมันไว้น่ะเฮ็ดการกู้สูในเตี้ยย่าเมืองจุ่มตุ้งน้ำหมอกลางไปผู้ขึ้นมารู้ร้อยก่อน
ก็ก้นสมตะลาวเขาในแก่มันเป็นเหมือนกระท่าก็ว่ามันเป็นกรรมป่าที่ตัวพญาตินเจ้าลาดไปโกนเอากู้สู่กู้สู่สองป้าอันใดหันถึงในก็ว่าก็กับเวยพันกว่าตั้งแต่กว่าตั้งนั้นเหมือนน้ำถกในวันอย่างป้านน่ะแจ้งกับตั้งเชียงก่อนว่าแจ้งกับหอกเชียงก่อนว่าตั้งไม่คือในเหมือนน้ำดึงในวันอย่างป้านเยาเวยผ่านเอาไก่กู้สู่มีเนื้อน้ำมองนะกู้สู่ในกับมีเนื้อน้ำมองเยากับว่าบทตะหักไม่หุ้งอันหย่อนโน่นนั้นน้ำมองให้ในนี่กำในการคำมาพียมสวกันว่าทองเอ้ยกาเตียนผีไม่หูไม่หย่อปองปาจันมันตัววันออกไม่กวาดไม่คำเจ้าคาดาเสียติว่าข้าจ้วมโยนัดไม่นัดตอกในอ่อนกันมาจูไม่หูลุงเลยสมาจูกันวันไหนพอมาจูเขาตีเนี่ยว่าลุงยิ่งมุนอยู่เขาเนาะข้ามเมืองในขนหัวหมอกในเขาตีหือปืนก็อาโกพาอาโกผีว่าเฮ้เนี่ยว่าอาโกตัดแล้วก็ได้เมื่อก่อนจ่อเขาจังยามจะยามีอยู่ก็จ่อเขาจังออกปันจะมีเหรอเนี่ยว่าหักไม่หูโบอันหยวนเขากันนั่นน้ำหมอเนี่ยพวกตั้งเงาตั้งนี่ดีไว้ดีว่าคนมีน้ำมีช่องนี่ไว้นี่ว่าฮะนั่นก็คือดีเก่านี่ว่าเป็นคือละนี่ว่ายาวๆฮะยาวๆก็แค่ยาวๆเนี่ยเอาตั้งปลายเนี่ยตาก็ตั้งปลายเนี่ยตาเนี่ยพูดออกมากับจี้หูได้เหมือนเด็กจี้มีเดียมเดียวว่าเราปอกผ้าปอกหมอกขึ้นกับจี้หัวป้อนอันนั้นก็ไปดีเก่านี่ว่าก็คำว่าใครดีละนี่ว่าเอาตั้งหางเอาตั้งครึ่งกลางมันในหัวเงาก็อย่าไปเอาปลายก็อย่าไปเอาก็ตั้งครึ่งกลางในมาหัวนี่เลยตาปันกว้างหัวมันได้ลูกแพทย์มันได้ก้อนหางมาจ้าผู้หลักลุงหลักได้ดีหนูนี่ว่าในแก้ฉีปืนนี่ว่าอ๋อในห้อยไม่มันจะก็ต้องคบยักเอาในกำไรแล้วหักไม่หัวอะไรมีคืบในกำไรอันเดียวลูกกะเผื่อเมืองเลี้ยงมากำในปืนกาบวันโอ้เผื่อมาตรงน้ำหมอห้อมหูก่อนปอมกระชือหักไม่หัวเดี๋ยวนั้นน้ำหมอได้เด็ดพหัวเนี่ยว่าเป็นพาค่าตรงนั้นน้ำหมอเขาค่าเนี่ยว่าเจ้ากู้สูเนี่ยว่าเป็นเจ้ากู้สูได้เป็นปีเป็นน้องเขาโยเป็นเอาเป็นลุงเขาโยเป็นปีสังน้องใจเขาโยเอาวัวเสียร่างกายในน้ำมันเอาวัวจ้อนร่างกายในน้ำคำเสียร่างกายดีเรียนน้ำเสียงกว่าตำจะมันเจ้าก็เยาจำหน้าผักหมักตามันเสียร่างกายในเขาเนี่ยนี่ยิ่งเอาวัวได้เสียร่างกายมันกวาดวัวเขาหลังขึ้นมามียิ่งหิมันปักน้ำหมูไม่สำคัญกันว่าเจ้ากู้สู่เป็นผู้เก่าเจ้ากู้เป็นจู้เก่าเจ้ากู้สู่เป็นนี่ไม่ได้ก็ทิ้งอามาตอ่อนช้ำกว่ากันไหมย่าชูชิมกันกันนะทิ้งเจ้ากู้สู่ชูรวยยังรวยผู้เฮาชูใหญ่เก้าเสือเก้าว่าชุ่มผ้าชั้นผ้าตั้งหน้าผากสูงหนักเขาไม่หน้าผากก้นเนาะในนั้นมียังมีห้อยอ่อนอีกกันในแต่ทิ้งอามานั่นหนาชั้นพันหน้าผากเขาได้มีห้อยอีกเอาเป็นห่วงอันนี้ได้ก็ทิ้งอามาตอ่อนเอาชั้นผ้าตั้งหน้าผากได้มันใจกำไรเอาไม้เอาหน่ะเจ้ากู้สู่มาเลี้ยงไว้กระเฮือนกำไรเดี๋ยวว่าก้อยกาจอกสามีปีเนี่ยธาราชานั่งหอกข้ามเอาในมีขนหูเลยเพราะเจ้าหมอยาเนี่ยยาปันเองดูวันนี้ไอ้หมอเชื่อใครขนหูดีใครขนหูยาวว่าใครขนหูดีนั่นเต็มมีที่ขนหัวข้ามกับขาขึ้นมือไหมวะพวกขาขึ้นมือไม่น่ะพวกขาขึ้นมือเนี่ยก็คาไรไม้คนหมอยาคาเจ้าเนี่ยว่าเขาใหญ่เนี่ยว่าหลูกกังพักกังเจ็ดจันค่ะวันนี้ว่าพวกกังพักกังเจ็ดจันในระยะเนี่ยแขนเขาใครดีขาใครยาวขาเนี่ยว่าใครดีอันนั้นเราใครต้องยาวก็ดียาวก็ดีอันยาวก็เบียงหือดีนั่นแหละเบียงขาว่าใครดีได้หมอคากาเนี่ยไหมกาพักกังพักกังเจ็ดจันน่ะวางคำมือเนี่ยก็ตั้งเงาในหูเนี่ยตาเฉพาะหูนางเนี่ยก็ออกมาเหมือนขนมีดีดีน้ำมีสองดีด้วยก็ไม่มาตัวใครเจ้าเนี่ยว่าดีหนาวใครเอาเนี่ยมาปิดตัวเราเนี่ยว่าดีไหนไปด่ามันห่างดีเอาเปลี่ยนเส้นในหือยาวๆกว่าเนี่ยเบียงขาเจ้าการใครเจ้าเนี่ยคุณเราค้ำมุดออกผักเก่ามาเนี่ยก็มาเอาตั้งฝ่ายก็หุ่นตาเอาตาจี้ก็ไม่ของคุณหุ่นออกเชียงเดียวก็ได้จี้ขึ้นเพียวโค้งขัดที่ก็ไม่คุณเราค้ำช่างถามมาอย่างนั้นนี่ว่าคนหัวเขานี่ว่าคนหัวจี้แถวมือโค้งเวลาเป็นคุณหัวขามาตัวเขาได้เนี่ยถึงมาตัวเนี่ยออกไอ้กลางจี้หัวทำไมอันนี้ก็ไปดิ้งกับหึงฉันว่าเหมือนที่หางมากว่าเบียงกับเจ้าขาใครเจ้าบอกคุณเราค้ำออกกันเอาครึ่งกลางมันเงาก่อนจะไปก่อนจะเอาหุ่นในมาตาสับในก็หุ่นลูกแคทในก็หลวงดวงหลักเลยสับดวงหลักในดินเจ๊กำไนมาตัวใครเจ้าต้องเชียงกำไนคุณเราค้ำขึ้นมุ่นเขาปักกังตอนตัวไม่เชียบนายเจ้าหน้าดีเออจอมเมียเอาอย่างชี้จะเมืองแต่เป็นคุณเอาค้ำน่ะอุบเนื้อเมืองนั่นไปการไม่กู้สู่ตรานั่นช้ำขี่ไม้เด็กขึ้นยิ่งชะตาว่ะตาเก่าโตกมากูมันน่ะหมอมาตาเก่าโตกฉันเป็นคุณเอาค้ำก็จีเวียนโตกก่อนเมื่ออยู่ในที่อามาดวงหือก็เก่าเวียนโตกเนี่ยอยู่ก็ช้ำใหญ่มันหือก็จีเวียนโตกเลยน่ะหมอลูกกันเที่ยงกว่าเนี่ยเปียดมามันว่ากูสู่เลยเปียดมาเฮากันได้มันก็เดียนยุ่มไก่จำหน้าก็ไม่นอเดียนป้าดูกับไม่กว่าพ่อแถวนี้น้ำหมอสังโกโต้กับสังรัวกึดรวมเป็นละแต่ไม่เดี๋ยวว่ามังจังรับตายเดียนกว่ากันได้
มอกาวกะไก่บุงไก่ดักไตเอ็นไม่รู้ป้องต่อตัวป้องตัดชื่อมันโดนมื่นเพื่อนจำหลักรถขึ้นร่วมเป็นลักเปียก3 กำ 3ที่นั่นไอ้เหรียญตกตั้งหลายยังไม่เป็นอามาตย์อ่อนก่อมเตียงเฮ้เป็นอามาตย์ลุงก่อมเตียงเฮ้ก็ย่อตันก็ย่อเนี่ยเรียนปึกทั้งหลายก็ไม่มันหูหนาเจ้าเป็นนองเป็นไข่กันแล้วก็ไม่มันหูเป็นปากคิวเจ้าเงาเลยทุกมองว่าก็ได้ไอ้เรื่องก็เรื่องแบบเปี้ยนคอผมกลายเปี้ยนชัวเป็นนำมาจับชัวผมยาวน่ะปิงดงชัมมาว่านั่นตัดผ่ามือ3 นิ้วลักเลิกรีลงมาอย่าไปมาอย่าไปโคบเขาพวกเขาเปิดมือเป็นอามาดำเหมือนพวกเขาเมื่อปูดมีไอ้กู้ชัวในแรกเราเตียวหลุดปัดมันอย่างชูกินได้ชูอย่าไปมาให้วันไหนกันได้ว่าก็ผีออกมาโคบว่าคำมาผีห้องโศกกันแทงว่าถอมผีไม่ผีตัวผีไม่หยองไม่หุ้งกุ้งเลยกว้างนั่นวันกันมาบักหินขึ้นชิบเบอร์คำไหนทำอะไรไม่บักหินมาขึ้นชิบเลยปอไม้ก็แบบเขามาถักเอาอย่างบักหินนี่เนี่ยจะเอาอย่างเอาซึ่งยังไงพอจบเมื่อกี้ชิไม่ผีบักหินมังวุ่นมันยักปากยักขึ้นเยอะยักขึ้นไม่ก็มาหินบักหินน่ะป้าปั่นกว้างหัวมันทำไมเอาตายไปแล้วกู้สูในตายเอาหน่ะพอตายมาได้ก็ไม่หลุดได้จะเป็นทางในหลุดได้เป็นหมักเวย์ยังไงน่ะก็ไม่นะเป็นหมักคงงากจ้ากว่าที่ไหนก็ไม่ผีมันนั่นจองกว่าอยู่ด้วยก้นก็ไม่ก็อยู่ด้วยแล้วเนี่ยก็อยู่ได้ขวัญใช่ก้นก็ในอันเป็นเจ้ากู้สูในก็อยู่ชี้เจียเมืองปีป้องไรอาสังเจ้าไรอยู่หน้าต้อง80 ปี80 ปีไป8 ปีเนาะเพราะว่าเห็นแต่เสียมันเจ้าตายซ้ำลูกขวันก้นเมืองน่ะเนี่ยก็เปิดกู้สูตราเป็นพิวว่าขวัญใช่จัวก้นหายตี้ๆเลยตาจัวก้นหลีเนี่ยนี้มันเจ้าตายกว่านี่ป่านก็มันเจ้าไปชู้ตั้งในตั้งนาก็มันจะไปชู้เด้ก็ไม่ชู้มาอยู่ในเกกวนอยู่ในหัวผายขาปลาตั้งขวาก้นเนี่ยนะว่าโจกินโจหรูได้เป็นผาเป็นเจ้าอักมาเป็นเจ้ากู้สู่อันกับเป็นขุนหัวคำนั่นโจหายโจหมึกเป็นผาเป็นอากู้สู่ตะละไออันเป็นไออากู้สู่นั่นในจึงจอมมาอยู่กูยิงกูใจอยู่เพราะอากู้สู่เขามีก็ตะละก่อนใครถวามพี่อาเป็นเจ้าก็อันไขหันกอบในเดียกู้สูตราเนี่ยมันฉุ่มกุมงุ้มตันยาวกู้สูตราเนี่ยมันจ่องช่วยฝังช่วยเลี้ยงเดียจ่องในเนี่ยปันเฉพาะตราดูก่อนนะกวางว่ากู้สูตราเนี่ยมันจูหมึกจูเรื่องจูเฮ็ดกูสอนปูเมียวจูตาเตเป็นจูนั่นปันที่เมียวจูตาเตเป็นอาเปียดหลายๆก้อยยาวกอบในเดียเนี่ยปันเฉพาะสารกาลูกก่อนกู้สูตราเนี่ยเป็นเมียวหมึกน่ะอ่อนเฮาเฮ็ดพวกอันอ่อนเฮาเฮ็ดอันเฮาเกี่ยวก้อยเฮาได้เปิ่นพวกเกี่ยวจ้อมเฮานั่นกว่าก้อยกะอายาฉามันในชัมปันกำเหลียวก้อยกู้สูตราในกู้สูตราในชัมปันเอาด้วยก้อยหวานออกมาหวานหูยาวจองก้อยหวานมานะเจอไว้ก้อยกะกู้สูตราเจ้มันหวานออกไก่ชบตัวไก่ปูมกำในปูเจียงมันเจ้าหือเดในเหตุการณ์ดีการยัดกรรมฐานที่เพียรภาวนาซอกเจ้เหตุการณ์ดีการยัดในมันหวานเอาด้วยก้อยกู้สูตราป้องกันย่ำปลาเนี่ยก็หวังปลามากินจอกกินปิ้งกินเลยก็มันหวานกำเหลียวก้อยไอ้ยัดฉางปั่นกำเหลียวเอามัวไก่กินก็มันหวานกำเหลียวไว้เจ้าไว้กำเหลียวหลักของเปิ้นมาคนใดชวนปืนโคปืนเนี่ยคนใดกำเหลียวก็ไก่เหตุการณ์กู้สูเนี่ยตอนต่อตีได้มากกำเหลียวนั่นมันนับตัวเนี่ยจังว่ามันเชิงเลยมันจะเมียวขี่ม้าเนี่ยมันจะเมียวขี่ม้าน่ะกู้สูตราเนี่ยเมียวขี่ม้าเนาะป้อมหมกคือในทำไปเอากู้สู่เขานั่นตกน้ำหมอยก่อนต้องได้เปิ้ลมันด้วยน่ะคนถ่อมตราเขาตั้งเสียงไว้กากรรมในตองเย็นเจดาว่าเจคุณหลายรอนางเก็บจางสว่างหูเลยมาดูเก็บฟังนะหูดีร้องสองตังเปิ้ลชวามเนี่ยตราซับปีอยู่แก่นเจ้าป้าจอมหอไว้เป็นตัวกู้สลากู้สลาพอกาลาด้วยร้องจิ้มจอมความหอเนี่ยปันยิงใจหนังสะพอปองแจงก้อยกาน้องใจอันนาเป็นได้คุณดีเมืองคำบนเจอคอช้างจ่าน้องใจอายมือว่านั่นกู้สู่อยู่ในอันต่างแล้วจองว่ามียาตามยาตากรุณาเป็นเจ้าสัตเทมีก็มีเมียนี้กวางยาวก้อยกาปียมันในอาศัยกู้สลานานนำหนาป้นเสียงที่มาอยู่เคียงตูกับแลตั้งนี่แนวลอยก้อยปังธรรมพอปั่นคุณนางต้องปักความสู่เตียงไข่ปั่นลูกก่อน
อากุสุตลามามีหัวเจอคิงมันวันคืนอายาเช้ากี่เหลียวตูเด้ไปได้ก้อนห้างสางต่อมือน้องมันปลายแปดมันนั่นอาสาไรชิบฉีวะเลหาอุบลูกยิงปืนนางในนางนานางหนุ่มนางหน่วยนางจืนเกี่ยมืนขาวของนางอ่องนางอีก็เลยก็ไปได้สางต่อคือปามิเนอุวากาอุกาอาสักมันผู้ใดชาวหายเอาไปได้กวนซ้อนต่อนาเสือเปียวป้องหอมสองกว่าปือมันในต่างเฮ็ดอีกต่างป้องแขนปึงต่างเสียวต่างเฮ็ดมันนั่นจำต่างเฮ็ดมันนั่นจำต้องเอาดีๆแล้วมีสีชาวหน้าพังแดดผู้ในแลล้อนางชอมกว่าพี่ใหญ่มานั่นวาสนาสังบ่ในจึงมาวาสนานวนเลือกลูกลาพึกยากินเหล้าเข้าปางท้ายใกล้อากาเฮ็ดเจ้าไหนกูบ้านไงจะให้เหมือนพายช่วงว่ากาอุบลูกยิงมีปืนก็ปืนป้ออ่ำปันขนาดโตเต้นางรัดในถากูมานยามันในหาก็มีแขนหาเก้าลูกยิงพวกเราก็ปืนไปอุ้มเมียปืนปนเอาลากูนยาอีกคนในแสนแด่เพิ่นก็ปากว่าอย่าเปียวตาไอ้นั่นมักยาไอ้นั่นมักยาไอ้นั่นลูกดาไอ้นั่นได้ดองไอ้นั่นหมอชอกซ้ำแทนเดียนห้องควายมาในต่างเยต่างปองเมื่อเต่าจ้ามาหนองเจ็บพวงปลอมช่างป่าเย็นต่างเย็นมันในเต้ปั่นลำป่าลูกจูเอาป่าปอกควักเอาป่าจูลูเอาป่าหมาป่าเผือกจริงนั่นป้วนเชียงที่หมอเขียนหอยหมอเขียนตัวกุ้งไหเงี้ยวพอได้เนื้อร้อยก็กาเป็นเมียนอ่อนจวนอ่อนป้วนเชียงที่หมอเขียนพอเจต่างเย็นต่างปองทิ้งมันแก่นหรือเจได้เมื่อไกลย่อกำไรเนี่ยปัญชพอตลาพี่อากู้สูรุงดันไม้อยู่ด้วยพี่ยายมันอยู่ยาวอยู่ด้วยมาที่มึงเดี๋ยวจ้าเกิดมากกว่าก้อยกากำในเฮ็ดไหนแล้วอย่ามาอาชาอะไรชิบสีน้องใจปลายเป็ดมันเหี่ยวกำในมันก็ใหญ่กว่าใจกว่าชีวะชีวกชีเทียชีเป็ดชีก็หยิบมาเช้าปอดปอนตัดที่ว่ากินจ้างอ้างเสียงเปิ้นเบียกไม่เบียกตอกว่าเปิ้นบอกกาตัดนี้กว่ามันกว่าไอ้นี่เนี่ยมันจะอย่าปีเจมันมีผ้าไหวลายมีป้ายงานตัวหนึ่งมีวัวเมลูกกูหนึ่งมันจะอย่างไรเอาในเฮ็ดปีเจมีอะไรมันใครว่าใครไรเดี๋ยวหาเก้าลูกยิงปืนก็แล้วก็ผัมเจือกก็แล้วก็ผัมเจือกก็ปืนมันหมึกหนาก็เปลืองหนึ่งก็ปืนมันจางด่าก็เปลืองหนึ่งก็ปืนมันย้อนดึกลูกลามักยากินเดาเปลืองหนึ่งก็ปืนว่ามันไก่ดองไผ่เดี๋ยวให้กลางคืนเปลืองหนึ่งมันในกอบไหนแด่กะหาเก้าลูกยิงเผยก็ลูกยิงเผยชัมป้อมเจือกมันยาวกำในปัดไอ้ดันกำในมาในเตี้ยงง่ายๆเมื่อล้อมตัวของพวกอะไรติดกับพวกแก่ขันก็มันนวลพวกกลางวันเตียงจวนก็มันลูกการไปชุกเฉยมันหลุนวลวันเด้อพอนวลวันอย่าหลุเดพอเดี๋ยวหลุนวลป้อมนวลก็หลุเดการมันชุกเฉยอันนั้นก็หลุหาชอกกินปูกินปลาอันนั้นก็หลุหาพูดอีกพวกเมียงมันวันเดียวกันได้อยู่ได้ป้อมมีหนังเก่ามาในเตี้ยไข่แก้วไอ้เก่าเฮือนเด้อพวกเปิ้นกินเนื้อกินปลากะหาเดี๋ยวเฮือนนั่นเข้ามีพักอันนี้เฉยมือมันก็คนก็เหลียวก้อยโลดทนเตี้ยมันได้ไหมหาเก้าดูยิงเผอก็ปืนว้าหาดูยิงปืนหนอนางนี่อย่าไปกาเก้ามันไอ้นั่นไอ้ไหนก็ปืนว่ามันนั่นตั้งเฮ็ดตั้งฝวงเนี่ยตั้งหลังเตี้ยตั้งฝวงมันนั่นแท้มันเปลี่ยนคืนได้แต่เมื่อคืนคืนเมียเขาเฮ็ดไว้หลวงได้หลังเตี้ยชับป้อมองถอยชับป้อยอกป้อพูดป้อขาดชับป้อยาทางยังชับป้อยาทางยางคืนน้ำกลางกาหือชี้ได้แต่หมอเฮ็ดเหมือนได้ที่ว่าก้นอย่าก็อาศักชับป้อได้เป็นเช้าไปมียายเปิ้นหลังเตี้ยวัวมัดกตารางก็บ่คือบ่คุณบุรีบุรัดกายมัดตารางก็บ่ไหวบุรีบุรัดใต้ดีกูล่ะผมก็กูวัวคืนมันลุ่มที่หูตูวัวควายมันควายยาวไอ้นี่มันขี้ข้านหนานอนลูกล่ะเข้าปางยาก็เข้าปางควายเข้าปางควายก็เข้าปางเรามันในเฮ็ดไหนควายหากินปูหูกินปลาหากินปูหูกินปลาหากินหอยใกล้ไกวตัวชัดลัดหาตัวเถินเพื่อเกิดไม่กินการพวกวีนอกวันจางมันตื่นกะชีพอกชีเผามันว่าเขาเนี่ยจะก้นกินจางเปิ้นเขาเนี่ยจะก้นขี้หาเปิ้นเขาเนี่ยจะก้นกินจางเฮ็ดปันการเปิ้นเขาเนี่ยมีอยู่หลวงวัวเขาเนี่ยมีอยู่หลวงควายเขาเนี่ยมีอยู่หลวงพอไว้ไล่ไปยังหมื่นเฮือนเฮาล่ะใครว่าเห็นจะเขาเนี่ยจ่ายให้เปิ้นก่อนช้ำไปวันไหนเนี่ยอุบตัวเก่าโมอยู่แค่ไหนเตี้ยขี้เตี้ยพวกกลางเหนือมากัญญาเขาเฮือนแล้วก็กินเฮือนนั่นพวกกลางคำมาญาเขาเฮือนแล้วก็กินเฮือนนั่นพวกเตปะตังอุบเตย้อมโกนพวกเตดังรวมเดี่ยมย้อมเป็นเหียงพวกดองใจ
เหตุการณ์เรื่องมีดวงมีตาช้างตัวเฮ็ดถึงนายอยู่ตั้งหมอดูก่อนอย่าเปียกะเทียกมันอีกเขานางเขาเปิ้นสั่งสอนชุ้งมาลูกหญิงเปิ้นเตี้ยๆว่าอาสักมันบ่ได้ชาวหาย่ำไปมีเมว่ะกว่าอาจารย์เส้นได้ดีมันมีเมถ้าเก่าเขาว่าเช่นจ้าได้ดีอาจารย์ยอกเนี่ยเจ้าสังกูบนาโคยอกเนี่ยยังเอาเจ้ากูบเลยอยู่นะโคยอกเลยเจ้าเอาว่ามันยอกเก่าผ่ามือฉ่ำอยู่เนี่ยก็สังกตานมากกูบฉันก็ยังจางตันหันห้อยได้หันห้อยกูบมาหนูอาจารย์ยอกเนี่ยมันจางเอาสังกูบยาวกว่าในนี้อาจารย์มันยอกเจ้าสังกูบกันได้กว่าในเนี่ยปานเฉพาะตราก็บอกอากูสูมามีน้อยแต่กลึกกลึงชอบไปกลึงกันมาเฮ้คำจำจะไรเมฆก็หนึ่งอยากคำนายนายเนี่ยปันเจเนี่ยไอ้นี่ซ้ำจะได้มีเมหนังเก่าจ้าเชื่อว่าเพื่อนเฮ็ดเราก็ไม่ซ้ำคืนออกแกนมาผ่านตันได้เสียก็มือตันได้เสียก็คู่กับตะหูกวนอ่ะมือม้วนมือลาวกำในเฮ็ดเสียงซ้ำจะได้มีเมหนังลาบกำในบอกไว้ดิจัตลาในแดดสัตย์เทหลงเงินจังตกนานมีอาจารย์กลางลานางยินแก่นลายข้าหนอเนืองซ้ำจะได้เจลูกเคยสัตย์เทกันน้องใหญ่ถังชั่วเลยเคลื่อนสัตย์เทโดว่ะเคลื่อนจังตกนั่นว่ะไม่เคลื่อนจังตกกันเดียก็ไม่ขับผมมีมาลูกยิงก้องว่ะกะเขาห่างก็ห่างนี่เนี่ยโลนับปะตังตีนะตัวก็สปอร์ตติดตัวนั่นละสปอร์ตเป็นปอร์ตเป็นเฉหูว่าละฮัลโหลเราก็แล้วขาวก็ขาวมาหิวด้วยน้ำหนักใครมีมูก็ย่อมอีดว่ะพ่อเมียตองได้มาเฉาปันว่านางมูเรีว่ะมือมันเรียกกันนะนางมูเรีนางเมียนางมู2 ปีว่ะท่านี้นะลูก2 ขาน้อยใครกินนางปานกินใครนอนอยู่ฝันนอนใหญ่มานางนี่มูเรเก่าผมเชยย่อยหย่อนว่ะพ่อแม่ฮักเจมือเป็นลูกอ่อนจริงเอียงตัวเจ้าหน้าเจ้าอ่อนเตียนเสียงอ่อนมูเรเป็นตั้งตันเจอช่องขายผู้โผเมเมากาดหน้าก็อย่างมาจอมปีจอมเอินจอมบ้านแล้วขับมาจอมเสียชีวะจอยอ่อนเตียนเสียงอีสูงขึ้นลอยโหจามีย้อยยอกันในนางมูเรีในฮาดีนาตะกาเขาอย่างมา2 ขวบ 3 ปี 4 ขวบ 5 ปี6 ขวบ 7 ปี 8 ขวบ 9 ปีหัวก็มีย้อยบ่ได้กับไว้ก็สับว่าชุดไว้ตั้งปากบ่ได้กับการกัดชุดตั้งวันโป้อำท่าเมอำท่าเอาว่าตานางเฮ็ดน่ะอย่างมาอาชัก11นาของ2อาชักถึงมา12เป็นสาวตานอาชัก13อาหาร11อาชักว่า14เป็นสาวสวยตีตึงนอนเดียวอาชัก15แค่นจางว่าก็ไม่ติดตอนเช้าตัวเมาร้อนยาวอาชัก16ตกไม้ถึงอาชัก17เต้นจางไข่ก้อยกากันได้กว่าเปิ้มอูเมียน่ะกว่าเปิ้อูเมียว่าได้เตรียมเรียกอำเตียกได้เตรียมเลี้ยงน่ะช่างเป็นจังเรียกจุภาก็มันตุนนำตุนเฉียงเฉยอำเตียกได้เตรียมมือมันกวนอำเตียกได้เตรียมมือละอ่อนเนื้อไผ่ออกมาน่ะกำในเตี้ยโปเตี้ยเมียน่ะเจอเมียเจอมึกเจอเรื่องน่ะกำในเจอพวกด่านผีพายคือคนใจก็เลยก็ถาห่างน่ะใครเฮือนเขาเตะกลางเฮ็ดเฮือนเจ็บอำแบบการนั่งยิงขยันจรูกว่าตั้งแล้วก็เจอมันว่าขยันจาก่ะตั้งแล้วก็เอาเจอลูกยิงมันว่าเย้าว่าอะไรเตรียมเรียกเจ๊กได้เตรียมเลี้ยงน่ะลูกเขาเนี่ยพวกมันได้เขียงตัวเมียม้ายาวกำลังจะยาวพวกมันว่ามีลูกเขาหมอว่าเขาแค่เป็นข้าทิ้งเขาน่ะพอมีลูกเด้เขาหมอสอนหมอเอาในเด้อเขาหมอสอนลูกก็หมอเอาในเขาแค่เป็นข้าน่ะเพราะว่าลูกดาเมียเขาได้หุงข้าวหุงพักเลี้ยงเฉียวเลยหุงข้าวพักเลี้ยงเฉียวข้าวหมอหุงน่ะพักหมอหุงข้าวหมอหุงพักหมอหุงน่ะข้าวหมอหนึ่งน้ำหมอเจี๊ยกน่ะอันหมอในหมอหางเครื่องกาป้อยน่ะหมอหางคือหมอหางโคหมอโทสนับข้าหมอตามุนน่ะหมอย่อมชดหมอครบต่อคนใจน่ะอันมันหมอหนาอีไนจังหวะหมอหางคือเตี้ยมจังลาดเนี่ยว่าเสียพวกกับป้อยก็ป้อยไหวมาพวกกัดพวกกัดไหวมือพวกหลงหางคือหางโคโทเขียวเตี้ยมจังว่าโทเขียวพวกเขาฉลาดเตี้ยจังใครเอากำในอูเมียว่ามได้น่ะเพราะว่าช้ำใจดำน่ะเพราะจะหลังช้ำชุดวันก่อนก็จันติ๊กชิกอำไล่
เมียใครจอกเอานาบ่เสียวดอกวอกตื่นว่าไรเอาบ่เวว่ากำเล็บเจ็ดกำใหญ่นาเวว่ากำใหญ่เจ็ดกำหลงนาชุบบ่กงกลัวเอาอามโกบ่อามโกเมียลูกแน่ก็เปิ่มยืนเมียบ่มีอันแหมเต็มเรียกอันเตี้ยได้เต็มเลี้ยงมันสิได้แข็งแล้วจังจุบแข็งยาวอันจังจุบแข็งยาวหยาบหยาบคนนรกกันได้ดูคักเป็นลูกจังน่ะมือใหญ่มือมันเรียกอันป้อมแหมน่ะอันสวนลักสวนแหลมน่ะกล้วยจะลือจะลาเอากาล้วนแค่เฮ็ดว่าน่ะอย่ามากาฉุงไม้เอากำได้เตี้ยคือเหยียบหูปอหูเมฆบ่แค่แป๊บยาเป็นแคบเจ้าแน่นเป็นแคบเพื่อก็สติตราชีพชีมันคนเอานรกกันได้ก็เหลี่ยมอันมีลูกก็เหลี่ยมอันมีล่างมีเผาหนอพอเรามีตัวมีเสียเชียอยู่นำคันขาสองป้าได้อีกอย่างกันอยู่ไปกลับมาวันที่ดีฉาวันในจึงดูเรียวตะลาหูได้สั่งสอนสูงมากมีลูกมากก็อย่าเปียวขับลูกเขาหนาแถวคนลูกเขาขึ้นเตี้ยกินเขาอันวันนั้นเอาตะลาได้สั่งสอนสีงามสีกำโดยตาว่าลูกช่องขาได้อ่านว่าได้กำไรจ้างว่ามาเงินคำแต่ใครอยากปันเหมาก็แล้วก็ปันใครปันก็มันปันยาวใครเหมียงก็แล้วก็มันเหมียงยาวเช่นไหนจำได้ปวเมวาตื้นชูวาตื้นถอมยาวป้องในใจฉอมันย้อนสามขึ้นดูให้ปอกก็มันเฮียยาวอีในเตี้ยมันง่ายยาเตี้ยชุมตาห่างหิงไว้มันถอมการปอกการเมมันดูชุมตาห่างหิงไว้กำไรกำไรกาเป็นเหมาเนื้อสิ่งเตืองเมืองรองเวียงรองจางกาก็จะออกคำปาราณาชีกาเป็นเหมาตาเสียงจ้อยหวนแจมเสียงอียังมากาเจอคอเลือกเดียซ้ำกาใครไล่เฮือนำที่ยกเลี้ยงยาวอันเป็นตังเจ้าอีกไล่แจงมือไก่นั่นยาวโหเจอจับจ้อยผ่านมวยได้มึกนายาวอันเดเสียก็ขากันยากันเนื้อกัดนั่นน่ะว่าชีชาเฮียเจ้าไหนมาญามือกวนเกินเงินหลักออกกันวางกลางท้องไปปันไอ้นั่นมือลวงญากันยาวหน้ากัดหนึ่งไอ้ก็เอามืออันซ้ำเอียงให้แด้เด็กกัดกันได้เพราะเด็กกัดมาทุบญากันกลางกัดยังเพราะญากลางกัดวันไหนก็ยุ่มตัวกันเจ๊กันได้ว่ายุ่มตัวกันมาวันไหนไอ้ถามมองไอ้น้องเขาเนี่ยอยู่แล้วไกลเนี่ยเป็นปุ้นมึงเขาว่าปุ้นมึงเปื่อนเนี่ยมาเลยว่าคุณเงินปีเขาหืมใช้5 ตัวลืมกับ5เนี่ยว่าเตี้ยเนี่ยใบเนี่ยปีเขารู้อยู่แล้วขนาดไหนตอนกันนะปีคุณเงินน้องเขาวันนี้ว่าใจเตี้ยเนี่ยจะยินข่าวปีเป็นก้อนเหล่านั้นเขาเนี่ยอยู่หูเวียงปีว่าอยู่หูเวียงตั้งห่วงปีศูนย์ในไอ้ไผ่วาไลจู่จองไอ้ก้อยงานมาไอ้ไกวงานไอ้โบราณไอ้ไกวงานว่าปีบ่าข่าวงานสตางค์น้องคำหัวผู้ปีเขาใครยินสตางค์ปีเขาจีเมื่อไรช่วงยินข่าวเงาน้องโยยินได้ยินชูอยู่กันใกล้นี่บ่เขาขันในเตียนลูกสัตเทวันตุกเวียงข่าวปีจีนางน้องยิงว่านางมูเล่ค่ะจริงปีจือว่าขนาดปีไอ้เกิดว่าไอ้เกิดในเช้า5 ปีว่าเขาเนี่ยอาสักดับจอมเสียงไหนอยู่ดีๆที่ว่าจะตามหายปอกไอ้เช้า5 ว่ะที่เขากว่าไอ้เช้า5 ว่ะก้อยกาปืนวางปีเอาเขาเต็มจังว่าเมื่อปีเอาเขาโมเตียวหมอร้องอีกขนาดปีอันโมเต้หมอปีว่าลองเตียวร้องเต้ปีหมอก้อยกามือเหลือเต้อาล้างร้องมีรู้ชูตีคือไรเพราะใครว่าเนี่ยเอาตีน้องไหนล่ะเพราะมีเจียวมีข้อเด็กใครเพราะฉะนั้นพวกใครปั่นกันเอามาได้วันนี้ไหมเพราะก็ก็เตี้ยใน3 กังไม่เหมือนว่ามันก็ว่าว่ากันโดปั่นอย่างนี้ก็จุกอันนั้นท้องครอบแฉกออกมาปั่นบรรลุชัดเทรุจีเบิร์นมาปั่นเงิน4-5 ปีมาย่ำน้ำหนาวลูกไอ้ก็การร้องพอกร้องเผียวอีกก็ยาวขึ้นนี่แหละไรยากกันเตี้ยมือหน้าได้พากอปี้ที่จะจับรับบอกว่าผ่านครอบกันนี่นั่นเตี้ยกำไรเห็นนั้นยาบางปอกก็ข้ากายากันกากลางตากลางตังเดี๋ยวจกเอาเงินมันปั่นไอ้นั่นไอ้ก็กะชื่อเรากะชื่อป้ายานดำมันมันเต็มมันขึ้นมันเต็มมีคือมีจ้องทำต้องกะฉูกินเฮือนเปื่อนมันเต็มเพราะอะไรเพราะกะฉูเฮือนเปื่อนก็ลองตั้งอุบเดี๋ยวใครมีเป็น2-3กลมรวมเดี๋ยวใครมีเป็น2-3เหี่ยมเดี๋ยวมันเขาพอเป็นช่วงเป็นเสียงพอมียาอินก็อุบน้ำอินพออะไรกินเราน้ำอุ่นกินก็อุบน้ำอินอย่างเงี้ยเพราะมันได้ลองน้ำอินก็อุบน้ำอินเนี่ยเฮว่าไม่เจอสังเขาในเต้พอลองจ้าพอลองโจดในเต้เหมือนตั้งแต่นอนในถุงเงินเหมือนตั้งแต่นอนในตึกเงินลูกก็เขามีหาในเต้เตือนว่าในอยู่เสียกันได้ย่ออีในก้อยเพราะว่ามาเผาเงินเผาเย่ว่าไปห้องเมียมันมือพักกำวานก็ป้อง
เมมันเจ๊กน้ำอ่ำเต็มกอป้องเมมันหนึ่งเขานั้นชุกกอป้องตอนตาเตว่ามือเลี้ยงปัวเลี้ยงเมียเอปาจีแขกเจ้ามาตอนตาเจ๊กน้าเตียแถมน้ำตำเต่าเด็กมือทั้งน้ำยืนน้ำลายเด็กชาปฏิน้องแขกตาดิตักจะเอปาจีห่างเหห่างเงือห่างเหห่างเงือป้อมีเพอห่างเงือป้อมีปืนห่างเหอันป้อมีเนี่ยอ่ำใครเอาเข้าเจอก็เพิ่มเคสการเลี้ยงเผอก็เพิ่มเข้าเจอเด็กห่างเหพี่ป้อแขกคือเฮิร์นมากกว่าไปนอนฉีอ่ำไปนอนก็ช้ำไปเด็กมามืดแขกตาจีเคสเขาพักเลี้ยงแขกเอปาจีแต่ว่าป้อไปเนื้อเฮิร์นจันเพิ่นไปตารางป้อย่างเนื้อเฮิร์นจันเพิ่นแดนกลางป่างเฮิร์นของตึงโลมันคัดหูว่าคัดหูคัดตาว่าคัดตาจางไว้อะป้อเสียงรัดเตี้ยสับป้อมไข่หูโตป้อเสียงขู่ว่าป้อใน3-4-5เฮิร์นน่ะเฮ้ป้ออะไรขู่ก็โทษโคมก้าปลายป้าหุ่นจ้อนให้ก่อนต้องไปก่อนป้ออะไรขู่ก็มันชอบว่าในเอ็มก้าสบายมากขอดเที่ยงไปก่อนตายละทำวันให้ก่อนที่ไหนเขาทำวันในจอมขวดตายเสียงเหพวกกลางขมายกำไรลูกอามาดเขาขึ้นมือเดี๋ยวหน่อพวกลูกอามาดเขาขึ้นมือเดี๋ยวเจ้เปิดบังที่ตรงในเกามันเดาลูกสักทีไหนตายนวลเดี๋ยวได้วะมันมาเชียงในที่ว่าเชียงหน้าเชียงตามันมาเชียงลูกอามาดเขาเมื่อถามหาไม่น้าโมเอกาละขลาดมีปลากาละขลาดปลาลงเขากาละขลาดไหนนอนเมื่อไกลในไกลข่าดาวเบลคายโยดับขามือคนได้กว่าเขาเมื่อควันลูกยิงเขาเมื่อคนลูกยิงว่ากำไรลูกยิงเอียงเปิ้นไม้เดี๋ยวเมื่อว่าลูกได้ลูกยิงเนี่ยลูกได้เมียกำมาลูกจับจังลูกยังว้าเยอะอีกลูกอามาดเขาเป็นเหมาลายเปิ้นไม้เดี๋ยวเมื่อเปิ้นแค่นานตามเมื่อเขาแค่นานตามเมื่อตาเขาได้หวัดโยกขำหันก็แค่นอนกับลูกว่าไหนเอาได้ไม่ใหญ่วันนั้นวันที่มากับเชือกเลือกวายได้นอนไปเดียวมาลูกเมียเขาขึ้นออกมามันว่าช้ำฉากเขาว่าหลานอามาเราเขาดูอามาเขามันนางใครมีร่มหนาวไอ้เขาว่าเพื่อนดวงมืออย่างคำพวงขายนั่นกับย่านน้ำหมอกกันได้มือเดียวล่ะพี่ช่างเจ้ก็ให้ว่าเป็นจู้การหันก่อนเจ้าเชนจะสายตาเขาขนางปันดัก2 ปีเขาเอามือชับว่าเมียนหูกาเหือเนื้อเขาเปียวเขาย่ำตอนมือเดียวปอกมือเดียวคาโลที่ว่าเป็นจู้กันว่าจู้นั้นผ่านของเปียวเขาย่ำตอนมือเขาที่ไหนแน่เขาเดี๋ยวเมื่อนั้นถือว่าคำจูวันนั้นเขามือเดียวจูยิ่งเขาลังสัตว์ตั้งว่าลูกอามาเขาเก่าขึ้นเมื่อลงวันในปีพันมือปีว่าตั้งอามาได้ตั้งเขาได้มันเมียนกันปีตั้งหูก็มันเหมือนกันลูกอามาได้ตั้งหูเขามีมาก็ดูเขาในความจะอามาท้องหรือมันกล้ามาแล้วลูกตั้งหูเขานำให้นั่นก่อนให้ไหนมันเมียนกันให้ไหนเขาดูอามาดเขาตั้งหูเขามีหมอกมาดก็ดูเขาได้แจ้งกาลูกเปียว่าขันว่าช่วยไว้ให้ในเขาสัมผัสกว่าโมที่ไหนเขาเนี่ยแจ้ว่าเปียเขาเมื่อเต้นน้อมนอนนะว่าเปียเขาเมื่อเต้นน้อมเต้นนอนเมื่อเต้นเมื่อกะก้อยปีติมือลึกจานนาคำจูนาเนี่ยจมใครเอาเงินเขาดูจ่องมีใครเมื่อในปีนี้นะเพราะท่านมีเงินเตี้ยเขาหรือเขาเด็กกับเงาให้ในปีก็จุกปั่นมันเงินจับควายงาหมาเตะกำไรว่าจุกปั่นเงินเดียวแล้วคำมาลัวมาเขาขึ้นมาเหลี่ยก็ไม่นวลไปแทงเนาะเมียเขาทำมือโคนแทงลูกได้ลูกได้เมียกำลูกชุกชักนั่นยังตายกำตายชื่อรัวมัดยักษ์ที่ไหนก็กำลังให้เราเฉยเปิ้นหักมาหักหาตายเขาโย่เปลี่ยนลายเปิ้นหักเขาหักเปิ้นวนมือลงที่นั่นว่าไหนก็ไม่ไอ้นั่นก็กะชื่อยายก็ไม่กะชู้เปิ้นจีนก็ไม่เปลี่ยนนอกตั้งแต่หลายรอบเตะไม่ดูยาวก็ไม่ตีกะหาอุกเช้าก็ไม่ดูดาวซอกที่หนังกายให้กวายอ๋องกรดกให้เรียกไว้อ๋องเพราะว่าเสียงซอกทิ้งขาก็มันต้องเนี่ยซอกที่ขาในขาหูเชียงกินกันเนี่ยป้อนโม่กับหิมเพื่อนในกองหญิงของแอมก้นไหนนวลเจ้าก็ก้นไหนถ้าลูกพึกปั่นเกวยลูกกินข้าวนัดเตรียมไก่ไปได้กินข้าวแอมเมื่อเดี๋ยวลูกให้อีกได้ลูกก็อูมันจะก้นตาจะนอนเจ้าหนาลูกก้นกระหือเขาตั้งไปไล่กินว่าลูกกินว่าลูกปั่นกุยได้แอมลูกเสือพื้นเสือไผ่แต่กำไหน
กกกากากมวยอ๋องกินข้าวกินสังไอ้ก็ขึ้นมือได้อ๋องไอ้ขึ้นมือมาในห้องหากินข้าวอะไรหากินข้าวมือเดียวเปิ้ลเปียวเขาเดียมไก่ต้มใหม่ออกทานให้มาแล้วกินแล้วอย่างานว่าใครกินอย่าชูยามาลูกอย่างกันว่าใครกินไก่กันว่าใครกินไก่อย่างกันอย่างมาเลือกไปขลาดพี่เขาขึ้นปางกูมาคำนั้นเขาขึ้นปางกูมาปางกูหังข้าพี่น้องวันล็อกเขาพี่ให้กูก้างเขาพี่น้องวันล็อกเขาก็ฮอตลาปันเขาดังคือวันที่ม้วนก้นตีขึ้นเนี่ยเขาก็เขียนปันเขาที่เขาก็จะจับเจอเปลี่ยนที่เจอเขาจังว่าพี่น้องวันล็อกเขาในเจ้าเฮ็ดกูก้างเขาไม่ได้ตั้งหลายล็อกกับหูนะพี่น้องวันล็อกเขาจะเฮ็ดกูก้างในลูกคำนั้นเนี่ยปลาลุงปลาเขาลุงเอาเขานอนเอาไหนนอนอย่าขยับนอนอย่าขยับเขาก็พอนอนเอามือไก่อ่อนได้สัมยินเสียงตีนเปียวมาได้ขยับมากินข้าวละยินเสียงกินสูตรเซลแล้วคา2 ลูกไว้คาในเปียวเขาไข่หูเพราะว่านั้นแต่จอมมันจะมาจะละมันดันมาเดี๋ยวมันเจ้าให้แหน่เนี่ยไม่เจ้าดันว่าตันเจ้าว่าใจกันเลยเจ้าเขาขาดเตะตั้งหักกันเตี้ยจังหวะแถวหน่อป้าหมูมองต้องตาเปียวเขากวนกูขึ้นขยาวเปียวเขาได้เตรียมคุกจะได้น้องข้าหนอเขาได้เช่นจังหวะหรอเช่นจังหวะได้เห็นหักสูนาฮัลโหลบ้าได้ไม้ต้องเช่นทำไงเจ๊จวมข่าวอูบกันในวัดตั้งคืนพื้นในเชียงรายจุบกว่ามาหูเต่าพ่อทมขาจริงไก่ก็ขันเมืองก็เลี้ยงยาวไก่ก็ขันเมืองก็เลี้ยงยาวก็ทางแสงเปียงนั่งอิมูเลก่อนดึงหนึ่งเขาเลี้ยงตาปลอเมลาเพซองสูพอเมเตี้ยมหูเกลือทางว่าอยู่ตัวละก็ทางว่าเตนึ่งเข้าเตนางว่าเลี้ยงปอกความเหนียวพระเหลาซองป้าปัวเมืองผ้าปางเย้าก็เป็นลวงเงินกายานมือนางก็มอ1เข้าเนี่ยเป็นนันทาจันนวลแก่นจวมเสือติดผ้าเสียวเลี้ยงกันพอลึกตัวพอละก็ทางที่วันหนึ่งเขาเลี้ยงพอเลี้ยงเมียงเกลือเอานะวายไอ้มือก็มันม้วนเขาตีนอนกว่ากำเดียวก็ไม่แก่เมียงลูกมาเขาเอาเป็นข้าวสารหนุนหน่อมอ1นั่งกระโดดแงนหน่อเมียวนางยิงจะจับเปลี่ยนการในคือนางยิงลูกยิงเปลี่ยนคาเมียหน่อสังเจอเป็นคาเมียที่หือดังแค้นมันคาจะคาขอเมียเขาก็ดูเมียเขาจะเป็นคาให้เลี้ยงมันเด้น่าเจ้าคาขอเมียก็ดูเมียเขาจะเป็นคาจะคามันเป็นคาให้เลี้ยงมันให้ไหนมันจ้างว่าไหนเมียวนางยิงเจ๊ได้เต็มเลี้ยงในแข็งจ้างเฮ็ดถือเจ๊ได้เต็มเลี้ยงในปีปัวเมียย่าเมียเขามา1เขาหุงพักชุกเยาเมื่อควรมากินไหมลูกเด็กเจ้านาเมียลูกเด็กเจ้านาเมียฮัลโหลแห้งลูกเจ้านากำลูกกำจังลูกอย่างที่ลูกกินข้าวกำต้มใบหัวเกาไข่นวลแห้งตั้งคืนลูกยิงเก่าลูกนายเฮียตั้งคืนลูกยิงเก่าเมื่อพวกใครลาจึงมา1เข้าไอ้นอนลูกจึงมาชำนอนให้ไหนเมียพวกได้ลูก1เข้ากับหมดตังหมดกับหมด1เข้ากับหมดตังหมดตังจ้องว่าอันเดียวเสร็จตั้งแต่ละจ้องเสร็จตั้งเดือกับหวยมิ้วว่าลาก็เตี๋ยวไหเสร็จตั้งแต่หมดตั้ง1ตั้งเดือกับหูคำต้องเมียคำต้องกันเฮ็ดในปานนี้เอากำในพ่อลามาเมียเขาไปพักปัดว่ามาจินก็สมัครคือจางว่าหมักพิษว่าเมียเขาหมอเฮ็ดว่าคือเจมนาว่ะลาปุ๊บจีว่าตาถามน้ำสำเนยเนี่ยนอกสำตอกนอกสำเนยบ่มขึ้นอ่านจานทานสำหวานสำโมสำพิษสำคือทานสำกากสำกันตำสำจื้อกูมิวต้องจีเป็นอาคิวหือเนี่ยเป็นอาเปียดเป็นอาเปียดเช่นไหนกำไรมาเห็นไหมเนี่ยถือมาแต่ว่านึกเมียเขาก็เดี่ยวกลางตลาดเลยสั่งสอนชุงมามันเขาก็เดี่ยวกลางจืนเฉยเลยส่งชุงมามันเยาะดูยิงเฮ้ยนี่วะเมื่อมาในรู้ก็มีหลักนี่มารู้
อีหันหลวงเขาเมียวหลวงเขาดูยิงดูยิงอันปืนเป็นเหมาชัดเทก่อก้นรอตั้งนำไปเรียนเหมาอามัดก่อตั้งนำอายาชี้อายาชี้อยากขำขุนรุ่มก่อตั้งนำในเจ้ปืนมาเรียนเขากูคำกูคืนลูกยิงเกาหลีถึงหน้าเฉียงตาปืนหม้อในเจ้เดียวสีดีพ่อสีดีมีอินโยยุ่มโยย่ายตัวปืนอินมาเขาตัวนามาในสำกาหักกับมักไอทุกกระตาก้นผ่านไอมีไว้งานในวูไล่พอไปได้กูจ่องไว้ไอขึ้นป่องผุนหูไว้ก็อยากตัวนามาลูกแน่แต่ในเปลี่ยนเช่นนั้นดูยิงเมียอย่าไปเอาอย่าไปอุบอย่าไปเก้าช่างชื่อว่าปืนเอาก็มันมาขึ้นเขาเยาไอนั่นมันช่างว่าเป็นตั้งขายก็มันปูนมันมาจะเป็นตั้งขายก็มันดื้อกัดนิ้วขายขาดเลยมันมาเถียวขึ้นเขาก็มาไอนั่นมันก้นว่าอยากก้นว่าอยากอาชักว่าได้เช้าหาเนี่ยย่ำไปเอามีได้ซ้ำไปอะไรก็อะไรก็แล้วได้โอ้เมื่อช้ำกับอุกกับเก้าเนี่ยมันไหลเมียมได้เมียไม่อยากไปเอาอย่าไปเอาลูกอามาเขาก็แค่ลาถามลาถาก็เอาหน่อยเพราะกำเจือเขาเขาได้เอาชื่อที่กำแค่ได้เขาลูกชื่อที่กำเจือเขาลูกเขานำผู้ล่ะเขาไม่เหล่ให้นานเขาย่ำคู่เขาเป็นก้นนั่นเขามาจู่ๆจ่าๆให้นั่นก็เมียนตูเมียนตาเขาอีละเมียใครหูมั่มเกี่ยวกับเขาเกี่ยวรู้มาไหวเมียวเกี่ยวกับเมียวนั่นก่อนแน่อ้วกอะไรก็อ้วกเอาแน่เชื่อที่เขาลูกเดี่ยมอะไรรู้พวกกับอะไรได้เจ็บปืนปันเขากินเขาหักเขาพวกกับมากเขาหักพวกกับหักเขาอยากก็จะเอาไอ้หางของหินดูอามาละลูกชัดเทอันนี้อันน่ะมาแม่ร่วมกับเมียแม่บ่เป็นไอ้นั่นเนี่ยมาเกี่ยวหาไอ้อาสาไอ้ชาวหาไอ้นั่นมาเกี่ยวไอ้นั่นมันเตียงเรียงเกี่ยวต้องตาหมดต้องหูหนุกต้องขีนฮักต้องเงือกเจอมันเรียกว่ากระหือเรียกอีหยังด่าให้ต่อไพ่กินเราร้องโฉว่ามาเงินดึกลูกหลานมักญาติผินว่ามาหัวนั่นหนอตั้งกินน้ำตั้งหูน้ำอยากกระหือนั่นป้อมหูน้ำป้อมมักน้ำต้องตั้งหูกินน้ำหืออ้วก็ป้อมกินเราในก็เจ้าเลยดีเจ้าลำดีก็มันหูหือเจ้าเลยหวานเจ้าเลยหวานก็มันหูหือยาแล้วมันก็ตัวยาหล่อเจ้าเลยปั่นได้เจ้าเลยนอกเลยเจ้าเลยไผ่ไก่ไม่เจ้าเลยนอกขามันก็มันหูหือตัวผ้าก็ตัวยาหล่อตั้งเตี๋ยวชามยังมีชอกว่าปนตุกมังงาปอกหลงตุกอันแล้วก็มันหูหือเช็ดน้ำก็หูน้ำมนน้ำก็หูน้ำกินยาลำก็หูอาเจียยาลำกินแล้วก็อาเจียลำตัวผ้าก็อาเจียผ้านั่นจะขำวางหายว่าคัดได้ขวางดีอยู่ลูกเที่ยมาเกี่ยวเจ้านั่นล่ะเกี่ยวเจ้านั่นดอกก็แล้วก้อนเกี่ยวดอกให้จังไรเมียสอนหยาบยาวสอนหยาบยาวสอนหยาบยาวลูกหานายนายสอนหยาบสุดท้ายหยาบอันมันโมน่ะเนี่ยเจ้หมอห่างคือห่างโคโทแก้มโทหน้าเหสีตาเหกาตัวกาเจ้ามาลาเหกาน้ำกาเจ้ามาคำเหโอ้ไอ้การเฮินการเย็นนั่นมีเหมียวมั่มใครเรียกให้อีละในแต่มั่มใครอยู่ด้วยให้อีละมันใครอยู่ข้าวหลายกำใครอยู่ด้วยคือกำใบกำแช่กำใครอยู่ด้วยเมียกำบาร้องกำใครอยู่ด้วยอูกำบาข้ามใครอยู่ข้าวมาแล้วกำใครอยู่ว่าเมื่อไรบ่ทันมาใครอยู่ด้วยห้ามาลูกอามาดมาลูกชัดเทียบวันนี้มากขึ้นผุยเท่าอันชัวร์นี่ก็มากขึ้นหนูว่าทันเอามันอันมากขึ้นเช่นอยู่จังหวะแต่มันเช่นใครมาหนาไล่จับยาวไล่จับยาวคือก็ไม่ได้คือดีคืองามเนี่ยวะสองนางยิงนางยิงมวยจิงเพื่อมเขียวน่ะมวยจิงเพื่อมเขียวยามเหลียวเย็นตราในเปิดตองตาจางแล้วดองอุบดองดินในนางกาเพอก็วนเพื่อเลี้ยงปังใจเพอใจมันเยานางสัมปูปอจางในก้นนำถอมกาปูได้ก้นนำสู้กาเมเปิดถอมแทงไหลต่างตีมาเยาเนี่ยปานาดีมูเลจับเมืองใหญ่มักเราเกายานั่นเยาขายยันน้ำหมอเยาแทงกันไม่ไว้วันมาหองพี่สาวพี่สาวเป็นวางสูหนาเผียวตาสูมือทำเอาเขาเฮล่ะว่ามือทำเอาเขานั่นเปลี่ยนก็ทำเอาเนี่ยอะไรล่ะลักกันทำแบบเลยลักก็ลักได้เลยก็ลักแต่การลักเหกำเดียวยาวมาก็ลักกำเดียวเด็กโกบนว่าหมอปอหูปอหูเมียคนวันไหนแต่มือถามนะทำจูมือดาน่ะ
แล้วแต่เมื่อถามกาคำโซดเนี่ยไม่จะละนั่นแหละมันจังหวะโอ้ยถ้าขี้มูกไหลไว้ขลาดไปอย่างขลาดพี่เห็นว่าเลยเห็นว่าเลยคุณหนังมาจันมาเนี่ยวัดก็เปลี่ยนนี่เดียนน่ะโอ้ยเปลี่ยนวัดอะไรไอ้เจ้าว่ายินยามันดีเดียวเนี่ยแค่เปลี่ยนวัดคำมาไอ้มือเตะพวกไอ้มืออีกก็นั่งออกพาก็ไปขึ้นมือคำนั้นแหละขึ้นมือกินแล้วขาเข้าลงกินแล้วกินแล้วบ่าวฮัลโหลกินแล้วขาเข้าแน่กินเออกินเออหลานเอามาอย่างขาเข้ามาในแดดขาเข้ามาในก็เปิดว่าตั้งขาวแหละตั้งนางมูลีเนี่ยเลยนัดกันไว้ว่าพาขึ้นมาถามถามเนี่ยเจ้าหรือแหละไหนหนึ่งข้าถามปลงเขากินเขาเย้าห้าวันไหนในก็ขามาถามสองลูกยิ่งปลงเขาจ่องปามีโผไหนชามป้อไปมีเอาค่าใครถามยังไงค่ะอัลลอฮ์อยากจะเนี่ยที่ว่าอะไรน้อยอัมปันนี่พวกก็อัมปันนี่พวกก็อัมปันจ้าปันนี่ยังจำหมอการหมองานหนังเราเหตุการณ์เหตุงานย่ำปีหนังอย่าว่าหมอการหมองานเราต้องเฮิร์นจานย่ำจำไม่อีกเปลี่ยนเราได้คนไหนพวกไก่เป็นตัวประกอบพิมพ์เสาสวมบุญได้จ้าปันนี่ยังเขาอันเฮิร์นปันอยู่จานปังว่าจานปังแต่ดิกุนแต่ดิจังละกุนจานเดี๋ยวไหนคู่หวังคู่หวังอยู่ไม่ดูข่อยเฮาใหญ่ว่าแต่หน้าเนี่ยมันเป็นเฮือนเลียดค่ะนั่นเฮือนเลียดค่ะพอขึ้นกำสมบัติอยู่ที่กินแล้วค่ะลูกเฮือนเลียดการได้เปลี่ยนฮะกาเพราะเขาให้ลูกข่อยได้3 ปีเยอะหนึ่งลูกค่ะไม่ใจหันค่ะเขาได้เพราะว่าไม้ลูกข่อยเขาได้ปีหยาเนี่ยเดี๋ยวจะทุกฉุนมากค่ะปัดข้าเนี่ยได้ขบปีเนี่ยที่เยอะวัน3 มัดค่ะเหตุการณ์กัดนะครับรองค้าน่าจะลองไก่เนี่ยได้1,000ไม่ได้3 วันเลี้ยงที่ก็เลยดีๆค่ะไม่ใจค่ะไม่ใจค่ะป้อมลาดก้อนรางวัลหน่อยปันหลานปันหลานเอาในสมาพัดใบ3 วัน1 เหลี่ยมเกาปู่เกาลุงในพันไม่ได้วัน30 เหลี่ยมดูว่าสังแต่ได้ไม่ลูกข่อยเขาในป้อมไก่ควานในเด็กพวกไก่นวลหลายก็เต็มหลายใช่ปันนั่นเนาะปันว่าอย่างเราอายก็ล้วงมือไปเรากำเนี่ยก็ล้วงมือลูกยิงเขาก็ดูไก่อยู่กันได้ตีบอกไม้อ๋องตึงออกมาปันเดี๋ยวไปเถอะมาปันเดี๋ยวไปเถอะเขาเนี่ยตีไว้เดือนก่อนหันคนเลยไก่ขึ้นมือเหลืองมือน่ะตีไว้ปันดาวก็ยำเลยอุกเก้าเหล่าเลยพวกปานสาวในเตียงถึงโตดเท่าให้นี่มาฮัลโหลปันวันนี้อยากตีวันนี้กับโยซาๆกลางต้านขึ้นเขามาไปแล้วขึ้นป่วนเขินมือนอนยองป่วงพวกเราไม่น่าหนอใครกินปันกินหรอใครย่ำปันย่ำหรออันเปิ้นหักปันอันเปิ้นมักปันสังกัดด้วยหันลูกคนมาคนมีหลายก็อูเงือมีเงือลงเชียงไหนป้องอูเมียเขากำตักเสียงเมื่อพวกมากะย่านน้ำหมองแทงเมื่อแทงขละขั้นได้คำปันให้ซ้อมกันกำเดียวไปฉางเลยซ่อนแค่ซ่อมซ้ำกันกำเดียวก็ทำได้เดี๋ยวเขาเมื่อทำไว้เดียดดอกกำเงาหนาใครอัวเขาในเกี่ยวกับแยกขาออกเกี่ยวกับเหตุการณ์เขาใหญ่ไว้อย่าไปว่าคือช่วงไหนกำหลับบังใกล้ๆค่ะคำจูนนี่ว่ามันนั้นวันนี้ไอ้ก็อีกว่าปันควายหามูหนูมันก็อีกว่าปันกูบ้านของยันอะไรก็มันเอากับชื่อกินน้ำลายกวัก2 ก้อนเหตุกำเนี่ยกำเนี่ยใครเมาเหล่าไม้อ๋องขึ้นเหินไม้ครับเนี่ยหูตักหูตื้นขึ้นไม้อ๋องปลาเผาแล้วก็กินข้าวกินน้ำมะพร้าวเขาไม่ได้หน่อกินเอาหลังคำนี้ก็ทำมากคำบ้าเป็นข้าวเขาเนี่ยเหรอไปกันมาดูได้ข้าวเขาได้มาตั้งที่ปลาเราลูกเขาจ้าไปข้าวเขามาจะได้ดูคุยเขามากกว่าสั่นอะไรค่ะคำนี้ได้หนังได้ให้ดูคุยนี่ปลาเขาลูกเขาอย่างที่จ้าแบบนี้ค่ะ
ก็ว่าคำว่าในคำว่าในรายการช่วงไหนนั้นมันได้ไงเขาได้การได้ไม่ได้มาจากไหนใจแหละลองได้แก่ลองข้อได้ลองนอนในคำได้บอกค่ะใครมีตัวเสียระวังฮะข้าในกุญแจหาพวกกาพูดได้ไหมว่ากาหับพูดกับหับพูดได้เปี้ยไผ่ชิบเถอะหับพูดได้เปี้ยไผ่ชิบตัวค่ะไม่แต่ก็ขายลูกเขยมาได้สันกุยวันปากค่ะให้กุยยังอะไรฮะยายเปิดย้อนมายายเปิดย้อนมาอีน้ามาจะมาถามมาในอย่างจะคำว่าเป็นโยคำได้เป็นโยเหมือนในเงี้ยก้นเมาเราคำว่าเก่งก้นเมายาคำแล้วก็ยักด้วยนางสามป้อมจอดเมื่อนใครมาไหนนางใครอย่างเนี้ยลูกยิงเจ้ามาถามเมียเมียคนใจเนี่ยเตี้ยเมียไปจำตามเมียลังจำห้องว่ามีหลวงขำมาค่ะคนใจใดดีเลยมุ่นแล้วหุ่นรับตายเลยมาถามยิงในทุกจำเปิ่นมีครับเพราะมียิงจะถามคำพัดมาค่ะหลวงมียิงป่วงตั้งเนอเป็นน้ำป่วงรองใครเอาคนใจเนี่ยเตี้ยมันเป็นน้ำไหลจำห้องแล้วขามป่วงสังครับเพราะมีห้องกอมน้ำไหลค่ะเมียเมื่อเดี๋ยวในเตี้ยมียิงเจ้ามาคนใจจ่องมาใครเอาเมียใครปั่นก็ปั่นในเตี้ยขาดมือจ้อมาเขาคำในเตี้ยเมื่อตีมือที่ห้าในยิงจังมือเขาออกปอมือปอไหนแต่เมื่อเต็มอะไรวะปอว่ามีห้าอุชูมั้งห้าก่อนเลยว่าเมื่อเป็นลูกยิงอ่ะน้ำยันจ้องอ่ะควักหัวมาก็ไม่ได้อายในเฮ็ดหัวมั้งได้มั้งเมื่อเต็มได้ชิมกันเนื้อเชื่อกันตูมได้เมื่อผูไม่ได้หาพอพาปั่นมาเชียงกามือเลยปอมาไข่มือก่อนด้วยชิมนชื่อมือได้ปวดใส่โคนมองกุยมือได้ถอดปีหูมือได้หรือว่าสาวมาก็เพราะเต็มเลยว่าห้าเป็นปัวเป็นเตี้ยมาเมื่อก่อนเต็มเลยว่าห้ามมาเป็นดูกะอยากนั่งพำบวยไปเชียงกันมั้งลูกควรจะได้ทำเกียกมั้งเว้ยเอาเมียว่าเด้ตาเพียงคนยิ่งหนังมองเมื่อเกิดมากก็ฮัตแต่เขาทำในนึงให้พื้นก็ดวนกาคนยิ่งเหมือนเมื่อก่อนลูกอาชาลูกดวนเชิงตันผืนลูกดวนชิ้นไม่ของหนอซาหูชิ้นโลอุกอยู่พี่ไฟเยอะไหนอ่ะเมื่อได้อย่างนั้นดวนค่อยอุเมื่อดวนหายอย่างมั้งเมื่อแอบนั่งก็จำพี่ไฟไว้หน่อยดวนอ้วมยี่หรือพวกเด็กกาจอมผัวว่าในเจ้าชีกันด้วยเชื่อกันตัวกับได้กาอุ้งความเมียมาไหนหรือหัวยี่หนูโย่มาเวียนแกนสายข้อมองกล้วยก็เต็มในตื้อมาไหนหรือพวกเด็กก็หาปันเลยนะในเต็มเพียงก็มาเป็นลูกคือก็เลี้ยอาชาก็เลยชี้เจี๊ยได้ไหมเมื่อเดี๋ยวในเจ้าก็มาเป็นลูกคือช่างบ้านปันขั้วปันเรื่องช่างก็เลี้ยก้นเอาผัวเลยสับป้อมปันชิงกันด้วยเชื่อกันตัวก็ฉีกเพราะว่าฉีกคือก็ว่าล้วนอีหาได้ตอนชิงอ่ะมั่มหลุดเฮ็ดอีนี่เขาเรื่องขึ้นจับดาผักมาอย่างนั้นอุ้ยยังไงอ่ะก็ยกกันไหนถ้ากล่อมฐานอยู่อันนี้ก็คือชิงกันเนื้อเชื่อกันตัวตีหูปันกูเนี่ยเหวียนปันกูเนี่ยกว้างเสียงปันเซนเนี่ยเฮ้ยกว่าจอมผูกเนี่ยอย่าไปเห็นมาเฮ้ยนี่มียิงเจี๊ยบอยู่ไหนพอมีลูกยิงเจี๊ยบก็อูก็เจี๊ยบเด็กก็เจี๊ยบกันมาเจี๊ยบเจ้ากับเชียงเชียงเอาไหนพวกเงาเจี๊ยบก็ปานเจี๊ยบอ่ะพอลูกเจี๊ยบอูเมียเจี๊ยบอ่ะพออูเมียเจี๊ยบก็ลูกเจี๊ยบเจี๊ยบเจ้ากันหมดพอยกเจ้ากันหมดพอเจี๊ยบเขาเจี๊ยบเจ้ากันหมดพอเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรเจ้าเชียงเชียงอ่ะมั่มหลุดมาบ้านนะมั่มหลุดมาบ้านนะเพราะแต่ลำกำก็ลิ้วโคโรมาควันหายเยอะอีกเชียงกันด้วยแน่เผยเปี้ยเผยเมียเอาว่าเมื่อกระถางได้เปี้ยห้าอุสุมี2ก้อนนี่ก็ป้าโผล่ก็จะมีแทงก้อนก่อนอาจีจะหางมั่วเขามีเอาใจอย่างนั้นไหมก็ได้กว่ากันเลยเจ็บไหนขึ้นมาเยอะนิ้วยกอยู่หือเนี่ยมันต้องสอกกว่าเจ๊ก็ไม่เจ้าถุงหรอกไอ้ไอ้เจ๊ไปห่วงไปบึงพี่ไฟงอนตอนนั้นในรายการนี้พอได้จ้างมากันเอาได้ดูเพลงเขาแน่ของการจ้างงานมันอ่านเลยอ่านหลอนตะคุยมันจะมาแล้วมันร้องนักกันได้มันจะอะไรกันนะมันจะมาให้ฮะขบัดขนาดกับเชื่องเดียมอะไรเขาได้ขบัดกันหลักก็ไม่อยู่อะไรอีกทานหรอกันอีกก็อยู่กันน้องมาละปีออกมาใครปีฉังออกมาใครชูออกมาใครชูโม่พักตูยองมียังไงจู้เมื่อคานหนอในเรื่องไม่ได้กับบริกรรมยังไงมาคำพูดอะไรครับยังเมื่อคานในเรื่องหนอมียังไงจุกเอาในเรื่องเมื่อกว่าไรเมื่อกว่าละความหนูมากขึ้นกำลือขึ้นจับหน้าผักคือมันก็ว่าออกเลยอะไรก็ได้คะแนนอะไรก็คะแนนหนออะไรก็มือใครอย่างหนอก็ได้ต่อปากก็ดูอย่ามาหิวไม่เท่าไหร่ปะกว่ายาวไอ้นั่นก็ออกมาเต้ไม่นะฮัลโหลได้ไงไว้นะสุนะง่ายหนอพอจะทำให้ในเราได้ง่ายจะชุกก็พอเดี๋ยวพอเมียว่าใครปั่นก็นั่นว่าใครปั่นก็ในว่าชุดตีปืนหักเจ้าปืนเอาชุดตีปืนมักเจ้าปืนกินที่ในเมียผมเจอเมื่อก่อวัดตาเผยวัดตามันกาพวกเมียก็ไล่กันเมื่อก่อเจ้าลูกอามาดว่าได้เอาลูกชักเทว่ะชุดตีวัดตาต้องตามมีตีเหี้ยท
หัดเจอกันอมขมเจอกันกิ้วในหม้อก็ตายพวกคนคำมาวัวหน้ามือเขาใครกันนั่นตาก็คำใครเขาเอาละมือหือเขาใครกันเขาเอากันหือละนี่ผมจำมาก็จะฮัทเดียวใครชูเต็มแล้วชูแต่ว่าใครเอาย่อใครชูเดียวใกล้ปันเงินชูกูกัดเขาปันเงินชูกูวันสุ่มหักเขาหักว่าหักกันนะมือเรียบีเมื่อจำกันนะมาเอากำในพ่อเมียก็ปันชินกันชื่อกระตูนางเรียนจ้าผูกอบอยู่กูหนึ่งเรียนกูหนึ่งเรียกลางเสียงเส้นหนึ่งปานชวนมากำเดียวแล้วก็เพื่อเปลี่ยนใจผมเขียวลูกเขายาชีลูกเขาสัตทีก็จ้อยมูดีห่างแล้วก็อากาศไรผู้สีก็อีกมาขันละมาพ่อเมียในขึ้นเปลี่ยนมือหยิบระวังกลางยอสองว่ากำในพวกเราหักกันก็ถอนว่าถอนเต้นเอาไรตานขึ้นคำวังสหายสองว่าพวกเราเปียงกันก็เนอผีวันแดงและโจเนียงป้นสิเปิ่นต่างได้แด่มันนำตลาดสังไข่มันยาวกามในเข้าเป็นตานตัวตานคันชามยับลามจับขับแน่แผ่ปานตานมูเดเก้าผมเชื่อไรแต่อาผมจังว่าไว้เสกขาหนึ่งรู้ก่อนสอนอาภาธรรมวงแก่นเจ้าเอ๋เปิดจึงจำสุดคานตาหนึ่งตีขยาสวาสติตาสวานาสติตารู้ชูมโนซาชูรูพัดนลุมพระหลันตาลายตันก้อนในยิงตลาสวนหนอสองกรรมในดีวันกันตองในจ้องหลังลงได้ผู้นงในจ้องหลังลงพระก็ใส่สูงตลาเพียวมาเพียเตียแก่นหอสอนได้เทียมไว้แต่หนุ่มตีไว้กันเอาใส่แหล่เก็บไว้ตังหนุ่มล้อเท่ามันอังกาลานในเอาสองในเจดีย์เบาดีวันนั้นต้องเอาคานาดักมานะเปียปันคนนั้นนางต้องเอาเป้าปีได้มาถ่อมกว่าทีนี้เมาดีนว่าได้เปิดถ่อมาคอลาดข้าน้ำยาลาทาข้านยาดินอีกข้านสีโต๊ะแดงไข่มันยากูไรถาก้าในดีใบตัวนอนชามข้านตานไม่วิ่งยิงเลยรอใจนายป้าลุงใครก็ส่องปองมือยุคคือตาหัวท้องเอาไอโจนั่นเหมือนยืนตั้งจ้องผีกี่ยังมุ้งคันเลยตาหมุนวยมุนจ้าเฮ้ยเนาะสาธุในเล่ลายซ้ำตวงเลยตวงตาคุณเต็มนี่จ้องเลยนางฟางนำนาลาถามาจูปวงเรียมกวางมูธรรมาสวรรณาพลาภก็เมาจ้ออ่อนกันขีมยอกทอกเขื่อนปริยติปริปฏิปริเวทาศาสนาคำเจ้าพยายเมื่อนายวันในพระเผาก็ข้าเจอจูจ้าความตราต่อพยาเป็นเจ้ามังเจ้าซ้ำเลี้ยงตั้งน้ำชมหวมแลศรัทธาจากาปรมีปุญญาช่วยผู้ใดก็ข้าเจ้าเอาข้าเจ้าหางเผอหางมันกุนปันนำนาเรียปองหาต่างตันกัจฉานเย็นเจอเรียก็เสือก็สานโหเสือจอยลานจะไม่จุ่มง่ายว่าเมาง่ายก็ยาวสวาตังลีนาเผอก็ข้าเจ้าหางเผอหางมันก็ร้องอาเจ้าปุญญาก็ว่ามีปังป้ายธรรมะสวรรณาสพังมหาสพังกาแขกควันไหลทาเพอก็ปองจอยไปดองตามนั้นไหลซ้ำโยมโยสวากรรมให้เข้าเป็นจัตุท่าปฏิเสธตาคานฉีตาละเมติเมเพียวตังกาปัตตาลาดิปานพาติติงเขมาเวียงแฉงพลายว่าต้องเอาก็ความเอาความนับเหมือนพักไขว่วานก็เนปานลุกงานเนปานยิงใจหากหายสามปานเจดเชนพระโกเจอจำเป็นต้วยเสียงคำแหลงพลาเผียวมานึกจองมองยินดินอันโนก็ชุกโหสีชุกหูสีเจอตัวเผอคิงมันยามวันยามีเนียงจิตคว้างเผอก็อ่อนหวนอ่อนคว่ำกันหวนมาจากันขังตะวังจ้องห้องมาอยู่อ่องเย้าช่วงวันละเชก็เข้าเป็นมือดีวันเจาะมือดีวันกวางเนื้อจองหลังรองห
ป้องป้องคนนางต่างไหลเป็นสายซุ่มเจอโพตราไปเย้าอย่าปีพมมือหังเผอหังมานอ่อนกันช่วยปานก็นาลุงอย่างตราจะบานแฉงสั่งสอนชุมาอตาธรรมติสนาเปียวต้องจีคุณหลายหน้ามาต้องเอากำนักบามีเมามันนำต่อเบื่อในไผ่ก็ถ่อมแทงไปแห้งรู้ก่อนจำหนังข้านอ่อนมือไก่ไว้เย้าจอมหนังไออันไลสิว่าไอเกิดอาชาติเช้าหาจงว่ากันไลตั้งจ้อยวันแต้มข่าวนอซึกอยู่มนช้างเปียกฟ้าอาซาไรชิด17นี่ปีมังมันจ้าวายจ้าเหมือนมาวูเดกวายได้หันตรงนาเพื่องชูบาจอมแต่มันได้ตั้งใจมีสั่งเสาเทียนชุ่มไว้ตุ้งควันเกืองนี่ที่หูเมืองจงอาสติจายิงกะมาหลันดูมือผู้ละเผอกว่าป้อมถอมกามปอกามเนี่ยวายอยู่เกตังทุกขาสาริยาบ่เทวาสนาเฮาเตรียมเป็นอันไรก้อยกาป้อมถอมกามปอกามเนี่ยมันไก่ตุกกีจ้างไม่เมาเปียชอเย็นนาตุกปอนเชียงเตนาวาสังทาลุจุยาแขนมาตวงหลีก็เลยเรียมถอมกามสุความเนี่ยเจ้ายินเมียมันมานี่ว่าการมันไก่จอกเขียวจงกำนายยินเอาจีตาขาดันมวยเด็กขันใส่ก็เพิ่นปะตองนาจ้องจอมวันเจียมย้อนเจียมขึ้นเด้เพิ่นก็หืนน้ำยาอ่อนกันเผียวมาอ่ำกานี่แหละถ่อมต้องมัดแหละถ่อมต้องมัดกำในขึ้นลาเปลี่ยนคอมีปอกปล่อยแตดมีเมียก็เมียหยัดน้ำแตดแสดงว่าเพิ่นถ่อมก็ถ่อมสิก็พอได้แตดเนี่ยลูกก่อนจงอาปอกให้ยินก่อนกันเย็นนาปอกให้จองก่อนกันตวงเรียขุนจองขุนปองนำนาเนาะนางปองนำนานางกัตลาโหนายนาพ่อแม่นภาษาตังเตปวดจอมนังคือไข่ลานช้างในเป็นปางป่วยว่าสะพอปูสานสีหูจากนี่คือบ่คือเมียชวนยำทอมตุกตานาดีมูดีเขียนแค่แต่ตุกที่กวนเมือกวันปานต้องสีแดกกำนาตราเจ้าหอและนาดอลานขมันปานตุกมาทอมเจ็บไว้อากาศเปิดถอมเปิดยินดูก่อนว่ากำในตักเลยหัวตีปยาก็มังสาริสาสักเสกาวงแกนเจ้าหน้าว่าจิมจอมป่ามองถอมข้านั้นจ้อยหุ่นเต็มนอนความจะมีภาวะลายชื่อไอ้กายกดเข่างวงพองมือไหนเลยลายเขาก็เล่นกีฬาปั่นกุมยอมชื่อจะมีไอ้โจโวกำในขานฉีว่าช่างเป็นเนื้อชาป่าปิงกอดเมื่อถ่อมเฉียวหัวมันดีแดยิงใจเอาเขาต้องเอาเป็นคอลูกอ่ำถ่อมกามปอนางถ่อมความเมตุกเกตุกข้าตัวเกเปียวอันวันนั้นตราโฉปันตะกะเขาบอกหูแจ้งเตอเผอมันกูก็ไว้กาล้อกาสังขราตราในวาสนามยาไหลจีรณายาไหลอันวันนั้นก็ถ่อมต้องชื่อเพลงมันสีกามเลยจ้าจีรณาอันวันนั้นเป็นดองดูรองตานเท่าในเป็นจังยาไหลวาสนาเราหักลองเปียงอ่ำยาไหลอันวันนั้นที่มาไข่ปันสารก้างเงาหงาเปียเงาหงาตาวนปุ่นพรตอนนั้นหมุนจ้างปากตางเนรรองยิงใจเอาเขากันเนอกลางจ้องจอมม้วนยนขึ้นนอกขังยังไตก็เปิดเป็นคือไข่หลานช้างเป็นปังห้อยปังปล่อยหอตราคำว่าก็มาคำในก็เต่าเต็มเท่าเต็มหนุ่มเต็มเยี่ยงก็หูขี้หูตัวนางอันเท่าเลยอยู่ได้ทีไปขนาดคุณไปจานแดจำปูลูกจุนหมูในเปิ้ลขุนหัวเปิ้ลนางผูได้ขุนมีเปิ้ลถ่อมจัดนางมูได้หรือกำพวกกำไม่รู้ก่อนไว้กันเมียปันมือย้ำหนังนานย่อกำในไอ้นั่นมันไล่ตางมูดีไล่ตางมีอ่อนมันเหกำในเล่าก่อนเล่าจ้าก็จ้าปลองตางหักกันในชุดปักยาวปลองตางหักกันในชุดปักยาวขาในเต้ปลองเขาลองพักก็ปอจ่อยกันมือปอจ่อยกันแกงยาวปอจ่อยกันน้ำปอจ่อยกันจักพักปอจ่อยกันหุงยาวปลองตางหักกันในเต้จางลาดยาวกาบไว้ซ้ำป้อมผัดกาดก็มือต้อยกาบไว้ก็ซ้ำป้อมยันกันปอหันผูก็หันมีปอหันมีก็หันผูยาวก็เพื่อว่าผูก็กูเป็นอุบมีก็กูเป็นอุบผูสองผูตื้อจับกันให้แหละจังว่าพอหันก้อนหนึ่งก็เหมือนหันทั้งสองก็ว่ะ
ไอ้จ้องว่าการเฮือนเมียเป็นเมียวหนึ่งการเฮือนผู้ถูกเฮ็ดเมียวหนึ่งกวนนั่นแหละพวกเด็กกลุ่มจ้อมกันก้อยๆขี้ก่อนเลยกินอันวันนั่นก็ผมขานั่นม้วนจับรับตาหันเหมือนตาหันยาวก้อยกะหู้ปวงกะจ้อมกันเก้ติ๊กมันจังว่าเตรียมกันน้ำกาตาพอหันโผก็หู้หันเมียวพอหันนางมูเดียวก็หันอายเกิดยาวพอหันอายเกิดก็หันนางมูเดียวว่าปืนไหนแดดลองตั้งหักกันมาเนี่ยง่ายๆสักสิ่งสักช้างกะเฮือนปีนเฮือนน่วงก็โผกะอยู่ตั้งเหนือเมียกะอยู่ตั้งใต้พอผลกรรมคอกรอชุดลงมาพอมีรักกรรมคอกรอชุดขึ้นกับพอหูเขาขาดอีกันในอ่อนกันลงเฮือนไม้เฮ็ดไหนตีเปียกยาวซ้ำป้อมปันอีสังลัดซ้ำป้อมใครปันอีสังลัดต่อผู้ลัดต่อมีก็ใครแขนผู้ก็ใครแขนมีนางมูเรียก็ว่ามันหมันไอ้ควายงานก็ว่ามันได้นางหางเล่าอ่ะพลายก็โกเป็นมาเก้าบิเจียงหนังไหนเพราะว่าขาเข้าเนื้อกาดกะยาวเข้าเนื้อกาดกำไนกาดก็เกินหนาวอ่ะเปืนตาเปียวก็แม่เงินเปืนสัตว์ตรงสัตว์ท้องเปืนตาได้ตัวไรร้องกินเหล้าขาเข้ากากาสักมีเงินสังโผก็กังเมียก็วนปีเปล่ายามูเมียก็วนปีกำไนขาจ่องมาจุกกระชื่อน้ากลางแถวกัดให้ตึงต่างกันว่าเฮล่าชัวตุโลเปืนร้องพ่ายเปืนตาได้เงินตุโลเปืนกินแล้วอายขึ้นในเลยเปืนยุ่มปะดาจอมกัดที่แอบจ่อชัวว่าลูกตาห้าเนี่ยมีเงินล่าชัวก็ไงมีซ้ำเอ็ดรู้ล่ะเพราะท่านมันเป็นนั้นที่เอากลางเสียงเขาในกำเลยเอากลางเสียงเขาในกำเบิ้นเลยสมันไหนกำไหนนางกอดขวัญเอากลางเสียงเฮเดกำไหนกากกำปีน้องเจ้าปางรองพ้องย่านหนังกลางเสียงสัมกาเพราะว่า3 ปีเนี่ยเป็นเคยขายขาดเยอะเคยขันขายขาดก็ไม่ได้เพราะในกาหัดปอดแต่กำเนี่ยมีเงิน12 เปียกเอาหนักกำไหนย่อหลวงเหพองชื่อกินเหล้าเหพองชื่อกินข้าวเหพองชื่อตั้งยาเหพองพอลองตั้งโจได้เต้เปิ่นยองปูนนั้นสมบูรณ์ใครโจพอเพียวกลางเฮาเต้กำเลยเต้เลยมายาวกำเลยพอลองตามเปลี่ยนได้ซ้ำปอจมชิกจมขางลองเปลี่ยวมึงคงกลางในก้อยโกพลันเตียงหูแล้วผัวก็หักเมียก็หักผัวอยู่แล้วก็ไม่ได้มาเที่ยงกัด2 กัด3ขึ้นกัดแท้เมียห่มมาห่างเฮียงป้อมได้เที่ยงก็ต้องได้จางมีเจนจ้าตีหลีมือกัดอ่อนตั้งกลางเสียงนางหุกควายอ่ะกำไหนควายมันสั่งจางเชียงกำไหนเก่ากันได้สมควายเป็นโอกาสนั่นตีเตี้ยกำไหนตีราชูฮิวราชูสมัยไหนบ้างไหมนะตัวดูเปิ้นกินเราเต็มเท่าเต็มหนุ่มเปิ้นหางเปี่ยวหางเสื้อเปิ้นตีมือชื่อเสออมไปเลี้ยงอ่อนเฮเฉพาะเสถุงตัดทวงมือลูกแต่ห้าเนี่ยยาสังละชูว่ามียิ่งซ้ำเอ็ดรู้เอาปีหูในขวัญในชูเขากำเปิ้นสมัยถอดเอาปีหูอันถอดขวัญเหมือนกันไหมนะเอากากำยาวกำเนี่ยห้ำเรามังยาปัดพ่ายผู้ก็ร้องไห้มีก็ร้องจางต่างคากันให้เด่นร้องอย่าว่าจะได้เงินใส่ท้องไปตนอกเปิ้นตีกันไหนกวายปีหูขวานหนึ่งสมอนกันขึ้นมาหาเฮือนซ้ำอยู่เลยม้าเที่ยง2 3 กาดซ้ำปั้นเข้ากาดเที่ยงซ้ำกาหันเปื้อนเฮ็ดสังป้อนในเจืองซ้ำกาหันเปื้อนร้องเขาได้เปื้อนจงเงินในท้องหัดใส่ก็ไม่เตียงกายอย่าว่าเม็ดควายหลงว่าเม็ดมุ้นเลื่อมโอ้ยเนื้อฉาดไม่ได้ป้าโดนตันเป็นข้าเป็นเปียกข้าก็เด็ดตัวมือกันวางกันที่ราชูเขาในมีชุกว่าไม่ได้จอนจ๋ามีตากก็ไม่ได้ตนตัวปืนร้องไงล่ะชูเงินมีในท้องที่หรือชูว่าขึ้นผิวในควันน่ะชูผิวตัวในเตี้ยก้นตื้อก็ใหญ่ปืนชูถอดแทงควันได้พวกนั้นก็ถอดแทงควันยังไม่ได้อ่อนกันกักกำร้องเนาอ่อนกันกักกำร้องเนาอ่ำจางกินกับเราเนาชื่อตังเข้าถุนเอาพิษเกลือหรืออะไรได้มาตัวตานก็ไม่ได้มาเผียวเยี่ยมีก่อจ้างเหมือนผัวจ้างเหมือนมีจ้างเฮ็ดหือกวายปีหูกุ้งอันอุของที่ชัดที่ปั่นมากกวายกลางเสียงนางก็มืออยู่ลายหน้ากำนั่นจะเฮ็ดหืออยู่ว่ากินไก่นั่นกำได้ลองตั้งหักขาในตั้งตึกมีน้ำหมูเต้กำได้สับกวาดเที่ยงกาด1ก็ไม่ได้ในก่อการเป็นชื่อตั้งกินตั้งย่ำเก่าซ้ำชื่อจูเมื่อซ้ำชื่อจูเก่าเอาแล้วตั้งขายเป็นก่อขาดคาเป็นแล้วกัดนี้เนี่ยเปียกขาเขาตึงฝั่งกันเที่ยงก็ไม่นะ5 ตีราชูตัวรู้เป็นชื่อกระจูกันก็ชื่อจูมาชื่อจูกันเขามีตายให้ได้หันก็มีเงินในอยากได้ชูว่ามีสมาเอาแหวนเท่าในขวานในชูเอามีขวานเอาแหวนเท่าในขวานเนี่ยกากำเผือกำในชูก็สมาหลอกขายกับปองปืนกันในสมังกินย่ำซ้ำกินเนี่ยนะกาดเห็มกาสมาชื่อมาเอินต่างๆกวายเชียงแหวนขวานหนึ่งยาวเที่ยงมาเที่ยงกาดตีมากกำในเที่ยงกาดตีมาซ้ำกว่าเที่ยงซ้ำกาหันเปื้อนเฮ็ดสังหลาป้อไหนเต้จึงซ้ำกาหันเปื้อนเขาชื่อยาหลำเมื่อชื่อยาเปลี่ยง
เปื้อนวันกันแจงวันกันมือเชื่อหน่อยทำไมตาชื่อมือฟองชูบามมีเงินหน้าชูมีในท้องเขามีรู้ผูกกับจุกในท้องมีกับจุกท้องผูกก็ไม่จะตกตากำตัวว่าจะตั้งตัวหัวหยุ่มใส่กันมีเปียกก็ไม่ใส่มีก็ทอดเอาเหรียญมันปั่นแทงควานเนี่ยควายกำในเจ้ากวบสังเดควายเนาะก็เปิดตั้งควายเนี่ยจางเชียงปีเจี๊ยเนี่ยจางเชียงพอตีกลุ่มควายว่าเปิดหลุดติ๊กแก่จึงเขาควายเปิดจึงเขาหมอเฮ็ดหาป้อมเฮ็ดต้องได้จางมาป้อมหาต้องได้จางไรตุ๊กตาไทยเขาจึงขยิบใส่ซ้ำป้อเปียงไว้ตั้งไก่ซ้ำไว้ไก่ตั้งข้านซ้ำไว้จำกันนำซ้ำไข่เฮ็ดอันใดก็เปื่อมันถือกลับเป็นนั้นก็เพราะหันปืนในซ้ำควายปืนควายมันหนาวก็ในซ้ำควายเทียงเหรียญขวานยาวควายมันคือหาเนาะปิเจนางมูเดเต็มคือทางนาปิเจนางมูเดกุ่มคือทางนาอ่ำจางหรืออ่ำจางปิเจมีช่างก็คนใจโจมอยู่อันหักมีน้มเล็กขามีตาเด็กแก้มอ่ำจางให้หือนางมูเดเต็มมีปิเจช่างก็คนใจหักเด็กเตี้ยย่าถือมากัดหน้ากัดลื่นมาทำกวาดเที่ยงกำไรมีสว่างผูว่ากำไรเมื่อไกลเป็นผูวางมีหลายเมื่อไกลนั้นโซตุโรโซมือมากัดอ่อนตั้งปนก่อกลางเสียงนางเชียงหือมือมากัดลื่นดังก่อมมังปีหัวกาควานหือเขาอ่อนมากันเที่ยงกัดก่อปีหัวหักกำกูเงี้ยวหือเขาบ้าเที่ยงกำก่อมก๋วยเวียนขวานหืออ่อนกันมากำลื่นก็ก๋วยเวียนเกินอันก๋วยอันก่อนกันมากำลื่นโดยซ้ำขึงก๋วยเวียนขวานหือกำเล่นก๋วยมัวโดยยศเชียวเขาเตี้ยชูรู้สุ่มเจียนจ้าตัวเขาดันเขาได้กินในนึงกำเล่นต่างเขาได้กินในร้องเสียงปืนชูอย่าไม่ใจเขาได้การกวนจ้าได้กำก๋วยงานกว่าพี่กำเล่นกำก๋วยงานเขากว่าเอาใกล้งานได้กับกำขายไปแล้วกำเล่นไปงานก็มันกล้าช้างมือย่ำนั้นได้ขายหมู3 ปีก็อย่างเก่าตั้งโผตั้งเมียอันกันกินหายจ่ายเชียงชื่อหนึ่งชื่อล่าอันไม้ชื่อเนื้อชื่อปานไม้ควายเอาก็ไม่อำใจหนึ่งกัดเทมานามาลื่นเดือนเทมาแทงว่ามาซ้ำกันเนื้อกัดแทงว่ากันเนื้อกัดซ้ำเจ้ามีบาแทงพี่เขาเนี่ยเปลี่ยนจัดควายก็ไอ้นอจัดควายเป็นกินก็ไอ้นอเขาเนี่ยไม่กินละชูใหญ่ไม่ใจถ้าไว้ไล่ได้ไปว่ารู้ก่อนวัวเนี่ยวัวหลงยังมีอยู่2 ตัวไม่ดุในกว่าเอาวัวเมียหลวงกันกับกันเหี้ยกัดนั่นกับขายปันตีน้องไอ้ยามูนึงในก่อนกันกับกินจ่ายยอกัดเต็มมากก็ไม่วัวน่านก็ช่ำกับขายเที่ยงก๋วยเที่ยงวัวคูงก็ไม่ยอถือมาดังกัดเต็มมากก็ไม่แจ้ช่ำกันได้ตันป้าไฟไล่รวยไว้กับทุกหยกเตรียมมือเอาลูกเฮือนไก่เอาเนื้อเจ้าเตี้ยตื้นว่าอาขายกินหนูก็ไม่เหลียวเอาหน่ะมองบนถามชื่อไว้อย่างพวกเขากาดก็มีเอาทำสำไข่กินสำไข่ล้วงสำจุดล้วงสำมักจิ้งเปื่อนก็ไม่อำใจการกวนใจเราเอาพอไว้ได้ปองเสาเตียงเขาไม่เห็นเปื่อนก็เหมียงหมูเหมียงเป้เลยก็ไม่อินสายหูเยอะกว่ากินกว่ากวายพอไว้ได้ก็กวายขวัญยอดเยี่ยมก็ไม่เจ๊มีช่างก็เล่นนี้สังเกตก็ซ้ำปืนไปหูตังกวาดก็ไม่กับเปิ้ลจอมปางเตี่ยวกับเปิ้ลจอมปางรวมมีเงินรองเสียเปียกก่อนใจนั่งงอเปิ้ลตังหลังปืนตังผูตังมีปืนใจเฮ็ดตังนำชายายื้อหื้อเนี่ยก็มือฝันปืนเฮ็ดฝันปืนที่ไหนก็ไม่มั่งก็ไม่หัก2 ขาในขายอยู่ด้วยกันหลายปีกว่าได้มา2 ขวบ3 ปีก็ไม่ดีขานี่มันโอเคแตกมากก็ไม่แตกลองแฝกลองปืนกันได้ก็แค่มีมานะคนนรกกล้าคุกจะในมือหักกันได้ชุดขี่กันขี่ก็ไม่ได้กินขี่กันได้วะเพื่อขาใครพิษกันมาก็ไม่เพื่อก้อยเหม็นโคชาเพื่อใครมึงเหม็นโคชวมว่ะเพื่อก่อนว่าใครห่มเผอมาก็ไม่ได้ลองถังลองไว้กันก่อนหนำมาติ๊กลองหลานลองโป้กันก่อนหนำมาติ๊กมียิงความหล่อมผูกก้นใจความหล่อมมียิงความหล่อมผูกก้นใจความกูมีไผ่ก็ลองได้อยากโลกาวาร้อกาวาลองดัดลองจานวะนะไผ่ก็เมามีตัวไผ่ก็ไม่เมื่อขาดเจ้ากันมาศูนย์นอเฮานอศูนย์นอเฮานอว่ะก้อยตัวกำในอุกจ่ามีสีมิ้วยอปนก็วัวควายผ้าใบลายแดดกลางเสียงเนื้อมองก้อยปีหูซากกว่าเช่นในก็ควายมัวปนก็ตั้งจานในอีกตั้งจังงันเฉพาะพวกหมาหืนเยาอ่ามจังให้ถือกำในถือมาแต่ว่าเนื้อว่ะกำในมีมันสำกัดเต็กน้ำมาหญ้าคนใจก็มีอยู่กันงอไว้บ่วงงั้นจ่องมาอุกกันว่ะผัวมันซ้ำอยู่กลางจานหันมาเลยนะอุกกันจะว่าอุกกันคือจูเลยคือเปียงก่อนเจอปีนั่งกันแล้วเมื่อไหร่วันนี้ก็อย่างเก่าข้ามกันแล้วนอนวันข้าวันนี้ก็ผัวมันอยู่กลางจานซ้ำยินเสียงดูยินหัวปืน2 ก้อยได้จุกอุกกันก็ว่าอีเนี่ยเดียวเจี๊ยกเปลี่ยนหลายยอกข้าไอ้เนี่ยอุกกันเขาหันเยารู้หันตารู้เนี่ยก็หินผาจานในหมู่หันเยารู้พอมันขึ้นมากันก่อนเก่าต้องพันซ้ำมันวันนี้ก็ไม่หรอกเมียมันก่อนหัวหูตัวไอ้เจ้าผัวมันในวิปริตขาดไว้ยาวน่ะ
พอมาแถวกลางจันฉากกลางชันนำต่ออ่างเขามือเดี๋ยวโผหลักไม่การไข่มันกำเดี๋ยวเต็มไหมไม่ใช่หรอกไม่เมียมันก่อนผู้รองผู้ตากำในไหวลงมาก็ชัดมือมึงนี่ว่าไม่เมื่อเหี่ยมเก่าไอ้หังมันนี่ว่าเหี่ยมเจ้าพอเจ้าเมื่อเคยดีละกำดีเก่าไอ้หังตั้งไอ้นั่นไอ้นั่นเหรอคืออุบกันไม่มองคอยคือสองก็หนีชกงบดิ้นกันนี่มั้ยเมื่อทางกำหูเคยเป็นจู้กันบอกนี่ว่าเป็นจู้กันช้างไอ้เจ้าว่าเพิ่นทำกันตั้งไปกันเหรอเพิ่นทำกันตั้งมากันเหรอกำหนึ่งท้องกำสองถามได้ลายดีที่ทอดออกกับโป๊ะแหมๆได้เมียมต้นโป๊ะอุ้มต้นแหมอุ้มต้นทำเมียมต้นห่อโป๊ะต้นเฮ็ดจังไหนโป๊ะเฮ็ดเผามาผูอยากไปแจ๊กเพิ่นได้ไปเป็นอะไรผูยอกผูแจ๊กลงผู้เขายอกผู้เขาแจ๊กมึงตีแจ๊กอีกยอกจะเหือมันก็จูเมียก่อนต้นวางก่อนมาผูยอกผูแจ๊กไอ้ย่อยแจ๊กต้นวายปองมาเมื่อก็ยอกเมื่อก็แจ๊กเมื่อก็อย่างไรลองเมื่อก็อย่างไรตามเมื่อก็ชุ่มเขาอูทองเนี่ยโซจะบ่มบันเมื่อไก่เฮินเมื่อได้อีเปลี่ยนหลายหลวงชาวเป็นตั้งขายบนขายกาดหลงชาวเป็นตั้งขายบนขายขาดหลงอีกาดไหวหลงอีป่วยไหวหลงคนใจสามีก็ได้ผมเจี๊ยกเงยก้มมาคู่ทหารเขาโป้ทหารเขาแย่เมื่อก็ไม่มาหัวจังชัดมือบังแค่ไหนกำไรกำไรดีจริงเนี่ยใครเอารู้เนาะแง่ว่าไหนบ้างกำไรมียังไงก็เปียดกันนะมาเปียดกันนะมาเปียดยังอยู่ยังจังไหนล้อมด้วยเปียดกันเอามากลางแสงเก่าเอามาปีหูเก่าเอามาเงินเอามาเวียนเก่าเอามาก็ได้เมื่ออัวเมียเก่าขึ้นก็มาอยู่กันในกลางแสงก็ก่อนดีเวียนก่อนได้ตื้อหูก็ก่อนได้ตื้ออันนั้นก็การที่มันจ่ายเตี้ยเอาไปมือก็มาตกกับหูแน่มีอย่างเงี้ยมีกว้ายเชียงเปียดกันนะมาเปียดกันนะคนใจเจี๊ยบคนใจยอกจังไหนพอเตะเหี่ยมเตะป้อมาก็ทำป้อมทำฉีดทำหางทำป้อมทำปานาปาตางแจ๊กว่าแจ๊กคนใจจังไหนไหมเปียดกันใครเปียดก็เปียดมั่งก็ของหิ่งเปียดคนที่ต้องหยาบเลยมั่งก็ต้องได้หาเปียดเจ๋งคนตายมันจะเปียดเขาก็หมอเปียดมั่งของหิ่งมียังไงตากะเมื่อผูกก้างก็เด้บัดของเมื่อผูกก้างของกำไรใจค่ะหลวงกลางเขาค่ะเจ็ดปันนำกลางเฮือคือกลางมวยครับข้ามาอยู่มากินด้วยก็3 ปีดังดีเนี่ยมีค่ะใช่ข้าก็เตรียมเมื่อผัวเมียข้าย้อนเปียดมันค่ะเปียดกันเคยเปียดกันใน5ได้เปียดใครข้าตื่นแคมน้าอีกค่ะแต่ก็ข้าได้ย้อนเอาใครย้อนเอาโคข้าคืนข้าเปียดปริกรรมข้าลาดปริกรรมข้ามาชมเลยมันในกลางเสียงเราข้ามเลยจื้อความมือข้าเวียนกูก็ก้อยผิวก็อ้วมอย่างข้าอย่างมากก็ก้อยกลางเสียงผิวเวียนข้าก้อยมัวเราใครเอาเมื่อเดี๋ยวในย้อนเปียดกันข้าที่เจนจ้าด้วยมั่วคนเอาเมียน่ะเอิ้นตายเย็นไหนเคยถือได้เคยเฮ็ดได้ล่ะมันเอาร้องเปียดเขาเอาซื้อกินเหล้าชูยาเปียดอยู่เลยว่าอยู่ด้วยกันยับนะค่ะมีโอกาสเจนไหนมาไอ้การเฮ็ดการสร้างได้ไอ้มาเขาตีน้องอย่าเปลี่ยนเงินในท้องมียิ่งกว่าเรียนว่าเขาตีกินเหล้าเข้าปังยาอย่าเปลี่ยนของมียิ่งกว่าเฮ็ดมาสร้างสุขชาติอันเขามากก็หาก้อยเขาเฮ็ดเอาก้อยเขาจังตีนมาไอ้นั่นอย่าไปเฮ็ดได้ตีนกว่าเมื่อว่าไว้กาเจนจ้าได้ดีเมื่อใครเปียดูห้ามใครเปียห้ามเมื่อลาด้วยอันเขาแต่เยื่นไรออกค่ะไปมันว่าขาในไอ้แก๊บไอ้ยอกว่าไหนเขาอู้เมียข้ามต้นวายปอกขาขามจะไหนค่ะเมื่อนางว่าที่5อีว่าเดียวเขาข้าก็หับน้ำมาชาเหนือจ้าข้าก็หูตุข้าบุญเขาเมื่อเลยไม่จานลูกบวชก็วันแค่ไหนเจ๊บาดเจ็บใครเฮ้เมื่อป้อมันได้ขายได้ในอุกกันใครตาอุกแกเขาอุกกันคือการคือไปครับผมมันจ้องทำครับลุงมันกวนงอยค่ะเนี่ยมันก็อยู่ก็เดี๋ยวไกวอยู่ต่างที่ให้ได้หันใครนี่ยามหลายกำล่ะเดี๋ยวเปลี่ยนจองจัดแล้วแค่เฮ้เมื่อแหมจริงๆล่ะว่ามันแค่ทำ3 มือค่ะลูกกูเมียข้าเฮ็ดไปเอารู้มือเนี่ยทำทับ3 เทียงค่ะลูกมันนำมาทำ3 เทียงค่ะยังข้าคิดจะหนาวค่ะยังแหมค่ะอย่าตีแหมกันป้อกันมียิงไหนคนใจไหนอีนางก็หลุลาหลุกว้างให้หนังในเจ้าเขาผู้เกศูสร้างสรรค์สูงมาสูหนังผงเขมีดีกันกะคนเอาไหนขลายกันจ่องเอากันเพราะอุเมียเปิ่นปันตัวจะเขาย่ำดีเมื่อว่าเมื่อเขาตึ้งเป็นจู้กัน
พอเมื่อเขาถามอูเมียเปิ่นปันใจเขาพอรู้เขาเป็นสู้กันยิ่งข่าวมันหนาวไว้ก็ใจเขาช้ำบ่อนดีเยอะนั่นเจ้าก็เป็นผู้เกียรติเนี่ยก็อีนางก็เยอะเนาะกะปอกหนึ่งปอกในปอกสองปอกหน้าไว้กำจะให้หรือไอเมื่อตีเยือนได้หึ่มได้เมื่อตีเปียดไอแจ้งเมื่อลองป้อลองเหี่ยมั่มเปียท่าอีนางเมื่อตีเปียดไอแจ้งหล่าหึ่มเปียทื่อว่ามันเนี่ยอีข้าก็ข้ามลาก็ข้าว่ามันดีก็ข้าก็ละข้าก็เหี่ยมก็ข้าก็หู้ก็ข้าลูกข้าก็กินข้าวข้าลูกเมื่อไรเมื่ออยู่ด้วยกันกินด้วยกันอ่อนกันเฮ็ดอ่อนกันสร้างจางให้ถือเมื่อว่าคือสองก็ตันก็เดี๋ยวลูกกุ้นเฮินกุ้นยีนวันไหนมิ้วโมเดกากมิ้วถักกันก็พี่ว่างก็อย่าไปถักแห้งหนักเพียวป้อเอามียิงห้าไก่บนนี้ไม่ได้จะใหญ่สังมันหนักเมื่อบ่อย่าไปเฮ็ดแห้งไอหยาบข้าก็เห็นว่าข้านะอันพวกกำอยู่มันดาบขาอันตับกำอยู่มันกูข้ามาไหนข้าว่าข้าเป็นผู้ข้าเสียงพวกของมันหลาที่ข้าลูกข้ามยังไงข้าเยอะเนาะกำนั้นอย่าไปเฮ็ดน่ะเขาผูกเกตดูจะคือเมื่อแล้วกำไหนน้องปัดน้องมือเฮินมืออยู่กำไหนตาหักขาในซ้ำจ้องเปลี่ยนกำไหนเจ๊พวกกลางวันเจ็ดกันเลยอามาตพวกกลางขึ้นเจ็ดกันไรกำไหนเจ๊ทำหักกันกลางขึ้นทำจังกันกลางวันพวกกลางขึ้นมาเต้ชูนอเขานอนในโกวันได้อยู่กับพวกกลางวันในเต้อีนั่นไอในไอยอกอีเกียกเราสมัยกำด่างข่าวสิเลิกไอเด่มียิ่งไอช้ำเก่าพันพื้นแบบกำเนี่ยผ้าปังรวยนะผ้ากับในนี่กับพันจับไม่แห้งเนี่ยปะผ้ายังในเอาผ้ายังในวางมีสามนิ้วในไม่เอาเสร็จกับไปขึ้นมาไว้ยองเมียก็ว่านะเพราะกระหวกมันกลางวันเต้มันติดหลักเขาเยอะกระดูกมันหวกมันกลางขึ้นปีฉางในเต้กับหัวเจียงมันอยู่เพราะหวกมันกลางขึ้นเต้มันเปลี่ยนท่าเขามียิ่งในหัวเจียกวนใจน่ะกำเนี่ยถึงมาต่างการคำมาหวกเต้ก็ไม่นะขึ้นมาขนอนโอ้ปีฉางเมื่อนี้เอาข้าชูวางเอาชูไข่โหต้องวางน้ำกามีสามนิ้วในกาไก่ยาวกาใครวางก็ต้องไปเขาเขียนจะจังเล็กเขียนนะครับพี่พอได้จังเล็กเขียนโมเดลวางกว่ามันจะเปลี่ยนช่างกูชูท่าเขาอยู่ไหนเขาหวักชูท่าจากลาดก็ห้ามท่าก็เปลี่ยนช่างจังเล็กเขียนนะไงมันจะเขาเขียนลูกอะเพราะจังเล็กตายเชื่อมีเขียนเอาเทียงเอากว่าว่าในเมื่อกลางคืนนั่นเผื่อมือเลี้ยงมากินข้าวเหนียวมาก็แม่คุกจะแล้วมาถอดตัวช็อตมันหลงตัวเผาผ้าวางนี่ชุดที่ขามีสองก้อก็หือผมใครถามได้เนาะเผาผ้าวางเป็นเก่าจะเป็นถ่ายเที่ยวเดียววางล่ะกับพันพื้นพันพื้นหิยังแล้วกับพันยังล่ะพื้นว่าพันน่าใส่พอไพ่เขาชัดไทยก็มีกันออกมาเพราะว่าพันนี่หือชุดที่คำบ้ากำบอกเมาหือก็วางเมาลูกคำบ้าก็ว่าก็พาเบี้ยงวางก็พาเบี้ยงวางกับมันไอ้หือเมื่อวานเปียงล่ะจังเรียกตายชิงยังวันในห้างเก่าล่ะคำว่าก็ทำมันวางตั้งสันอยู่กับหูมันวางตั้งโคมอยู่สังหูวางตั้งโคมแบบก็ขยำคำบ้าเขาถามวางตั้งสันหลวงอยู่ก็ว่ามันเป็นสังได้เมื่อวันจะมาก็พาวางตั้งตั้งสันได้หูวางตั้งโคมไกวๆหน่อยมาก็ดัดคำบ้าบ้านไปทางได้สังหูวางตั้งโคมได้เดี๋ยวคำบ้าเขาตั้งกูเมื่อชัดหน้าผักเมื่อก่อนมียิ่งชั้นชกดีเนาะเพราะว่าหางกวันกับใจจะชื่อไว้ไกวได้เนาะชัดอยู่ในหล่อนี่ว่าเมื่อเจ้าที่ยังมาหีไกวๆก็เข้าหน้าผักเนี่ยยังตั้งทำไมเมียหวังคนใจอยากไปเจี๊ยบเลยนะลาวการยูปืนหน้าผักโผงตาดเฉยไหมการยูไห่หน้าผักโผงเอาไหมโผงเอาจิ้มทับมันบ้างเอาไหมบัวเนี่ยจกผาตั้งใจเราได้พวกกาอันหมอนหวานก็คงให้เราทำมาไหมhai hôm thì chúng ta hai chị em cha bà cấm đấy cha bà cấmความแจกเนี่ยมันดีกันความแจกเนี่ยมันดีกันลำเลยเอาไปแยงตักหน้าผักเขาเจี๊ยบทำปลายปีดอำบอกกับโมกผ่าจอกดังแต่อ้วมต้นปิดเมียมต้นป้ออ้วมต้นเหี่ยมป้อมต้นถ้วยป้อมาเอาคนใจเจี๊ยบเป็นไงเปียเลยจะเปียงโมเอามาเลยโคเก่าก็ตีมืออันที่นั่นก็อันนั้นได้กินได้ขายเอามือขึ้นมาวัวไปเกาหลีเข้าไปได้ก็ก๋วยย้อนมือมาเจ้าเพียงวัวก็ก่อนเมียวเนี่ยควายก็ก่อนเมียวเนี่ยพาไปได้ก็ก่อนเมียวเนี่ยก๋วยย้อนมือต้องเชื่อเขากินควายก็ก่อนจะเมื่อก็ได้กินหนูมั้งอันเมื่อขายคู่มาก็เมื่อก็กินขึ้นหนู
ต้องคิดเขากินก้อยก่อนจะคู่เขาก็เมื่อกินคู่เมื่อเขากินใครเปียกเปียกคนใจหนามั่วจ่องเที่ยวมีอันตัวมันตัวมันจะมั่วก็เมื่อตีปูก้างเอาไว้ไหนแต่ทำให้ดอกมือเทียงกันไหมเปียกใครเอาเปียกใครเอาได้ไหมเปียกอยู่เลยใครเอาขามใครหันนาค่ะเนื้อมาในเนื้อขาวชาล้อกันค่ะหรือเนื้ออะไรมันมดใครเอาเกี่ยวกับคนใจยอกอย่างไหนไหนคนใจเปลี่ยนลายอย่างไหนค่ะเปียกใครเอาฮิรังกันนะฮิรังกันนะมันเอาผ้าชับหน้าผากค่ะเพราะว่ามันหน้าตาแต่ฮะมันโอ้ปอมตอนนี้เด็กปอกขาดยังไงไม่ยอมซับอันไหนตั้งเติมมาหรอตั้งเติมไหมฮะข้าซับเย็นนะตั้งเติมตับไว้ตัวเพื่อหลับตับเพื่อกูเข้ามาในหลงพระเจ้ามันฮิรังคาลุมันฮิรังเมื่อล่ะข่าวผ่าตากบันเขาผ่าวางค่ะลุงวางข้าเนาะชุดเต็มมียื่นวางมีการเงินการเยี่ยมมีพันเขพันเพื่อนใครอยู่เมื่อคาระมันคำว่าวางตีหังเจหังวะอีหังวางตีหังเผื่อมือเลี้ยงมาวะตัวทางวางตั้งฉันวะตอนนี้เนี่ยบอกทุกตากลางคำว่าหลีนะกลางวันวันหลีนะคำไปปิดกับขานะฉันพอกาอันโมอันวานเอาตั้งได้ไหมเมื่อปิดไปในอย่างละไอ้มันเคยอยู่ตั้งหน้าผักขล่ะพวกเมียข้ามตอนเช้าหลวงอยู่ตั้งหน้าผักคนใจไหนเขาย้อนโค้ที่นั่นคืนใครเอาในเจ๊มันย้อนโค้คืนออกใครย้อนเขาวัวไก่ออกใครแล้วเนี่ยพอไปแล้วขาขวายม้วนหอดูไหนช่วงมาอยู่ด้วยขาไหนพาไว้ขาก็มันกินเนี่ยอีกกินพาไว้ตรงไหนพาไว้ของข้าก็กินอ่ะตั้งผืนตรงนี้ไก่ของข้าก็องค์อ่ะตั้งตู้นี่วัวข้าวัวเมียกูก็เอากาบวัวเราพันนี่มันโมกินวัวกินไก่อีกกินพาไว้ได้ค่ะตรงนี้ได้นั่นก็เต็มเปียงค่ะพวกมันเอาโค้ขาเมาใครเตี้ยนขึ้นค่ะปีหูมันก้าเสียงมองกล้วยมันอย่างนั้นก็ใครเตี้ยนตั้งเหรียญมันค่ะในเตะเผยก็ช่วงเอาสิ่งฝ่ายสิ่งมันยาวเขาปลูกก้างก่อนจังให้ถือ2 กำถามก็3 กำบอกก็คือมาเนี่ยก็มา2 กำในยาวๆคือก็มาถามเขาคือก็สมัครแค่เตี้ยกันเตี้ยก็เปียได้สายหือนางเตี้ยก็เปียได้ก็เจ็บมืออยู่อุ้ยมีสู่ขึ้นหรืออุ้มเนี่ยเตี้ยมปันมือกายเลื่อนกับข้ากายเฮ็ดเจนลูกเลี้ยงลูกร้อนเปื้อนกินจางตำข้าวปลาดินกินแกะปืนก็ข้าเปียวใครอยากก็เลยเตี้ยกันเจ๊หรือก็ข้าเปียวนะค่ะเผยกลมอะไรของเผยขึ้นกันโต้กันเลยกันโต้กันฝั่งหน้าก่อนได้เด้อเอาหมวยาเข้าแตกมากกันโต้ได้นะใช่หรือโอ้ยกันโต้ข้ามใครกันโต้มันนี่กันละเมียวเบิดเพี้ยวเบิดเพราะเตี้ยกันแหลมกันโต้กันแหลมจะหมวยาเข้าเดียวกันโต้เลยนั่นแหละพี่ช้างกำในฮัทของเป็นปูเป็นมีกันเตี้ยกันนะพี่ช้างเบี้ยงแค่เป็นก็เป็นกันเยอะเลี้ยแค่กวางเล็กกว่าละไม่ใช่หนักคู่มากกว่าต่อไปมือเขาเนี่ยนี่ยิ่งเจ็บแล้วมันช่องเงินมาเด็กไหมเขียนปอดเอาคู่มือที่ก็ไม่เห็นสมปลาควายนั่นก็ผมปลากว่าปลากว่ามุดช่องเอาไม่ได้สมัยย้อนอยู่สิ่งนี้เขาเพื่อนเอาไหมผมประกอบก็อายออกงามผมประกอบอายก็มันเขียวกว่าเอารู้หน่อยสมัยอยู่สิ่งนี้เขาเพื่อนอยู่ก็ไม่อายก็มือไม่นี่ผมประกอบก็นอนลายเนื้อผักย้อนหนักนอนลายเนื้อผักนอนอยากเนื้อตุงนอนอยู่ข้างมันมียิงก็ขากว้างคนใจก็ขาเจ๊เพื่อก็ไปเลยเพื่อเจ๊ขาก็เนื้อเจอขาได้สามีอยู่กูมิวเก่าเนี่ยไอ้นั่นวะอูเมียงขวาแต่เราลงมียิงก่อนในเจ๊ใช่หรือก็พวกประเด็นจริงเจ็บในวันเจ้าที่หักโคมาย่อยๆละที่เรียวันไหนมันเอาป้ากูเปิ้งป้าผมพักก็เก่ากะมันเคยคือถังบริการจ้อมมันโยกกันมากกว่าด้วยควรเปลี่ยนกันได้พวกโคคนใจกะจ้อมได้มันว่าใครเปลี่ยนกะหืนกับใครคนใจกะจ้อมอย่างเฮ็ดก้อยหนังกรรมการจ้อมกับวันมียิงเขาไหนเยอะมียิงก็ชาวบ้านพวกเก่าผมพักว่ามาที่หิวของดีมากใครอยู่สมัยไหนก็ไม่มาใครเก่าๆนี่มาคุยผมพักว่ามีก็ดีมากทุลาก็ต้องลากันเที่ยงทุลาโตก็ต้องลากันโตกันเที่ยงคำว่าไหนก็ไม่ยิงก็บ้วนจริงไหนอะไอ้ก้อมกว่าไอ้2 คืนก้อมกว่า3 คืนก้อมกว่า4 คืนก้อมกว่า5 คืนนอนกระดองผมกับใครผมพักว่าเปลี่ยนได้ในว่าตัวเองมึงเรียงมาหลานเจ้าพักเตี้ยวอยู่เสียชาวผ่านจดเตรียมกว่าเทไหมเบียบใจเอินใจอันของกวางสีเขาเปลือนยาวไหม
อีไม่จ่อว่ะใครแต่ว่าใครอึกมาไหนคือว่าคือเป็นกวนก็มีเจ้ามีผูกก็พวงก็เป็นได้เหรอเทพเชียนเปลี่ยนจ้าก็อยู่ด้วยเก่าอยู่ด้วยเมียเก่าใครกินใครกินใครนอนใครเก่านอนเราได้ลองชิมลองเชื่อปีวันชิดจุ่มเช้าจุ่มก็อุ้มเมียกลับมาชังดังก่อมเลยจีบตั้งควันในใดอยู่เลยตู้ข้าขานเจอทั้งว่ามากันก็จะได้ห่มกันอยู่ห่มกันกินก็ตั้งเคียนในใดสัมปมมากองมากายสังตายก็ยังได้มีก้นเอาเปียดอะเจ้าไหนสัมปมหันหน้าก้อนใจตกสัมปมหันหน้าเจ้าหน้าผัวเจ้าไหนมาอยู่สิ่งนี้เขาเปิดในมือเป็นชัดเทอับเป็นสิ่งนี้เขาเจ้าเรียบลงไปเอาไหมให้ยังล่ะนายฮะให้ยังล่ะให้เดี๋ยวใครมากายให้พวกแล้วตานมากายอยู่ตายเอาน้ำตายก็ยังจะตายหนอของน้องกัดรู้เลยมันสี่ห้าคืนแล้วตั้งโคมาดีสิว่าลาเลียนน่ะสู้ก็เป็นแค่ดงเจ้านั้นตั้งมาใครกันเลยเขาทำสุดที่หับคู่มือลูกเขาเมียหับมาก็เปิดหับมือมองกุนเอากันนังกุนหักกันนังมองหักเสียงอะไรย่ออูเมียมใครปันกว่าหูหรือเมื่อเป็นจู้กันอูเมียมใครปันเก้ากับหูมจะใจก้นใจนี่อ่ะจังเปียงเมื่อเราเมื่อชูใครเมื่อจำเขาเขาขึ้นมาคู่ชูเอิญแน่ตัวนี้มือเอาโค้วันเหรอโค้กันเร็วกันนั่นเออเมื่อนั้นก็เห็นมาแล้วโค้ชูเมื่อนั้นเขามือยังว่ามาเมื่อจีหือมีก็เห็นโค้หยิบนะปุ๋ยกูลองก็ไม่มันก็มาหายยุกหับnhư này nèนี่ซ้ำจับมาพวกชินยืดเถอะก็ไม่เอี่ยวน่ะนั่นพวกชินใจหยังยี่เสร็จแล้วล่ะเสร็จแล้วกุ้ยนี่นอที่เสร็จแล้วก่อนมือมาเสร็จแล้วกุ้ยหับไม้อยู่อ้ำทำอะไรดวงพวกเด็กพวกชินเสร็จกุ้ยมือเตี้ยมใครหับเอ๊ะใครหับเอ๊ะล่ะมัดหอยกวนเดี๋ยวเด้mắt hoài cuốn nó đây có thể nói quỷ điểm khai hạp ở đây mắt hoài cuốn mưa có thể có hoài cuốn rắn vào mà hạp ở mình có mình riêng có mặt hoài cuốn quỷ mưa đệ tụi luôn đúng mưaเอากันคืนออกกำไรเมื่ออยู่ด้วยกันกินด้วยกันแค่นั้นเสียกำไรพิษกันด่ากันพิษกันด่ากันพิษกันด่ากันปาดกำไรเหรอจะให้เหรอย่อกำไรมีหญิงสำกากาดคนใจสมาจอมอายสมาเปิดเนื้อยุ่งสมหันในก็ละดอกอยู่มาตามือปื้อหูมีออกมาจอมตางกำเดียวปิดโป้ลงมาห้องไทยลงมาจีบชินดอนฉายเหี้ยเพราะมาไฮอินก็ว่าเมียก่อมเฮ็ดไหนวะอูก่อมเฮ็ดไหนวะอูเมียมันเฮ็ดไหนกูชมพู่วางเก่ามืออยู่ไอเมียมันอยู่ชมฮักวักเมียก็ยังพอตกกาหือเพิ่งผัดอุผัดเมียมั่งใกล้จุกกระเจ้าก้นเอาในป้อมตัวข้ามหูตัวโอ้มาเผียวกันโอ้เปียดกันอะทำไงอำรูทานาการในพวกอะเปียดอะทำวัดเมืองปลูกการเขาแทกเฮ้ยย้อนเปียดกันเทียงเขาเฮ้ยไอ้เนยมันกาดมาเนี่ยมันอุบกวนใจมาเนี่ยขับพวกเขาอ๋อคือเอากันเมื่อไรล่ะเนยห้าเปียดกันกับไว้ยันหาขึ้นเนี่ยข้ากากให้ผมพักกอบขาแดงมาจอมขาอ่อคือความผมพักกอบมันขามาจอมหลวงมันหาเอาพวกชินขามาเลยขามาจอมหนังเมื่อหาพวกชินมาเลยมันมาจอมมาข้ามหาพาหลวงมันหอยกวนขนังโทนทานกูเนี่ยโทนมาคือใครเปียดกันก็เปียดคือใครเอากันก็เอาอำรูมาที่เฮิรนก็ปูกักมีห้างปะห้าปากปานของหูเขือคนใจเอาปูห้างห้าปากปานของหูเขือเมื่อคือเปลี่ยนกันก็หันไปเฮือนคือเอากันก็กำหันอ่ะ
คือสมาโป้กันยังกันมาแล้วแต่ตายป้อนขึ้นป้อนก็กูมาเขากูนี่ยังเส้นขืนนะดูมากันได้มือก็อยู่เลยใครเปลี่ยนกับหูขืนเปลี่ยนกับหูเขือสั่งซื้อวันตายหรือหามเปลี่ยนไว้มาหวักเขาหลังได้ยังก็เลยเจ้ากุนวันหามเปลี่ยนกว่าโป้ตอนจัดเดียเปลี่ยนกันตั้งดีไปเตะดูมาบอกเขายังเขาลาดมันคือจำจังชุบเสียความการเป็นชุบหัวยองเจ้าเคยอยู่ด้วยกันดีๆว่าเขาลาดกำยังรู้น่าเฮือนคือลู่ในโกเจ้าเปลี่ยนกันออกกำยังน่ะกำในอาเจ้าคือเก่ากันมากกับหูหลงมียิ่งก็สมังมาเจ้าปุกชินมันว่าไอ้ก็สมัครกับเลยหับมาหอยกุ๋ยมาเหมือนกันได้มั้งว้าคือมือกันนี่ขาขึ้นมาแต่เรากำในสองเป็นน้ำมือหลากำในเนี่ยผูกกลางวางเปียดมูดองหือกำในเขาใครป้วสูงจื้อป้วนี่เขาใครป้วมือจื้อป้วนี่มาป้วเตะเดียจังกำพี่หือจีนจังกำพี่หือมือจีนก็หมอพี่เดินมือก็หมอป้วของหญิงคนใจมากกว่าว่าเดี๋ยวย่อพวกกังวันไก่ผู้รวยพวกเดียมพัดพิษกันนะมีอย่างก็จู้กันจีน่ะพวกมือหาเดียงมาหาพิษกันงอกเงี้ยย่อกำในตักได้เหนียวลอยปล่อยปังทำมอตะขอเนี่ยชัวมีหญิงมีผัวตวงเจก้นใจเอามีตวงเอากำนั่นนับเหมือนเป็นจิ้มพักคนว่างกลางวันเนาถูกเฮ็ดร้องเราเหมาเฮ็ดร้องเราอันวันนั้นถ้าได้ดาวเวพานเสียเดียวอลังกำสื่อกวนเนาก็ได้ตะได้ดินวายกายตาบเล่เอียในใครกว่าเดวันตั้งใครกว่าเดเกสัมภาษณ์ลายตามตั้งจานถึงหน้าวันหนึ่งเสียดีเสียงว่าเราขานเนผูมิผ่านเนผูมันแล่แก่นความสารในลัดผูข้อลัดผูมันนั้นว่าเป็นข้อไว้ตัวมันเหรอใครกะเดวันเพื่อดินหนึ่งย่อถึงจัดอย่างไม่นั้นหน่อยจะให้หรือถือมามือแดงมาลูกมากินคนไหนพี่ช่างพี่หองเขาเจดีมือไหนมีการหนังรู้เจดีเด้อกะเดวันจานรู้อยู่เฮือนก็ใจเหตุการณ์หังที่ว่าคุยยกก็ทำเยี่ยมพูดเอาหือคุยยกนั่นเยี่ยมพูดผงเรานั่นเยี่ยมพูดเราเนาะเยี่ยมเชียงโย่โกนขึ้นขานั่นเนี่ยก็เยี่ยมตันในชุดอีกนึงละก็อย่าเขาลาดในมือเยอะเขาลาดในมือเยอะพวกมือเจกาในมือลาดมาเหือมียืนไหนตัวกว่าเจอยากกว่าตัวmớiกว่าก็เจอmớiอยากกว่าเจอmớiกว่าก็ชั่วmớiอยากกว่าชั่วmớiกว่าก็ตาmớiอยากกว่าที่เรียกว่านั้นกับตอนนั้นก็ตัวกับก็เจอกับชั่วกับตากับเขาไปหนอnếu mình cả trong căn hử là nó có chẳng phải thằng ba hử có cậu cả luôn chủ đề hàng là cái thứ này có non bao nữa cậu tí non nữa cậu thế chú có quẩm tô số vào quẩm tô mới phải hua cậu làm đấy mới phải bỏ trái mới ha cầm toang bom cậu đây ra nữa thế là cậu làm đặt cái nhau ạ không đây chú quả trái giả quả ăn mà đây hôm mà chú mới gặp theo cái là có trái mới chấp cậu thế nàyอย่าbiết cả hát bên theoอย่าพี่กับใครต่างก็อย่าพี่กับเชี่ยวต่างก็ตัวกัดจะอยากกว่าในพื้นที่จังไหนคือมันก็มีคือมันก็เป็นผูเมาเห็นไหนเพราะวันนั้นเด็กเขาอยู่เขาเตรียมจะจับเผาเจอกับชอบอยากกว่าเราได้สมิธแทงที่ขนาดนั้นพวกกัดก็เลยเห็นว่าเมียยิงไหน2ก็อายุ3ก็อายุ4ก็อายุพวกกัดได้ใกล้ฆ่าจิ้วขาเสียงบนนี่ผู้เขาเฮ็ดนั้นผู้เขาเฮ็ดไหนผู้เขาว่านั้นผู้เขาว่าไหนผู้เขาจ้างก็ได้จ้างแหมก็ได้จ้างพี่ก็ได้จ้างว่ากะค่ากะขายหลายก็มีจริงได้2ก็3ก็อุกกันได้ฆ่าจิ้วขาเสียงคือเจ้าคือผู้ไกวว่าคือก็คิดที่ห้ามเปลี่ยนกันไรก็ห้ามผัดกันไรก็ห้ามหยันกันไรให้ก็ให้หากันโคก็โคหากันมึงฟังซะว่าคือก็ไม่ใครรู้เจอกับช่วงอยากก่อนเลยอย่าไปกล้าฆ่าชื่อใครเสียงกันว่าเขาเป็นบาก็มาขึ้นมาหาเขาก้อยว่าเขาเป็นชิดแก่ก็มาขึ้นมาหาเขาก้อยมันหนูว่าห้างเก่ามั้งกำบ้าตากาชบกับตายากามาหู้กำหู้อย่าไปกัดช่วยเพื่อนพวกช่วยเพื่อนจะไปหักเพื่อน
อย่าพี่กะยักต้อยหมาเขาอย่าพี่กะต้อยผู้หักผู้เฮินตาอย่าพี่เดสับจีว่าตาอ่อนตาอีกจู้เพื่อนได้มันดีเมื่อไว้ต้อยไก่เก่าเนี่ยมันหูกวนใจกันเหมือนกันหมดแล้วนอกกันไหนมั้งเบื้องของกลางนะเจ๊ผมมีหูเจ๊ขวัญผมมีตาเจ๊ขวัญเหมือนกันเชี่ยเกิดต้อยมาต้อยเก่าเนี่ยมันเคยต้อยกวนใจก่อนผมไม่เคยหลับตัวกวนใจไม่หลับตัวเก่าเนี่ยใส่เมื่อหักไก่เก่าเนี่ยตัวเมื่อเป็นเมียเก่าลูกก็แล้วเมื่อชื่อเลยจะได้ก็กะละทิ้งไรวะทิ้งไรอะทิ้งไรวะทิ้งไรอะรับตายพวกไอ้กาก็ไรเขาไหนก็ไรก็ดีนอนวันมือไหนกำในปอว่าลัดปันกันเย็ดนันสีงามงามยามตองยามอันดีตองมือมีมันเจกว่าวะผู้สั่งเรียกผู้สั่งลัดมีในปอว่าหมอถอมหมอมาดมันเข้าปิ่นลาดไว้จ่อต่อจางในแลวาสนาสวรรค์กวนเยนรกาสามยานนรกาพุ่งสามยานก้อยอากายมืออยู่ด้วยตั้งทุกข้าเสร็จจ่าปานเฮาในชบกว่าเจอหยาดกว่าเจอกว่าชบยากว่าว่าจำบ่เปิ้นเนกันก็เหมือนตั้งแก่นในเฮาชิงก้อยย่อก็ไม่กว่าไม่ยับลงกวางจ้าปุ่นนายอะไรยามนานอันเป็นนาลีมูเรียใจแสงโคเห็นปัญญาปูนาสีเมืองเจ้าปารณาสีเวียงกลางใต้สร้างเต้นางว่าสักมายันเด้งสองอันขึ้นปองท้องสู่อิงมูมาครำว่าทุบกลางเป็นมันเฮิรนเดียวชัดเทียวมือเผียวเฮิรนน้องใจยามันนันตาหันตัวมาอาลาได้แก่นเดือเจ๊มองง่ายเอาเฮิรนหลวง12หลังห้องปืน1หลังมี12ห้อง1ห้อง6 2เต็มไปเชียวมองร้อยก็โลตาเฮิรนหลวงได้อีกมาคำลำบาเพื่อหน้าเปิดเด็ดจ้าว่าจ้าขวักหมามีขวักวัวมีขวักควายมีฉิงจ้างมีขวักหมูมีผู้วางเสียทาบย่าเนี่ยบนเชื้อที่สีขาดตัวเองก็เสาทันเดี๋ยวไอ้จางเพิ่นตั้งจำตางเพิ่นห่วงหางนางท่านเจอเรียกมีกาเก่าเยอะทุกตาเขาได้ผูกก็มีว่าเก่ามาไอ้เปิ้นเป็นกวนก็เป็นกวนเนาะทุกตาเฮือนห้าไออันอยู่ด้วยอันห้าอยู่ด้วยกันไหนไออันห้าอยู่ด้วยกันไหนไอเฮือนหนอนทองยอกทองยองอันหรือหนาก็มีผู้ดองไว้เฮือนเฮานั่นอยากไว้อยากพักเอาไก่นี่อยู่แผ่นไว้ลูกตาเฮือนเปิ้นเลยเฮือนเปิ้นในผูเปิ้นเป็นก้อใจแต่พาเปิ้นห่วงหูปังตายมีไรหนุกยุ่งหน่วยโอ้ย12หลังห่มปืนโดเจ้าเสาโบดังจ้างเสาโบดังจังขังเสากองมังนี่น่ะจ้าดีเมียนตู้คู่ว่าไม่เป็นเจี๊ยดขาไปเฮือนอกสามแคมเป็นก้นหนึ่งจัดหนึ่งปานเลยอยู่นั่นก็ไม่เด็ดด้วยไรไปเฮือนเถอในมาคือเฮือนเมืองกับไรว่างคือเฮือนเมืองหนังเป็นตอบเนี่ยก็ในอันเปลี่ยนนางสติธรรมที่วิทยานั่นน่ะฟังเขินเมืองเข้ามาคาราปีนางเข้ามาคาราปีนางเข้ามาคาราปีนางอยู่กันนอกได้ก็ไหลออกค่ะน้องยิงปีโคปีก็ยอกเนี่ยปีโคอีปีก็ยอกเนี่ยเพียงค่ะโคยอกก็ขึ้นมาหลีโคยอกก็ขึ้นมาเหลียก็หลีโอค่ะอันชาบาคนมาชาบาโคมาค่ะปีนางเข้ามาค่ะเนี่ยมากินน้ำล่าค่ะเนี่ยเข้ามาดูดไพ่ค่ะเนี่ยเข้ามาค่ะพี่นางเข้ามาค่ะเนี่ยไปอันหนาละสูว่าไปอันหนาละอันหนาค่ะโคเผยโคมันขนมเข้ามาค่ะเนี่ยทุกตาเอ็นดองเขาเลยโคซ้ำว่าลืมไหลทุกตาโคในโคมินไต่ซ้ำว่าอีกว่าจอกอีจอกเสียกาเชิงเบียงค่ะพี่นางเบียงค่ะเข้ามาค่ะเนี่ยกำอาเป็นผัวลูกไม้ก็ไม่มันนอนเหนือกูลูกเข้ามาอะไรไปนะเข้ามาอะไรไปนะเจ้าน้องเด็กกันแล้วท่าหลานไหนข้าเด็กกันลุ่มค่ะเจ้าน้องเป็นคนน่าลุ่มค่ะใครอามาสะเทือนเหมือนค่ะใครอามาอยู่เนี่ยมือประนาชีในเย้าขากองค่ะใครมันก็เดี๋ยวลุ่มเบี้ยค่ะพี่นางใครมือมาเลยมือน่ะเช็ดเขียกันเองไปมือเดียข้าเด็กกว่าลุ่มเขาได้ไอ้ขิงอะไรวะเว้ยลุงกว่าลุงยองก็ไม่เจ๊น้องเขาอยู่ดีอยู่เนาะเพิ่งกุ้งงาป้ามใต้กัดใจเย็นข้อค่ะพี่นางเขาก็ปีนั้นเกี่ยว
อยู่ล้างช้างชายเย็นเจ้าข้านออ๋ออยู่ดีกินหวานหน่อยน้องพี่น้องเขาอยู่ไรข้าไหนอยู่วันน้าหอปุ่นปีอ๋อพี่น้องเขาหลวงเลยมาค่ะเหลือก้นเหลือย่องก็น้องอ๋อน้องเขาในเตือนเป็นคือก้นมีเนาะคือปกคือเมดเป็นคือก้นมีหลายก้นไหนอ๋อคือก้นมีเตี่ยมเจ้าค่ะเจ้าพี่นางเขาค้าในติดจ้าเป็นคือลูกก้นผ่านค่ะอ๋อปกเกี่ยเมดเกี่ยเล็กเกี่ยผูกค้าเลี้ยงตีมือเลี้ยงเขาใครยาวค้าก็เป็นชัดเท่เลยเกี่ยเลี้ยงตีมือเลี้ยงค่ะอ๋อเกี่ยเอ็นอ๋อเขาจังมีละกาวขายเอาค่ะจังหมักจังมีไหนเวลาก็อาล้างปวดเมจึงมีไปถึงชิ้นนู้นคำในปวดเมหาไปถึงเรียกค่ะตัวโอ้ชุดที่ละก้นผ่านพี่น้าก็ยังมีอย่างค่ะจังว่าก้นเอาขาในมิ้วอยู่ในกามค่ะพี่น้าขาวันนอกกามก็มันจำก็มันค่ะอ๋อแต่ไอ้น้อเขาจังมีในเด็ดผูกกาจ่างฮะมีกาจ่างฮะน้องสั่งเขาแก้กาจ่างนะลูกน้องกากะละค่ากากะละค่ากู้สู่ผ่านเป็นมาขนอกกามตราถึกไรขนอกแต่อันศูนย์อันไอ้น้อเขาเอาในเป็นก้นจัดที่วันไหนก้นจัดที่มึงเดี๋ยวในก้นจัดที่มึงตะกะสัวเจ้าค่ะก็อยู่มึงในวันไหนก็เห็นกับเขาจัดที่วันตาห่วงเขาว่าพี่นางใครงูอ๋อชื่อโพชูในชื่ออะไรไอ้น้องเป็นไอ้น้องเขาว่าพี่ย้ายเป็นไอ้ปีเขาว่าอ๋อชัดจากก็ปวเมียมในต่างเต็มเรียบคารุเนาะที่เรียจังหวัดจังมีหลายน้องแค่ไหนข้ากาเมื่อยามนั้นเนี่ยเจ้าข้าได้ล้านเนี่ยปีนางเอาขนอได้ปีอย่าปีว่าข้าเช็คค่ะอย่าปีว่าข้าทิวขายเสียงโผขนอนิ้วละจ้อมตูมันการเจ้าค่ะเฮ็ดดีก็ละจ้อมดีเฮ็ดขี้ละจ้อมขี้ก็นอกคาล้อกันจากอุบังคารุนอตีว่าคือวันคือเมื่อก็จำจะคุณออกคำคารุนอจะรัดในปีผู้สูงได้เป็นสัตว์ที่เจ้าอยู่ในกรัดในปีอินลูกเมื่อย่ามดังนั้นได้โพคาได้อาศักในเก่าปีไว้ค่ะนี่ค่ะพี่น้องสองก็เขาว่าอยู่วันตาหวางมีพระไว้ได้กูจ่องล้มผืนหนึ่งเขาว่ากำในสัมปันน้องกลางวันย้ายในสมองกลางคำนี่เนี่ยว่ากำในก็พระไว้ก็น้องสมเอาจุบน้ำเขาว่าขาพี่น้องในห่มเขาว่าน้องรักลูกหน่อยไอ้น้องรักลูกหน่อยรักก่อนว่าคณะหน่อปู่เท่าลงว่าปัญญาวันในเขาลงสั้นเนี่ยค่ะว่าโขค่ะค่ะเขาก็ต้องไข่โคละปีเขาก็ต้องไข่โคละที่นั่นก็อย่างเก่าสมาจิกโวกันสัมปันน้องตั้งหูเขาตัวรู้ป้องเกิดมาในตั้งหูในเป็นวูน้องป้องเกิดมากในตอกมาตั้งโกนเป็นวูปีเห็นไหมครับว่าวูนั่นเต็มมีหลายตัวแล้วนั่นมีมาวูไรอันมีลูกเลยค่ะลูกไหวนั่นนะมาเกิดแล้วมาแจกไหวกันเขาว่านะมาเวียงไหวกันในสัมปันน้องจันหางเขาว่าย้ายสัมจันตั้งหูไหวตั้งตัวเลยกาเคยเป็นไหวมาหนักเลยเคยนั่นแหละน้องอะไรเมียนไหวเขาได้ก็อะไรเมียนกายมาในซ้ำสันนั่นบอกไม่อ้อยคำซ้ำสามเดือนก็ไม่ก็ไม่ซ้ำเคยปันน้องอยู่เลยแหละหรือดึงหัวหอยแหละมาอยู่วันตั้งจ้าเนี่ยมาอยู่ให้ปวกเกะเท่าเขาในแหละมันก็มาเรียนเมียนกายกันอะไรอย่ามากาสูงมากกูมือกูวันขาข้ากว่าชาลชิดเตี้ยขามึงนั้นเลยนะมันกว่าชาลชิดเปียกเลยพี่เกียรหาใครเช็ดจากเกียรเข้าขาหน่อจะข้าก็กาพักกินหนอกพักกินหน้ากาอุบกันเก้ากันแก้9 คอ 2 กำกันวัน2 วันนี่ก็ข้าหลวงเขาก็เสียหนามีสิวมาในเด็กข้าก็ถังมันมีมันก็ถังข้ามีผูวันเพอวันต่างได้เพอก็ตึกกูเพอเขาว่าถึงบ้างวันเมื่อผูกข้าก็มาถูกปิญญาคายกรรมนี้กับคาลาบมโนกรรมนี้มันเนี่ยเขาก็หูตั้งกับตั้งไปกันเลยก็ไม่แลปวดเกล็ดดอกมือท้ามข้ามาอยู่เลยมันกินเลยให้มันไหนข้าชูในแต้มนี้ก็ยากกว่าเต่าอยู่เนาะที่มือสู้กันมาตัวมือดูเนี่ยมีก็ยากคนเต่าเลยอย่างว่าสู้ก็จังอยู่ดีไหนเนาะสู้ก็ยากคนเต่าสู้กับมีอยู่คนโบกมาเก้าสู้กับมีก็อยู่เนาะโอ้มีค่ะมีค่ะมีนะมีค่ะทางดีไว้หันมาเก้าสู้ไงชวนยาปีนางใครชวนยาปีนางใครถ้าป้อมพยักตัวนางในใครยังมันว่ากำเลยหมักตาหวานกว้างกำนั้นว่ากำเลยยุ่มกำนั้นขาก็กันแต่ว่าใครขาดค่ะมึงว่าก้อยมันเจอขาเปียดเจ้าเปียดผูขาว่าเจอขาเปียดเหินเปียดยีว่าถอดเดชถอดเดชเสาถอดเดชกวนถอนเดชเปียว่าเป็นนั้นเป็นไหนว่ามันว่าปันนี้มันจะไหวหรอกเนี่ยไปไหวไม้ทำปันชินปันชื่อปันหมักยันแกนหูม้วงกุ้ยเนี่ยเขาไหวเนาะเขาเอาค่ะชุดก็ยังไรเจ๊ไรเนาะยังไรก็มาคณะโผเขาหูเขาลูกเนาะ
จะอันแค่อันเคน่ะนั่นนี่ค่ะอ๋อเฮ้ยล่ะนั่นมันว่าเจ้สูเอาโพสูได้อะไรเปลี่ยนปีวันในคณะเนาะที่เจ้กับอะไรเงี้ยเนี่ยแก้ในครั้งว่าสูล็อกมายานก้อยเขาปั่นสูในเจ้จ้อยกำนวมก้มหนุนหน้าผักสามปากกายขาวันในครั้งข้าก็ลาปั่นมาในบ้านก่อนเจอป้ายเป็นกำเดียวเขาอ๋อฮัลโหลไอ้หนอนี่กลางแล้วล่ะพี่นั่นนี่น้องพวกใครเอาอ๋อจึงชุมบอกมือตั้งเฮาเฮาเต็มทวานั้นเฮาแต่บ่าหกปากเฮาแต่โคกเปียกว่าหามังนี่ยิ่งกันเหมือนกันหน่อยนั่งหนอถือทำเย็นไรเฮาเปรียบเย็นไรด้วยนั่นป้อมเย็นไรก่อมจากปีมาที่ไหนคารุปีน้ำก็ป้อมันเจเป็นก็มันเป็นป้อมันเจเป็นก็มันเจนสุขให้โหแล้วตัวคนใจป้อกับตัวโผก็เรียกว่าตัวก็ตายก็ป้อมชกนี้ก็มันมีก็ชัวป้อเจมีเดียวปากกาเป็นคนใจเนี่ยอุเป็นชั่วชิงๆก็จำจังมีก็สุขให้โหบ้าก็คณะคนก็หูผีก็ยิ้มคารุอันผีได้ไปทางไก่น้องอีน้องจังว่าปีน้ำว่าผู้สูสุดเห็นอะไรเอามีไก่ว่าจะข่าวว่านั่นก็ข่าวก็ไม่เมียนไก่มันในการเลี้ยงดีๆว่านั่นใครอันไก่มากินข่าวเอาไก่ลงมาข่าวว่าเปลี่ยนควายในเรือนปลายเจี๊ยบว่านั่นไม่ทำกับอะไรหมากินไก่ให้ไหนข่าวเอาหมาในไทยเอาข่าวไหนไทยวันกับอะไรมาไทยวันทำกับอะไรโบ๊ไทยวันกาไรก้ายไทยวันกาไรจ้างไทยวันกาไรหมูทูกาเทียงวันกาไรไม่เฮินไม่เยไทยกาเทียงวันกาไรค้ามุงเฮินมุงเยทำไทยกาเทียงวันได้ก้นไทยไทยค้าโอ้ไทยกาเทียงวันทำเลยหลักทำมาป้าเจี๊ยมาจุ่มนี่แหละจองได้อ่อนกันเฮ็ดเฮินดูจริงไงเนี่ยวัวกายมันอะไรเนี่ยก็ต่างนึงต่างข้างโกมยกโคตรกะโคตรมันเตรียมชวนคารุพี่นางก็ก็เดี๋ยววันนั้นได้ชุดได้ว่าเป็นลูกเลี้ยงหมาเนาะเจ้าข้าเมียกุ้งข้าพี่น้าใครหุ่มเมียกุ้งข้าถูกไล่เอียงเป็นโปรเดียงเขาก็เอากูเอาเนื้อนั่นเอาต่างกุ้งหมุนเงาใครอะโปรเดียงเขาเป็นชิก้าเนี่ยก็ชิก้าลงมาฝั่งจังหวะพี่น้องเขาโปรเดียงเขาเป็นมาเนี่ยก็มันกำเขากับโปรใครอยู่พี่น้าหวานใจข้าจะพี่น้าคารุตีน้าเงินเขาใครอยู่เตี๋ยวพี่น้าเขาคารุจัดที่เดียวค่ะจัดที่ลูกชัดที่วันตกเวียงอันพี่น้าเขาเตี๋ยในคารุhàng đi vậy thấy không? Hàng đi à? Cái nữa hàng đi bên nữa khá lại, qua càng khăm ma đi hạt, qua càng văn ma đi trăng này, có không vậy? Khi đi ăn phiền khá là pin áo, mình sòng toàn này khá là, nạt nó, coi vậy, đi hạt đi trăng này mình nè, qua càng văn càng khăm ma và đi hạtมันnon đâu mà mình quăng nạo nó nhỉ? Qua càng văn ma mình đáp để mình làm mình quăng họ đi trăng gì nữa, trăng là cái hàng pin áo khó này, thuần vậy. เป็นชื่ออังคารานที่นางเอาไหนบ่ใครลาดิเนาะบ่ใครลาสุดให้บ่ใครลาเนี่ยกะยี่เรียมใครลาลาดเนี่ยค่ะลูกมันจำหมู่หมดต้องหนาสุดให้ลูกจำหมู่หมดต้องจื้อเขาขำพวกจะโกนให้ขำจะว่าจำหมู่หมดต้องวะที่นางอะไรดีวะตั้งสูตรตั้งเฮาเนี่ยมันเหมือนกันเยอะอีน้องอีน้องเขาวางสู่อีน้องได้อาบเพราะสู่ห้องว่าปีหน้าในใครกระตั้งไก่ไว้ที่ที่วันนั้นค่ะล่ะอันถ้าเอาเนี่ยเปลี่ยนปีมันพวกเปลี่ยนปีปีสามก็เท่าไหร่ฮะเจ้าตาเห็นมาเดี๋ยวกันจืดปีลูกจืดปีหน้าของใครเจ้าไหนเป็นปีลูกเขาหรือเพราะนั้นปีลูกเขานี่ปีลูกจะปีลูกเต้ปีลูกนะไอ้น้องว่าอายุจุดที่อายุตานกำเหมือนกันจับเหมือนกันปีโลจังหวะนอปีโลข้าววัดถูกเป็นพี่น้องกันในเจ้ากู้สูตรจุงมากันเมื่อปีโลข้ามาคาโลสองแรงมาค่ะแล้วมาบีปีหูกุ้งแล้วมาเดียนกุ้งแล้วมาการสั่งเสียนี่กลางแล้วขลาดจุดที่น้ำตีขลาดมือเดียวควายโมดอะไรกดบนเสียนเอาอย่างเกี่ยวกับคนไทยขลาดผู้หญิงมันคนร้องไห้คนตกไห้คนกินเดาหน่ะมั้งเจ้ายันนอนดึกลูกหลานหลวงพ่อในอีมั้ยผู้เฮ็ดก็มีปองเมื่อวันนั้นเรื่องว่าหมองในมั้งใช้หึงมาว่ะเข้าไปลุงเจ้านี้อยู่ใครอยู่กวายจังเข้าไปมันเดียวยักวัวก็มีอยู่ใครอยู่กวายจังวัวยักกายค่ะลูกกายก็ย้ายเสียงยัก
anh đợi tì hú này mi hú cái gì anh đợi cá xéo mi như bữa cậu cái đẻ anh nói đợi vì anh có biết khoa khen cậu quay ở đây mà đéo hơn có tiền hơn lắngนั่นหรอค่ะเจ้าจังเก่าก็แล้วมาขึ้นผ่านข้าวนั่นขึ้นผ่านข้าวมอนมุงตองนั่นยังหนามอนข้าน่ะลูกไอ้เท่ามันข้าน่ะการฮับก็ย่ำจำเสือรู้จำเสือที่อันเหมือนเนี่ยเขาสั่งก็ได้มากเอาหน่วยกับก็ยอมแย้มหน่วยยากไว้ยากทางก็ยกบอกแต่งแกนตัวพอติมันสักพอได้วางลอยเพิ่งเขาที่เอาตอกด้วยกูตีตีใหญ่เหมือนน้องลูกใหญ่เหมือนน้องพอมาวนจำชูในครอบผมอ่อยห้อยปรมีชูใจกู้สู่เปลี่ยนใจคืนหลวง12หลังห่มปืนห่มบอกการงานกู้สู่ในทุกๆชั้นเด้ละเฮ็ดคุณ5ชูในอ่ำในท้ามอยู่ไหนละเฮ็ดไว้มาเปลี่ยนสัตย์เสู้จ่อยเฮิร์นเมื่อไรคุณออกทำสัมปันดิกมาว่าคือเฮ็ดอามัดเมื่อในกองสีอุบเมืองว่าในขาวานได้เป็นหมูจุ้มบนในกระด้างสีเหมือนข้าเฮาโทษไว้กู้สู่อย่าไว้เมื่อเราขาโคปิเจเดียมีอย่างคาปิโดหนอกไว้เอาเมื่อขาได้ปิโดเอาเมื่อขาได้หมากเรียนแกนหูมองก็ช่วยโยโคดีโคจ่าจะในหับเมื่อขาได้เงินคำจะในหับบังเมื่อขาได้ขาได้วัวก็เอาเมื่อขาได้ใกล้เอาเมื่อขาได้มากก็เอาเมื่อขาได้พี่น้องกันขันหน่อยปีโดเหมาปีบ่าปีโดเหมาปีโดเหมาขนาดนางยิงก็ดีผู้เพราะผัวหามาขยอกสิริผู้เขาหนังกุญแจในเมื่อก่อนเขาปืนเขาเอาเขาจ้าคำเรียกเขาเราคำตัวเขาปุ๋ยอาเจไม่ดีเขาหือเขาเอาเขาต้องเอาเขาเฮ็ดดีของเขาเอาเขาตีไปตีปืนตียิงหือให้รู้ว่าสังพวกคำหาที่ลงตัวปุ๋ยก็สิริไม่ดีเขาหลงหม้อเขายกก็เป็นสิริเขาหือเจ๊ซักก็ได้อีอายุการสิรินั่งยี่ในชัวผ้าห่มยกผ้าควับไข่ข่มใหม่ในเป็นสิริมียิ่งย่าชัวสิ่งเป็นเด่นสิ่งเป็นกินได้กินสิ่งเป็นย่ำได้ย่ำนำเป่าโคเก่าสิริมียิ่งย่าชัวเจ้าขลายเคลื่อนยกผ่านยักผักขั้งข้ามผายสิริกุญแจลายหือชัวคู่ห้องนี้มีที่เผยมีที่กุญแจอยู่ไหนพวกเขาเฮ็ดก่อนแกเบี้ยงพวกการห้องอยู่แล้วใจอยู่หนูเนี่ยข้าเมื่อปีเมื่อพอเอาเมื่อเนี่ยกูน้องใจสูกูน้องใจได้มาท่าสูข้าเอาเมื่อกูน้องใจมาป้อสูยามสูสันติว่าเมื่อเราข้าห่อปันเป็นเฉยๆเปลี่ยนเงินกูเป็นวันในห้างสูข้าเอาเมื่อกูโฟสูหลักกูโฟสูเนี่ยเนี่ยคาปีรวมเนี่ยผู้ค้าเขาได้ดีว่าดีค่ะผู้ค้าเขาได้ดีว่าดีอยู่ด้วยกันได้หลายปีเมืองก้นหุ่มหลายป๊อกดัดกรรมคนละคนแล้วก็ชูนอเฮานอนเนี่ยชูนอเฮานอนเนี่ยจะเจ้านะอีป้อมผ่านคนเราเนี่ยจังหลาพวกจัดต้องมีอยู่เจ้เป็นอันดีกันก้อยๆสุขให้หูพวกเราอันละล้วนเลยเดี๋ยวมาก็ตั้งหลักก็เผียวมาตี้ๆกับสุขให้หูเป็นว่าเป็นอะไรไหนพวกมักมีดีเป็นก็ยังชั้นฉานล้มหลังล้มป้องกันก่อนมีสุขให้หูพวกทุกย้ายขันเจ้ากลางเดิมมากถึงชากันแล้วปั้นให้ชิงเขาพวกทุกข้าก็ชิงชากันปั้นอ่ะพวกผ่านหนักก็อากามีมาสุว่าตาเจนใจสั่งมาสั่งกันติ๊กไว้โหลหลักกันติ๊กกันก้อยในแกพวกมังบีดีไปเกณฑ์แช่ฉาลองหลักลองป้องกันใครหลักใครป้องกันชูให้หูอันว่าชุ่มจังหลักอันว่าเขาเตะก็ยุ่มชูอะไรก็เปิดชูมีด้วยเข้าในของเขาผ่านดูห้องเสียงดังงานจนจอดบ้านจังว่าไปดีจันนะบาคามีแต่ไหนก็มีดีก็ยิ่งก้นใจหมดละต่อขูจูกันค่ะปีนางปีโลช่องสูจามเตะกว่าดอกสูจามเตะอันผู้ชูตีหลานั่นชูตีเปิ้นมาสูเก้าสูต่อเปิ้นนั่นต่อสูย่ำเก้าเปิ้นรู้ตีดีหลักอันนี้ก็เลยล่ะคนใจในเจ้พวกเขาใครหลาเขาหลาง่ายเฮ็ดเขาเฮ็ดพักถูกเจอไว้ก็เขาหลาลองการลองไปการกัดเจียวกันนั่นมากก็เขากว้างก็มีกว้างกันปีนาปีรู้ว่าในกาข้างใครกาไก่เจ้ามาลาก่อนว่าชังใครกาป่วยโปวายมาก็ขาของไก่มาก่อนว่าชังใครกาเต็มเจ้ากัดโปวายก็ขามาว่าชังใครกันวันชังเป็น4-5ขึ้นจูป่วยขึ้นไปวัดตัวใครมาเมื่อไหร่มาว่าชังโอ้ดีว่าดีค่ะจะเตี้ยวนะชูกับเรียนจูชูโยลูคือเด็ดจังท่าจังลางก็ละมั่วก้อยกาชูจ้ำลองเขาลองพักจะได้ชูจ้ำจะได้ชูจ้ำกูไม่ว่าจ้ำได้สองปอกค่ะเฮ้ยชูจ้ำอยู่กาปอกหนึ่งในมันก็กาลิกะแล้วมาก็ขำหูข้าก็มาหุงพักเรียนค่ะข้ามาในข้ามาสมัครพิษในขัดตำเหมือนน้ำมบอกให้ช่วงปากค่ะกว่าพวกมาจำชี้กินก็มือจ้างกินค่ะก็ได้ค่ะก็ถามจ้อมือหน่อต้องเพชรหือชูต้องเพชรหือชูค่ะก็นะหน่อ
มันว่าสูเนี่ยว่าอันหมักพิษเตี้ยมเพชรปีเอาหมักพิษเพชรปีสีชั่วปีนั้นเพชรจังให้หรือนางว่าไหนคะหมักพิษนั่นเพชรว่าปีรู้ว่าอยู่ในน้ำหนักตะกอนเพชรว่าเขาอยู่ด้วยกันตั้งปีตั้งกวยขมเพชรว่าเขาว่าไปกับพ่อหมอเฮ็ดได้ก็เสริมนำในกองมาเพชรตีชั่วพ่อกวยเนี่ยว่าโหรัดปันเจ้าไหนอ๋อหนอจำที่ไหนก็อย่างเก่าตาพวกข้าสมาเสือกือโมเรียกข้าลูกข้ามาเสือกือ2 กำกือได้นำหนาวขนาดเจียมหนาวข้าลูกพอมาจำกินด้วยมันมาเกิมว่าเจียมขนาดคือเจียมมาชัวข้าก็ว่าไหนคือก็เจียมยาวคือจางมีมึงเป็นขายนางกันในเต้คือเจียมก่อนจังเก่าชอบปีก็เจียมคือก็เจียมซ้ำยากันเนี่ยมือเอาหลังตกมือใส่ห้องน้ำไม่แดงเปลี่ยนกาวันไหนแค่จ้องกว่างเนื้อขางโยชูมันอะไรยันตัวเนื้อขางเกี่ยมือนั่นมาข้าก็ได้วนได้ตามว่ามันก็ด่าข้าก็มาเฮ็ดดิมาเฮ็ดข้าก็มาจ้างแข่งเขาเพราะมันเป็นอะไรคำชูห้องมือจ้าไปเปลี่ยนมันหาตีมือขึงเลยชูประถอดใบมันตีวันก็ได้มือขึงดีไรก็ได้ขึ้นมาบอกชูอยู่แล้วได้มาเตี้ยคำจุ่ยกันมั้งเมื่อไหนน้องหน้าเมื่อเราไล่คาราปีรุ่มเอาอังกอมมือคารายับขึ้นมากำผูคือขึ้นมาหรอพี่ช่างสุเจ้าการร่วมหน้าร่วมเสืออันมาเหมือนได้เป็นปีรุ่เขาว่านั่นจ้าไอ้ยี่เดี่ยมอย่าล้อเหมือนแน่ปากก็ไรสังหูเป็นปีรุ่ได้ตอนหน้าตอนตากันอุปสากันเป็นปีรุ่เขาว่านั่นเป็นปีรุ่เขาหน่อสุก็คู่ไปยอกล่ะยอกหน่อมีอย่างเขาโลสูเป็นดังสักเช่ก็ว่าอุเมฆขวาเปียวันได้มาปีใหญ่สูว่าเกี่ยวสุ่มปันมือล่ะคู่เงินคู่คำยังไงคู่ไหวยังไงสุ่มเอาปันมือเตือก2 เตือกหล่ำจังเลือกเอามือล่ะเขาถามปันกุ้มโยติโบเต็มกายเต็มเจ้าไปเหมือนกะลาเอาไปเนี่ยสูใครหัวพี่รู้ก็ว่าอย่าไปก่อนนั่งยิงก็ดีผัวว่ะว่าไหนสูใครหัวเขาเจ้าเอามือมันก็เอามือสูว่าคือพอไปได้สั่งสิ่งหลงมาสามีมิวกับเหรอพอไปได้ก่อนกวายเอาว่ะสูใกล้งานคืออันว่าดังจีกันก็กวายเอาว่ะวัวก็กวายเอาว่ะอันปีรู้อะไรมาในกลางสังเชนก็กวายเอาว่ะเวียนปีหูก็กวายเอาว่ะเหรียญก็กวายวัวน่ะสูใครหลงว่าคงยอกหนาสูใครหูปันมือหล่อสูคนนำเป็นนาสูก็ปันมือหล่อสูปันเบารู้ดีล่ะสูดูเจอปีรู้เขาดูเจอปีรู้เขาปีไอ้เขาเนี่ยมันตื้นในนั้นรู้ว่าสูก็จางบ้าหือเมื่อปันเลี้ยงเอาก็ห้ามจางมือไอ้ไหนก็ยาวกันเนาะก็ยาวแล้วปันมือเบื่อเผาเฮือนเดียวไหมก็ในมือจำได้ละผูกเขาในดังผูกเปิดในเหมือนกันที่ปีเดียปีหนังกันน้องกันน้องหนังกันก็เป็นปีก็เป็นน้องก็ในมือปัดไปได้กำลังปัดเอาคืนเฮือนมือของผูกก็ลุกมาชิวชีตานี่มาหากันไหนมาก็อยู่หลายก็อยู่เฮือนบนนี้ที่ซื้อเดี๋ยวน้องมีในหนาที่อยู่เฮือนไทยก่อนหูจักเฮือนหนูหูจักหรอหูจักก็ดีมาว่าหูจักเฮือนก็ดีอยู่เลี้ยงเขาหนึ่งเอาได้กับมันนึกกินข้าวกัดนั่นหนึ่งไหนดีเพราะอุ่นเดือดแต่เพียวอะไรหนึ่งอ่ะต้องไงเขาได้หูพักเลยรับสิบเจ้าหัวมันได้มีผังมาขืนมาหัวชูกันแล้วหลักตั้งวันมันได้ก็อยากพักตั้งอยากตั้งหลักตั้งวันมันได้ก็ได้เมียออกมามือเนี่ยมักคือ2-3 ลูกช่วย4 ช่วยเสร็จในโมอรอนกับนายเนี่ยถุงเดาเสีย2 แคบตั้มมักพี่เสีย2 กำนึกเข็มแคบเกลือนั่นทะเลปีเดียมาเสียกรอบกันหน่อยเห็นไหมเอาเสียงปล่อยงามยาออกกำไรกวนกูหยกขึ้นมาเลยปะเสียหน้าหวานแคบถูกเนาในตื่นมันนำรับสิ่งไว้สมหันในมันไฟเปียกเขียนไว้หนักกำไรไว้ในงามองหัวต้มในข้าวหนาวดูปั้นออกมาหอกกำเขาบนหูมาเงาเลยไม่ปั้นเจ็ดในงามองโยนลูกเขาเนื้อหวานกำไรออกมามันเปื่อยแล้วเขาเอาแก้วถุงเราได้เขาจะปลาเชียบยองจำจีบยิบกว่ากันมาได้กว่าคือมาเดียวแหละแล้วเขาชมฝาไหมโลเพชรก่อเพชรตู่ก่อตู่เจียมก่อเจียม
ốm được có lượt ạ ốm mà xuống tùng cứ đó quẹ cầm ta nó cả khước đại xuống các cái khước ngón cầm phủ bên nam mi mua rồi các mày nó trở lại đây khâu tám mi chúa đâu chẹt mà không phát học bom bán yên bán phát ở bán thì người bán chúng nó có chùa mà khi có phết vào cứ có trên mà sao bom hết mà cứ ngáo hết cái hơn mà cứ này ta trói gì rồi chẳngมันta đây có điên nữa ba đây có điên bao đây sang à ba đây mòมันba đâyหวานมันหูมาถึงหนาวแล้วเจียมกาnày có sải cửa đuôi lại có sải bạc khi đuôi thì cái chiêm mù nò nó mồi thế này bản thế này chỉ mê chú ya mồi thế này tên hừa cấm hay sáu bọp mình tên hừa bản thế này bọp mầm chiêm mày cha làm ơn cấm này không mà đây cấm này mê còn đây kín ở mồ kháng hải chấp sầu phổi mua đã hoàn kháng phui chấp sầu phổi mua đã phiênกันphiên mồ phiênกันphiên mồ bò hoàn cấm này cứ sợ chọc chuyệnมันหนังหัวพี่ไฟคำนั้นมีเด็กดังไห้ดังป่องยองกินน้ำพริกตำก็ยังมั้งใจกินได้ก็น้ำพริกพวกเขาตาไว้ได้ฮะเพราะเจ้าไข่หมูเฮ็ดอ่ะมีตั้งที่ตั้งตำตั้งจะทำเนี่ยเราจีบตอกให้กินน้ำพริกก้อยกว่าสังไหนการตำมันกำลังขึ้นเคียงกันเลยก็ไม่มาทำทีมเฮียงสมัยอยากตุกตั้งกูหรือว่ากูฟุ้งทำยังไงช่างอ่ะการตำเสียงกำหายขึ้นเคียงมันตู้หน้าผากเขาได้cho phải cầu hứa bao giờ sợ là trang thích đẹp là có thêm ít thôi hứa trang miệng lo phủ ấy hứa gì mà bây giờ trang chết để làm phải việc xài mà cha có được không ơi giả tốt nửa phanh rồi bên đây làm việc phải tạm mặc thiết thủ đâu khá xíu cho em ơi mà cầm miệng hiện ở lão năm mà thuộc xe cũng khoảng gì đấy khả là gì giống nó có khi mà mới khi một mà lão năm tàu đi mà cắm xoong đứng cái món gì mua chơi cái này nữa quái à cái mày miếng của hay đủ hơn mưa non cái đặc cắm này mày nó thế là phố đèn non để hiếm thả nọ này nè phải chắc xiếng miếng hay mới quỏng này mà tôi cả phố bên khoe ôiตั้งน้องตั้งปีป้อนเหมือนกันลูกตาน้องมาเลยเพื่อนลง12หลังห่มปืนมีบนโกเลยหนึ่งโคกันโคกันโคปูโคเกทำบ่ลมเรื่องได้ไรตุ๊กตาเขาก็ใครลืมชิมพี่ลุงหมอกล้องก่อนเลยเรื่องกล้าก่อนกล้าขายก่อนกล้าขายตาไม่ตายละเจ้าผัดกันก็เป็นเมียใหม่ก็ที่หาผงไงได้ก่อนในเปียก่อนจับแต่เราจะหมักทิพย์เข้าตาเราจะหมักทิพย์เข้าตาเจ็บไว้นะเมื่อนอนใจก่อนต้นเหมือไก่เพราะชิมพี่ลุงก็ก่อนเลยนึงชื่อของไอ้ก่อนเลยนึงเช่นลูกก็ปั่นไตมอนนึงให้แล้วให้ยืนกว่าก็ไม่ดึกมองฉับhơn cả các mày cả non nhở mi ngọc kiếm tinh tây đinh bột kia đồ kiếm tím tích chuyện ạ nèผมพาไว้ใช่ไงวะนอนเนี่ยอะไรที่นั่นเนี่ยแต่เมียงปกlà vậy này là vậy nhịp nhấp đọc thái này thằng vợ nhịp nhấp là vậy giải giúp không tao mới giúp chìm đại chú con về hàng mới hầm lúc xì làm thế mới hầm lúc xì rồi là vậy mày ít rồi này mày à chú cắt hả chú cắt hả cắt cái này giải giúp của béจะlàm này àจะlàm hảจะlàm nàyจะlàm này à rồi cái để tăng vănคือไงเขาbị cuốn àเขาbị cuốn xuống àเขาbị cuốnอย่าไปยึดเขาแล้วnhà hắn nói thủ đô cắt à cắt quá tay à bắn thì hẳnตุ๊กตาตั้งน้องใจสูได้ตั้งชูกัดด้านข้าได้ดินอ่ะน้องใจเขาเปลี่ยนหรือน้องใจสูในเฮือก12หลองหอมปืนไหน
ลำไปเฮืองผมเฮือนพอกันงานไหนสู้ไหนอียังก่อมปองหาปันเฮาเองชินเพ่ลุงหมอกล้องก็ชินเพ่ลุงน่ะหมอกล้องก่อมต้นในนึงชื่อของก็ก่อมต้นในนี้เนี่ยโอ้ไว้ได้ที่ตรงอ๋อน่าจะตีจีดัดในชัวกว่าไอ้ไหนไอ้ไหนตีจีดัดในชัวกว่ามันจังว่าเพราะว่าสุปันเฮานอนหน่อยสุดเตะมือผูกมือวัดชินเพ่ลุงน้ำกล้องก็เลยนึงกว่าใกล้สังมาหมอกกล้องก็อันน้ำกล้องก็เลยนึงกว่าป้องกาขายกว่าก็มัวจำมีเหลืองแกนุ่นขั้นจำนี้นะหมอกล้าหมอขายเนี่ยเอาล้หมอได้หมอหน่อชูหมอเต้หมอหน่อชูหรือล่าตามรู้สูก็ใจกาเลื่อนแล้วก็ฉันเป็นหรือล่าตามเนี่ยล่าตามยาลามไตเงยยาหรือล่าตามไก่อูป้องพ่นชูมาทั่วเขาป้องมาป้องพ่นทำทั่วสูให้ไหนหรือล่าตามเนี่ยกามันชูมีอะไรเนี่ยสูใครเหรอเดี๋ยวทำพอจากกามือพงมือเต็มเจออะไรที่พูดของบ่าวของเขาคู่รู้อยู่ก่อนตาขายจากปองมีอย่างเดียวเนี่ยตากาก็มีทั้งในอยากสั่งสุกก็ตังกาได้อุ้มเมียวรัดไว้รู้สึกว่าขับพวกกับขายตังยานแบบนี้วันนี้อะไรสุดขับว่าพวกเมื่อขายเมืองตังยานขับว่าหมักนี้เมื่อขายเมืองป่านในก่อนหนึ่งลูก2 ปี 3 ปีว่าสุดใครหูพี่น้องเมืองป่านในเขาเก็บหมักนี้มาสุดใครหูอย่าเมาสุดเพราะท่านอาชูมอก้ามอคายแบบนั่นเตี้ยเลยหมักนี้เยอะหน่อยมอก่อนไม่เป็นต้นกลางยันรัดตามเพราะว่าเชื่อนอกใจสูก็หมักนี้ดีเป็นแค่ยังแข้งขาเป็นนั่นไงยิ่งคำบอกเมื่อมาอย่างเขาเมื่อชินมาอย่างเขาเมื่อโคมาอย่างเขาเมื่อวัวไก่มาส่วนเมื่อตัวน้องใจสูกวนไปเฮือนเปิ่นหนังสูก็ใจหังเปิ่นทางกินทางนั่นเพราะสูติเมื่อเฮือนต้องใจสูเตะชั่วอยากคืออยากจะได้นั่นโดยเขาคำไหนตายหาบักสัตว์ก็อยากจะได้นั่นโดยเขาล่ะเมื่อพวกเขาเต็มเมื่อเด็กน้องใจเขาเขาเด็กเมื่อน้องใจเขากระดาษน้อยนะว่าพอสูบปันเขาเมื่อนอนพอสูบปันเขานอนเดี๋ยวสุดที่เขาเด็กมือน้องเด็กน้องใจเขามือเที่ยมือมือเที่ยมือพอสูบมือเบี่ยงสูบนอนในเขานอนมือพอเขาเลยนอนดึกกว่าเขาลูกลานั่นน่ะพอเลยนอนเจ้าแต่ว่าเลยมือเจ้านั่นน่ะนั่นก็ปากปิดปันนอนเด็กก็ไปบอกว่านอนควัดเดี๋ยวอะไรขาผมพี่ทำเนี่ยฝืนมือเดียวมาดูเหียงเอาว่าลูกเมมันคนชิบลูกก่อมลูกเช้าลูกก่อมลูกนี้มันตืบเขาตืบบอกคือซื้อขาพังกระพาปิงลูกไงกามือเลยมือก็ละมือเห็นว่าตายชัวมันจะมีเงินมีเหียงก็โดนไป12 ห้องปืนนั่นเมื่อวานที่ยังเหือมันกวนไปเฮือนปืนนั่นไปเฮือนกว่ามือตัวตั้งเฮือนไปเฮือนแหลมเปิดในมือตัวเดียคำว่าสุวัตเตมือสุวัตคำว่าเตมือทุกอย่างมันแน่มือก็ว่าคำว่าก็ด่วนก็ว่าเตมือนั่นได้กับว่าหลวงคำว่าก็นางอ่านก็ว่าเตมือนั่นได้กับตื่นว่ารู้ว่าที่หุ่นนำกันมาก็กลางว่าเตไปอยู่หลายๆดีงามมั้ยขาผีวัดต่อยคำจูได้เตเงียนถึงเงียนจวนนี่มั้ยกำปั่นว่าเด็กคำจูได้มั้ยมันเนี่ยเปลี่ยนละวะนะบริขากันกลางคำได้กัดหนามมือกับมือได้มันก็นี่คืออะไรมาเฮือนมันมันจับถามเมื่อจำตาที่ยึกมันมองหันกับเดือดสุขให้ลูกเคย12 หลังผมปืนเลยมันจะเป็นปืนเป็นเผาเป็นนอกใจสูนั่นนี่นะมือกับมือแบบถักเตรียมของมือก็แบบคงยกปากอยากจะยกมือเยอะหรือมือหมู่หันกับไหนไอ้ดูคนบนแช่มน่ะสะโพกมือกว่ากำตีกับไหมมันเอาเด็กเขาบ้างห่มก็แบบน้องใจไอ้สัมตองมันสัมตองน้องใจลูกของน้องใจในห่างดีนะลูกคู่ก็แช่มหนาวลูกมันน้องใจต้องมันมันเจ้าชัวเขาก่อเจ้าตันเชื่อเจ้าน้ำตัวดินเจ้านั่นแถมเลยสุ่มก็เข้าไปตั้งไว้แหละยายเขามาเนี่ยชัวหลักลำดับมีเฮ้ยเจ้าน้องสัตเทเจ้าน้องอะไรสัตเทเจ้าน้องสั่งสัตเทมันเป็นเพื่อนแล้วอีมาฉมาขำตั้งวันมือว่างมาบ่มใครเมื่อเป็นเพื่อนแล้วนะมันว่าเป็นเพื่อน12 หลังห้องเปื้อนในห้างมีเงินเผามีเงินน้องสัตเทอะไรก็อย่างขึ้นมาขะได้ปีขึ้นมาขะได้เป็นเพื่อนเขากำเดียวเป็นเพื่อนน้องใจมาขะได้ปีมาขะได้ไอ้เนี่ยขึ้นมาดีไอ้เนี่ยตัวขึ้นเหมือนน้องใจที่ด่าแต่เฮ้ยโคเหมือนแกมาได้มามันได้กินจางมันใกล้น่ะรู้มั้ยพอกินจางมันใกล้ได้โคเหมือนมั้ยก็ใครกินจางมันรู้ก็ได้โคกับโคเหมือนมันรู้มั้ยวุ้นก็ไผ่ก็ขึ้นป้อนได้ไผ่ก็ย่าไผ่ก็ป้อนเป็นกันดี
ขึ้นมากันไหมนี่เมื่อเปิดเปิดอันไหนมันจะฆ่าพี่ใหญ่เป็นเฮือนขันน้องซ้ายเขาเมืองก่อโจตัดเชื้อจะก่อโจตัดเชื้อจะได้มาฉืนเผื่อหน่อยฉืนปัญญาของนางเร็วอย่าให้เขาไม่ใหญ่ฉืนเผื่อเปิดเปิดเมื่อความเป็นเฮียทางจะไปอยู่ตารางงาหูกูมันเก่ากูมันยอกก็คำไหนไม่ใหญ่ลายดิชุบกูเป็นพูดเอากับกูมากินหูมั้งควงเปิดลายเอาหน้าไม่อยากไปเฮ็ดดาบเพราะเป็นเก่าได้ก็กำมาดูฉืนปันก็เป็นปีใหญ่มาดูเบิ้ลตากโก้ตากชีมั่มดูฉืนปันไอ้มากูควงเปิดเก่าไม่ได้มีสังเกตเบิ้ลข้างขาน้องซ้ายนางปีใหญ่ปีใหญ่เก่าวันชิบผืนก็ยาวผักกาผืนรักวันชิบลูกก็ยาวก็คำยาวก็ไอ้เนี่ยมันมายองกวนจังเหรอมั้ยจังอะไรเนี่ยมั้ยยาวใครอยู่ดีจริงว่าหนอข้างนอกนางสัตย์เทอยู่ดิวนางสัตย์เทเขาอุ้มสุกันแล้วอุ้มมีค่าที่ไอ้เนี่ยไม่เด้งสวยไอ้เนี่ยไม่ดูเด้งสวยหรอมันใจข้าเป็นโฟข้างนอกข้างนอกข้าวเขาได้เป็นน้องเปิบใหญ่กำเดียวข้าวแน่มีมาได้ไหนใจมีมาที่ใจมีมาที่เตียเนี่ยใจตาห่างดีใครตาห่างดียังไงบอกปุ่งวิดีโอสูงกว่ามันเนาะห่างดีเจ๋งแฮะเป็นโผเป็นโผน้องเดียวเนี่ยแต่เป็นโผน้องอันไหนแต่เป็นน้องเปิดปีเดียแต่ใครยาวคือผมมีเปิดอันไหนกินจากเปิดวันเกิดเนี่ยแต่ครับแต่กินจากเปิดขาปีใหญ่เป็นตะวันพ้นกูเปียกเสียงยาตะวัน5ปีน้องใกล้ๆ5ผูมีร้อนขยาวเตยต่อนื้อต่อเติมเจ้าของเป็นของ5ใกล้ๆขยาวก้อยกามือเดี๋ยวไหนเขาได้ลัดในเมืองไอ้บ่ถ่อมก้านเปิ้นอันวันไหนก็ลัดในเมืองถ่อมก้านมุนเจ้าได้คืนผ้าถ่อมก้านป้องกัดเป็นชัดเชถ่อมก้านลูกก้านมีพิษปืนต่างวันต่างสวนนั่นอันอีนั่นมาว่าเป็นปีโดสูนั่นเป็นปีโดสูนั่นมันมาว่าไว้ลองสังนึกลองหลากกันพิษกันช่องตองผู้ลองไว้จักกับกูมิวมันว่าหือมือว่าไหนที่ว่าถ่อมก้ามุนเจ้าได้ขึ้นผ้าขลาปียายถ่อมก้ามุนเจ้าได้ขึ้นผ้าตะกาหลวนในได้นี่ปั่นผงในผู้หลวนในโจ้ขำกันได้ผู้หลวนในโจ้ขำกันได้ผู้หลวนในโจ้ขำกันได้ถ่อมก้ามุนเจ้าได้ขึ้นผ้าเนาะที่ไหนบ่ถอดกำก้นกล้าเป็นชัดเท่ค่ะลูกอลังปีบ่เต็มเมียดมาปีเปลี่ยนมูบ่เมียดบ่เต็มมูเปลี่ยนมานบ่เมียดมาเป็นควายเสมาเมียดยาเสมาเมียดขันหรือเมียดมาช่วยกลัวมีคือที่บ่ถอดกำชัดเท่ได้จำเมียดสิบ่ถอดกำลูกกำมีได้แต่มันน่ะปีโดสูงมาว่ามือว่าไหนว่าคือไว้ก็เคยว่าไหนว่าอันไหนแต่ขันดองซากับฮู้ขาพี่ใหญ่ข้าก็ซ้ำกว่ารู้มีมือว่าน่ะไม่ก่อให้กันก็รู้เป็นห้องเจ็ดซื่อๆลองหลักลองเลยค่ะมันจะขาบยาก็เขาในปืนเอาเฮ็ดอำนาจเนี่ยกอกสีในเมืองปนาสีในเยี่ยวขาน้องก้อยเป็นหูชุกใครเอานี่ไอ้เนี่ยมันเลยหมอยอนกวนอย่างมั้งเมื่อเลยเป็นอำมาตย์ก็เป็นปีใหญ่เมื่อก็เป็นคุณหนูคำหมดมั่วไอ้เจ้าขาโจมขาพี่คุณหนูคำก็ดีใครเอาอันข้าเจ้าเขาได้ปีนมาค่ะลูกในขณะป่วยพี่ใหญ่นั่นน่ะเรียกมาดมีหนึ่งใครเหยิงแสดงเธอนะมันเป็นเฮือนปืนดูมาว่ามันจะเฮือนมาตีดูเฮือนคาเตนั่นเจ้าก็ขั้นเทียงกันหน่อยดูในเต็มสวะลอยหูไหนก้อยกาอันอีมามือก็มือว่าก้อยหล่ะในกับมือบังหัวข้าป่าลุ่มค่ะว่าใครควรถามในใครนี่น้องก้อยพี่รู้สูงมาว่าก้อยมือบ้านไหนจ้าเหรอข้าพี่ดวงสังเกตมานะกูเมียวกูเมียวในข้าวคำว่าดังหวักค่ะก็การสังเจอปียายเขาขาดถามว่าเป็นคอมิ้วในมันมาว่าหือมิ้วในมันมาว่าหือเนี่ยแต่ข้าวเขาชะล่างในมดค่ะถูกทำเป็นคอให้ไหนฮะแต่เฮียไหนกว่าหนึ่งเจ้าหนังผ้าใบหลวงนั่นมันมาว่าหือเอาเฮ็ดหืออยู่เฮ็ดหือกินเฮ็ดหือผ้าใบหลวงนั่นเก็บผ้าใบเป็นด้างกว่าผ้าใบหลวงนั่นค่ะ
มันว่าเนี่ยว่ามาหลับในคานาหนอปีดูเขานั่นหนอเมื่อยามหนังนั้นเมื่อเขาเจ้ากันที่เขามีผ้าไว้ไล่หลงผืนหนึ่งว่าในค่ะว่ากันในก้อยกาปู่เกียรในวันเขานั่นซ้ำมีผ้าไว้ปู่เกียรในวันเขานั่นซ้ำว่าจังให้ถือคือสองก็คือมีผ้าไว้คิดเต้ก็แข็งเพราะเมื่อคืนคือหนังเก่าขึ้นเก่าปู่เกียรได้ใกล้เปิ้นใกล้มาอุบกันเปิ้นใกล้มานอนเฮือนเก่าก้อยเก่าผ้าไว้คือนั่นมาอย่างเก่าเฮเอาเต้เอาลายก่อมเจ้าหนังเก่าราคามันผ้าไว้คือนั่น1 เดือนละ5 มูลือสีนั้นยาวเขื่อมได้เฉยได้ทั้งสังคือดูดาดยาวในวันไหนค่ะผ้าไว้นั่นราคาก็เดือน5 มูค่ะว่าลือสีนั้นกล้ากำไรซ้ำไปได้เฉยได้ทั้งสังวันไหนค่ะว่าปีดูมาสมุว่าวันไหนค่ะพี่ใหญ่เจอเดือน5 มูในเต้จังไว้เอานะเลยกินได้จากเต้ทางหลังลง5 ผมมั้ยทั้งสังเลยกินกันพอไว้ไล่ลงกันวัวรู้มันว่าอะไรวัวสองวัวรู้วัวค่ะวัวในมันว่าสวยเนี่ยว่ะเขาก็กดจินดิดมือกดจินเรียกมือเดี๋ยวกดผวนกดมีไกวป้อผวนกดมีไกวป้อไหนจึงซ้ำจีว่ากาหามังป้อกอตีหันมังป้อกอเตียมหันป้อมหันย่อจึงซ้ำเด็กเขาหูเขาเหือกเปิ่นป้อผวนมามียิงกากไว้ก็ซ้ำเตียมฮาดป้อกดใจกาดจอมตั้งเฮือนซ้ำลืมเจอในจึงก็สองก็เป็นก็หนึ่งในเตต้ากับผักปีน้องเรียกให้ยาวลือเสนั้นกาคีวัวก็อาจเป็นเอาเฉาชวนนั่น1 วัน1 วันสำงาเปียลือเสนั้นวัวนั้นฟ้องเพมาเนี่ยก็ก็2 ตัว 3 ตัววัวเปียว2 ตัวเปิ้นเอา1 ตัวไว้ในเต้วัวก็เพมานำไหนมือเดียวในเด้เปียเขาเต้ได้กินกาคีวัวนั้นวันงาเปียมกาวัวก็ซ้ำเป็นวัวเปียเขาขึ้นหรือวันไหนคะวะเป็นวัวปีตาผูตั้งมีวันไหนคะวะว่ามาซ้ำมือวานไหนเจอกาชีโวใส่ชวนพี่น้องก็วันงาเปเป็นมาชื่อกว่าให้ไหนเต้วัวก็ตั้งนำมือเดี๋ยวมองพี่ชาวปลายกว่าน้ำยาวอย่างก็ว่าบอกพี่ชาวปลายเนี่ยเครือควายรู้ว่าเหรอนั่นเครือกายก็ช่ำค่ะมันว่ากายเนี่ยเป็นกายงานป้อมียิ่งหมอยิบซ้ำกูจังมันกูมันจังโตป้อมเยอะชูมฮัดมัดชูกับยามยิบชูซ้ำเป็นลูกสัตว์เคปีเจชูก็เยอะอันนี้จึงกายในเขากับขัดเปิ้นเฮ็ดนาป้อนายอมขัดเฮ็ดให้ป้อให้ยอมขัดเฮ็ดนาในก็ขบปีในเต้เขามันในเต้ปีน้อมทะเลย้อนกินเผยเอาอำทำได้กากูกินเผยเอาเฮ็ดให้ก็ซ้ำเพราะว่า1 ปีนั้นจะไม่ว่าดูก่อน6 เดือนก็พูดว่าปันหนูเช้าหาบเฮ็ดนานั่นในก่อน1 เดือน6 เดือนก็เป็นปันหนูเช้าหาบผู้กบเมียก้อยขบปีในเขาสีชีพาบได้ห้ามเชงวันให้แด่เอากะปั้นเปิ้นเฮ็ดให้เฮ็ดนาเขาวันไหนอะไรกินเขากะเฮียมันขบปีได้สีชีพาบวันไหนเขาไปดูว่าเต้สีชีพาบได้เต้น้ำมันตัวมีก้อยลงอันดื้อนั่นเปิ้นมาปั่นเชียงย่ำก้าก่อนเล่เป็น50เจ้าในก็มีเป็นเชียงซ้อมเต้กายให้ในเหตุการณ์จ้านลูกซ้ำลองเฮิรนลองเย่ดูมันมาว่าหื้อไว้ลองเฮิรนลองเย่ดูเฮิรนเก่าเฮิรนบ่เฮิรนยอกไงต้องว่าหื้อปีดูมาซ้ำมือว่าแต่มันว่าอีน้องเนี่ยค่ะว่าเฮิรนศูนย์ในมี12 หลังห่มปื้นป้อปีมาเต้หาผัวเมียเต้วัด14 ยาวหาเต้เฮ็ดเฮิรนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ป้อเอายาวเสาก็ป้อลือยาวเป็นไม่เสาลือก้อยกัดดึกกองไว้แล้วถึงก็มีอันกองไว้เฮิรนปืนก็มีไปตัวมาเฮิรนเฮาก้อยเนี่ยปีดูซ้ำจังไหนคะเจอไม่ก่อนไปเอามาเรียกไปหน้าเอาเต้ามีแล้วตึกไว้ให้ได้ไปกว่าเอาให้มิ้วดูปีมาอาเฮ็ด14 ดังเสียงปีดูชัวเต้อันบังเฮิรนหลงเจ๊ๆบ่ายอันบังเฮิรนเจ๊ๆบ่ายจังหวะนั้นน่ะจะเดินเปลี่ยนอันหวังหาท่าโรงเขาเนี่ยเจ้าหนังโคมันไหลมากลางแฉงเจ้านั่นดูเหยียดเจ้านั่นดูปีหูเจ้านั่นดูมันมาซ้ำสุดที่อื่นล่ะมันว่าปีรู้ว่ามือเขามาได้มากลางแฉงเส้น1ไหลมาเหยียดกู1ไหลมาปีหูกู1ก้อยกากำได้เดี๋ยวหาผัวเมียก็มาตึงต่างกันมันว่าในเขาว่ามันว่าปีรู้เขาว่าก็ไม่เต้เขาก็มีผัวยาวกลางแสงก่อนทับตื้อยาวเวียนก่อนทับตื้อยาว
ปีหูความทับเตี้ยวเทวห้างเครื่องตัวเมาก็สุติโปไลผูเย้าจะห้างเครื่องตัวเผยหังอาเรื่องอาเดะลูกปู่ก้างเนื้อวันทำเปลี่ยนเช้าในก็สมัครขาดเอามือตื้อเฉียงเฉียงก้างเสียงก็ทำปันราคามันเวียนก็ปันราคามันปีหูก็ได้ปันราคามันกินจอมหลุมจอมวันนี้ก่อมเชียงไหลวันไหนค่ะอ๋อจะมันนี่ไหนอ่ะมันนี่ไหนกูในป้องมีโผล่แต่มันพอถ่ายเพทางรู้ว่าอายเหมือนเจ้งปีโดสูในมันถ่ายเพทางของเราลูกสมว่าก้างเสียงออกขาดเปื้อนนี้เวียนออกขาดเปื้อนนี้ปีหัวออกขาดเปื้อนนี้โอ้การขาดก็ขึ้นชื่อเสียกูก็เลยหมดเดียวขึ้นชื่อเสียเชนก็เลยเหมือนเจ้งปีโดมาเหมือนเจ้งปีโดสูมาหลักเช่นไหนเดี๋ยวร้อนๆอ่ะชิ้นเปลืองอ่ะเกี่ยวปีเด้หมดเดียวเกี่ยวเกี่ยวน่ะกวนได้มาว่าอ้ายเขาเฮ็ดดีจีมีเขาก็มีเขามาลัดดีเขาเฮ็ดให้มาลัดให้ก้อยการลองป้องลองหลารู้จ่องมาซ้ำสิมิ้วมื้อวานน่ะไอ้น้องลองป้องลองหลาลองป้องลองเหี่ยมกันจังได๋ค่ะมันว่าแต่พี่รู้ว่าจูมาอยู่ด้วยกันในป้อมหันกันได้ห้องหากันอยู่ว่าหันกันได้สูนอเฮาเนาะสูนอเฮาเนาะผู้คมก็มียายผู้คมก็มียายผู้ใกล้ก็มีเตือนผู้มีคมกว่าผู้ยายมีใกล้กว่าผู้เตือนเช่นไหนแล้วลองทหารต่างเพียงกันแจ่มจังว่าลัดต่อกันเพอในก็เจ้าออกค่ะอนุญาตธรรมวาจาพวกได้กายหิมผู้ในก็ผู้บ่กลมๆความมีก็กลมๆความเขาก็ขิงกลมขิงความหากันเพราะว่าจังว่าใครอะลองทหารกันเนี่ยจังลัดมีเด็กกับปักหน้าผู้ก็มีความผู้เด็กกับปักหน้ามีก็ผู้สำกลมสำความให้ในต้องจอมหนังการไปรู้รัดเขาจังไหมพวกเราทักกันท่าได้เด็ดจังว่ายังตั้งมีดิจ้าผู้ได้กินกันนะฮะเพราะกลางคำมากำไข่ลัดคือมันก็กันเอาตีนต่างหูก็เอาตีนต่างหูมันยุ่มยามกันเด็กอะมีน้องไปหาหมอคึงหน่อยนู่นหน่อยพวกเราตั้งยุ่มยามกันเนี่ยเหมือนต่างฮับปีโดชูโย่เหมือนในอายเขาในฮับปีโดชูความจังว่าเอาตีนต่างหน้าเขาเฮ็ดเอาตีนต่างหูเขาเฮ็ดมาพอก็ปีโดชูสมาตีนต่างหูมันมาตีนเขาในต่างหูมันที่ไหนลองหักกันในเมื่อวะแก่ครับยายเอาแก่ครับพวกหักกันเปี้ยงกันในขาวเขาโจมมาโจมใครอ่ะเดี๋ยวไอ้ก้อยกะมือเดี๋ยวไหนยอมเปี้ยตู่การยันเปี้ยตู่ยันเมื่อวานใจอุ้งมือก่อนหลังมือก่อนเนื้อหาปีน้องได้ไผ่ตื้อตั้งเลยก็เหลือเมื่อวานเนาะเขาเกิดอันตามาในเขาในอยากอยากวัวสังว่าก็ตีจ้างเมื่อวานตั้งได้ก็ทางเต็มมือตั้งเต็มเกิดได้ก่อนเปลี่ยนจริงเปลี่ยนชื่อคืออันวันไหนก็ปดลักหุ่นลักตามุ่นออกเจขามีเฮามาเนี่ยก็ปากปันตาเมื่อไหร่เมื่อเกิดง่ายๆอันวันไหนเมื่อเดี๋ยวเจจูต่างเขาเตะเอาไอ้เขาเป็นใหญ่เมื่อรู้ไงต่างคาโลพี่ยายต่างคาโลพี่ยายเอาใครอย่างเอามือคาโลแต่เจ๊ใจอันเมื่อไรแต่เจ๊ใจอ่ะมาหัวก้อยกะมือมาไหนมือหิวก้อยแต่มือมาหมักมามีมาบอกคนนี้เขาลูกคาไรเมียนใกล้มาเรียกพี่ยายเรียกเอามีอยู่ล่ะคาไรมาอยู่ในเกาปีมาอยู่ในเกาปีก็ในคาไรในใครอยู่เมื่อไรก็ได้ไปมีอยู่ห่างเฮือนเนี่ยเฮ็ดว่าไปเฮ็ดคาก็ในคาชำพวกอะไรในอะไรปีปลายเอาในก็ให้อยู่ด้วยกันได้ไหมข้าการเลี้ยงไก่ทำมากินเมี่ยงไก่ให้ในข้าพวกนั้นข้างการเลี้ยงไก่มากินไก่ให้ในข้าก็ในข้างเอาหมาในไถวันหนึ่งเลยมาไถวันหนึ่งเลยโวไถวันหนึ่งเลยควายไถวันหนึ่งเลยจ้างไถวันหนึ่งเลยหมูไถแทงวันหนึ่งเลยไม่เฮือนไถแทงวันหนึ่งเลยคาไถมาแทงวันหนึ่งเลยกุนไถคาไถมาแทงวันเลยกุนเฮ็ด
ข้าจงจ้อคุณครูคำมาเลยมาเปลี่ยนชัดเทหลงปีใหญ่อ๋อใจเนาะใจปีใจนายเมื่อวะจู่ก็ปีไปได้เฮ็ดเฮือนเหมือนนั่นจู่ก็ปีไปมีสังสีอีสีน้อยก็ไปว่างอะไรมีเด้พวกกินเนี่ยไปพวกเนื้อมันนั่นมีรองมันหนุ่มเมื่อวะพวกดึงอ่ำพวกกินก็กินมีรองมันหนุ่มนะก็ปืนก็ปีนี่กินน้ำใจดวงกินลงใจใหญ่โคมาป้อมจังมีก็ปืนสังก็ปืนกินเราฉุยยาร้องไห้นายจังให้หือเขาก็จ้องใครเอาชื่อคือฮับครูฮับพี่น้องก็เขาเตรียมหมามามือไทยไอ้เขาเตรียมหมามามือไทยเจ้ามือหางเปียเจ้ามือหางหมานั่นคู่มือกำเอารู้อายคู่มือกำเอาอัดออกมาเนื้อไปกินไปมือเมื่อได้กำเอารู้เขาใครเอาจ้องอยากจะวางโคโปเขาดันไว้โคมีเฮาไว้มิ้นไก่กินมิ้นนี่ก็ปืนว่ามันมาจับมาตีมิ้นนั่นมากินไก่ก็ปืนจับมาตีไก่ได้มิ้นนั่นมิ้นนั่นลูกกระมาลูกดีกวายหามาลูกดีกายมานี่เป็นหมักตาโพเมียได้มาเพียปันมั่งนี่ก็ขึ้นมาอ่อนนั่นมือไว้วัวกับเอาไว้กับเอาโคกับเอาปีนี่เหรอหมาเมื่อนั่นเหรอก็เอามือไทยอินด้วยพี่ยายเอาโคมือได้ปีโรตาเตจวนพี่ยายสังนองเปิดวาเตี้ยมึงเอาคำหักมือขลาพี่ยายโอ้ยเอาปีปีชูได้เห็นไรขึ้นใครเอาความเจ้าเก่าขึ้นไว้ขึ้นใครอุกจับปีจีโพเมียไว้ขึ้นเอาหมักตาเจ้าโพเมียขึ้นไว้หมาเนี่ยมันเป็นกินไก่เนี่ยมันว่ากินมีในลูกจีไก่มาไก่เนี่ยไก่โพเมีอาบันเก่ามาหมาเมื่อในอายมีไหนสั่งพี่เอาควายเต็มมือโวเต็มมือมาเต็มมือก็ดีเขาลูกกำเอาเจริญกำเอาเป็นน้ำยัดมาเชียงลงก็เอาล้างเอาขึ้นไว้ก็จะเอาล้างมือมามีนักคลองให้ยิงพี่ก็มือไทยนายน่ะก็มือไทยว่ะจู่ต้องหมามือไปแล้วกำไรยับหลงมือคืนมือก็ไม่สูมาอย่างหมานั่นมาไทยเอามาไทยหังมาไทยสูมาไทยหังเอามาไทยกันหรือเงี้ยก้นบอยดีนี่ว่าของเอามาไทยหีไปโย่สมบัติอะไรมาเยอะมีจิ้งเจ๊กที่ไหนดัดการมองเงินหนามาไหนนึ่งเข้าก็ได้เจ้าคุกก็ได้ไทยกัดไทยได้มือเดียวมามีหนึ่งเข้ากันไหมไทยก็เจ้าไทยอันนั้นเราเลยกันได้ไทยก็เป็นไทยหลวงน่ะอยากหลงวันหลวงเมาเนี่ยเปี้ยจึงจังหรอกว่าเอาห้ำกับจ้ำจ้างมาทุกว่าซ้ำกาเนี่ยก้นหับไก่มาว่ะเนี่ยก้นหับไก่มาหรอเพียงมาไทยเอาใจไทยเอาไก่ชุ่มเลย thay cả đấy thay cả thì sắm qua hướng tăng được hơi mi phá mưa cái đặt tôi gì mi có bắn cái này cái có món nó quỳ thảo pi giọt cái món nó này bốเอาไทยลงเนียนเขาดินเก่านี่โป้มาจึงจีจึงจังไว้ยองปัดของมันกว่าไรดูมาเฮียแต่แล้วก็ได้ไทยลงอยู่หนอดูเจ้าไก่ก็ขู่บังคำเดียวนั่นได้เฮ็ดอะไรเอามาไทยตอนนี้ปล่อยปานเจ้าไก่ป้นไงมันมาเกี้ยงจริงขยันผ้าเขาในอยู่เหล่าผ้าปอกเนื้อเปียมาชับหัวมาตุ๊บเฉยสามสองกำเป็นสามหกเป็นสองห้อยหัวเป็นสามจีบเป็นปวดปัดไทยอย่างนั้นกับคำเขาเถอะตุ๊บแบบนี้อย่างไว้มาก็ไม่เฮ็ดมาเอาไหมเยอะอยู่กันไหนกันไหนฮะมีคำนั้นพนันว่ากันไหนมีอาจเป็นมีน้องไส้มันเนี่ยคำนั้นพนันจื้อเลยพนันหมามือห้องให้เปลี่ยนตัวเป็นบะโหเดียงหางล้ำจำกันเต็มได้เพราะว่ามันขึ้นเฮือนมือชะมือห้องให้เพราะมาตีสำไรแดนห่วงเฮือนกว่าเพราะมาจำตารางสับออกคืนกลางห้องป้องเดียนคือป้อมว่าเจ้าขึ้นเฮือนมาชำเดียนมาจอมสมาห้องให้เปลี่ยนตัวให้เนี่ยว่ามือขึ้นหนักพันหันเลยนะพอมือเดียวมาก็ดัดถึงฝูงกำเหลียวว่ากาชัวชูนอยามาเดียวผ่านเอานางก็ทานเปลี่ยนไว้ลายตั้งมาอุชาคำว่าในพนันปอเลี้ยงสุนัขขาเพียวมาเยาเทว่าโหเลี้ยงหางลำปุ่นเชิงเตมาเดมาลามาเฮินมาห้องหวานที่มันเปลี่ยนตัวคอมันแก่นไกวเลื่อนได้หูมันทันแดงไว้ที่คาพอเตียวซ้ำจอกอภัยโลกเฮือนแอมกว่าพอลำตีสม่ำไรซ้ำเรียนป้นพิงซ้ำเรียนป้นวางกี่หาสีมือเรียนกาตั้งห้องโหควางเลยกึกกี่หางลำเย้า
พอเด็กเขามาคำว่าพันนางอ่ำยังจำเดี่ยมเช้าไรป้อมจอมตีมาสมองให้พันขานางได้มีหนังไหนใกล้คุณเปียวนาเปียวปีคำว่าพันนั้นพอเด็กเขามาชัวมาห้องให้ป่าพักสูในปีเคสใหญ่เอาพันเปลี่ยนหมาโยเฮ็ดใหญ่เอาหนังอ่ะกะเมื่อเอาไม้ละชัวเขาพันเดียก็ไอ้ก็มือเจ้เยอะเมื่อเผียวเฮือนทำไมไอ้ที่ต้องเฮือนเดียวน่ะยายเฮ้ยมีเฮือนหรอบ่มีมือก็อยู่แล้วมีอยู่คือเฮือนมาไหมไหนอีหังก็มือตัวยอกอันอื่นหูนวลมารู้เอามาสื่อวันนี้รู้อันอื่นมันหูห้างอ่ะเอามาดีตัวยอกอันปานหูนวลเนี่ยก็มีเอามือตื้อตัวยอกแสบมันหูอยากตุกตรังตกก็ไม่ทำมายังว่าตกตรังงั้นมันหูใช่ฉังมีว่าเอามาเฉื่อยมันนั่งเรียไรค่ะยายไปดูไรค่ะไรอย่างนี้ตัวก็ปั้นก็มาเจอเห็นนั่งเลยสัตว์อึดหูนอนปีให้เขาขังหืนได้ก็อยู่อย่างเมื่อตันได้เขาหักเมื่อตันได้สัตว์อึดบอลหูก็ว่ามันขึ้นจานสัตว์อึดหูนอนว่ามันขึ้นจานได้สื่อบันมือตั้งอยู่อย่างเมื่อได้นั่งเลยอันหนาปีให้เขาอันหนาเขาตัวอันหนาช่างนั่งเลยก็ปนคว้างมือเก้ก็ก็มือก็โจตันชื่อก็เลยนั่งรู้ว่ามาขึ้นก่อนในกองบอลอันสัตว์อึดหูที่นอนก็เมื่อเลยนั่งในแจ้ก็หืนได้มันนั่งไหมพอเด้งมาไม่ได้ขนาดพี่ใหญ่นั่นฮะก็อังมือดิมากำในมือกับไปตันมือยังไงกะเห็นไหนก็รักนี่มาเชี่ยวมารักลมให้ไปลุงหมาเมื่อนี่นี่คือพี่ใหญ่ก็เมื่อไปยิ้มตั้งก็ขี้เนื้อยุ่มก็ได้เจ้าไก่สมาก็ไม่ครบงานของน้องเจ้าไก่ว่ะเจ้าไก่ของผ้าหายหูเร็วเดียคือก็มาด้วยมีเจอยังอาลูกโกสิได้จ้าเอาตายเดี๋ยวเอาปืนเขายุ่งกับมีห่วงมันยาวเจ้าไก่โป้ตายเจ้าไก่ก็อยู่อำหายนะก็มัดจำตั้งอินดูหม้อเนาะช่วงลงกามอยู่ได้จีปืนก็ไม่อ่านเฮือนห้องพันหมันว่าพันหมันพอกะหันปัวเดียงพวกเกลือรู้จีปืนมันก็หอบเอาต่างหมาให้ได้กว่าก็เร็วปัวเดียงมาไม่วางเสียนคือก็จังครบจังให้บ่เลี้ยงเปี้ยดีจานเวียนน้องงานจะต้องน้องเจ้าไก่บ่ได้พันมาบ่เลี้ยงเจ้าคบเผอก็มันเขายาวก็เปื้องงาแก่นก้อยพายเนาะเพื่อเจ้าไก่ก็มึกหลวงลางเมืองก้อนมาพันน่ะบ่เลี้ยงเก่าแก่นก้อตายเชียงซากโอ้ยบ่เลี้ยงจริงกับคบต้องน้องเจ้าไก่ดาบ่เลี้ยงบ่เลี้ยงลงเก่าในอูเก่าในจีลงกว่าคำได้เตะเปียกนั้นนำกูปากินเตะพังได้ดินกูปลูกได้ก็ไม่จ้าพังกันเลยป้าลูกอ่ะเช่ากับเพียปักนาทำเลยตีไม่มีหัดชายมันอ่ะคุยหัดชายเอาหมางผังไว้ไหนก็ได้มันเอานวลยาวปนวันดับก็ไม่ผีมาสมัครผันมันบ่วันเจ็ดวันมาเลี้ยงเขาของหน้าวันไหนได้หาได้ไก่วะมันก็มาเผียวเฮือนเผียวยี่ก็ไม่น้าได้หยุ่งคือเฮือนไม้เอามีก็ถามได้เนาะพอเด็กเขารู้สึกมาล่ะชัวตายอย่างนี้นะตายแล้วนี่คือตายล่ะชัวใหญ่เขามัดจำตั้งอะไรเลยก็ในมันเตื้อคิวเลยเจ้าไก่ชำดิบมาเลยครบเนี่ยต้องน้องเจ้าไก่ต้องน้องเจ้าไก่ก็เจี๊ยบนะเจ้าไก่ก็เจ้าพ่อไห่โก้มันตายเจ้าไก่นี่เขาว่ารู้สึกเขาตื่นฝันชันมาจกแหวนเจ้าของกระจังจันหูลำหูเลี้ยงหางลำเขาตื่นว่ารู้สึกก็ไปกับพอ7 วันชีวิตเขาดีพักหวานปีเดียวกันเลี้ยงมันปีคือเขากับอ๋อยกูวันออกพอ7 วันขวบไหนพอถึงมา7 วันมีก่อนมือเด็กพัก30 ปลาย2 มีเช็ดจุกๆก็ไม่เอากันเด้7 วันกับ7 วันกับย่อกำไรสมองมาไม่2 ตัวนึงได้เป็นไม่โกงตัวนึงได้เป็นไม่จริงได้มีกวาดไว้นี่กว่าไม่โกงก็ตัดไม่โป้หลงเนี่ยไม่ปลูกหลงเนี่ยไม่ปลูกนั่นอันเป็นเหมือเป็นอีหยังเป็นเพเป็นลายคติปาเป็นปีกหันจ้ากาชาสักกันลาดโคกนยิงโคกนใจอันไล่อันผึกอันดึงอันเบียงทางโคเจี๊ยจุงอันเป็นอุบมีอันเป็นจุ่มมีย่ออันเป็นไม่จริงอันหมางสัมเป็นสังเปลี่ยนเงินเม็ดควายเม็ดหมัดแจงกากวักเงินกวักคำหมักเหรียญแจงหูสายคอมองกุยเป็นช่าง
อินช่างปวงว่าปวงปัวหนึ่งปัว7 วันอะไรเก่ามาแล้วควรมียิงโกหงโคกใจโกหงเงินคำโกหงหับปอดขัดเฮียงมากูวันวันไหนอามทับเชะเกี่ยวอันหัวคนหนึ่งหาไปเตะขัดเฮียงอ่ะกูวันวะทำชิงมาตาบ้านทำมาญ่าปีรู้เขากลางตั้งกันได้นอกใจหับโคกระมาเปียกเงินดอกคำกระมาปีปีรู้ข้าเก่าที่ข้าพังโปเลี้ยงหัวข้ามาข้าเอาได้ปีรู้หมาเวียนแกหนูมองกล้วยเอาคาเดปีรู้เอาคาเดโคเอาคาเดปีรู้ปีเมาหันก็เลยเอากระดันก็เลยปูปียาชูท่ามันไรมั่วเอาเมื่อนั้นนอกใจปีมันหักมือไปแล้วว่ากลางคำมามันหองถ้าผมมีกองหนังตั้งเหนือพี่ไพ่กองหนังตั้งแต่พี่ไพ่อีกคุกจะไรยองพี่ช่างอยู่หัวพี่ไพ่ได้หันกันห้องกันพี่ช่างวะช่างว่ำหันเลยกับกองมีนอกกองมีหน้าไว้ที่ห้องกันที่ว่าหันหน้าหันตากันห้องกันนั่นได้ต่างที่เป็นทางที่ต่างแล้วอะมันหัวใจเขาได้ดัดในห้างชูเมียมันด่าแด่มือในนอกใจชูนี่หักขวบนี่หนักคำมือชูใครหูมันหับก็เลยมือกับหูมันว่าที่หับติ้งกับฝั่งโปเลี้ยงมันว่าว่านั้นเอามือผูกไม่เด็กด้วยเหรอชูมือกะมือผูกมาเยอะดูมืออ๋องน้องเอาขอโจตัดชื่อมาฉูบอะไรงามๆมั้ยขึ้นมาไอ้นี่ฮัลโหลไอ้ตกใจตกคนมาเมื่อวานไหนมั้ยพี่ยายเอาตกใจอังคาพี่ยายพี่รู้ชูว่าเปิ้นมัดมั้ยว่ามัดอยู่ค่ะสิว่าเมื่อหลักเงินหลักคำเปิ้นมาก็ตกใจก็แน่มาในก็โกนมัดเมื่อเจ๊เด้กำมัดกันเปิ้นว่าของพี่รู้ชูว่าเปิ้นอังมัดมาเมื่อกันหลักเงินหลักคำเปิ้นมาว่าไหนลูกยายก็ค่าเก่าที่ค่าฟังโปรเลี้ยงเปิ้นมาค่าหนังตัวนั้นได้จะปติดไว้ออมเปิ้นมัดคาลงนี่มียิงซบดำปลำซบกลางก็ตื่นเว้าเด้พี่รู้สูในเกียกขี้จ้าหลงอ่ะจังว่าจังขายน่ะนี่ก็แล้วก่อนนั่นตัวนั่นนี่ที่อากาศพังโปรเลี้ยงคางค่าตุ้ยพอ7 วันเคยกะคาเดปยายฮะกะดิ้งดังเขาเฮไกว่า7 วันมา7จดกันจะอมขยันอะไรกะนอกใจก็กะสูงมันเตี้ยก็ไม่หนอบ่กะสูงมันของอาโลอันนั้นก็เป็นครูพี่รู้สูจะมาโหงอาลูกก็เข้านำว่าถ้าไม่ซ้ำเจี๊ยบเอาเม็ดบาดอ่อนก็ไม่เจี๊ยบแบบก็ได้ถ้าเจี๊ยบเม็ดบาดอ่อนนั้นโหงอย่างนั้นน่วงได้จ้วยวะเปียได้จีดวะกามเพื่อกามมันไม่ได้กระไรน่วงได้จ้วยเปียไอ้ก็เลยจีดด้วยมาจ้วยมาก็ย้อนเอาเด้ยายเปียย้อนเอายอกในจ้วยน้องก็ปั่นให้เยอะเอาใส่ถุงยางมาก็ได้ถุงโมยาแอบยางมาไม่มาแถวเฮือนไม่เฮ็ดไข่เหม็นไม่เห็นไข่เหม็นไม่หรอกบ้าตีมาตัวรวนวืดวัดว่านะไม่ไข่สูงตรงนั้นเฮ็ดไข่สูงตรงนั้นนี่ก็ชอบทานเนี่ยถุงหางนั่นเช่นเทระธรรมะไม่เอากำว่ายกระชือกำเฮือนจ้าเห็นไหมมีเหรียญมังปักด้วยกระชือปักผมเหนียวกะหือในชัวกะหือในชัวกะหือในชัวกะหือเก่าก็อ่านด้วยไหนหมออ่านก็เจ้าลูกชัดที่หนังเขาอ่านด้วยนอชูนัวเขาอ่านด้วยนอชูนัวเอาเนี่ย1 2 6 4 5 3 8 7 9 11 12 75 87 99 62 53 67 54 63 50 51 32 67 25 28 14 16 12 11 19 26 21 37 49ให้จิมีเห็นว่าใครเท่าอ่านนั้นย่ำหมอตัวขึ้นหนูฮิราชูเฮ็ดกองขันหนอเฮ็ดกองอย่างนั้นก็ไม่ขันไม่เอเกเรนโอเกเรนโอโกรอนออกเอเกเรนออกกาลานออกโอกูรุนในกองใหญ่ตัวนี้นึงอย่างนั้นกองขันกองในกองขันเด็กเอเกเรนออกกาลานออกเอเกเรนกองขันอะไร
anh ngươi nói nè tôi chỉ đi bà quán khăn nữa chúa anh bảo u đun u đây giờ phân ông qua hết ni cay là đồ bỏ luôn chứ gì rồi cay quá chứ gì rồi cay quá chứ gì rồi mua e bia bà vay e cho sạch khê đồng thở e cay quá chứ gì rồi mua e và thương nữa luôn không có mua là trời ơi sao hả mơ phố bảoว่าช่วยที่เดียวมันหัวนั่นไว้เนาะสิจะเดี๋ยวมันน่ะก็มันช่วยป่าชาวหาได้หัวไว้เนาะเอาไว้ละกำไดเอาไว้ละสูเนาะไว้ละเอาไว้ละเดี๋ยวไว้ละสูว่าเอาไว้ละกำยังอยู่จิ๋วกับก็ไม่ผมว่าเอาไว้ละนี่อยู่ในห้องหมูเสือกี้ลูกจ้วมาเด็กก็ไม่ทำว่าไว้ละนี่ยิ่งได้หมูจะกี้ลูกชื่อดาวน่ะไว้ละเห็นไหมครับคือที่ไหนการนั่นก็จะประจวบหนาเมื่อพุกลูกหนึ่งเขาเนี่ยก็เด็มเจ้าพุกเมื่อพุกได้หาบมากก่อนมีก็ลูกหนึ่งเขาเด็มเจ้ามาเนี่ยมันเอาละเอากล้วยลุงนึกขือมาอย่างนั้นหลับตาหมันเข้มๆลงมาเฮ้หลับตาหมันเข้มๆยองผุยพักถูกกลางมือได้กูกับมีแห้งผุยบ้านนู้นบ้างนักกูอะไรได้ก็กั้มกูชีกูไม่ได้กูเลยครับก็ได้กะหาบมากวายเข้าเถินกวายยาวๆกะกินข้าวในกับปอมปอดอันเป็นตัวเงินตัวคำกันไหมตูกมวยหวังปอมมาปอดพวกเราไม่จริงลงก็ร่วมเดียวกันแม่กับมันอยู่ที่ตัวน่ะแตกกว่ามีหาหลายหมดมันก็จะลำพันปุ๊บพันเกินมีว่างไว้อันใดท่านจะได้มันใช่อย่างนี้เฮียจะอะไรเฮียกับเฮียขึ้นก็ไม่หันโค้ยจะเข้มไหนย่ออันเป็นไม่โกงก็ไม่หนอฉันชินเอาชินเมื่อปันอีนั่นนี่ย่อยงจังจวมฉันชินเอาชื่อร้องโนชื่อห้องโนอีนั่นเมื่อปันนี้ย่อยงจังขลายมันไม่มากำปัดเงาไม่เป็นไม่โกงฉันเอ้าก็มาหิ้วเชี่ยวมาดูหนึ่งไปไม่ดูมาก็ไม่ป้าไห่หน้าผังโอ้โหน้อยนิ่งก็หิ้วแมงเจ้าดูหิ้วงมันผุนลูกมากก็ได้พวกผุนลูกมากหลักเอาผ้าปอกไห่ไปเราใบกัวเงาไหมปองรวมชาเนี่ยก็อันนึงก็มันขึ้นหาหลายหมดมันก็พูดป้าเราตั้งตามาเลยหาว่าตั้งกุยปองขึ้นช่องขึ้นมือไปรองเมียก็กันผุยพักตูเกิดได้เมียตัวเมียกลางว่ากลางคุณอะไรก็กำกูชิบเจ้กำของโคข้าคือมือบางกุยก็เลิกเลยกลางจานว่ะเมียก็สั่งได้เงินในข้ามากกลางงอกได้เนื้อกุยเป่าบุ๋งร้องโหในหางมาล่ะว่ามือว่าที่หาป้าเมื่อในจึงมีหังนี่แหละเงินสูคำสูเขากันผุยพักตูกำผู้ไรไว้จงก็กับพันเงินพันข้ามือสูเก่าอีหังก็ย่าพึ่งย่าพึ่งกับไรบ้าล่ะพระเจ้าแค่จีก็แล้วก็มันเอายืงจีก็แล้วจีน่ะผักไว้พวกเก่ายาพอเลยถึงมา7 วันเย้ากำเลี้ยวอาคาน้องใจมันก็มือตั้งเขาพักเย้าหนาว่ามันยาสีแดยานหืนที่มาชั่วปีใหญ่มันกว่าเจ็บเงินคำเตะนางละลายถากำเลี้ยวน้องใจมันก็ข้าเจอจูยาป้าป่วยป้าการแก่นมาเผียวเตียนปีมันช่างเย้าน้องใจสำเร็จมาเวจูเกี่ยก็เมยายมาเลยฮะกะเจ็บเงินเจ็บคำในห้องน้ำอย่าพอ7 วันในเลยน้ำเมื่อปีใหญ่เมื่อคืนมาหน่อยก่อนเมื่อคืนมาหน่อยก่อนคืนมือมาเถอะเมื่อป้ายังเขาพักกันน่ะกะเลี้ยงผีกันแต่เมื่อเมียก็กินหลายที่เกาหักกับตัวมากกว่านี่จ้องห้องเขาปีใหญ่เปิดจิตใจให้ไทยเปิดหมายที่ให้เปิดปอมเดี๋ยวเป็นมือเราเด้อเนี่ยอ๋อหนอ
ต่อพี่เอาเก็บอะไรอีกเข่งนึงเขาคำโคยนั่นคือตั้งหายเพื่อหันไปละลายก็อยู่เพื่อนปัวมันตั้งเก่าๆดูอ๋อก็กาพี่ใหญ่ตุ่มพูดตุ่มปัดกับเมียว่ามีมาใครยิมตาหมัดพี่ใหญ่เขากะเขาลูกเขาพักในพี่ใหญ่เอากินก็ใครยิมตาหมัดพี่ใหญ่เขาคายเอาให้อ่างห้างหมูข้าอ้อพอมายิมกะก็หมูเปียกตูน่ะเปียกตูอ๋อเปียงขาดอะไรใครอ่ะเปียกตูใครได้บ้าปั่นพี่ใหญ่เขาอะไรพอเมื่อวางตั้งควมใน16ตัวพอเมื่อวางตั้งซิกในเต็มไปทั้งนวงออกก็ไม่กับเผียวเตี้ยมากันปัดไม่เป็นตุ่มลงกันนานหรอจุ๋งวางก็ไม่เอาให้อาหารหมูเบียกของไม่มาส่งตามมาเลยก็ไม่พี่ใหญ่ไม่มาเอาหมูเลยพี่ใหญ่เปียกตูยังไม่ได้เอาละช่องมือจำน้องใจกำเดียวก็ไม่เฮ้เปลี่ยนให้น้องใจกับปั่นมาหมูเปียกตูดิมาเด่นน้องใจได้ไหมเรื่องเดินป่าเช็ดบ้านในหมูในปีว่าปีมั่วเราหนักก็ไม่หมูขาวเมืองสำยอมสำปีไม่ปีดวงสมาหันมือหรอพี่ช่างอย่างตุ๊กตาน้องใจชูได้เรื่องหมูปีว่าปีสวยอยู่ตุ๊กตาหมูให้ได้ในยิ่งจังปีละชูว่ายิ่งจังอย่างละชูว่าเกาหัวเอิญมันจังอย่างนี้ตาหูเขาได้อย่างรู้ชูว่าอันชูหูปีนี้ล่ะหนังมันหูดไปได้มันจังอย่างเพราะหนังมันหูดเพราะหลอกหนังให้ได้ปีนั่นก่อนในป้อหายอย่างมันหนังหูดไปที่เด่นหนังแจบลูอันเก่ามาในย่าหมูหนังแจบเหมือนนั่นอันนี้ที่มันย่าหมูหนังกลางหรือว่าจังอย่างนั้นอยู่ช่วเมื่อตัวแอกขลายเด้งหมูอยู่บนมีเมียมันเยอะมือผูกกันเมื่อตัวมือผูเยอะหรือเมื่อไอ้น้อยอย่างกับยายเมื่อเดี๋ยวหมูเปียกเมื่อเดี๋ยวกันละเดี๋ยวในอ่างห้างข้าวยายมากกว่าชิมอ่างห้างมือเอามือขนาดพอเดินป่าเจ็ดว่าเรามาสูงนะเบียกว่าห้างหมูนองมากเอาไหนเอามาเลยไงมาตังนำมาตุ่มดำเสร็จมาตุ่มฟักมูเสร็จเอามาตุ่มมันถอดกันไปหวังย่อมากินแล้วหมูเปียกตัวมันจุกกินมือเดียวกันไหมห้างหมูสามหิบวัดน้ำหมูว่าพี่ช้างหมูหิบน้ำยังไงห้างหิบน้ำหมูเน่ห้างหิบน้ำหมูเน่ยี่เนี่ยเมื่อห้างยังจังเป็นในเมื่อวานเราเอาตามมันผ่าปุ๊บผ่าป้าไปแล้วก็ไม่ต่อเจมือนั่นมาน้ำหมูฮักวางห้างหมูหิบลูกน้ำหมูฮักลงเงียบมือเดียวห้างหิบมาได้เมียวย่าอะไรเจ็ดวันน้องใจทำไมไข่ห้างหมูไม่หน่อยพี่ใหญ่ห้างหมูรูปพี่ใหญ่มันหิบน้ำหมูไอ้กวายจะเจ้าทายาผ่าเปียละน้องใจก่อนใจเลยชอกขึ้นในมือผักตันผ่ามือเดียวก็ไม่ซ้ำเสียมือฮะก็ไม่ซ้ำเอามือให้ดีโหก็ไม่ชิกเอามือให้ดีโหย่าคนเอามือปราณาชีนั่นป้อเพอเป็นคนหูขวัญคนหูอ่อนคนหูเลี้ยงขวัญหูคนหูงอคนหูป้อดีมือจู้วีกังเลยวายวันมาเลยยาวเจ๊เพียวชนจินย่านะนับมาตั้งแต่โลกเขามือจู้วีมือจู้วีหนึ่งวันเนี่ยตัวเปียในฮาโลอ่ะวันนี้คนหูช้ำมดป้อเพอเป็นหูดำต้องเจ้าเนี่ยเพอมือจู้วีช้ำอยู่ย่าขาผมเมียเป็นคนหูหวานคนหูอ่อนเจ้าผมเมียเนี่ยมินอดอ่อนเปรี้ยงหวานพวกเปิ้นกาชูหูเปิ้นกาตาหูได้เปิ้นเสียงน้ำหมักควานว่าช่วยคือสายหมักน้อยว่ะช่วงหมักผู้นี่เนี่ยเปิ้นได้นอกเปิ้นชุกลุยเลยวิทักใช่ไหมปีโรมันนั่นเป็นเป็นนั้นรูปป้องกาตาหูเนี่ยมันคือช่วงมันลุกเนี่ยได้มาใส่เครื่องกลางจิ๊กนี่งามเนี่ยป้อมีแป๊บเลยก็ขุนพัดได้ไหนก็ได้แต่ว่าเสียงมันเคยชมลุกว่าป้อชูหูกับตาหูเนี่ยนายนั่นคนหูชูเปรีคนหูคานี่เป็นล่ะเชื่อมันเคยชมลูกแม่ขามาตาหูเนี่ยสักเชื่อเหมือนเคยป้วีกังเนอในไว้วันมาในขุนหูจ้าหนาค่ะเป็นน้องชายเอานั่นกันในเถียที่ขุนหูขึ้นมาขับผมมีขุนหูขันดีก็ลูกขุนหูสวัสดิ์จ้องดีๆขุนหูปวดเลยนั่นน่ะจับตุ๊กตาน้องชายชมนี่วีหูดีช่วยเมื่อมาเนี่ยเขาวีเก่าตาใส่ดีเด็กก็ไม่หิมมันอีจ้าหนาบนว่าจ้าวัดตัวมึงไอ้น้องพวกเราไม่มีวีหูจ้ามากกว่าวีดีจ้าได้มาเอาหิมมือวีนายนะพี่โดโชใครวีมามันคนหัวบริมูปารมาไหมไหนหังมาเขาหิบันชุดว่าเมียโกมเฉยผู้ห้ามมีเหตุเช็ดลำตาพอผัวโกมเฉยเมียเบียมีเส้นเหมือนชีวิตแล้วมันมีเงา
ลูกก็ไม่หักปอดหักแต่หักปอดหักแต่ทิมตัวกูลองแต่แล้ววะทิมตัวกูลองแต่แล้วอย่าบ่ได้เสียวันยามนานดันเจน้องใจจำคืนมาไข่เที่ยงเนี่ยยายวิวห้านี่เหรอยายเปิ้นเมื่อจู้วีน้ำหนาวใครเอาเปิ้นยายให้มาเมื่อชงก็ไว้ตั้งหลังเลยไปตั้งเลยวีกับมูเอาเหยียบจะได้เอาฮักขี้เลยก็ต้องร่างเอายังกับมูตุ้ยเลยก็หยิบจับน้องใจมันใจก็ไม่รู้กับจะตารางก็ไม่กับชอกขึ้นเลยเมื่อชีกมึงวะเสมอวีปีนี้งาเฮ็ดไม่เฉยเขียวย่อเพอเป็นเขียวขึ้นเขียวเมียงกันนาจูเขียววางเขียวกัดเขียวกัดเขียวงอกเขียวงุ้นบนนั้นเมื่อจูเฉยแคบชุดข้าวช็อตด้วยลูกก็ไม่เพอเป็นเขียวกระเหือกเกามันจูแขนก็เดี๋ยวว่าเสียก็แขนจ้อมเขียวแขนจ้อมมันเดี๋ยวว่าขาผัวเมียเป็นเหือกเกาก็ไม่ซ้ำกัดเทียกนั่นซ้ำขันเป็นยุ่งตัวกันเขียวเป็นแขนหนาวรวนเป็นได้เสียมาจนนั่นแท้โอ้นี่ว่ะก็ไอ้เขียวแข้งเลยtất cả nghe thì có cài lại thôi cái người yêu này kia bàพี่ชัดเทียนเหมือนเขามีไม่เสียเขียวเพราะว่าเดี๋ยวกระเจียงปีหน้าเขาได้แค่น้ำเดียวค่ะcái nhà cái khả nó không có câu biết làm tài không sẽ dạ bảo คือเมื่ออย่างผัวก็ข้าเรื่องเนาะโอ้vậy nàyยังchung cả dân nên giống mấy cơm cùng mình cho mấy uống mấy hơi cầu mua lại kia bộ ngon trai khử mấy mấy khẻ theo gì thôi tranh năm giờ bà thành ra có kia bà nhà trẻ tranh là thôi như vậy gì bà ai cũng mới hiểm chơi mới khăn chơi này đó bắt tụi anh ơi mà cậu chỉ mới chỉ kêu mới alo ơi tôi kêu ở đây kêu chân mà bắn mưa đâu cắm đấy vâng bắn mưa đâu mà cậu thấy thằng này kêu chân gì mi mà bạc mà mi ở phủ các cái cầm này đấy mi xích hoàng mất cầm mi mà cậu chỉ bắn chú mà các cái ở chỗ phủ bên gọi mi xích hoàng mất mày sẽ kêu hoàng khoảng gì neo sở phê cái đó cái này ấy phê cái đó gì cam nay ăn tiền phi máพันmá đắt hạ ơn ye có châu phổ mê là tục châu phổ mê su chòi chọn lấy mưa lạt cam khò nương tế nào à gì dòi nè chương miว่ากาเจ้าเจ้าจำหนังไม่โกงกันตื่นตัวลอยนั่นแค่หน้าต่อเจ้าเอามือจักเอาเฮ็ดช่วงเฮ็ดตะกุยตำสีกลางจานกลางตั้งแก่นชุดกวยอยู่ปืนยางหักมาตอดพักปักพักเต่าอยู่เจ้าบ่ได้ทุกข้าข้าอ้ออันเก่าคาเตี้ยมอยู่เบื้องกวนอยู่นะก็ตีมือเศร้ากลางเฮามือเป็นเหล่าดวงหมามองเปิ้ลมช่องยิ้มชูยาวก็อยากเผยเรื่องหมาบางจำผูนี่ก็เจียวอ่อยตั้งปัวหมาคุยตัวลูกหมามองตัวดาตัวลูกเหล่าลูกตัวก็มันตัวป้อเมียนเหล่าลูกหมามองตามุงตัวช่วงอ่านคาเต้เมาอยู่เปื้อนเจกังจำผูกวนจวนเยี่ยวตีมือเปลี่ยนเหล่าหลวงบักมึงมาบะมือให้กลางเอาเปลี่ยนนายเหล่าเลี้ยงช่วงเลี้ยงตาปานนันเตียนตาช่องดาวหลวงมามองก็ทองกุนจานหือหูก้อนก้อยกับผวายเข้ามาก็อย่าปีไหวพ่อยามาตั้งดาวหลวงมามองมือมันตุกให้กว่าปล่อยอ่อยก็สุนัขจังกินเจ้ามานอย่าเสียหนปันองเพราะเรามามองในตุกกาก็สุนัขจังหลายชากินปันกวนเยาว่าดิบว่าตายในใส่วันเลี้ยงเชื่อล้นจางกินจ่าปานักก้อยกะปอเหล่าหลงเลี้ยงเปิงก้นเมืองกะตางไหลละปนเมืองกะตางไหลมันยาคือไหลโจจ่าเผยดึงมาก็อ่อยตาสุนัขขามาคุยตัวที่เหล่าลูกมามองก้อยกะไม่ช้างตุนนั่นเขาเจ้าพันเจ้าเขาอันเจ้ามือไหลจักดอกเสียวเฮ็ดช่องหม้อพองมือตะวางกลางตังอยู่ไหลกินก็อยู่ไหลกินพักอยู่ไหลกินพักปักพักเตาชูเจ้าอยู่จังเจอมุนฉลางยามาตางนี่อยู่สัมผัสนั่นมีไว้ได้เชื่อไหลมิวเจ้าเจ้าข้าเจ้าเขาเต้มาอยู่เมืองพาวันยาวเมื่อเป็นเหล่ามามองยาวก้อยกาเถอะเราไม่เรียกมาก็อยากปันการเหล่ามามองตั้งโต๊ะละกูมันกินชูข้
ข้าแต่ใครมาอยู่เหนือกลางผ้าบนยาวก็กลายเป็นไม่กุ้งกันเจ้ากาพันเอาให้จักให้ตอกให้ดีงามๆเอามาตั้งกลางตากลางตั้งหรืออะไรกินพักปักพักเตาเลยเจ้าอยู่บนทุกข้าคันจะหาพักวันไหนก็ไม่เมื่อมือเลี้ยงมาอันเป็นอันร่วงปัดของเก่าไม่กันจักเอาให้ตอกให้งามฉันช่องให้งามเข้าสังกัดเข้าหมอกมีทำตังวะหมอกมีทำตังเอามากำไรเอามาตั้มกลางจานขาผูมีว่ะเอามาอย่างสูเนี่ยพวกเดียวเขาพันคำว่าในว่าจักเฮ็ดช่องให้เอามาตั้มกลางตั้งเลยก็ดีเอาตั้มกลางจานก็ดีว่าชูเขาอยู่ปีน้องมาเสียพักต่อพักปากวันห้าเขาบริมาเสียในช่องในปันว่าหาตั้มเนี่ยเขาเงินมือไว้ว่าเขาเงินมือแผ่วยิ้มพี่ไปวันกบนกกอมาไข่เฉยไก่กอมาไข่เฉยเป็ดกอมาไข่เฉยก็ไม่หนึ่งวันในซ้ำในถอดเอา3 ปอกก็ไม่พี่โรขาพี่ยาขาช้ำชิววางนี่ยังก็ไม่อันจีในเต้านอกหมอนจวกเผือกตุ่มอันขามักเลยเนาะมันเลี้ยงหูอันขามักอะไรไหมพี่โรเขาเมื่อเดียวว่ะเฮ้มีทางดูป้านคืนเมื่อหันกุยลงไข่วัดเตรียมปิ้วมาไอ้น้องไข่อะไรหลับหนึ่งจะไรไข่ลูกตัวไข่เตี้ยหลักแก่เลยเลยไข่กูมีโอคาพี่โรเอามาแบบไอ้ดวงนะแบบสีก็จะมาจูบยายสุภาพบ้างละเชียวมีเนี่ยมือใครเลยเอาใส่ซามือใครเลยพี่รู้ใครว่าจักที่หูไปก็ไรไม่รู้ว่าพวกอะไรลำอ่ะจักมือไหมมือแข็งเพื่อนน้องอย่างนั้นใครใครโลกก็บ้าใจถังถ้าดำเจ้าหลงมาเลยไอ้ดอกแล้วกูจะหางนั่นเต็มที่กับการหัวสูไอ้เปิดมือยังมาสั่งหนึ่งมั้ยเยอะมือหลงไอ้น้องใครล้ำจะมาน้ำมือพี่ยายlàm bao luôn ơi bố ông cho tôi là chỉ là chỉ đi gặp dài alo bao mèo chúng cho mưa mưa là chiều mai xuống à bắt đầu mưa các bạn cửa mưa không chúa cho mà hả cho mà thì tâm cửa số vào tâm này nộp qua khẻ cái mắc khẻ kia vấn này ăn đoàn trắng lặng là số cái hụ mưa tâm nó hối non ha cái hơn này mưa tâm hối non nó hơn này số cái hụเอามือตำนะเฮือนก็ไม่ย่อพวกเขาออกบ้ากันนกก็พัดเขาหุ่นนอนขาก่อนเตี้ยไม่นกว่าไก่ว่าเปี้ยเดินผ่านเลยเนาะเกากาขี้เมื่อกาขี้เกากาขี้เกาเชี่ยมึงว่าทำไมถอกเปียกฉี่ปอกวะมันจะตีเป็นตำเนี่ยว่ะเป็นตำกลางจานดูฮะตำนะเฮือนมันใช่เหี้ยงตำกลางจานก็ไม่สมาตำกลางจานก็ไม่ถือมาตามการใจเลยขาเขาเมื่อก้ามก้อยกับหมาเมื่อขี้เหยแมวขึ้นเมื่อขี้เหยดูก่อนต่างจีเรียนเมื่อขี้เหยนึกว่าฉอกเป็นโฮกปอกว่ะเมย์ไม่ก็ยาปืนตามจีนไข่เขาไหลจีนห้อยจีนชี้แล้วมันถูกเขาไอ้ถ้าชับย่อยๆพุกเขาไปกันดอกก็ไม่ว้าที่ไหนวะไว้นะกำได้ถึงมาวันต้มกาดน้องใจก็ยันผัดเชียนเอินเมื่อใครไม่เสียเขียวเลยช่องไข่ตั้งไล่ขึ้นในมือเอายาวน้องใจคือเฮือนมือหรอยายไม่เสียเขียวลูกก็เจ้าเยอะแค่เอาอยากสู้ไปลูกให้ไปแล้วช่องไก่ลูกยายช่องไข่นั่นลูกช่องไข่กูเมื่อกูมาตุ้งอะไรเลยกินขี้ไว้กูจะละมุกเพ่นไปแล้วน้องใจก่อนใจเขี่ยขึ้นนั่นไฟอะไรถุนเอา2 เมตรปั๊บเขาช่วยไปจิ้มช่องไปแล้วเมื่อคือวันกัดเลี้ยงปราณาชีได้น้องใจสัมปากาก็แม่ยกขาดก็มันคือเรื่องแต่ที่ว่ามือกว่าก็มันจางสักคนในมือเดียตัวเนี่ยกว่าก็มือเพียงอากาศกูนี่คือหนาวดูหน่อยซ้ำไข่ตัวน้องใจมันก็ไข่ตัวเนี่ยหนาวมั่วดอกหูกวนมาคงลิดเงียบหิวกับไรที่ว่ามีหูกวนเนี่ยตัวซ้ำจังบึ้ดนกสวะไข่ตัวเนี่ยเงียบหิวกับไรไอ้บุตรปันมันออกอีกนำปันออกเต็มยืนแหละการออกกำลังลมหูกวนนั่นวะเนี่ยปั่นขึ้นบนใบอย่างไปเตียนเนี่ยกัดขึ้นได้อย่าเตียนเนี่ยบนอะไรมันก็นิ่มตัวมันม้วนออกเนี่ยปั่นกันออกอย่างเลยกำออกเนี่ยปั่นออกอีกก็กำปั่นออกอย่างตีดใช่ป่ะออกชอกกับโอ้ซ้ำหัวมาก็ไม่โอ้ยมันหวานเป็นน้ำมันสุกเฉียวผู้เดียวขอบังงี้กูเนี่ยจะไว้เอาขอไปจดตั้งมือประนาชีก็ได้คุณหัวคำสำยินเฉียวเป็นขายอากาศในเฮ้ยเอามาพร้อมมือเหรอ
ชูกัดหอมตัวรู้นะกัดได้เป็นขายยังอ่ะเนี่ยสาวมันอย่างเขาพูนเจ้าหนูมีแล้วมันหอมนะกัดได้หอมยังกว่าหูข้องสองลงก่อนนะหอมสายอยากมันเขาขายเชื่อเลยนะข้องสองลงก่อนนะเพราะตัดหนึ่งมาได้ปัญหาเปี้ยวข้องสองลงก่อนเลยหอมไหนเฮ้หอมสังขาเอ้ยหอมสังขาเอ้ยหอมสังก่อนลาตัดเยี่ยมปัญหาเปี้ยจะมังตราใครหนุ่มหนาเขาความสังอยากขายเชียงเป็นหมอกเอวอยากที่พุ่มขายตัวเป็นเจ้าใครหนุ่มว่าใครตายใครเอาหอมหนาขายยังขายหอมหนาขายความสังความสังความสังก็ลาตอนนี้มาคุณเอาข้ามมีปัญหาเปี้ยคุณเอาข้ามขยักใครหนุ่มหนาเขาก็อันอยู่จับไอ้ตุ๊กตาอันอยู่จำอันลองสักทีนะก็ไม่ทั้งห้องว่าความต้นความต้นคำว่าวะไอ้โลกที่มาเจนดำเชื่อมาละความต้นเหรอว่าไม่รู้วะนั่นสร้างจริงกว่านะเขากันป้ามองตัวในโสหอมตัวได้ไอ้หอมตัวได้เขาจ้าหอมตัวเถอะหอมตัวสะเทือนเหมือนเขาจำใจมีดาวตัวมันมีเนื้อกัดเขาห้องมาเลยคุณห้องมาได้ก็ไม่ที่หือสะเทือนเหมือนนะตัวหอมอันขาเป็นเจ้าแต่ยำหูโตขาเปิ้นวางหอมคาว่าขำหูว้าเมื่อกี้หัวเลยมีเสียเกี้ยมาดูเว้ยกันสดชุบมีเสียงหวานเอาหอมตัวในพี่เจอบ้านเราขึ้นหัวเมืองหอมมังเสียมาเลยหอมตัวมาถูตัวเผยไปหอมนั่นจะโย่ตัวสะเทือนเหมือนวะข้าวหอมตั้งตัวมาเจ้าถัดลูกเฮียเนี่ยหอมสะเทือนเหมือนตัวหอมเนี่ยอามาดงข้าวเขาเต็มหูขาชุนได้เป็นอาเนี่ยอามาดิ้วเนี่ยกล่องสีมจ้าใช่คุณรุ่งดวงหลงชุนได้เยอะเป็นตัวหอมมาชูกินน้ำสาชูกินสับยาชูกินน้ำหอมมาตัวหอมเนี่ยมันจะโย่ขาดำหูขาชูกินพิษปอมพิษช่างลิงยางปังยังไงฮะกินขาตัวเจี๊ยแทงรู้เมียใครเอาเจ้าเมียออกเลยมันใจเมียค่ะเมียออกเลยจังเมียค่ะตัวเจี๊ยแทงรู้ดูเขาขยินเสียวนะอารมณ์สั่งตัวขนาดต่างหัวน้อยอย่าพิจบุญจุนง่ำสั่งตัวเราใครเอาเมียออกเลยจังเมียค่ะวิด้วยหงกัวรู้อันคำนี้อีท่าโยงคำนั้นหงกัวเนอะแล้วแต่เจ้าอยากพิจบรรดาบรรลุกันเปียงอันว่ามาวิหงกัวเด็ดเห็นไหมเนาะเปิ้ลเสียวคำหงกัวนี่เนี่ยเอาเขาคุณเอาข้ามเขาเจอต้นหอมเด็ดมั้ยเจ้ตัวเตี้ยเฮ้ยเชื่อมาเท่าเมื่อกับห้องเจดีลงมาลูกห้องเจดีมาไหมกับห้องอาญาขามเขามาลูกกับห้องมาด่วนต้องด่วนมาลูกห้องมามัวร้องสะเทือนเหมือนได้เป็นสะเทือนต้นหอมก้อยกาชูมันนั่นแหละมาเหียงโวเหียงควายเหียงจ้างเหียงเงินเหียงเงินไหนช่วยป้องเหียงคำช่วยป้องเหียงขายิงเหียงขาใจเหียงเอาสูงมือเลยสูเอาจะได้สูงมือเลยนับด้วยคนต้นหอมเนี่ยอย่าว่าเจ๊ขายสำห้าเมื่อเชียงเจ็บเงินเจ็บคำเจ็บกวนก็ไม่กวนใจหลายๆไม่อยู่ด้วยมีเหียงยิงหลายๆไม่อยู่ด้วยมีเหียงกวนสองเหียงจังหวะเต็มก็ได้ไหมย่าพี่รู้เขาก็ลุกกัดมือกันไหมพี่ไอ้ก็ลุกมาสิวสีตายนะต้องสูยินเสียงกัดได้พี่ช่างยี่น่ะชุมเลยมาอีล่ะอย่างอันหอมมาเขาไข่หนุ่มจ้ะชูไข่หนุ่มเหรอไข่หนุ่มไข่หนุ่มทั้งยินอีกทีเนี่ยไอ้หัวมาจับคุณหนังหอมสังกับผมคุณขายยังกัดไหมอันหอมมียังคำลาดบ่ลาดกูชูหลาเขากำมาละลาที่เตี้ยเจ้าชูนั่นหลาให้หรอลากำละดาว่าสุมหลาเขาที่ดันในชูหอมยังก็ลาตัวก็กัดกำเจ้าหนุ่มเขาหุ่มเจ้าหอมสังก็ว่าสุมหลาตัวอะไรหูเขาลาชูอย่าหลาเขาลาไอ้หอมจะดิเขายินอีในเสียงหอง
chú bảo ma không đủ mi à không chào ma đỏ chấm điếu bảo ma hử yang là thâu phòng đúng yang là chú thấy hồ nào thấy hồ phèo ở phòng tốt má và không mãi hẳn bao nhiêu cái bà tốt phòng là tại cái hử tốt hờ hòmนั่นtốt nóc trái sủa tốt cầu sen hòmแต่หอมเจ๊กอ่ะตัวเดี๋ยวเราพาเขาหอมปอกกันมันจะตัวด้วยกันหรือเป็นตัวด้วยกันหอมนี่นั่นขยะตัวหอมสูดเมื่อถามด้วยน้องใจสูกัดได้เป็นตัวใดเป็นเงินเห็นข้ามเห็นวูเห็นควายเห็นไม้เห็นกุ้งสองเห็นเสือเบิ้ลกัดเทมันเมื่อถามกันเอากัดเทมาปัดออกมือเอาแม่วันตุกันไอ้น้องเที่ยวมาตัวหอมกัดปูนี่ถ้ากินถุนเอา2 เมตรปีเอาดูมากับกูมือ2 ปีเมื่อไงมากูมือ2 ปีรู้มั้ยถ้าว่ากูเอาไปก็ดูไปมือเลยนะเดี๋ยวดีดูก่อนเป็นสังเด้ก็เต้นขึ้นเลยกู2 ปีเต้น2 หลังกว่ามั้งก็ปลาเยอะมาส่วนกินนะเขาไปหาคำไหนก็มากินโคชูนเอาก่อนก็ได้การป้วนในขลาดสมันตัว2 เมตรเงินเห็นข้ามเห็นไว้ก็ได้อันในบ้านในเมืองก่อนหนึ่งมั้งแต่เปียงเสือกือนะแต่เปียงเสือกืออันเสือกือได้กินน้ำตาอันเสือเปียงกินอันเสือกือได้กินลื่นนะเมียก็นั่งคบเขาโควันชอบกินเสือเปียงอ่ะจำได้มาโคโลกือจีเบื้องกดจีเลี้ยงอ่ะต้องมันก็เกินเนาะเนื้อต้องมันเนี่ยจะว่าสิฉันบอกว่าใครมาเพียกไปคอเนี่ยอ๋อสุ่มต้นฟังหลับปี3ต้นบนต้นชุ่มเปียเบื้องกว่าเดียงสมุทรสาครก็ไม่มันมีส่วนกุนวันฝึกนี่ดีงามก็ไม่นี่อะไรกาฟุยเกินดูตัวของก็เนาะปวดทุกข์ถึงไงน้องหูมันดมจุกที่ไหนเนาะมันก่อนจะชุกชื่อมือมันขวานถ่ายชายในเงียบผู้กวนคือกันให้ไหนมือมันขวานถ่ายการในก่อนหูหนาวให้ไหนกองกับจ้างให้ไหนกาก็เมี่ยวผืนพักตัวเกินมาพวกกาชีฮาว่าลวงขีมปีดุมาเดี๋ยวออกดีมันเอากันต้องใส่ฉันให้ไหนกาปลวงขีชั่วเขาโกนก่อนแล้วก็ถอยกามันสักพักมือมันจะหูกวนมันในขวัญนึงในขวัญขากาเจ็บแต่ว่าลวงขีมปีดุมากึดกันกะไว้ก่อนเลยไอ้คอมันในของเขามาถูกก็โชว์เลยป่วยเลยกัดว่าจะว่ารู้เข้ากัดได้ไหมคือดูเลยเนาะคือกันเจ้าจ่าชันเขาโตๆต่างๆได้ไหมใจกลัวเวลาตัวมันก่อนจังหวัดกว่าละหางตักเสียงกลัวนี่ไหนคิดกลัวหรือยังเปิดกอตั้งกัดเป็นมาเต้ก็ไม่ก้นน้ำเกี้ยงก่อนหน้าของกัดอันคือหนูด้วยมันไหวต่างๆได้น่ะมันก็สูงมากจะแกะเราขายหื้อแมนชกชุนมาเลยมานำเลยพอเปิดมาย่ามือขวัญอันอื่นทุกคนเลยต้องแกนตักเสียงหาเฉียมหมักกลุ่มโต๊ะหมักก่อนโต๊ะตักเสียงกว่าบันขึ้นเปียงไอ้จองแก้หน่อยปีไหนไอ้ไหนทิ้งไหนเปิดมาช่วยเนี่ยจังวายเฮ้ยตั้งนานเนี่ยพวกมีเปิดมาอยู่ตั้งหลังเถียวกูเนี่ยฮ่าเป็นหางเขาก็ฮ่าตองแกน่ะที่ว่าฮ่าไว้ของกูได้อาปากเชี่ยวของลูกมันก็โดนผุยมือปลักไหนก็ไม่โดนเบี่ยงก็ไม่กวนมัน2 พื้นได้ปองผ่านหัวแล้วกวน2 พื้นย่อกามีคืบมากกับตะโกนจานไปอยู่ปานหลังไม่ได้เต็มปี๊บแล้วชัวร์เป็นว่าขี้ละลายหากันเมื่อไหร่
มทัวร์นะเปิดตัวมือเพี้ยมั่วเลย หลอมตัวมันมีเดียงแข็งแหละมันมีเดียงแข็งมันก็สิงกอกจักเอาแฮดออกไอ้ห้องดูว่าอย่างกันในผมกับเพียบจุกชื่อมาไหมจุกชื่อมันเปลี่ยนลองเล่นไหนจะหมักกาหมักขาวเว้นถุนเอาหนังไหนโหกวนวิญญาณโอ้โย่เลยกันได้นักกวนได้ขั้วป่องมีคืบเนี่ยกวนสองผืนได้เป็นก็หักชัวเนี่ยวันนี้ปองเขียวเลยนะสงเต็มมั่วแล้วโซฟาไหมฮัลโหลทำตัวเด็ดตัวว่าคุณหอกคำในหักคิวอะไรวะนี่นะคุณหอกคำวะตัวอย่างมันเตัวอย่างมันตัวอย่างคำพังมาคุณหอกคำยังวัวกายตายก็เลยคำพังมาเป็นตัวไหนรู้จะเขาพังให้ได้ไม่ใช่หักคุณหอกคำตัวอย่างมันพังเชื่อมาดูเมื่อกี้จะเขาฟังให้รู้ตัวยังไม่ได้มาตายวัวตายอย่างตายจ้างตายกันแล้วเนี่ยพี่ตู่ลงตู่ล่างที่มาทำโฉลงกว่าก็ไม่หนอตัวเอาฟังเจ้าตู่ยังเอาฟังเจ้ามันตู่เนี่ยเนาะตัวก็ฟังเขาเจ้าเลยว่าเคยกันมาลองตู่โตตัวเผอไปตู่ตัวไอเฮินดังหวังเพียงกับห้องมาเลยหลอมตัวเปลี่ยนหลักมือเมาหนองหงคนยันโอโยเตี้ยวเดียเมียมูเนี่ยตอมจอมกวนนี่บอกมีสีเปียวน่ะเราเนี่ยเมื่อไก่หัวไอ้มาดองเสียงรับมือเยี่ยมมดเลยไหมมาว่าเพียวกับชีวะหัวคุณเอาคำฮักคุณอย่าเปียวเข้ามายังตัวเนี่ยก้นตัวตู่เขาเจ้าจ้านเปิดยาชีมันจะนั่นเตี้ยเปิดเมื่อไรคุณเอาคำมูดเนาะเขาขำกินน้ำคายเนี่ยเขาขำกินน้ำคายย่าน้ำคายยามตายไปใครอ่ะหรือเอาตายไปใครอ่ะมันตัวถูใส่ชั่วโมงขนาดก็ไม่ลองเพื่อนนอนใจก็ไม่คุณเอาคำมาเจ็บชีก็ไม่ใจเนาะฮือมาตัวเด็กเพื่อนขำตัวเด็กเขาหลวงเขาตัวก้อยเขาหลวงมาเอาตัวก็เลยก็ขำว่าเขาหลวงข้าถามมันหัวมันสัมหอมใครเยอะข้าไทยหอมมันถูกไว้มันเขาหลวงเมื่อเดียวสั่งกันตัวเพื่อนเพราะว่าเมียนกันตัวเพื่อนได้ยามเมื่อตายก็ข้ามียนกันตัวข้ามีก็หูก้อยใครอ่ะเอาหูมากันตัวเพื่อนดูกันตัวเพื่อนตายก้อยมาตามตายใช่อยากจะมูลงยามเดียเดี๋ยวสิ่งมาดูไหมมีก้นถอดคำขายย่อสมีก้อนตะวันคำอยู่ขายย่อสอบเผาเขาเนี่ยไม่เป็นก้นเผาดิปีเป็นนอกเผากับความหูจีไม่นี่เป็นเปียชัดที่สวามาเทินเหมือนเขาได้กับพวกน้องมาเลยว่ามันชุกขีมได้เลยเป็นพวกน้องมาหรอมือที่หัวขาเจ้าเนี่ยปัดออกมือไหมนอกใจเดียนขวาไหมที่ขานอต่างหัวนอเปียบ้าหือได้เปียเจ้าหือใจที่ขานอเที่ยเลยมันตัวถูก็ปืนมากูถูกเรา2 เมีย2 ปี2 ปีนี่ขานอตอนนี้ช็อกขาดตอนนี้ชุกขีรู้ได้กันตัวไปเลยได้กันตัวในหมอกเกิดข้าววัวปากมาปากควายหาปากยิ้มมือหน้าปากข้ามาปากเสียงหาปากยิ้มก็ถอกเขียก็ถอกเขียได้ก็ถูกเขียก็ถูกเขยก็ถอกคำก็ถอกคำได้ป้อนถอกคำเฮ้ยอยากเป็นมือไหนก็ไม่รู้ว่ามันได้อ่อนเบียงค่ะใครถอกคำกะใครถูกเขียคำเบียงค่ะเฮ้ยไหนก็เมื่อคูคำมาก็ไม่มาปากวัวปากควายหาปากคือมาถอกคำย้ายก็ได้รอดมันเปียกคูมันดีงามมาคูเสียงคูคำอันหนึ่งออกมาหนึ่งก็ไม่ก็กับเมื่อพี่รู้มาอยู่ด้วยเท่าไหร่มันเป็นกลุ่มเชื่อกันนะที่มันดียายยายคึกเมื่อมานี่เป็นไงนะมือดูเป็ดคำว่างว่าหือหนอมือดูเป็ดคำว่านั่นคำได้จะมืออยู่ด้วยเผาขึ้นมืออยู่ด้วยน้องขึ้นด้วยหือคำว่ามันมีมันยันกินเมื่อวะก็มีใหญ่ยันกินเก่าว่าอะไรนะคนเราก้าวในตีกันน้องกันในเผยมาเผยมีก่อนเลยวันหากันอามเลยว่ารู้ไว้ก้ามขัดว่าอีกขัดยาขัดอามรู้ไว้ก้ามขัดบ้างหลีจังดอกกันหนอตราต่อพยาติเจ้าหัวไว้ได้สว่างว่ากำในตองเลียตองดาววัติคุณเตรียมย้อนนางปองนำนาเพื่อก็ปองตานำตังตาดองปองชาเนจินนากูสัวเมื่อในวันในเพื่อก็เป็นประกูธรรมสวรรค์ตาลาปักเปื้อเผียวไม้กำในนิติตามปริปุงนำเด็กเจ้าเทศนาสอน
hoàng bà bị nhẹ bản nhân trai tang lại mù trang khó thòm xe ngô ta bố lòng sợ đi sợ ván để loang sao loang miệt na chờ khó xử na bây giờ hết chữ có chồng sợ lắm tên nó chỉ cha bàn sơn ai bây giờ cháu má biến chỉ và tạt noang cháu má biến cháu miệt cháu chỉ xa đáy thả phá la yêuเนี่ยปันปานอ่อนหนังซึ้นว่าเมากาดผู้แก่ปานเชิญ ในมาเปลี่ยนเจ้าอ่าวเมืองและเจ้านันต่อมาเป็นตับปีวงแกนเจ้าปุกถามุนเงาสอมมาหนังมีออกผ้ากุงกาได้ปอกผ้าลายถาปานเชิญมาเป็นสุขถอธนามามังคีสีมายาบัวกวนกึนและถอมาเราต่ออันนางเนจามอมผ่ารองตาลาและเจสนากำในตาดีกำในตาปุกตะคาและตานเววางอย่าเป็นต้อยหนูมาเท่าเจ้าอาคาได้ยาตังคุณจักคุณประจังสันวันนาการยินเสตรังเอาเสียงอ่องเป็นคานชุดเสียงว่ากายิงใจเก่งตุงลอยสูงตัวยาวเฮาตาลอยเปียเฉเพเรแฉนเปือเมามีมาของจิตวะข้ามาในเข้าเป็นมือวันนากับมือสาวันหงตาลงอ่องสิงเต้หนังว่าพญายานาชูโมเรตตัวจีควางสักผิดก้าวลองแสนเพเข้าเป็นมือดีวันทนคุณมนางเปียเมืองโจจ้าลาผ่านหน้าเนี่ยจ่าแดนผิดเมืองไทยรู้จังว่าคำได้เปิดก่อนกันยินชิงาตาลาพอมาป่องกำไตกูคอในจังว่าอย่าไปยืงกันสักคำตาลองหมอเมียวหลีนายลองหมอเจ้าเมียวหลีนายกูได้ขี่วันนาเลื่อนนอเจอคือใครแดดเปียมาวะกว่ากับพวกลองดีก็要หลู่ยืงกันป้อมจะลองดีนะอย่าไปยืงกันเนี่ยกู้สูดิกู้สูได้เตี้ยกันนำไรหน้าเตี้ยกันนำไรหน้าลองต่อเจ้าสัมภาปลายซ้ำเป็นเจ้าสัจเจปียเขาซ้ำอย่าได้เนี่ยเพชาเจอมีดังกู้สูได้จอมทอกเปียเมียลองจะจอมหยอกได้ปียเป็นแหมตายที่ไหนว่าสีชาแล้วก็หลายถาเขาสร้างเคียงเยาอันแล้วก็มีดังมูลในลองยามาพ่อจะดีใจวานเนื้อป่านอยู่วันเดียวได้จอมชาเราไอ้ก็ช่วงว่าควนผัวควนเมียกวนนาผัวอย่าเฮ็ดหนักผัวนามูเดนะกวนเมียอย่าไปจังกันพิษกันหลากูวันง่ายสิ่งกว้างสิ่งแก่นวายากาคนพิษกันนะอย่าพิษหมอโป้กากหน้าอย่าให้ถักหมอโป้เฮือนหน้าทะเลสติวิริยาปุ่นเสียงตีเหลือเนี่ยเผยก็ดีมาดีต้องปักเปยินตราดินจวงมาก็มาหนุ่มอังเท้าป้อกันอาทิตย์กันก็เย็ดเปี้ยที่ไทยเขาคือก็ผ่าจะไผ่ยาวก็มาพอฟันหมดตานกระปองฟันหวานข้ามฟันโจมันก็ฟันฝักฟันผ่าเจอเนี่ยเป็นไอ้จูแสงละอ่ำป้อกวางมันจางกวายเห็นก็ช่วงนี้จัวมอมผ่าลองตลาดานหมอกไปอาการนี้ที่จำไปที่ปุ่งนำนาตัวไหนเจนว่าสุดพอกเขาก็ย่างไว้เป็นตัวปล่อยปัดปังตราเมียกาเมียสู่อเมียก็ใจได้รอยิงจริงเมื่อดีในดีไว้ปุ่งตำกามเจ้าเงาเมียฉามมึงกามในสุขาแชมชาสุขามังกลาเธอก็อะไรก็ยินเจนว่ามันอยากกลางป้นกลางไม่ ขี่คลองเมืองถึงเมืองทุ่งตุ่งเก่งเลี้ยงที่จอมมวนเธอก็ยินวนเจอจึงเชื่อรวนยศเดรอใจไทยสาวหน้าลวงสุขาแชมชาสุขามังกลาเธอก็กัดยืนยินเพกะไก่กลางคุณเลยรอนางเธอก็ช่องปองมือยุกวางเต่าทุ่งต้อยเหนื่อยตาหมุนหน่อย